ทุกท่านเคยรู้สึกไหมครับทำไมบางคนเวลาพูดอะไรแล้วมีอิทธิพลกับคุณมากเลยคุณรู้สึกเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาพูดคุณคล้อยตามสิ่งที่เขาพูดและเมื่อกี้ผมก็ใช้เทคนิคบางอย่างในสิ่งที่เรียกว่า storytelling ครับหากพูดถึงหนึ่งในทักษะที่จะยกระดับความสามารถทั้งความเป็นผู้นำหรือทักษะในการสื่อสารการสร้างอิทธิพลกับคน storytelling จะเป็นคำตอบนั้นครับเพราะตัวตนของคุณคือสิ่งที่สามารถยกระดับโลกใบนี้ได้ความสามารถในการสื่อสารของคุณเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ นี่คือพลังของ storytelling และนี่คือเหตุผลที่เราสร้างคอร์ส empowerment storytelling มาครับทุกท่านจะเข้าใจหลักจิตวิทยาของ storytelling ที่โน้มน้าวใจคนท่านจะได้ฝึกการเล่าเรื่องให้มีพลังดึงดูดและสร้างแรงบันดาลใจรวมไปถึงการสร้าง personal branding ครับด้วย story หรือเรื่องราวของท่านเองถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงการสื่อสารของตัวเองและใช้พลังของเรื่องเล่าสร้างโอกาสให้ชีวิตของท่านสมัครคอร์ส empowerment storytelling ได้แล้ววันนี้ครับพิเศษครับสำหรับช่วงนี้บัตร Super Early Bird เพียง 1,390 บาทเท่านั้นดูรายละเอียดได้ที่ description นะครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้ใช้การสื่อสารของท่านสร้างโลกใบนี้ครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระบทเรียนในเอพิโซดนี้ครับผมจะให้คุณผู้ฟังค้นพบสิ่งหนึ่งซึ่งมันมีราคาแพงมากครับและแพงมากที่สุดในศตวรรษนี้ด้วยความสงบครับ stillness ในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันครับ stillness speak เสียงแห่งความสงบผู้เขียนท่านนี้ครับเอคฮาร์ท ทอเล่หากคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ The Power of Now ได้ทุกท่านแทบไม่ต้องคำถามกับครูจิตวิญญาณท่านนี้เลยครับมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับตอนนี้สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดและคนแสวงหามากที่สุดคือความสงบเรามาย้ำพื้นฐานฟันดาเมนทัลของความสุขสงบในชีวิตกันฟันดาเมนทัลคือพื้นฐานนะครับจริงๆแล้วความสุขกับความทุกข์มันคือขั้วที่อยู่ตรงข้ามกันหากเราเปรียบภาพนาฬิกานะครับเมื่อเราแสวงหาความสุขนาฬิกานั้นลูกตุ้มของมันจะเอ็นไปฝั่งหนึ่งและเมื่อเราสุขมากเกินแล้วเมื่อความสุขนั้นค่อยๆ คลายลงครับลูกตุ้มนาฬิกานั้นก็จะเหวี่ยงกลับมาที่ความทุกข์มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับเมื่อไรก็ตามที่มนุษย์เผลอไปยึดติดกับความสุขมากเกินไปเมื่อความสุขค่อยๆชะลอหายไปมันจะเปลี่ยนกลับมาเป็นความทุกข์อย่างรวดเร็วครับคำถามที่น่าสนใจก็คือถ้าอย่างนั้นแล้วหากเราไม่ควรที่จะยึดติดและแสวงหาความสุขเราควรจะทำอะไรนี่แหละครับอยู่กับความสงบให้เป็นครับหลายท่านอาจจะเรียกว่าทางสายกลางหรือแม้แต่เรียกว่าการเชื่อมอยู่กับจิตเดิมแท้อะไรก็ตามแต่มันคือการกลับมาอยู่กับความสงบครับและผมเดิมพันว่าหลังจากที่ทุกท่านฟังคลิปนี้จบท่านจะได้สิ่งนั้นครับไม่ว่าตอนนี้ท่านจะเจอปัญหาหรือจะเจอโอกาสอะไรอยู่ผมจะพาคุณผู้ฟังมาเชื่อมอยู่กับความสงบและด้วยความที่หนังสือเล่มนี้จะออกไปในเชิงของปรัชญาผมขอให้คุณผู้ฟังคุยกับจิตใต้สำนึกของตัวเองค่อยๆตีความนะครับจิตใต้สำนึกของท่านคือสิ่งหรือพลังที่รู้ดีที่สุดว่าอะไรเหมาะหรือไม่เหมาะกับคุณผู้ฟังเสียงแห่งความสงบด้วยอำนาจของสิ่งนี้ความสงบจะยกระดับจิตวิญญาณของท่านเรามาเริ่มส่วนแรกกันครับความเงียบสงบ stillness หรือ tranquility อะไรคือความเงียบสงบคุณเอ็กฮาร์ท ทอเลอร์ครับเขาบอกแบบนี้ครับคุณผู้ฟังไม่ต้องไปแสวงหาความสงบครับคุณผู้ฟังไม่ต้องอธิษฐานไม่ต้องขอเพราะเราคือความสงบอยู่แล้วครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้คุณผู้ฟังทำตามผมนะครับผมขอให้คุณผู้ฟังครับถ้าเป็นไปได้ช่วยหลับตาให้ผมนะครับแล้วทีนี้ภาพที่มันมืดๆนั่นลองปรับโฟกัสไปที่การรับรู้โสตประสาทการได้ยินของท่านเสียงที่มันดังจอแจเสียงของใครบางคนที่กำลังพูดอยู่ข้างหูท่านนอกจากเสียงเหล่านั้นมันยังมีเสียงอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่ามันอาจจะเป็นเสียงที่ท่านอธิบายไม่ได้แต่ท่านรู้สึกได้เสียงนั้นมันสงบไหมครับลืมตาได้ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ลองทำเมื่อกี้จะได้สัมผัสเสียงที่มันมีมูลค่ามากและมันคือตัวท่านอยู่แล้วและท่านสงบได้เลยเมื่อกี้ครับเราใช้เวลากันไม่ถึง20นาทีเราสามารถทำให้คน
กลับเข้ามาอยู่ในโซนแห่งความสงบของตัวเองแล้วพื้นที่นั้นครับคือสภาวะหรือสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยความคิดสร้างสรรค์เอื้ออำนวยการตื่นรู้ของตัวเองได้มากที่สุดมหัศจรรย์ไหมครับความสงบจึงมีเสียงนั่นเองเมื่อไหร่ที่มีความสงบเงียบรอบๆตัวท่านจงฟังมันความสงบนั้นที่แท้จริงมันมีเสียงสายลมเสียงก้อนหินตกกระทบเสียงต้นไม้พลิ้วไหวหรือแม้แต่เสียงที่มันจอแจอยู่รอบนอกบางทีครับเสียงแห่งความสงบนั้นมันอาจจะอยู่ข้างในเราด้วยซ้ำมันจึงไม่สามารถถูกลดทอนได้จากสภาวะการภายนอกเลยนั่นเองมันคือเสียงแห่งพลังชีวิตจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับและถ้าหากคุณผู้ฟังทำสมาธิบ่อยๆหลายท่านน่าจะเข้าใจตั้งแต่หัวข้อแรกเลยจงฟังเสียงพลังชีวิตอันลึกลับที่กำหนดให้ท่านหายใจเสียงแห่งนี้ดำรงไว้ซึ่งชีพจรลองมองดูต้นไม้พืชพันธุ์แล้วดูว่าพวกมันสงบนิ่งขนาดไหนเสียงเหล่านี้ครับอยู่กับเราตลอดเวลาเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหมครับมันเป็นเสียงที่ผมชอบมากเลยเสียงแห่งความสงบนั่นเองต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของจิตกับความคิดกันครับเราได้รู้เรื่องของพื้นฐานความสงบไปแล้วเสียงแห่งความสงบเป็นอย่างไรเมื่อเราได้ไปเชื่อมอยู่กับเสียงนั้นเราจะรู้สึกอย่างไรและทีนี้ถ้าเราเอามาเชื่อมโยงกับความคิดหรือจิตของเราครับที่มันไม่เคยหยุดนิ่งเลยครูท่านนี้ครับเอคาร์ทอเล่จะกล่าวแบบนี้เฟสที่2ครับ beyond mind จงระวังตัวคิดไว้ให้ดีครับความจริงอันน่าเจ็บปวดก็คือคุณผู้ฟังคิดว่าการคิดเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตถูกต้องไหมครับแน่นอนครับมันจำเป็นครับแต่ถ้าหากลองมาพิเคราะห์เป็นตัวเลขเป็นสถิติ 80-90% ของความคิดที่ผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติในแต่ละวันคือความคิดลบไม่เสียดายอดีตก็วิตกกังวลกับอนาคตมันจะเอนไปทาง2ทางนี้และถ้าเราไม่รู้ตัวเลยตัวคิดหรือความคิดเราจะเป็นทาสของเขาครับเท่านั้นเลยครับเราจะเป็นทาสของมันไปโดยปริยายเลยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นบ่อกำเนิดของความทุกข์ครับคุณเอ็กฮาร์ท ทอเล่ครับเขากล่าวไว้แบบนี้ครับจิตแห่งความคิดเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมันสร้างนวัตกรรมมันทำให้เราสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่อำนวยความสะดวกมามากมายแต่ในขณะเดียวกันมันดันเอา worry detector ติดตัวมาด้วยครับหรือตัวตรวจจับความกังวลตัวตรวจจับเรื่องต่างๆที่มันไม่เกิดขึ้นแต่เรากลัวผมชอบเรื่องราวหนึ่งครับที่คุณเอ็กฮาร์ท ทอเล่เขาได้เล่าเอาไว้แล้วผมขออนุญาตนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังสมมติคุณผู้ฟังไปอยู่ที่หนองน้ำแห่งหนึ่งในหนองน้ำแห่งนั้นครับมีฝูงเป็ดอยู่ฝูงหนึ่งแล้วคุณหันไปดูครับมันมีเป็ด2ตัวกำลังลอยอยู่บนน้ำแล้วด้วยธรรมชาติของมันครับมันจะปกป้องอาณาเขตของมันเองเมื่อมีเป็ดตัวหนึ่งไปล้ำเส้นครับเป็ดตัวที่2ก็กระพือปีกเหมือนจะตีกันครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติแต่สิ่งที่น่ามหัศจรรย์อยู่ตรงนี้ครับเมื่อเป็ดทั้ง2ตัวนั้นครับทะเลาะกันเสร็จมันก็หยุดแล้วมันก็ว่ายไปทางอื่นมันนิ่งเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับคุณผู้ฟังคิดว่าธรรมชาติกำลังจะสอนอะไรเราแต่ถ้าเป็นมนุษย์ล่ะครับสมมุติมนุษย์2คนกำลังหวงอาณาเขตของตัวเองแล้วมีคนหนึ่งไปล้ำเส้นเขาก็จะเกิดการทะเลาะกันแต่ปัญหาก็คือเมื่อทั้ง2คนทะเลาะกันจบแล้วคุณผู้ฟังคิดว่าหลังจากนั้นเขาจะยังขุ่นเคืองกันอยู่ไหมครับแน่นอนครับเราจะยังขุ่นเคืองกันอยู่แต่ถ้าเทียบกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆเมื่อมันตีกันจบมันทะเลาะกันจบก็คือจบเพราะอะไรครับเพราะมนุษย์มีสิ่งที่เรียกว่าตัวคิดคอยบงการอยู่นั่นเองมันทำให้เราเครียดเกลียดกลัวกังวลเสียดายกับอดีตและในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เราจินตนาการถึงอนาคตทั้งที่ต้องการและไม่ต้องการมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราจะต้องรับมือกับมันนั่นเองมันเป็นทั้งพรอันประเสริฐแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นต้นเหตุของความทุกข์ระทมของมนุษยชาติเช่นเดียวกันคำถามก็คือหากความคิดมันมีประโยชน์ก็จริงแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีโทษมหันต์เลยแล้วเราจะเอาชนะความเป็นโทษของตัวคิดได้อย่างไร
ผมถามคำถามนี้ได้ไงครับเนี่ยคำตอบนะครับข้อที่แล้วครับความเงียบสงบลองย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่ผมให้คุณผู้ฟังอยู่กับเสียงแห่งความสงบมันคืออีกช่วงเวลาหนึ่งที่คุณผู้ฟังได้กลับมาเชื่อมกับปัจจุบันครับเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันเราจะอยู่เหนือเจ้าตัวคิดครับความคิดไม่สามารถมายึดติดเราได้ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเพราะปัจจุบันเหมือนสายน้ำครับมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปตัวคิดความทุกข์และอีโก้ไม่สามารถยึดติดอยู่กับปัจจุบันได้นั่นเองและเมื่อกี้ท่านรู้แล้วว่าการอยู่กับปัจจุบันต้องทำอย่างไรคำถามที่มันสำคัญต่อมาก็คือถ้าเราไปลดทอนกระบวนการคิดหรือศักยภาพของการคิดแบบนี้สติปัญญาของมนุษย์มันจะไม่ถดถอยลงหรืออย่างไรคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่เขาก็จะตอบว่าสติปัญญาไม่ใช่ผลของความคิดแต่ความรู้สึกต่างหากคือสติปัญญาของมนุษย์ผมชอบประโยคนี้มากครับคุณผู้ฟังความคิดที่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดไม่ใช่สติปัญญาเพราะสติปัญญาที่สูงส่งและมหัศจรรย์ที่สุดสำหรับมนุษย์คือความรู้สึกครับหากผมให้คุณผู้ฟังจดจำช่วงเวลาที่ท่านอยู่กับเสียงแห่งความเงียบสงบเรามาลองทำกันครับลองดูจังหวะการเต้นของหัวใจของท่านในตอนนี้ครับใครเป็นสายสัมผัสได้ด้วยร่างกายจะรู้สึกถึงสิ่งนี้ลองสัมผัสถึงเสียงที่เกิดขึ้นรอบๆตัวไม่ว่ามันจะเป็นเสียงอะไรเมื่อท่านได้ยินเสียงนั้นลองดูความคิดอัตโนมัติที่ผุดขึ้นมาสิความคิดนั้นมันกำลังจะคุยอะไรกับเราทีนี้ครับผมให้คุณผู้ฟังลองอธิบายหน่อยว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ทั้งหมดมันเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ครับจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายเท่าไหร่เลยในการที่จะอธิบายความรู้สึกของตัวเองเพราะบางครั้งเราพูดออกมาตัวเราก็ไม่เข้าใจแต่เรารู้สึกได้ถูกต้องไหมครับนั่นแหละครับคือสติปัญญาของพวกเราความรู้สึกรับรู้สิ่งนั้นไหมครับไม่ว่าจะเป็นรู้สึกดีรู้สึกแย่รู้สึกโกรธรู้สึกรักมันคือความรู้สึกมันคือสัญญาณที่ถูกส่งมาจากจิตใต้สำนึกครับแน่นอนครับมันดูเป็นนามธรรมแต่ถ้าคุณผู้ฟังฟังเรื่องของ spiritual มาบ่อยๆมันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยหลังจากนั้นครับการตื่นจากจิตวิญญาณก็คือการตื่นจากความฝันของการคิดเมื่อใดก็ตามที่ท่านอยู่กับปัจจุบันเป็นสามารถรู้สึกมากกว่าที่จะคิดท่านอยู่เหนือจิตวิญญาณแล้วครับผมจะนึกถึงประโยคนึงครับเวลาจะทำอะไรที่สำคัญ just do don't think แค่ทำไม่ต้องคิดแค่รู้สึกไปกับมันแล้วเดี๋ยวผลงานศักยภาพของท่านจะถูกสร้างขึ้นมาเองคำถามที่มันสำคัญก็คือแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วเราไม่ควรวางแผนที่จะทำงานสำคัญหรือไม่ควรวางแผนชีวิตหรืออย่างไรควรครับควรวางแผนควรรู้ว่าต้องการอะไรและอะไรที่ไม่ต้องการแต่เมื่อวางแผนเสร็จแล้วก็เท่ากับว่าคุณได้ใช้กระบวนการคิดเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นไม่ต้องใช้แล้วครับเปลี่ยนโหมดครับมาเป็นคนขับเรือดูแลเส้นทางดูผลงานที่เกิดขึ้นระหว่างทางแล้วก็ดูศักยภาพที่เกิดขึ้นระหว่างทางดังนั้นพูดง่ายๆก็คือการคิดเป็นสิ่งจำเป็นครับแต่ควรใช้เมื่อจำเป็นเช่นกันนี่คือเฟสที่2ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเข้าใจวิธีเอาชนะความคิดมากขึ้นแล้วก็ที่มาที่ไปของเจ้าตัวคิดที่มันเอา worry detector มาด้วยเรามาพูดถึงเฟสที่3ครับข้อนี้ผมชอบมากและมันเป็นอีกข้อหนึ่งที่เรามักจะแพ้กันครับอัตตาแห่งตัวตนครับอัตตาหรืออีกชื่อหนึ่งมีชื่อว่าอีโก้ครับเรามาเปิดอกคุยกันครับคุณผู้ฟังเคยไหมครับพอเรียนรู้อะไรมาเยอะๆยกตัวอย่างเช่นความรู้วิทยาศาสตร์ความรู้เชิงปรัชญาความรู้เชิงธรรมะอะไรก็ตามแต่สิ่งที่มันมักจะตามมาด้วยตลอดเลยคืออีโก้หรืออัตตาของเราเมื่อเรารู้เยอะขึ้นแล้วมีใครสักคนมาต่อต้านความรู้หรือมาทำท่าทีไม่เชื่อในสิ่งที่เรารู้เจ้าอัตตามักจะทำให้เรารู้สึกไม่พอใจเล็กๆหรือหนักๆตลอดเลยและสุดท้ายคนที่เจ็บปวดก็ไม่ใช่ใครเลยตัวเราเองเราจะเอาชนะอัตตาได้อย่างไร
ผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับเพราะมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นสภาวะฟอสหรือสภาวะมืดของมนุษย์เมื่อใดก็ตามที่เราถูกขับเคลื่อนด้วยอัตตาหรือความพรายความภาคภูมิใจการกระทำที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นมันจะกลายเป็นปัญหาในตัวมันเองครับใน The Seven Deadly Sin ครับบาปมหันต์ตัวแรกที่อันตรายที่สุดก็คือพรายครับหรือความหยิ่งความภาคภูมิใจในตัวเองมันทำให้มนุษย์รู้สึกอยากทำบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ตัวเองเหนือกว่าผู้อื่นสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าเรามีความภาคภูมิใจที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอีโก้หรือเปล่าดูง่ายๆครับง่ายมากด้วยอย่างแรกคือโซเชียลมีเดียครับเวลาเราทำอะไรสักอย่างเราเกิดความรู้สึกอยากจะโชว์ไลฟ์สไตล์ของเราให้คนอื่นเห็นหรือไม่เวลาเราประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรารู้สึกอยากให้ทุกคนมารับรู้ความสำเร็จของเราหรือไม่เกือบ 99% ครับการอยากให้ผู้อื่นมารับรู้เกิดขึ้นจากการถูกขับเคลื่อนด้วยอัตตาของตัวเองมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดครับแต่มันคือความจริงกับกรณีที่2เวลามีใครสักคนทำอะไรให้เราไม่พอใจหรือหงุดหงิดเรากล้าหรือเปล่าที่จะเป็นฝ่ายขอโทษเขาก่อนโดยที่เราไม่ได้สนใจเลยว่าใครจะถูกหรือใครจะผิดคุณผู้ฟังว่ายากไหมครับเรื่องนี้ยากมากแต่ต้องทำครับมิฉะนั้นเราก็จะถูกอัตตาเข้ามาครอบงำลองท้าทายตัวเองดูครับเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นท่านไม่ต้องสนเลยใครถูกใครผิดท่านเป็นฝ่ายเอ่ยปากขอโทษก่อนถ้าท่านทำได้นะครับท่านชนะแล้วครับฝึกครับและผมเชื่อมั่นในตัวคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับดังนั้นระวังสภาวะตัวฉันหรือของฉันให้ดี I หรือ my นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษอาจารย์เอคาร์ท ทอลเล่ครับจะกล่าวไว้แบบนี้ครับเมื่อใดก็ตามที่เราพูดหรือทำอะไรโดยอิงมาที่ตัวฉันหรือของฉันอีโก้ชอบมากครับอัตตาจะชอบอะไรแบบนี้มากมันชอบที่จะได้รับความสนใจมันชอบที่จะได้ชื่อเสียงได้รับการยอมรับแต่ปัญหาที่มันจะตามมาก็คือมันจะเอาความสุขของเราไปด้วยนั่นเองครับและมันมักจะไปทำให้เราตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่ส่งผลกระทบที่ไม่ดีกับผู้อื่นในภายหลังเมื่อเราดำรงชีวิตผ่านอัตตาเราจะลดความเป็นปัจจุบันลงและเราจะเริ่มแสวงหาอนาคตแสวงหาความปรารถนาที่ไม่รู้จักพอจนในที่สุดเมื่อเป้าหมายสำเร็จมนุษย์คนนั้นก็จะยังไม่พอใจอยู่ดีทุกท่านเห็นความอันตรายของอีโก้ไหมครับและจริงๆแล้วผมจะมีประสบการณ์หนึ่งที่อยากจะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังนะครับและผมเชื่อว่าเราเกือบทุกคนยังไม่ได้ข้ามผ่านสิ่งนี้มาได้สภาวะมืดทั้ง7ครับโลภโกรธหลงขี้เกียจหยิ่งความใคร่และก็ความตะกละความหยิ่งทะนงหรือความภาคภูมิใจพรายนะครับเป็นสิ่งที่มนุษย์มักจะแพ้ให้กับมันมากที่สุดครับเวลาเราสำเร็จเล็กๆน้อยๆเราจะเกิดความภาคภูมิใจเวลาเราเรียนรู้อะไรมาแล้วถึงแม้จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเราจะเผลอคิดว่าเรารู้สิ่งนั้นอยู่แล้วใช่ครับ Dunning-Kruger Effect ซึ่งเจ้าพรายเนี่ยแหละครับมันมักจะเป็นเพดานกั้นความสำเร็จหรือการเติบโตของคนคนนั้นมากที่สุดเพราะเมื่อเวลาคนประสบความสำเร็จแต่เขาลืมตัวในความภาคภูมิใจของตัวเองอีกหน่อยครับเขาจะไปทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้ตัวเขาลดระดับความสำเร็จของตัวเองลงและมันมักจะมาโดยไม่รู้ตัวครับเพราะมันมาพร้อมกับช่วงเวลาที่เราดีใจนี่คือ pride ครับและวิธีที่จะเอาชนะ pride คือ stillness ครับอยู่กับปัจจุบันอีโก้ยึดติดกับปัจจุบันไม่ได้เพราะปัจจุบันมาแล้วก็ไปอย่างที่ผมบอกไปบ่อยครับเมื่อใดก็ตามที่ประสบความสำเร็จเป็นเรื่องดีครับขอบคุณดื่มด่ำแต่ก็อย่าได้ยึดติดมันเมื่อใดก็ตามที่เจอความล้มเหลวเรียนรู้ยอมรับฟังคำวิจารณ์ครับถึงแม้มันจะเจ็บแต่ต้องฟังเพราะนั่นคือโอกาสครับในการให้อีโก้ได้รู้จักถ่อมตนนั่นเองเท่านี้เลยครับนี่คือการเอาชนะโรคตัวฉันหรืออัตตาของเราเรามาดูเฟสต่อไปครับเฟสที่4 present ปัจจุบันด้วยความที่ครูเอ็กฮาร์ท ทอลเล่นะครับพูดถึงเรื่องของปัจจุบันบ่อยแน่นอนหนังสือทุกเล่มจะต้องพูดถึงเรื่องนี้
ถึงแม้ว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าการอยู่กับปัจจุบันสำคัญขนาดไหนทำอย่างไรแต่เรามักจะลืมครับเลยต้องกลับมาทบทวนบ่อยๆให้ไปเชื่อมกับจิตใต้สำนึกเลยจะว่าอย่างนั้นก็ได้ปัจจุบันครับคือสภาวะอันสูงส่งและมหัศจรรย์ของมนุษยชาติการอยู่กับปัจจุบันคือการอยู่ณที่นี่เวลานี้ตอนนี้ตรงนี้ตอนนี้คุณผู้ฟังฟังคลิปผมอยู่ท่านกำลังทำอะไรอยู่บ้างครับบางท่านก็อาจจะฟังจริงๆบางท่านก็อาจจะทำอย่างอื่นไปด้วยแล้วแต่คนครับแต่สุดท้ายเมื่อเราไม่ได้อยู่กับสิ่งนั้นจริงๆหรือทำอะไรหลายอย่างเราจะเริ่มหลุดออกจากปัจจุบันไปเรื่อยๆครับคุณผู้ฟังกำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้สำหรับท่านที่นั่งอยู่นะครับลองสังเกตดูครับจริงๆแล้วก้นของท่านมันมีน้ำหนักนะครับและมันอาจจะหนักกว่าที่ท่านคิดด้วยแต่ท่านแค่ไม่เคยสนใจถึงมันเลยบางทีเสื้อผ้าที่ท่านใส่อยู่มันอาจสัมผัสกับร่างกายของท่านอยู่ก็ได้ครับแต่ท่านไม่เคยรู้สึกถึงมันเลยจริงไหมครับเท้าของท่านที่กำลังเหยียบพื้นอยู่พื้นมันเย็นหรือมันอุ่นมันแข็งหรือมันนุ่มครับโอเคครับรู้สึกยังไงบ้างครับนั่นแหละครับคือการอยู่กับปัจจุบันอยู่ดีๆท่านก็ได้ความสงบมาเป็นของขวัญเลยใช่ไหมครับไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับเรามีสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดอยู่ในตัวเองตั้งนานแล้วแต่บางครั้งเรากำลังเป็นขอทานที่นั่งทับมันอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างในนั้นมีสมบัติเหมือนนิทานใน The Power of Now หากเราผูกมิตรกับปัจจุบันเป็นทุกที่จะกลายเป็นบ้านของเราครับความจริงก็คือมันจะมีบางช่วงเวลาครับที่การอยู่กับปัจจุบันเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายมากๆช่วงเวลาที่เครียดช่วงเวลาที่กลัวหรือโกรธใครสักคนการอยู่กับปัจจุบันจะเป็นเรื่องที่ท้าทายแต่ท่านต้องทำครับเมื่อท่านอยู่กับปัจจุบันได้นานพอความรู้สึกที่ไม่ดีเหล่านั้นมันจะหายไปเร็วมากไม่รู้ว่าจะหายไปเมื่อไหร่แต่มันจะหายไปแน่ๆถ้าท่านอยู่กับปัจจุบันผมจะเปรียบภาพแบบนี้นะครับการอยู่กับปัจจุบันครับคือการที่เราไปเชื่อมกับ consciousness หรือจิตสำนึกของตัวเองแล้วเจ้า consciousness ครับมันจะเปรียบเสมือนแสงครับส่วนสภาวะมืดความทุกข์ความกลัวความเกลียดคือความมืดหากเราจะสู้กับความมืดคุณผู้ฟังจะเลือกทางไหนระหว่าง 1. ไปกลางความมืดแล้วก็ยืนด่าความมืดไปต่อยตีอะไรก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ฟังคิดว่าความมืดมันจะหายไปไหมครับไม่ครับวิธีกำจัดความมืดก็คือเอาแสงส่องเข้ามาแล้วความมืดจะหายไปนั่นแหละครับคือการเอาชนะสภาวะมืดในตัวเองคือการกลับไปเชื่อมกับ consciousness หรือจิตสำนึกจิตเดิมแท้จิตวิญญาณประมาณนั้นนะครับแล้วการกลับไปเชื่อมกับสิ่งเหล่านั้นคือการส่องแสงไปที่สภาวะมืดและเมื่อแสงส่องไปที่มืดแสงย่อมเอาชนะได้เสมอครับทุกท่านเห็นความทรงพลังของการอยู่กับปัจจุบันไหมครับดังนั้นครับการอยู่กับปัจจุบันคือการเปิดรับพลังคือการมีแสงในตัวเองแล้วส่องไปที่สภาวะมืดความมืดกลัวแสงอีโก้กลัวแสงนี้และท่านสามารถเชื่อมกับมันได้ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำก็เท่านั้นเองครับคุณผู้ฟังแทบไม่ต้องฝึกด้วยซ้ำครับเพราะคุณสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยเราไม่สามารถค้นพบตัวเองได้ในอดีตหรืออนาคตแต่เป็นปัจจุบันเท่านั้นหรือแม้แต่อดีตที่เราเชื่อว่ามันบ่มเพาะเรามามันอาจจะเป็นปมหรืออะไรสักอย่างจริงๆแล้วเราแค่กำลังหลอกตัวเองครับยกตัวอย่างนะครับผมมักจะพูดบ่อยว่าจริงๆแล้วปมในอดีตมันคือสิ่งที่ตัวตนของเราในปัจจุบันต้องการทำอะไรสักอย่างแล้วเอาอดีตนั่นแหละมาสนับสนุนความต้องการนั้นพูดง่ายๆก็คือเราเอาเรื่องบางเรื่องมาใส่ฟิลเตอร์แล้วก็หลอกตัวเองว่าเราทำแบบนี้เพราะเราเป็นแบบนั้นนี่คือเรากำลังหลอกตัวเองครับใช่ครับมนุษย์ทุกคนในโลกกำลังหลอกตัวเองและวิธีการเอาชนะสิ่งนี้ได้ก็คือการอยู่กับปัจจุบันครับไม่ต้องไปตัดสินอะไรผมจะยกตัวอย่างนะครับสมมติมีคนมาด่างานที่คุณผู้ฟังทำคุณผู้ฟังอาจจะตีความหมายว่าคนคนนั้นไม่ให้เกียรติ
คุณผู้ฟังอาจจะตีความหมายว่าตัวเรายังทำงานได้ไม่ดีเราจะตีความหมายไปเป็นอะไรก็ได้ครับแต่ความจริงจริงๆก็คือก็แค่มีคนมาด่าเรานั่นคือความจริงครับส่วนการตีความที่เหลือคือเรื่องโกหกทั้งสิ้นครับเราแค่หลอกตัวเองหากคุณผู้ฟังตกงานหรือทำอะไรสักอย่างแล้วล้มเหลวความจริงก็คือคุณก็แค่ล้มเหลวหรือตกงานคุณไม่ได้แย่โลกไม่ได้แย่หัวหน้าไม่ได้แย่เพราะคุณแค่ตกงานทุกท่านเชื่อไหมครับถ้าเราสามารถตีความแบบนี้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ชีวิตท่านจะง่ายขึ้นมากท่านก็จะแค่ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นไปและผมเชื่อว่าบางทีเราก็เหมือนจะรู้อยู่แล้วครับเพียงแค่เราลืมนั่นเองและถ้าเราอยู่กับปัจจุบันได้เราก็จะกลับมารู้ในสิ่งนี้อีกครั้งหนึ่งลองดูครับเสียงที่คุณผู้ฟังกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้ออโต้ทอทหรือความคิดอัตโนมัติกำลังจะบอกท่านว่าอะไรลองฟังเสียงนี้โดยไม่ตัดสินได้หรือไม่บางทีจิตใต้สำนึกของท่านอาจกำลังมีการทำงานบางอย่างกำลังประมวลผลบางความรู้โดยที่ท่านแทบไม่ต้องตัดสินอะไรเลยเราคือมนุษย์ครับสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดเป็นโสตประสาทที่มหัศจรรย์ที่สุดคือความรู้สึกของพวกเราเองไม่ต้องคิดครับแค่รู้สึกต่อไปครับเฟสที่5ธรรมชาติเรามาพูดถึงธรรมชาติกันบ้างครับพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่สมมุติถ้าคุณผู้ฟังเป็นไปได้สำหรับตอนนี้นะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองดูท้องฟ้าต้นไม้นกหรือเมฆหรือการหมุนของโลกที่เราตั้งชื่อว่าแรงคอริออริสขอให้มองดูไว้ครับสิ่งมหัศจรรย์เหล่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับผมจะให้คุณผู้ฟังคิดภาพตามสมมติท่านกำลังมองนกอยู่นกมันพยายามที่จะบินหรือมันก็แค่บินครับหากท่านมองดอกไม้อยู่ดอกไม้มันพยายามที่จะบานออกมาหรือว่ามันก็แค่บานสมมติท่านกำลังดูหมู่เมฆอยู่เมฆมันพยายามที่จะเคลื่อนที่เร็วๆหรือว่ามันก็แค่ลอยหรือถ้าคุณผู้ฟังกำลังเห็นเมฆกำลังเคลื่อนที่จริงๆแล้วมันเป็นเพราะโลกหมุนใช่ไหมครับจริงๆแล้วโลกพยายามที่จะหมุนหรือว่าโลกก็แค่หมุนครับนั่นแหละครับคือพลังอำนาจของธรรมชาติไม่มีการพยายามอะไรทั้งสิ้นน้ำไม่ได้พยายามที่จะไหลมันแค่ไหลไปตามแรงของมันไปตามจังหวะแรงโน้มถ่วงของมันทุกอย่างเป็นไปตามพลวัตชีวิตของมนุษย์ก็เช่นกันครับพลังชีวิตคือพลังที่ยิ่งใหญ่มากเราต้องการอะไรครับเราต้องการความสงบเราต้องการความสุขเราต้องการความสำเร็จความสุขกับความสงบหรือความสำเร็จเป็นของท่านมาตั้งแต่แรกแหละครับหากเราเปรียบเสมือนดอกไม้นะครับวันหนึ่งเราก็จะบานและเราก็แค่บานเราไม่ได้พยายามที่จะบานตรงกันข้ามครับบางทีการเคี่ยนตัวเองการรีดเค้นตัวเองมากเกินไปอาจจะทำให้พลังชีวิตถดถอยลงก็ได้ครับมันจะออกเป็นเชิงปรัชญานะครับเพราะสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดคือให้คุณผู้ฟังได้กลับไปเชื่อมกับจิตใต้สำนึกของตัวเองสุดท้ายแล้วครับความสุขและความสงบเป็นของคุณผู้ฟังอยู่แล้วท่านไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ท่านต้องทำครับเพราะท่านแค่ทำในสิ่งที่ท่านเป็นมาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองผมจะยกตัวอย่างตัวผมให้คุณผู้ฟังแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้เห็นภาพง่ายๆคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าการที่ผมมานั่งอัดพอดแคสต์หลายท่านอาจจะสงสัยจังเลยว่าผมอัดทุกวันได้อย่างไรผมไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนถ้าให้ผมตอบตรงๆก็คือผมไม่รู้สึกว่าผมพยายามเลยครับผมแค่ทำในสิ่งที่ผมเป็นผมแค่ทำในสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของผมไม่มีการฝืนไม่มีการรีดเค้นอะไรเลยมันก็เท่านั้นเลยครับเพราะผมกำลังทำในสิ่งที่ผมเป็นนั่นเองแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับสิ่งที่ท่านฝันสิ่งที่ท่านปรารถนาสิ่งที่ท่านกำลังขวนขวายอยู่ในตอนนี้ใช่สิ่งที่เป็นธรรมชาติของท่านหรือไม่ใช่สิ่งที่ท่านเป็นจริงๆหรือไม่ครับ
ผมตอบคำถามนี้ให้ท่านไม่ได้ครับท่านต้องตอบด้วยตัวเองผมว่าบทนี้มันลึกซึ้งมากเลยครับพอเราได้กลับมาเชื่อมกับธรรมชาติดูต้นไม้สิครับดูความยิ่งใหญ่ของมันไม่ได้ขยับมันไม่ได้พยายามอะไรเลยแต่ความมั่นคงของมันฝังรากลึกลงไปยันดินชั้นล่างโลกที่ยิ่งใหญ่มันก็หมุนในแบบที่มันควรจะเป็นเราจะเรียกชื่อวิทยาศาสตร์ว่าแรงคอริออลิสนะครับทีนี้เรามาดูเฟสต่อไปครับสมมุติเราเจอความทุกข์ล่ะเรารู้แล้วว่าการอยู่กับธรรมชาติอยู่กับปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญแต่บังเอิญเจอวิกฤตในชีวิตเจอหายนะในชีวิตและแน่นอนมันจะต้องเจอแน่ๆเราจะรับมือกับมันอย่างไรผมจะมีคำหนึ่งให้คุณผู้ฟังเก็บไว้กับตัวเองนะครับ acceptance การยอมรับครับการยอมรับกับการยอมแพ้มันต่างกันอย่างไรถ้าหากเราจะต้องยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตแบบนี้ก็ไม่เท่ากับการยอมแพ้กับชีวิตอย่างนั้นหรืออะไรที่เรายิ่งต่อต้านสิ่งนั้นจะยิ่งมีพลังสิ่งนั้นมันจะยิ่งขยายใหญ่ขึ้นความกลัวจะน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเมื่อเราพยายามต่อต้านมันความโกรธจะยิ่งขยายใหญ่ขึ้นเมื่อเราพยายามหาใครสักคนมาเป็นแพะรับบาปในเรื่องนั้นความอิจฉาจะเริ่มใหญ่ขึ้นเมื่อเราพยายามทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะลดทอนคุณค่าของผู้อื่นและยกตัวเองขึ้นมาอะไรที่เรายิ่งต่อต้านสิ่งนั้นจะยิ่งมีพลังครูเอ็กฮาร์ท ทอลเลจึงบอกว่าการลดอิทธิพลของอีโก้ก็คือการยอมครับคำว่า acceptance สมมติคุณผู้ฟังเดินเข้าไปในป่าแล้วก็เผลอไปเหยียบกับดักท่านก็แค่ยอมรับว่าตัวเองยืนเหยียบกับดักแล้วก็แก้มันแค่นั้นเองครับแต่ถ้าท่านไม่ยอมนอกจากท่านจะโกรธชี้ด่าตัวเองแล้วท่านก็จะไม่มีความสุขท่านก็จะแก้ปัญหาด้วยความคิดฟุ้งซ่านทำอะไรออกมาไม่เต็มที่และหลังจากนั้นจากปัญหาที่ใหญ่มันก็จะกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมนั่นแหละครับคือปัญหาที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราต่อต้านประสบการณ์ชีวิตนั่นเองอมอร์ฟาติครับในปรัชญาสโตอิกหลายท่านน่าจะเคยได้ยินคำนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านสิ่งนั้นมันมีเหตุผลเสมอยกตัวอย่างครับสมมุติวันนี้คุณผู้ฟังมีเงิน10 ล้านแล้วไปลงทุนแต่เผอิญครับโชคร้ายลงทุนแล้วล้มเหลวเป็นหนี้อีก100 ล้านมันรู้สึกแย่ถูกต้องไหมครับแต่สมมุติครับถ้าคุณผู้ฟังจินตนาการอีก10 ปีต่อจากนี้คุณจะเป็นมหาเศรษฐี1,000 ล้านประสบการณ์การขาดทุนในปัจจุบันนี้มันจะยังเป็นโชคร้ายสำหรับท่านอยู่ไหมครับท่านก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่เป็นบทเรียนดีสมมติวันนี้ท่านมีคนที่ท่านรักและเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับท่านแต่ถ้าอีก10 ปีหรือ5 ปีต่อจากนี้ท่านไปเจอคนที่ดีกว่าการผิดหวังในปัจจุบันนี้จะยังเป็นโชคร้ายสำหรับท่านอยู่ไหมครับนี่แหละครับคืออมอร์ฟาติโอบรับทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจะมีเหตุผลกับท่านเสมอและเขาอาจจะยังไม่สนว่าท่านจะยอมเข้าใจหรือไม่เพราะวันหนึ่งเดี๋ยวท่านก็จะเข้าใจด้วยตัวเองนั่นแหละครับคืออมอร์ฟาติอะไรที่เราต่อต้านมันก็จะยิ่งแข็งแกร่งแต่อะไรที่เรายอมรับมันก็จะยิ่งถ่อมตัวลงนั่นเองต่อไปครับเฟสที่7เราจะมาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์กันความสุขและความทุกข์ของมนุษย์ทั้งหมดมาจากความสัมพันธ์ครับถ้าท่านยังจำหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียดได้ตรงนี้จะศักดิ์สิทธิ์มากนะครับความสัมพันธ์คือบ่อเกิดความสุขและความทุกข์หากไร้ซึ่งความสัมพันธ์ก็ไร้ซึ่งสุขและไร้ซึ่งทุกข์ดูง่ายๆครับคุณผู้ฟังหากคุณผู้ฟังลองวิเคราะห์ดูดีๆนะครับความทุกข์ละกันมันสัมผัสได้ง่ายดีหากคุณผู้ฟังลองดูสิ่งที่ท่านกังวลสิ่งที่ท่านรู้สึกแย่มันมักจะไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของใครบางคนเสมอครับลองดูดีๆครับทำไมเราถึงกลัวปัญหาด้านการเงินเพราะเรากลัวว่าจะถูกมองไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เรากลัวว่าจะไม่สามารถเอามาดูแลคนนั้นคนนี้ได้เรากลัวว่าจะถูกตัดสินว่าล้มเหลวและใครมาตัดสินครับคนนั่นแหละครับทุกอย่างที่เรากลัว
ทุกอย่างที่เราเป็นทุกข์มาจากความสัมพันธ์ทั้งสิ้นครับแล้วความทุกข์ในเรื่องของสุขภาพล่ะมันไม่เห็นจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของใครบางคนเลยสมมุติว่าในโลกนี้ไม่มีใครสักคนเลยนะครับแล้วอยู่ดีๆเราเกิดเจ็บป่วยเราก็คงไม่ทุกข์ครับเราก็แค่เจ็บแล้วเราก็คงจะไม่กลัวตายด้วยเพราะเราไม่ได้มีอะไรที่จะต้องห่วงเพราะมันไม่มีคนมาตั้งแต่แรกแล้วมันจะเป็นชีวิตที่นิ่งครับเหมือนก้อนหินเลยนี่แหละครับความสุขและความทุกข์ของมนุษย์ทั้งหมดมาจากความสัมพันธ์และวิธีการที่จะทำให้เราสามารถเข้าถึงความสุขจากความสัมพันธ์จะมีอยู่3ข้อที่1คำกล่าวขององค์เยซูนะครับจงอย่าตัดสินผู้อื่นแล้วท่านจะไม่ถูกตัดสินเมื่อไรก็ตามที่เราเอาเลนส์แว่นของเราไปตัดสินว่าคนนั้นแย่คนนี้ดีคนนั้นขยันคนนี้ขี้เกียจนั่นแหละครับคือการที่เรากำลังตัดสินผู้อื่นแล้วการตัดสินผู้อื่นครับจะไม่มีทางทำให้เรากลับไปเชื่อมโยงหรือคอนเน็กกับคนอื่นอย่างแท้จริงได้เลยแล้วมันมักจะเป็นปัญหาซะด้วยครับการไม่ตัดสินผู้อื่นยากกว่าที่คิดครับลองผมให้คุณผู้ฟังดูหน้าผมก็ได้ครับตอนนี้ผมกำลังพูดอะไรบางอย่างกับคุณผู้ฟังอยู่ความคิดอัตโนมัติที่มันผุดขึ้นมากำลังจะบอกอะไรท่านครับผมกำลังพูดวกไปวนมาผมกำลังพูดเยินเยอะผมกำลังพูดเร็วเกินไปพูดช้าเกินไปนั่นแหละครับคือการที่ความคิดของเราจะพยายามตัดสินสิ่งที่เราเห็นอยู่ตลอดเวลาและอันนี้คือผมยังอยู่ในจอนะครับแล้วถ้าคุณผู้ฟังไปเจอชีวิตจริงไปเจอใครสักคนที่จะมาพูดกับท่านมาปรึกษาหารือท่านสามารถฟังโดยไม่ตัดสินผู้อื่นได้หรือไม่ครับอันนี้ต้องฝึกครับมิฉะนั้นเราจะพยายามพูดขัดคนอื่นหรือฟังหูซ้ายทะลุหูขวาตลอดเลยนั่นแหละครับต้นเหตุของความสัมพันธ์เพราะพวกเขาไม่ฟังกันนั่นเองต่อไปครับแล้วถ้าหากเราโกรธหรือหงุดหงิดกับความสัมพันธ์ล่ะจริงๆมันเป็นแบบนี้ครับเราโกรธเพราะเรากลัวที่คนนั้นมาทำให้เราหงุดหงิดแบบนั้นเพราะเรากลัวว่าอีกหน่อยจะเจอประสบการณ์นี้อีกเราโกรธคนที่มาขับรถปาดหน้าเราเพราะเรากลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุและเมื่อกี้มันก็เกือบจะเกิดแล้วเราโกรธเพราะเรากลัวลองสังเกตดูครับเวลาที่คุณผู้ฟังโกรธใครสักคนลึกๆมันถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวครับและความกลัวครับมันอยู่ข้างในท่านจะต้องกลับไปส่องแสงใส่มันครับและเดี๋ยวมันจะหายไปใช่ครับอยู่กับปัจจุบันนั่นเองกับอีกส่วนหนึ่งครับผมจะมีวิธีทลายอัตราที่ดีที่สุดซึ่งจะไม่บอกว่าง่ายแล้วกันครับสำหรับบางท่านอาจจะยากมากหากท่านต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วมีความสุขกับความสัมพันธ์เหล่านั้นจงตั้งใจฟังใส่ใจผู้อื่นนั่นคือการทลายอัตราครับลอง challenge ตัวเองดูครับถ้าท่านมีลูกลองฟังสิ่งที่ลูกของท่านกำลังพูดโดยไม่ตัดสินโดยไม่ขัดได้หรือเปล่าถ้าท่านมีสามีภรรยาคนใกล้ตัวนี่ฝึกได้ดีเลยครับลองฟังสิ่งที่พวกเขาพูดโดยไม่พยายามคิดคำตอบล่วงหน้าเลยได้หรือเปล่าครับถ้าคุณผู้ฟังทำได้ท่านคือคนที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุดครับเพราะท่านได้เอาชนะอัตตาของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับฝึกนะครับเพราะท่านคือคนที่จะได้รับสมบัตินี้ไปสุดท้ายนะครับย้ำอีกครั้งครับเราไม่ต้องแสวงหาความสุขเพราะความสุขก็คือตัวเราความสงบก็เช่นเดียวกันเราคือมันและมันก็คือเราส่วนความทุกข์มันคือสิ่งที่เราไปรับมาด้วยตัวเองครับจบครับนี่คือเรื่องราวจากคัมภีร์ Stillness Speak นะครับของอาจารย์เอกฮาร์ท ทอเล่ต้องขอบคุณทางผู้แปลนะครับคุณชินทัศน์ที่แปลหนังสือเล่มนี้มารู้สึกแปลออกมาและเรียบเรียงออกมาได้ดีมากและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้กับทาง The Library Learn หรือตัวผมให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน Premium Content ครับตอนนี้พวกเรากำลังพัฒนาโปรเจกต์ The Golden Path อยู่ทาง Editor ครับบอกว่าเนื้อหานี้ลึกมากและมันลึกจริงๆครับมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองแล้วก็ตำราจิตวิทยาบางความรู้มันลึกมากจนเราไม่สามารถเอามาออกสื่อได้เราเลยทำไว้ใน Premium Content นะครับหากคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้ผ่านช่องทางนั้นครับคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ที่ www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอ YouTube Membership ข้างล่างแล้วก็เลือก Premium Content ได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ท่านซื้อไปท่านไม่ได้ซื้อไปแค่คลิปวิดีโอครับ
ท่านซื้ออิสรภาพครับอิสรภาพจากการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่จะทำให้ท่านกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการนั่นแหละครับคืออิสรภาพและสุดท้ายนี้ครับผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ดีใจครับที่เราได้มาเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับผมมีความลับของจักรวาลอย่างหนึ่งครับที่จะส่งมอบให้กับทุกท่านหากท่านใช้กฎนี้เป็นหรือรู้ถึงความลับนี้ท่านจะดึงดูดในทุกสิ่งที่ปรารถนาไม่ว่าท่านจะต้องการในเรื่องอะไรไม่ว่าท่านจะปรารถนาความสำเร็จเป็นนิยามอะไรก็ตามแต่ท่านจะได้สิ่งนั้นครับและสิ่งที่ผมพูดไปจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยสิ่งนั้นมีชื่อว่ากฎแรงดึงดูดถูกต้องครับหลายท่านน่าจะรู้แล้วเราจะมาพูดถึงหนังสือ The Secret กันผมจะมีคำเตือนอย่างหนึ่งแล้วกันครับสำหรับท่านใดก็ตามที่รู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดมาระดับหนึ่งแล้วหากทุกท่านฟัง The Library มาตั้งแต่พาร์ทแรกๆนะครับเราก็มาเริ่มทำเรื่องของจิตวิญญาณกันถูกต้องไหมครับเรื่องของจิตวิญญาณหากให้สรุปออกมาง่ายๆก็คือทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ล้วนเป็นพลังงานและพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดรวดเร็วที่สุดก็คือจิตวิญญาณของมนุษย์และทุกๆสิ่งที่จิตวิญญาณเป็นเขาก็จะดึงดูดสิ่งที่อยู่ในระดับเดียวเข้ามาในตัวท่านมีพลังงานอยู่ครับทุกๆผลลัพธ์ในชีวิตท่านเป็นคนดึงดูดมาเองและผมเชื่อว่าเกิน 70% ที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่รู้ว่ากฎแรงดึงดูดคืออะไรรู้ว่าหากเรานึกคิดถึงสิ่งใดบ่อยๆปรารถนาถึงสิ่งใดบ่อยๆเราก็จะได้มันมาแต่มันมีด้านมืดอยู่ครับทุกท่านกฎแรงดึงดูดมีด้านมืดบางอย่างอยู่ซึ่งผมจะบอกในตอนท้ายนะครับว่าด้านมืดนั้นคืออะไรสำหรับท่านที่ใช้กฎนี้มานานแล้วท่านจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องฟังคลิปนี้ให้จบเพราะจะไม่มีใครมาบอกความจริงนี้กับท่านยกเว้นพวกเราครับเรามาเริ่มกันในส่วนแรกผมจะเริ่มแบบนี้ก่อนครับเพื่อที่ว่าจะปูพื้นฐานสำหรับบางท่านยังไม่เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของหนังสือ The Secret เลยหนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่ว่าด้วยกฎแรงดึงดูดสิ่งใดก็ตามที่เรานึกคิดสิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนาหรือพูดถึงบ่อยๆมันจะเกิดขึ้นจริงและทุกท่านครับใช่ครับมันดูเป็นนามธรรมมันดูจับต้องไม่ได้แต่สิ่งที่จับต้องไม่ได้เหล่านี้แหละครับมันกำหนดสิ่งที่เรามองเห็นและจับต้องได้อยู่มันจะเปรียบเสมือนแรงโน้มถ่วงครับเราไม่จำเป็นจะต้องเชื่อว่าแรงโน้มถ่วงมีจริงหรือไม่มีจริงแต่เราก็รู้อยู่กับใจว่าเราอยู่บนโลกนี้ได้ด้วยกฎแรงโน้มถ่วงซึ่งตรงนี้แหละครับคือจุดที่สำคัญมากความลับที่ยิ่งใหญ่นี้กำลังจะไปอยู่ในมือท่านมันถูกส่งผ่านสืบทอดมาเป็นเวลาช้านานมันเป็นที่ปรารถนาอย่างมากมันเป็นความลับที่ถูกซ่อนเร้นจากทั้งผู้นำครูบาอาจารย์หรือแม้แต่ศาสดาก็อาจจะยังไม่ได้บอกสิ่งนี้มันคือความลับที่ตกหล่นสูญหายเป็นที่ฉกฉวยช่วงชิงและซื้อหาด้วยเงินก้อนใหญ่ความลับซึ่งมีอายุเก่าแก่หลายศตวรรษนี้รู้กันในเฉพาะหมู่บุคคลที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์เช่นเพลโตกาลิเลโอบีโธเฟนเอดิสันคาร์เนกีไอน์สไตน์กับบรรดาผู้ยิ่งใหญ่และนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้การที่ท่านจะล่วงรู้ได้ถึงความลับนี้ท่านจะเข้าถึงพลังที่คนในประวัติศาสตร์ได้เข้าถึงครับนี่คือส่วนที่ถูกเขียนไว้ในหนังสือ The Secret คุณผู้ฟังเห็นความลับอันยิ่งใหญ่ของกฎแรงดึงดูดแล้วหรือยังครับผมจะพาทุกท่านเดินทางค่อยๆเดินทางไปอย่างช้าๆนะครับและเมื่อท่านฟังมาถึงครึ่งคลิปผมขอให้ท่านทำพันธสัญญากับผมครับว่าเมื่อหากท่านฟังไปจนถึงครึ่งคลิปแล้วท่านจะต้องฟังให้จบมิฉะนั้นท่านจะโดนกับดักบางอย่างและคน 80% ที่รู้จักกฎนี้ถูกปกคลุมด้วยกับดักนี้ครับหรือไม่สามารถรู้เท่าทันเจ้ากับดักตัวนี้เฟสที่ 1 The Secret Revealed ผมจะเปิดโปงให้เห็นเลยครับว่า The Secret หรือกฎแห่งแรงดึงดูดที่เราพูดกันถึงบ่อยๆหรือการ manifest มันคืออะไรมันเป็นอย่างไร
หากท่านรู้สิ่งนี้ตั้งแต่เด็กๆมันจะเป็นอะไรที่ทรงพลังมากและมันจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากหากท่านได้เข้าใจบทเรียนทั้งหมดนี้ The Secret ก็คือ The Law of Attraction นั่นเองครับความลับอันยิ่งใหญ่ก็คือกฎแห่งแรงดึงดูดซึ่งคุณรันดาเบิร์นครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็ได้บอกว่าในชีวิตผลลัพธ์ทุกอย่างนะครับต่อไปนี้จะเป็นความจริงมันอาจจะดูเป็นความจริงที่เจ็บปวดสำหรับใครบางคนแต่มันคือความจริงเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนาแต่เราจะได้ในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวตนที่เราเป็นครับทุกท่านครับประโยคนี้สำคัญมากนะครับและผมอยากให้ทุกท่านนึกตามคำพูดของผมแล้วลองดูว่าสิ่งที่ผมพูดผมกำลังรู้สึกอย่างไรเราจะไม่ได้สิ่งที่เราปรารถนาแต่เราจะได้ในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวตนที่เราเป็นครับยกตัวอย่างเช่นเป้าหมายที่คลาสสิกที่สุดและเป็นความต้องการมากที่สุดของคนในศตวรรษที่21ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของความร่ำรวยการมีลาภยศไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลยครับและการที่คนคนหนึ่งจะได้รับความร่ำรวยหรือความสำเร็จที่เขาปรารถนามานั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวตนของเขาทำตัวสอดคล้องกับความสำเร็จที่เขาจะได้รับในอนาคตแล้วหรือยังหากอยากเป็นคนรวยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องมีไม่ใช่ทรัพย์สินไม่ใช่คอนเนคชั่นแต่เป็นความคิดหรือตัวตนที่ร่ำรวยแล้วตัวตนนั้นเองครับจะดึงดูดความร่ำรวยเข้ามาเห็นภาพไหมครับต้องการความสุขเราก็จะต้องถามว่าเราจะต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะสามารถดึงดูดความสุขเข้ามาในชีวิตได้อยากจะเป็นผู้นำอยากจะเป็นคนที่มีตำแหน่งลาภยศมีคนคอยสรรเสริญยิ่งเราไปไขว่คว้ามันมาโดยที่ไม่ได้ปรับปรุงโลกภายในของตัวเองสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความโลภและก็ความไม่รู้จักพอแต่หากเราสามารถเปลี่ยนตัวตนให้สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่เราต้องการสมมติคุณผู้ฟังอยากจะเป็นผู้นำอยากจะเป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตในองค์กรผมจะถามคำถามนี้และอยากให้ทุกท่านคิดกับตัวเองนะครับหากท่านปรารถนาการได้รับบารมีการได้รับการสรรเสริญตัวตนที่ท่านควรจะเป็นคนคนนั้นควรมีบุคลิกภาพแบบไหนมีความคิดอย่างไรใช้คำพูดในแต่ละวันไปกับเรื่องอะไรครับท่านถึงจะกล้าบอกว่าคนคนนี้แหละคือคนที่เหมาะสมกับบารมีนั้นคิดตามเลยครับปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำงานครับระหว่างนี้ผมขอให้ทุกท่านเชื่อใจผมครับบางช่วงอาจจะมีการสะกดจิตบางช่วงอาจจะมีการใช้เสียงโทนทุ้มและก็โทนสูงมันมีเหตุผลแทบทั้งสิ้นและขอให้ทุกท่านเชื่อใจในกระบวนการครับในวินาทีนี้ไม่มีใครปรารถนาดีไปมากกว่าคนที่กำลังพูดอยู่ในตอนนี้แล้วครับเมื่อกี้ทุกท่านเพิ่งใช้กฎแรงดึงดูดไปแบบเบสิกนะครับผมเชื่อว่าเมื่อทุกท่านได้ตอบคำถามของผมมันจะเกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นมาท่านจะเริ่มเห็นภาพท่านจะเริ่มได้ยินเสียงในวันที่ท่านประสบความสำเร็จนั่นแหละครับความรู้สึกที่เกิดขึ้นจะดึงดูดบางสิ่งเข้ามาทีนี้ครับเราทุกคนมีพลังลึกลับติดตัวมาตั้งแต่แรกอาจจะก่อนเราเกิดเสียอีกและเราใช้มันตลอดเวลาการที่เราดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาในชีวิตมันก็เกิดขึ้นจากกระบวนการความคิดและวิถีชีวิตของเราผมอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้นะครับอันนี้เป็นเฟรมเวิร์กที่ผมได้นำมาถ่ายทอดให้กับในพรีเมียมคอนเทนต์แล้วก็คอร์สออนไลน์นะครับมันเป็นส่วนที่สำคัญมากชีวิตของเราครับมันจะมีอยู่3ส่วนที่สำคัญจริงๆมันมีหลายมิติครับแต่ผมได้รวบรวมออกมาเป็นแค่3ส่วนที่1คือร่างกาย physical ส่วนที่2คือ emotional หรือ state และส่วนที่3คือจิตวิญญาณจุดประสงค์ในการพัฒนาตัวเองหรือจุดประสงค์ในการยกระดับชีวิตเราทำทั้งหมดก็เพื่อที่จะเปลี่ยนเจ้าจิตวิญญาณของเราให้ไปอยู่ในโซน power เพราะอะไรครับจิตวิญญาณมีหน้าที่ดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาในชีวิตใช่ครับหากชีวิตของเราเจอแต่เรื่องแย่ๆเจอแต่โชคร้ายแสดงว่าจิตวิญญาณของเราอยู่ในโซนที่เรียกว่า force หรือเป็นพลังงานมืดแล้วกันครับอยู่ในโซนพลังงานมืดเพื่อที่จะให้ท่านเข้าใจง่ายๆแต่ถ้าหากเราพัฒนาจิตวิญญาณของเราไปอยู่ในโซน power ได้เป็นพลังงานชั้นสูงเป็นพลังงานบริสุทธิ์
จิตวิญญาณของเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและนี่คือวิทยาศาสตร์ครับมันเป็นวิทยาศาสตร์ควอนตัมตรงนี้ผมจะไม่อธิบายเพิ่มเรื่องของควอนตัมนะครับสามารถดูได้ในคลิปก่อนๆและทีนี้ครับคำถามที่สำคัญหากจิตวิญญาณมีความสามารถในการดึงดูดผลลัพธ์เข้ามาในชีวิตและเราจะพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองได้อย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับ2ตัวก่อนหน้าครับตัวที่1ก็คือร่างกายมีความสามารถในการส่งสัญญาณหรือพลังงานบางอย่างไปที่จิตวิญญาณของท่านยังจำวันที่เราเริ่มต้นออกกำลังกายหรือการที่เรามีร่างกายดีได้ไหมครับเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูมั่นใจรู้สึกเฟรชไปหมดเลยร่างกายมีความสามารถถึงขนาดนั้นเลยครับถ้าไม่เชื่อครับผมขอให้ทุกท่านลองนั่งห่อไหล่ก้มหน้าลึกๆเลยครับก้มลงไปข้างล่างเลยครับแล้วทีนี้ผมขอให้เปลี่ยนอิริยาบถครับยืดตัวขึ้นมามองไปข้างหน้าเชิดคางเรากับว่ามีเส้นอะไรมาดึงคอของท่านอยู่ดึงหัวของท่านอยู่แล้วก็พยายามนั่งให้ตัวตรงหรือยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงเห็นถึงความแตกต่างไหมครับเมื่อร่างกายเปลี่ยนสภาวะเปลี่ยนสภาวะที่เกิดขึ้นจะส่งพลังงานไปที่จิตวิญญาณทันทีครับนี่คือส่วนแรกของ physical ครับร่างกายกับส่วนที่2ก็คือ emotional state อารมณ์นั่นเองหากใน1วันเราใช้อารมณ์ส่วนใหญ่ไปกับเรื่องดีๆหรือเรื่องที่ทำให้เราเบิกบานใจอารมณ์ที่เกิดขึ้นมีพลังงานแทบทั้งสิ้นครับยังจำวันที่คุณผู้ฟังจินตนาการถึงภาพความสำเร็จแล้วรู้สึกขนลุกได้ไหมครับนั่นแหละครับพลังงานเกิดการเปลี่ยนผ่านซึ่งกันและกันอารมณ์ที่เกิดขึ้นทุกท่านตอบได้ครับว่าตอนนี้อารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีท่านแค่จะต้องรู้ตัวอารมณ์ดีก็จะส่งพลังงานไปยังจิตวิญญาณก็จะยกระดับสูงขึ้นถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ตรงกันข้ามครับจิตวิญญาณก็จะเกิดสภาวะถดถอยและจิตวิญญาณมีหน้าที่ดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาในชีวิตของท่านทุกท่านเห็นกระบวนการของกฎแรงดึงดูดมากขึ้นแล้วถูกต้องไหมครับผมอยากให้ทุกท่านพูดตามผมนะครับประโยคนี้จะเป็นประโยคที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านและมันจะเป็นประโยคที่ท่านได้ยินบ่อยที่สุดทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นพลังงานและพลังงานที่คล้ายคลึงกันจะดึงดูดซึ่งกันและกัน incantation ตัวเองด้วยการพูดตามผมได้เลยครับท่านใดที่พูดตามสิ่งที่ผมได้กล่าวไปคำพูดนั้นประโยคนั้นจะฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของท่านครับและคนที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดไม่ใช่ผมเลยครับแต่เป็นตัวท่านเอง incantation ครั้งที่1ผ่านไปนะครับทีนี้เรามาที่เฟสที่2กันเฟสเมื่อกี้ทุกท่านเข้าใจพลังกดแรงดึงดูดแล้วนะครับเฟสที่2 the secret made simple ด้วยกฎแห่งแรงดึงดูดนี้ชีวิตของท่านจะไม่ใช่เรื่องยากลำบากแต่มันจะเป็นเรื่องที่ง่ายดายแถมยังมีแต่ความเรียบง่ายไปหมดหากทุกท่านยังจำหนังสือ The Seven Law of Spiritual ได้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าช่วงเวลาที่คลิปนี้ลงหนังสือเล่มนั้นจะถูกอัพลงหรือยังจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งครับทุกอย่างเกิดขึ้นภายใต้ความเรียบง่ายธรรมชาติไม่เคยฝืนดอกไม้ไม่เคยพยายามที่จะบานมันก็แค่บานโลกไม่เคยพยายามที่จะหมุนมันก็แค่หมุนไปตามธรรมชาติของมันมนุษย์ก็เช่นกันครับความสุขและความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ด้วยธรรมชาติของมันเองไม่จำเป็นจะต้องฝืนทุกท่านตีความในประโยคนี้อย่างไรได้บ้างครับจิตใต้สำนึกของท่านกำลังจะบอกอะไรกับท่านจะมีคน2ประเภทครับที่ใช้วิถีเดินทางสู่ความสำเร็จที่แตกต่างกันคนประเภทแรกจะเป็นคนที่เคี่ยนตีตัวเองทุบตีตัวเองจะบอกว่าไม่ยอมมีความสุขจนกว่าจะไปถึงจุดนั้นจนท้ายที่สุดคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีความสุขเลยถึงแม้เขาจะไปถึงจุดที่เขาต้องการแล้วในขณะกลุ่มที่2ตั้งเป้าหมายเอาไว้และก็เปลี่ยนโฟกัสมาโฟกัสกับปัจจุบันของตัวเองคนประเภทนี้จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตระหว่างทางและมีความสามารถในการยอมรับทั้งโชคดีและโชคร้ายที่มันเกิดขึ้นท่านกำลังเป็นใครครับตอนนี้ผมจึงสรุปได้อีกอย่างหนึ่งครับหากท่านปรารถนาที่จะใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดสิ่งที่ท่านต้องการจงดำเนินอยู่ด้วยความเรียบง่ายชีวิตไม่ใช่เรื่องยากยิ่งถ้าเราเชื่อว่ามันยากนั่นแหละครับมันจะยากจริง
ความคิดกำหนดชีวิตของเราด้วยความคิดใหม่เราสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบคุณรอนด้าเบิร์นเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับกฎแห่งแรงดึงดูดหากทุกท่านลองทบทวนชีวิตที่ผ่านมาทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ผมว่าสำคัญมากนะครับผมอยากให้ทุกท่านทบทวนประสบการณ์ที่มันผุดขึ้นมาตอนนี้เลยครับเรื่องอะไรก็ได้ทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นทุกความต้องการหรือทุกความผิดหวังมันมาจากการที่เราหวนนึกถึงและรู้สึกถึงมันบ่อยๆจนกระทั่งมันเกิดขึ้นจริงๆครับลองดูของรอบๆตัวของท่านในตอนนี้ก็ได้ครับมันจะต้องมีหลายอย่างเลยที่ท่านต้องการมันมากๆแล้วนึกถึงมันมากๆจนกระทั่งท่านได้มันมาจริงๆหรือแม้แต่ความสัมพันธ์รอบตัวหน้าที่การงานที่ท่านกำลังมีอยู่ในตอนนี้หรือแม้แต่วิกฤตที่ท่านวิตกกังวลมานานเหลือเกินแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆทั้งหมดมันเกิดขึ้นมาก่อนหน้าแล้วครับในความคิดของท่านเองทรงพลังไหมครับดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลครับทุกผลลัพธ์ในชีวิตเราเนี่ยแหละครับเป็นคนดึงดูดมันมาเองดังนั้นสิ่งนี้สำคัญมากครับในแต่ละวันที่ดำเนินชีวิตต่อจากนี้ผมขอให้ทุกท่านทำพันธสัญญากับผมไม่ว่าจะเกิดช่วงเวลาใดไม่ว่าท่านจะรู้สึกแย่หรือรู้สึกดีท่านจะถามตัวเองบ่อยๆว่าตอนนี้กำลังรู้สึกอะไรอยู่คุณผู้ฟังครับตอนนี้ท่านกำลังรู้สึกอย่างไรอยู่ครับท่านกำลังจดจ่อเสียงนี้ท่านกำลังจดจ่อร่างกายตัวเองหรือท่านกำลังคิดไปถึงเรื่องอื่นอยู่ท่านกำลังรู้สึกอะไรอยู่ครับมีแค่คุณผู้ฟังที่ตอบได้ครับถามประโยคนี้บ่อยๆครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เท่าทันสเตจหรือสภาวะของตัวเองหากในช่วงเวลาใดที่สเตจแย่หรือสภาวะอารมณ์อยู่ในด้านลบการถามประโยคนี้จะทำให้ท่านเท่าทันครับมันจะเปรียบเสมือนการส่องแสงไปยังความมืดและความมืดก็จะค่อยๆหายไปด้วยแสงนั้นดังนั้นความคิดกับสภาวะอารมณ์อยู่ในจุดเดียวกันและคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันความคิดครับ 95% ของความคิดที่มันมาโดยอัตโนมัติเป็นความคิดในด้านลบและเหตุผลที่เรามีความทุกข์ก็เพราะเราไม่ทันเจ้าความคิดด้านลบเหล่านี้จนกระทั่งเราเผลอไปยึดติดกับมันเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ไปยึดติดกับความคิดที่เป็นด้านลบสภาวะจะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นด้านลบตามสภาวะคือขุมพลังงานครับที่มีหน้าที่ส่งไปยังจิตวิญญาณถ้าตรงนี้เราไม่เท่าทันจิตวิญญาณของเราจะถดถอยครับและเราก็จะไปดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาวงเล็บโดยไม่รู้ตัวดังนั้นเคล็ดลับแรกครับเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันให้เป็นและท่านจะรู้ว่าจะเปลี่ยนสเตจหรือสภาวะตัวเองอย่างไรเราทุกคนมีทรัพยากรเต็มที่ในตัวเองอยู่แล้วครับหากวันนี้ท่านประสบความสำเร็จจากการใช้กฎแรงดึงดูดไม่ใช่เพราะผมครับเป็นเพราะท่านใช้พลังอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตัวท่านเองดังนั้นคำถามที่น่าสนใจครับและเป็นคำถามที่ผมถูกถามบ่อยมากคุณไลออนหากเป็นแบบนั้นแล้วหากมีใครหรืออะไรบางอย่างมาทำให้เรารู้สึกแย่เราจะต้องรีบต่อต้านหรือหลีกเลี่ยงมันเลยหรือไม่ผมจะมีคำตอบสั้นๆครับ What you resist persist พูดตามผมได้เลยครับอะไรที่ยิ่งต่อต้านสิ่งนั้นจะยิ่งคงอยู่ยังจำช่วงเวลาที่เราต่อต้านความโกรธความเกลียดความอิจฉาตัวเองได้ไหมครับผลลัพธ์ก็คือเราจะยิ่งรู้สึกถึงมันมากขึ้นไปอีกสรุปได้แบบนี้ครับจริงอยู่ครับการพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความสุขมีความสงบเป็นเรื่องที่ดีแต่มันก็จะไม่ใช่ทุกช่วงเวลาที่ท่านจะมีความสุขบางครั้งอาจจะมีใครบางคนหรือบางเหตุการณ์มาทำให้ท่านรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่คำแนะนำจะเป็นแบบนี้ครับยอมรับมันครับอย่าไปต่อต้านอย่าไปชี้นิ้วด่าอย่าไปโกรธเคืองเขาท่านมีหน้าที่รับผิดชอบสภาวะของตัวเองไม่ใช่ใครอื่นเลยครับ accept ครับผมจะยกตัวอย่างให้ครับสมมติคุณผู้ฟังวันนี้
จะไปทำงานแล้วมีงานสำคัญเป็นงานประชุมด่วนที่มีอำนาจมากพอที่จะกำหนดความเป็นอยู่ในหน้าที่การงานของท่านแต่เผอิญครับคุณผู้ฟังเผลอตื่นสายโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือท่านจะต้องรีบแต่งตัวแล้วก็ต้องรีบขับรถไปและแน่นอนท่านรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ทันท่านจะมีอยู่2ทางเลือกที่1บ่นด่าตัวเองบ่นด่าสภาพการจราจรบ่นด่าหัวหน้าที่นัดเวลานี้กับทางเลือกที่2ก็แค่ยอมรับว่าตัวเองตื่นสายก็แค่ยอมรับว่าตัวเองไปไม่ทันก็แค่ยอมรับว่าเราอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์และการถูกวิพากษ์วิจารณ์มันก็เป็นเพียงแค่การถูกวิพากษ์วิจารณ์หากท่านเข้าใจสิ่งนี้ครับมันจะเปรียบเสมือนการที่ท่านได้เรียนรู้ปรัชญาเซนทั้งเล่มเลยจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่มันคือการตีความจากฟิลเตอร์ที่เปรียบเสมือนทัศนคติของเราหรือมุมมองที่เรามีต่อโลกบางคนครับหากมีใครมาตำหนิเขาก็จะมองว่านี่คือโอกาสในการพัฒนาตัวเองแต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าคนที่มาตำหนิเขาเป็นคนที่แย่ไม่เคารพซึ่งกันและกันและจริงๆแล้วสิ่งที่กำหนดอารมณ์ของคนก็คือฟิลเตอร์ของคนคนนั้นเองไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกครับทุกท่านและทีนี้เรามาลองดูแบบนี้กันครับหากมีใครสักคนมาชี้นิ้วด่าคุณผู้ฟังลองตีความแบบนี้ดูครับเขาก็แค่ด่าเราไม่ได้แย่เขาไม่ได้แย่เขาก็แค่ด่าเราหากวันนี้ท่านตกงานท่านก็แค่ตกงานชีวิตท่านจะไม่ได้แตกสลายท่านไม่ใช่ว่าจะไม่มีเงินใช้ก็ท่านแค่ตกงานส่วนเรื่องเงินนั้นมันยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยสมมติว่าคุณผู้ฟังไปทำงานแล้วไปสายท่านก็แค่ไปทำงานสายและท่านก็แค่หาวิธีแก้ก็เท่านั้นเองท่านไม่ได้แย่องค์กรไม่ได้แย่สภาพการจราจรไม่ได้เลวร้ายท่านก็แค่ไปสายนี่คือสมการที่เรียกว่า x เท่ากับ x ครับคือการมองสิ่งที่เป็นและตีความเหมือนกับสิ่งที่เห็นไม่ได้ตีความเป็นไปในทางอื่นนี่แหละครับคือการยอมรับมันลึกมากเห็นไหมครับเพียงแค่การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นผมยังสามารถอธิบายได้มาเป็น5นาทีเลยเพราะทุกอย่างมีความเรียบง่ายและก็ซับซ้อนที่สวยงามในตัวมันเองเอาละครับจบเฟสที่2ดังนั้นมีหลายคนที่รู้กฎนี้และเลือกต่อต้านหรือหลีกเลี่ยงทุกอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแย่แต่มันก็จะทำให้เขากลายเป็นคนที่หลีกเลี่ยงความจริงโดยไม่รู้ตัวใช่ครับวิธีแก้ก็คือการยอมรับจบเฟสที่2ครับจบตรงนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆนะครับเพราะเนื้อหาหลังจากนี้จะดีฟไปยิ่งกว่านี้อีกหายใจเข้าลึกๆเลยครับหรือจะไปดื่มน้ำก่อนก็ได้เพราะหากคุณผู้ฟังเริ่มฟังเฟสที่3แล้วท่านจะต้องฟังให้จบครับมิฉะนั้นท่านจะโดนกับดักของความโลภและความหยิ่งทะนงครอบงำโดยไม่รู้ตัวสัญญากับผมได้ไหมครับตอนนี้คลายตัวเองเลยนะครับท่านจะยืดเส้นยืดสายอะไรก็ได้และเดี๋ยวเราจะมาต่อพาร์ทที่3กันขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่ครับทีนี้ครับเฟสที่3 how to use the secret เราจะใช้กฎแรงดึงดูดหรือใช้เจ้า the secret หรือ manifest นี้ได้อย่างไรกระบวนการจะมีอยู่4ข้อครับตรงนี้จะเป็นกระบวนการที่จะทำให้คุณผู้ฟังดึงดูดสิ่งที่ท่านปรารถนาคุณผู้ฟังครับผมจะมีคำถามหนึ่งและผมอยากให้ทุกท่านหลับตาครับถ้าสามารถทำได้จงหลับตาครับเพราะการหลับตานี้ครับจะทำให้ท่านเข้าถึงสภาวะภายในไปจนถึง subconscious mind หรือจิตใต้สำนึกของตัวเองคุณผู้ฟังครับมันจะต้องเกิดอะไรขึ้นเหรอครับท่านถึงจะกล้าบอกว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วเมื่อท่านนึกสิ่งนั้นออกเลยครับภาพในวันที่คุณผู้ฟังประสบความสำเร็จแล้วภาพนั้นมันมีอะไรอยู่รอบตัวบ้างครับท่านเห็นใครท่านเห็นอะไรในช่วงเวลานั้นจงเห็นในสิ่งที่ท่านกำลังเห็น
สังเกตเสียงรอบๆตัวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ท่านประสบความสำเร็จแล้วครับเสียงนั้นมันจะค่อยๆกระหึ่มขึ้นมามันเป็นเสียงของใครบางคนหรือมันเป็นเสียงธรรมชาติบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นเสียงนั้นครับจงได้ยินในสิ่งที่ท่านกำลังได้ยินในระดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ไปจนถึงระดับ10ณช่วงเวลานี้ครับท่านกำลังเห็นภาพความสำเร็จของตัวเองท่านกำลังได้ยินเสียงรอบๆตัวทั้งเสียงสรรพสิ่งและเสียงผู้คนความรู้สึกที่ท่านกำลังประสบความสำเร็จมันจะค่อยๆพุ่งพล่านมาขึ้นเรื่อยๆครับความรู้สึกนั้นท่านรับรู้ได้ตั้งแต่เท้าขาต้นขาท้องขึ้นมาที่หน้าอกมาจนถึงลำคอจนท่านรู้สึกได้ด้วยใบหน้าของท่านเองท่านอาจจะเกิดสภาวะความรู้สึกขนลุกและนั่นเองก็คือช่วงเวลาที่พลังงานเกิดการเปลี่ยนผ่านซึ่งกันและกันภาพความสำเร็จนั้นกำลังอยู่ตรงหน้าของท่านครับลืมตาได้ครับทุกท่านสิ่งที่ผมทำไปเมื่อกี้ก็คือการเปลี่ยนให้ท่านเข้าไปสู่ภวังค์และหากท่านไม่สามารถหลับตาทำเมื่อกี้ได้ค่อยกลับมาทำในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับที่นี่ครับทุกท่านเห็นภาพแล้วว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นท่านถึงจะบอกว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วผมขอให้คุณผู้ฟังเลือกเป้าหมายมาอย่างหนึ่งครับและผมขอให้เป้าหมายนี้เป็นเป้าหมายเดียวที่ท่านเชื่อว่าหากเป้าหมายนี้เกิดขึ้นเป็นผลลัพธ์ในโลกกายภาพนี่จะเป็นเป้าหมายที่สะท้อนความสำเร็จในชีวิตของท่านมากที่สุดจะเป็นเงินก็ได้ครับจะเป็นครอบครัวความสัมพันธ์หน้าที่การงานหรือแม้แต่การยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองอะไรก็ได้ครับเลือกได้ตามที่ท่านชอบเลยเพราะคนที่รู้ความจริงสูงสุดในชีวิตไม่ใช่ผมครับคือตัวท่านเองเลือกมา1 อย่างครับเขียนลงไปก็ได้นะครับและต่อจากนี้ครับผมจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการใช้กฎแรงดึงดูดข้อที่1จงขอครับจงขอและขอไปบ่อยผมขอให้คุณผู้ฟังจะเลือกวิธีการอธิษฐานอะไรก็ได้ครับแต่ระหว่างที่อธิษฐานผมขอให้ทุกท่านทำมือแบบนี้ครับแบบนี้ครับเห็นไหมเอ่ยทำมือแบบนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในภายหลังในหนังสือเล่มอื่นครับแต่ขอให้ทำมือแบบนี้ในระหว่างที่ท่านกำลังอธิษฐานและไม่ว่าท่านจะอธิษฐานอะไรก็ตามครับจงหลับตาและขอให้คำอธิษฐานนั้นซึมลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของท่านเองเริ่มครับทีนี้ครับจบกระบวนการที่1เมื่อท่านขอสมมติครับผมอยากรวยเป็นเงิน1,000 ล้านผมขอให้จักรวาลมอบเงิน1,000 ล้านให้ผมด้วยเถิดหากผมได้สิ่งนี้มาผมจะกล้าบอกว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วนี่คือการขอในรูปแบบของผมนะครับคุณผู้ฟังสามารถรังสรรค์ออกมาได้เลยกระบวนการที่2จงเชื่อและศรัทธาทั้งกระบวนการหรือสิ่งลึกลับปัญญาภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่ปกครองท่านอยู่จงเชื่อและศรัทธาครับจงเชื่อและศรัทธาเชื่อในสิ่งที่ท่านกำลังพูดเชื่อในเสียงที่ท่านกำลังได้ยินอยู่ในตอนนี้และจงเชื่อในตัวท่านเองยิ่งท่านเชื่อท่านจะยิ่งได้รับครับเพราะหนึ่งในพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความเชื่อของคนครับและอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือความเชื่อของคนเหมือนกันดังนั้นครับท่านจงเชื่อในความสำเร็จและกระบวนการนั้นและจงเชื่อใจผมครับผมกำลังทำให้ท่านได้สิ่งที่ตัวเองปรารถนาอยู่กระบวนการที่3คุณผู้ฟังครับมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือท่านจะรู้สึกอย่างไรหากท่านได้เป้าหมายนั้นแล้วมันเกิดขึ้นตรงหน้าท่านเลยคุณผู้ฟังคิดว่าช่วงเวลานั้นท่านจะรู้สึกอย่างไรครับเบิกบานใจอิ่มเอมใจปลื้มปิติมีความสุขยิ้มแย้มผ่อนคลายสุขสงบอะไรก็ได้ที่เท่าที่ท่านจะสามารถสาธยายออกมาได้ความรู้สึกนั้นจะเป็นอย่างไรครับและทีนี้แหละครับจำความรู้สึกนั้นไว้นะครับความรู้สึกนั้นคือพลังงานที่มีความสามารถมากพอที่จะส่งไปยังจิตวิญญาณครับพูดได้อีกอย่างครับจงรู้สึกแบบนั้นบ่อยๆแล้วท่านจะดึงดูดสิ่งที่ท่านจะได้รับมาจบกระบวนการที่3ครับหากให้ผมอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์มันเป็นแบบนี้ครับความรู้สึกหรือสภาวะของมนุษย์มันเป็นพลังงานในโลกควอนตัมนะครับทุกอย่างเป็นพลังงานหมดเลยมันคือกฎฟิสิกส์ที่ว่าด้วยพฤติกรรมของอะตอม
อะตอมครับ 99.99999% ประกอบไปด้วยความว่างเปล่าในขณะที่ไม่ถึง 1% เป็นอนุภาคนิวตรอนโปรตอนและอิเล็กตรอนแล้วด้วยความที่เจ้าอะตอมเนี่ยครับส่วนใหญ่มันคือความว่างเปล่าแต่สิ่งที่มหัศจรรย์ก็คืออะตอมคือส่วนประกอบทุกอย่างที่เรามองเห็นร่างกายของเราเซลล์ของเราโมเลกุลของเราก็ประกอบไปด้วยอะตอมโต๊ะคอมโทรศัพท์ของเราก็ประกอบไปด้วยอะตอมแต่ทำไมกันเจ้าอะตอมอนุภาคมันมีไม่ถึง 1% แต่ที่เหลือกลายเป็นความว่างเปล่าจนกระทั่งเกิดการค้นพบใหม่ว่าความว่างเปล่านั้นแท้จริงมันไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่เราเห็นมันคือแหล่งพลังงานที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปอยู่ตลอดเวลามันเปรียบเสมือนเส้นเชือกที่ทำการสั่นอย่างสม่ำเสมอทุกสรรพสิ่งจึงเป็นพลังงานและพลังงานหรือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในตัวเรามันจะเป็นพลังงานชั้นสูงที่จะส่งผ่านไปสู่จิตวิญญาณแล้วเกิดการดึงดูดทุกอย่างที่เป็นผลลัพธ์ทุกท่านเห็นภาพแล้วไหมครับนี่แหละครับคือวิทยาศาสตร์กฎแรงดึงดูด3กระบวนการครับข้อที่1จงขอข้อที่2จงเชื่อข้อที่3จงรับรู้ถึงความรู้สึกเมื่อท่านได้รับสิ่งนั้นมาแล้วและข้อที่4สมมติคุณผู้ฟังคิดไม่ออกว่าจะสร้างสภาวะหรือสร้างอารมณ์เพื่อที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีมาอย่างไรหนึ่งในกระบวนการที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือจงเรียนรู้ที่จะให้ครับให้อะไรก็ได้ครับให้ความรู้ให้ทรัพย์สินให้เวลาให้ความรู้สึกดีๆให้แรงบันดาลใจการให้คือหนึ่งในกระบวนการที่ยกระดับสภาวะของเราได้ดีที่สุดครับเพราะมนุษย์เกิดมาเพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองมาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองดังนั้นครับหากท่านไม่รู้ว่าท่านจะขออะไรท่านไม่รู้ว่าท่านจะเชื่อหรือศรัทธาอย่างไรท่านไม่รู้จะยกระดับสภาวะอย่างไรอย่างน้อยก็จงเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ครับและท่านจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาโดยที่ท่านไม่ได้ปรารถนาเลยจบเรื่องกฎแรงดึงดูดครับและทีนี้ครับคุณผู้ฟังส่วนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนี่คือด้านมืดของกฎแรงดึงดูดมันเป็นด้านมืดเพราะเราไม่รู้เท่าทันเขาเรียกว่าผลข้างเคียงที่มันตามมาผมจะเรียบเรียงออกมาเป็นข้อๆนะครับสำหรับท่านใดที่เห็นแล้วว่ากฎแรงดึงดูดมันมีพลานุภาพขนาดไหนบางทีท่านอาจจะเผลอติดกับดักนี้โดยไม่รู้ตัวกับดักมืดที่1จริงอยู่ครับอารมณ์ชั้นสูงย่อมดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตแต่ก็ใช่ว่าเราจะต้องต่อต้านทุกอย่างที่อยู่ในด้านลบเพราะอะไรที่เรายิ่งต่อต้านมันจะยิ่งดำรงอยู่การต่อต้านนั้นจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ออกห่างจากความเป็นจริงและเมื่อเราต่อต้านมันจะขยายใหญ่ขึ้นเมื่อเราต่อต้านความกลัวต่อต้านอารมณ์ที่ไม่ดีเราจะกลายเป็นสิ่งนั้นโดยไม่รู้ตัวครับสิ่งนี้สำคัญมากครับคุณผู้ฟังทำไมข้อนี้ถึงอันตรายผมขออนุญาตนำประสบการณ์ที่ผมมีโอกาสได้เจอหลายๆท่านนะครับที่รู้วิธีใช้กฎนี้แต่ไม่เท่าทันสิ่งนี้คนที่รู้กฎแรงดึงดูดและไม่เท่าทันเขาอาจจะใช้สิ่งนี้โดยการต่อต้านทุกอย่างที่เป็นด้านลบยกตัวอย่างเช่นหากมีใครมาทำให้เขาโกรธเขาก็จะไม่คุยเขาก็จะหลีกเลี่ยงเขาจะต่อต้านคนคนนั้นแบบ 100% เลยแล้วการต่อต้านนั้นเองมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาให้กลายเป็นคนมองโลกด้านเดียวโดยไม่รู้ตัวดังนั้นครับยังจำที่ผมบอกได้ไหมครับจงมองทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นเพราะปัญหาจริงๆคือการตีความผ่านฟิลเตอร์แห่งความคิดของเราเองหากวันนี้คุณผู้ฟังโกรธจงยอมรับว่าตัวเองโกรธหากคุณเสียความมั่นใจคุณก็แค่เสียความมั่นใจคุณไม่จำเป็นจะต้องตีความหมายเป็นอย่างอื่นหากคุณอิจฉาก็จงรับฟังเสียงนั้นและก็หาวิธีเรียนรู้จากคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจเพราะหลายคนเมื่อรู้กฎนี้เขาเลือกหลีกเลี่ยงคนคิดลบซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำครับแต่บางคนถึงขั้นไปตัดสินหรือตีความว่าคนคิดลบเป็นคนไม่ดีนี่แหละครับคือกับดักแรกแล้วการไปตัดสินว่าคนคิดลบหรือคนที่มองทุกอย่างเป็นแง่ลบเป็นคนไม่ดีการคิดแบบนั้นจะทำให้คนเกิดอีโก้หรืออัตตาที่มันสูงลิ่วครับใช่ครับนี่คือผลข้างเคียงวิธีแก้ก็ง่ายๆครับจงยอมรับทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นไม่จำเป็นจะต้องไปตัดสินว่าคนคนนั้นคิดลบแล้วเป็นคนไม่ดี
ไม่ต้องไปตัดสินว่าสถานการณ์นี้มันแย่ระวังการตัดสินของเราครับเพราะมันจะเปลี่ยนให้เรากลายเป็นคนยิงทะนงโดยไม่รู้ตัวและวิธีดูความหยิ่งทะนงในการรู้กฎนี้ดูอย่างไรได้บ้าง 1. เรามักจะกลายเป็นคนที่พูดไม่หยุดเรามักจะกลายเป็นคนที่นำความรู้นี้ไปถ่ายทอดให้คนอื่นโดยไม่สนใจเลยว่าอีกฝ่ายนั้นตามเราทันหรือไม่นี่คือการดูความหยิ่งทะนงตัวที่ 1ตัวที่ 2เราเผลอไปตัดสินคนที่ไม่ดีในสายตาของเราว่าเขาเป็นคนที่แย่นี่คือกับดักตัวที่ 2แค่2ตัวก็เพียงพอแล้วครับหากมีใครมาด่าท่านหลังจากนี้เขาไม่ได้แย่เขาก็แค่เป็นในแบบที่เขาเป็นจงอวยพรเขาหากมีใครขโมยเสื้อคลุมของท่านจงให้เขาไปดังคำกล่าวขององค์เยซูสหากมีใครสาปแช่งท่านจงชื่นชมและยกย่องเขาจงให้แล้วท่านจะได้รับจงให้และอย่าได้หวังคำขอบคุณหรือผลตอบแทนใดๆและท่านจะกลายเป็นสุขจบกับดักตัวแรกครับกับดักตัวที่ 2จงระวังสิ่งนี้ครับเมื่อคุณผู้ฟังใช้กฎแรงดึงดูดเป็นผมกล้าเดิมพันว่าท่านจะได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาแต่ระวังว่าความโลภมันจะตามมาด้วยครับผมว่าอันนี้เปรียบเสมือนอจินไตยในทางพุทธศาสนาอย่างหนึ่งนะครับสมมุติเรารู้แล้วว่าถ้าเราใช้กระบวนการนี้เราจะได้ทุกสิ่งมาแล้วผมเชื่อว่าจะมีหลายคนเลยที่เกิดความรู้สึกโลภอยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้ตอนนี้เลยระวังความโลภนั้นให้ดีครับเพราะความโลภเป็นสภาวะมืดอย่างหนึ่งที่สามารถลดระดับจิตวิญญาณของเราได้คำถามก็คือแล้วถ้าเราไม่ใช้ความโลภเลยเราจะรู้กฎแรงดึงดูดไปทำไมทั้งหมดที่เราเรียนรู้มาเพื่อที่จะปล่อยวางให้เป็นครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างตัวผมเองแล้วกันครับผมรู้กฎแรงดึงดูดผมอาจจะรู้เรื่อง manifest ผมอาจจะรู้เรื่องการยกระดับสเตทแต่ผมไม่เคยใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการเลยครับผมแค่รู้และผมก็ปล่อยเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการมีชีวิตของมนุษย์ก็คือตอนนี้ครับสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมปรารถนาที่สุดก็คือการที่ผมกำลังนั่งพูดอยู่วินาทีนี้ครับผมกำลังอยู่กับคุณผู้ฟังแบบเต็มร้อยครับผมไม่ได้คิดเรื่องอื่นผมไม่ได้กังวลอะไรเลยผมอยู่กับท่านและนั่นเป็นเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมทุกๆครั้งเวลาที่คุณผู้ฟังได้ยินสิ่งที่ผมพูดท่านเหมือนโดนมนต์สะกดเพราะผมอยู่กับท่านจริงๆครับดังนั้นครับกับดักตัวที่ 2ระวังความโลภจงเรียนรู้ที่จะขอบคุณสิ่งรอบตัวให้เป็นอย่าปล่อยให้ตัวเองยึดติดกับผลลัพธ์จงตั้งเป้าหมายแล้วก็ลืมไปเลยและกฎแรงดึงดูดมันเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับอย่ายึดติดกับผลลัพธ์อย่าเคี่ยนตีตัวเองหากมันจะไม่ประสบความสำเร็จมันก็อาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ท่านจะมองว่ามันเป็นโชคดีในภายหลังเสมอครับกับดักตัวที่ 3การดึงดูดพลังชั้นสูงที่ยอดเยี่ยมที่สุดหรือดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตคือการอยู่กับปัจจุบันครับพอเราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดเรา manifest เป็นเรามักจะเผลอไปยึดกับอนาคตที่ต้องการมากจนเกินไปการยึดติดนั่นเองมันอาจจะทำให้ท่านได้ผลลัพธ์มาครับแต่ท่านจะต้องสูญเสียอย่างหนึ่งไปความสุขสงบและความสุขสงบครับคือพลังงานชั้นสูงที่จิตวิญญาณชอบมากๆแล้วการอยู่กับปัจจุบันจะทำให้ท่านได้ความสุขสงบนั้นมาการยกระดับสภาวะเพื่อที่จะส่งพลังงานไปจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือการอยู่กับปัจจุบันครับและหลายคนพลาดสิ่งนี้เขาอาจจะลืมว่าปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เขามีเขาเผลอไปยึดติดกับผลลัพธ์นั่นเองจบครับกับดักทั้ง3ตัวที่ 1ระวังความหยิ่งทะนงหรือระวังว่าเราจะกลายเป็นคนที่ต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีมากจนเกินไปจนทำให้เราไม่มองโลกตามความจริงตัวที่ 2ระวังความโลภที่จะตามมาเมื่อท่านได้ผลลัพธ์มาความโลภมันจะชอบมาด้วยและตัวที่ 3ระวังการยึดติดกับผลลัพธ์ครับจงอยู่กับปัจจุบันให้เป็นนี่คือ3กับดักและผมเชื่อว่าตอนนี้อาจจะยังมีแค่ผมที่มาบอกเรื่องนี้กับท่านและท่านรู้สิ่งนั้นแล้วครับยินดีด้วยครับ
และเช่นเคยครับหากทุกท่านได้เรียนรู้มาจนถึงจุดนี้แล้วรู้สึกว่าทาง The Library Learn ให้บทเรียนลึกซึ้งมากเลยเรายังมีบทเรียนที่ลึกซึ้งกว่านี้ครับทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองรวมไปถึงตำราจิตวิทยาที่บางศาสตร์มันเป็นศาสตร์ที่ดาร์กพอสมควรหรือมืดพอสมควรจนผมไม่สามารถนำมาพูดออกสื่อได้แต่มันจะเปรียบเสมือนอาวุธชิ้นสำคัญที่จะทำให้ท่านรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมครับได้อย่างแข็งแกร่งผมจึงได้ทำบทเรียนเหล่านั้นไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์นะครับทุกท่านสามารถติดตามพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราได้ที่ www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอยแล้วก็เลือกพรีเมียมคอนเทนต์ด้านล่างนี้ก็ได้ครับและเช่นเคยครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้มาเรียนรู้กฎแห่งแรงดึงดูดด้วยกันวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมและออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านและขอให้จักรวาลคุ้มครองทุกท่านครับสวัสดีครับทุกท่านน่าจะเห็นแล้วว่าบทเรียนในเอพิโซดนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณแต่ทุกท่านครับผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกท่านและความจริงนี้หากท่านเข้าใจมันจะเปลี่ยนมุมมองที่ท่านมีต่อโลกไปตลอดกาลพร้อมไหมครับขอให้ทุกท่านรับฟังสิ่งที่คลิปนี้กำลังจะบอกท่านนะครับไม่ว่าท่านจะมีความเชื่อในเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าท่านจะมีศรัทธาในเรื่องใดสิ่งใดหรือแม้แต่ใครก็ตามแต่ในโลกนี้มีเพียงแค่คนเดียวที่รู้ทุกความจริงสูงสุดในการมีชีวิตคนคนนี้รู้ถึงปรัชญาที่แจ่มแจ้งและชัดเจนคนคนนี้รู้ถึงความเป็นไปในทุกสรรพสิ่งไม่มีใครรู้ความจริงไปมากกว่าคนคนนี้คนคนนั้นไม่ใช่วิถีคนคนนั้นไม่ใช่ศาสดาคนคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นตัวท่านเองคนคนนั้นคือตัวท่านเองครับตัวคุณผู้ฟังคือคนที่รู้ความจริงในชีวิตของตัวเองสูงที่สุดท่านคือคนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ท่านจะทำและอะไรคือสิ่งที่ท่านจะไม่ทำท่านรู้ว่าวิถีไหนคือวิถีที่จะทำให้ท่านเชื่อมโยงกับจิตเดิมแท้หรือจิตวิญญาณของตัวเองได้มากที่สุดมีแค่ท่านที่รู้ครับแม้แต่ตัวผมเองก็ไม่สามารถตอบได้ว่าวิถีไหนคือวิถีที่ยอดเยี่ยมหรือดีที่สุดสำหรับท่านดังนั้นในเอพิโซดนี้เสียงที่ท่านจะต้องฟังให้มากที่สุดคือเสียงที่มาจากภายในตัวท่านเองครับด้วยความที่หนังสือเล่มนี้จะเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณครับ The Untethered Soul ผมจะให้ทุกท่านกลับไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่สะท้อนตัวตนของท่านได้มากที่สุดมันคือจิตเดิมแท้เรามาเข้าเนื้อหาหนังสือเล่มนี้กันครับหลายท่านน่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของหนังสือ The Untethered Soul นี่คือหนังสือ No.1 New York Times Bestseller นะครับสู่ทางโบยบิน The Journey Beyond Yourself วิธีการเดินทางที่จะไปสู่ตัวตนที่เหนือกว่าสิ่งที่ผมชอบของหนังสือเล่มนี้ทุกท่านยังจำสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ได้ไหมครับได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือเล่มนี้ครับลองคิดดูสิครับนี่แค่ช่วงแรกของหนังสือแล้วถ้าช่วงกลางไปจนถึงช่วงท้ายท่านจะได้รับอะไรกลับไปบ้างมหัศจรรย์ครับเรื่องของจิตวิญญาณมันเป็นอะไรที่ดูเป็นนามธรรมแต่สิ่งที่จับต้องไม่ได้เนี่ยแหละครับกำหนดทุกสรรพสิ่งที่จับต้องได้อยู่ความจริงต่อไปนี้จะทำให้ท่านก้าวข้ามทุกขีดจำกัดในชีวิตผู้เขียนท่านนี้ครับคุณไมเคิลเอซิงเกอร์เขาได้บอกไว้ว่าเหนือสิ่งอื่นใดโปรดจงให้ตัวตนที่แท้จริงเป็นของท่านและจงให้มันเป็นไปตามนั้นไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันและท่านจะไม่เป็นผิดต่อผู้ใดเลยนี่คือคำกล่าวเริ่มต้นจากวิลเลียมเชกสเปียร์ครับส่วนแรกที่เราจะมาเริ่มกันก็คือหากเราจะต้องการเข้าไปสู่จิตวิญญาณแต่ละเฟสจะค่อยๆนำพาคุณผู้ฟังเดินทางไปสู่วิถีนั้นครับเชื่อไหมครับแค่เฟสแรกก็น่าตื่นเต้นแล้วเฟสที่1 awakened mind สติตื่นรู้ไม่ว่าท่านจะมีอุปสรรคไม่ว่าท่านจะมีปัญหาอะไรในชีวิตท่านจะหลุดจากทุกพันธนาการด้วยสิ่งนี้ครับที่มันอยู่ในตัวท่านเองสติตื่นรู้
ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองดูว่าตอนนี้ท่านมีเรื่องอะไรที่กำลังกังวลอยู่บ้างนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทำสิ่งหนึ่งและท่านจะเห็นว่ามันส่งพลังมากสมมุติตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังมีความคิดอะไรก็ตามผุดขึ้นมาบางท่านอาจกำลังขับรถล้างจานกินข้าวหรือแม้แต่นั่งฟังแบบเต็มที่ผมขอให้คุณผู้ฟังครับลองถามกับตัวเองดูว่าณเวลานี้มีความคิดอะไรกำลังจะผุดขึ้นมาบ้างและขอให้ทุกท่านดูมันไว้ครับสิ่งที่ผมพอจะเดาได้ก็คือคุณผู้ฟังอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยกว่าที่จะเห็นว่ามันมีความคิดอะไรผุดขึ้นมาทั้งที่ปกติความคิดอยู่ดีๆมันก็ผุดเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไปควบคุมไม่ได้เลยแต่พอคุณผู้ฟังมีสติแล้วก็ดูความคิดตัวเองท่านกลับรู้สึกสงบและก็รู้สึกโล่งนี่คือสติตื่นรู้ครับทุกท่านได้เห็นอิทธิพลของสิ่งนี้แล้วนะครับและเรามาเริ่มข้อแรกกัน You have to awaken your inner thought ท่านจะต้องรู้ถึงเสียงที่อยู่ในหัวเพราะทางออกในการเอาชนะความคิดหรือผมชอบเรียกว่าตัวคิดนะครับจากแบบฉบับของ The Power of Now จงเป็นพยานรู้เห็นแต่อย่าเป็นตัวคิดเสียเองนี่คือบทแรกเริ่มครับหากคุณผู้ฟังเริ่มต้นจากจุดนี้ที่เหลือจะไม่ยากครับส่วนแรกก็คือคุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคที่ว่าเราไม่ใช่ความคิดของเราไหมครับหากลองสังเกตดีๆความคิด 90% ที่มันผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติมันมักจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความกังวลในอดีตหรือสิ่งที่เรากังวลกับอนาคตอดีตผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงนั่นหมายความว่าเรากำลังกังวลกับสิ่งที่ไม่ได้มีเขาโครงความจริงด้วยซ้ำและด้วยความที่มันไม่ใช่ความจริงเนี่ยแหละครับเราเลยไม่รู้ว่าจะเอาชนะมันอย่างไรเพราะเราไม่เห็นเราจับต้องมันไม่ได้มันไม่ได้มีอยู่จริงผมเลยให้คุณผู้ฟังลองกลับมาอยู่กับปัจจุบันด้วยการถามว่ามันจะมีความคิดอะไรผุดขึ้นมาพอท่านได้อยู่กับปัจจุบันทุกปัญหาหายไปหมดเลยนี่แหละครับคือการ awaken your thought ตื่นรู้จากความคิดในตัวท่านเองหากในแต่ละวันครับขอให้ลองใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูตัวคิดหวนกลับมาในโลกภายในแล้วเฟสนี้หรือกุญแจดอกนี้ท่านจะได้รับการมีสติตื่นรู้นั่นเองครับและเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมการเป็นพยานรู้เห็นความคิดมันถึงสำคัญโดยเฉพาะในศตวรรษที่21ครับผมขออนุญาตเอาส่วนหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้มาอ่านให้ทุกท่านฟังลองมีสติรู้ตัวกับเสียงที่ท่านกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้ครับถ้าเป็นไปได้หลับตาแล้วฟังดูครับและท่านจะเห็นความเป็นจริงบางอย่างที่โลกไม่อยากให้เรารู้ครับถ้าเราย้อนเวลากลับไปตั้งแต่ช่วงกำเนิดของมนุษย์เมื่อประมาณ 200,000 ปีที่แล้วเราจะพบว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ผ่านประวัติศาสตร์ได้ผ่านการวิวัฒนาการตื่นรู้มาหลากหลายสิ่งเหล่านี้ผลักดันให้เราปรับตัวขัดเกลาภูมิปัญญาและสร้างสรรค์วัฒนธรรมหรือสังคมที่มันซับซ้อนมากขึ้นทุกวันนี้หลายคนรู้สึกว่าโลกได้พัฒนาไปมากกว่าเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่มันแปลกมากๆก็คือมนุษย์กลับต้องเสียพลังงานไปกับการครุ่นคิดความเคร่งเครียดความวิตกกังวลและพวกเขาจะต้องจมอยู่กับอารมณ์ด้านลบไม่ว่างเว้นในแต่ละวันถึงแม้ว่าอารมณ์ด้านลบเหล่านั้นมันจะไม่ได้เชื่อมอยู่กับความเป็นจริงเลยก็ตามคำถามก็คือมันเป็นเพราะอะไรมันอาจจะเป็นเพราะเปลือกโลกแห่งภายนอกที่รุ่งเรืองได้ปล่อยของเสียเป็นซากความคิดเงื่อนไขของจิตรวมถึงความฟุ้งซ่านที่ไหลวนอยู่ในร่างกายจนเราแยกไม่ออกว่าอะไรคือตัวตนและอะไรเป็นเพียงเสียงรบกวนลืมตาได้ครับคุณผู้ฟังเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากวิวัฒนาการของโลกของมนุษย์ของนวัตกรรมไหมครับโลกพัฒนาจริงครับนวัตกรรมเพิ่มขึ้นเรามีชีวิตที่สะดวกสบายมากจริงครับแต่ด้วยการวิวัฒนาการเหล่านี้เองมันได้ทำให้การโฟกัสหรือการจดจ่อของเราไปสนใจแค่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอนาคตจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นและอดีตเราเรียนรู้อะไรได้บ้างจนลืมไปหมดเลยว่าสิ่งที่เรามีจริงๆคือปัจจุบันเราแค่ลืมครับเพียงแค่ว่าลืมนานไปหน่อยเท่านั้นเองมันก็เลยทำให้เราต้องเจอกับความฟุ้งซ่านความเคร่งเครียดความวิตกกังวลดังนั้นวิธีแรกในการบรรลุปัญหานี้ก็คือเฝ้าดูตัวคิดไว้ครับ
เพราะมันคือวิธีที่รวดเร็วและท่านทำได้เลยที่จะได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันวิธีจัดการตัวคิดนะครับลองคิดภาพง่ายๆสมมติมีความคิดอะไรผุดขึ้นมาขอให้คุณผู้ฟังจำลองตัวเองเป็นพยานรู้เห็นหรือเป็นบุคคลที่2อย่าเป็นบุคคลที่1ที่จะต้องรับมือกับตัวคิดเสียเองแต่เป็นบุคคลที่2ที่กำลังเห็นตัวเองเผชิญกับความคิดอยู่สิ่งนี้มันจะทำให้ท่านมีมุมมองที่กว้างมากขึ้นครับถึงแม้ผมจะบอกว่าเราไม่ใช่ความคิดของเราแต่ครับเราก็สามารถใช้พลังความคิดสร้างความเป็นไปได้ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นดังประโยคคลาสสิกที่ทุกท่านจะได้ยินบ่อยๆครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราคิดกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตด้วยความคิดเราเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบเพียงแค่ว่าเราจะต้องใช้ความคิดให้เกิดประโยชน์ก็เท่านั้นเองครับเท่านั้นเราก็เปลี่ยนแปลงโลกได้แล้วนี่คือข้อแรกข้อที่2ครับ awaken your filter ข้อแรกเรารู้เห็นตัวคิดข้อนี้เราจะมาทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าอคติครับรู้ถึงอคติที่ท่านมีต่อทุกสรรพสิ่งคุณผู้ฟังครับแว่นคืออะไรครับคุณผู้ฟังครับหนังสือคืออะไรครับคุณผู้ฟังครับนาฬิกาคืออะไรครับเมื่อครู่นี้ผมเชื่อว่าคำตอบแต่ละท่านก็จะแตกต่างกันไปแว่นตาก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นชัดขึ้นคอยดูแลสายตาเพิ่มความสะดวกสบายให้กับสายตาหนังสือก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับความรู้เป็นสิ่งที่หนังสือความรู้ตกผลึกอยู่ผ่านตัวอักษรนาฬิกาก็เป็นสิ่งที่เอาไว้บอกเวลาเป็นสิ่งที่จะอยู่บนข้อมือหรือจะอยู่บนผนังก็ได้แล้วแต่เราคำตอบแตกต่างกันถูกต้องไหมครับนั่นแหละครับอคติอคติไม่ใช่คำในแง่ลบครับอคติคือมุมมองที่เรามีต่อสิ่งของสถานการณ์หรือผู้คนซึ่งมันมีความแตกต่างกันไปแต่เผอิญครับด้วยความแตกต่างนี้นี่แหละครับทำให้เราไม่รู้ตัวว่าตอนนี้เรากำลังมีอคติและไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริงความจริงก็คือความจริงครับเท่านั้นเลยครับหากมนุษย์ต้องการที่จะตื่นรู้ทางความคิดหากมนุษย์ต้องการที่จะเอาชนะอคติของตัวเองเขาจะต้องมองทุกสิ่งในแบบที่มันเป็นและท่านจะเห็นว่าทุกอย่างล้วนเป็นไปตามธรรมชาติของมันโดยที่เราไม่ต้องไปเติมคำพูดไม่ต้องไปเติมความหมายอะไรเลยหากเราทำแบบนี้ได้จิตตื่นรู้จะกำเนิดขึ้นทันทีครับแว่นก็คือแว่นหนังสือก็คือหนังสือนาฬิกาก็คือนาฬิกาคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับพอเรามองทุกอย่างตามแบบที่มันเป็นทำไมเราถึงรู้สึกสงบกันเพราะอคติมันได้ถูกปลดปล่อยและโดนปล่อยวางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรามาจำลองตัวอย่างที่มันมีอิทธิพลมากกว่านี้กันสมมติมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านความหมายของเหตุการณ์นี้คืออะไรครับก็แค่มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์หากมีคนมาด่าท่านความหมายจริงๆของมันก็คือก็แค่มีคนมาด่าเราหากเราโดนขโมยเงินความจริงของเหตุการณ์นี้ก็คือเราก็แค่โดนขโมยเงินมันไม่ได้ดีมันไม่ได้แย่มันไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีงามมันก็แค่เป็นในแบบที่มันเป็นนี่คือปรัชญาที่แพงมากนะครับคุณผู้ฟังและผมเชื่อว่าเราจะรู้สึกต่อปรัชญานี้ด้วยมุมมองที่แตกต่างกันไปมันคือปรัชญาที่ชื่อว่า x เท่ากับ x จงมองสิ่งที่มันเป็นในแบบที่มันเป็นโดยไม่ต้องไปเติมแต่งนอกเหนือจากสิ่งที่มันเป็นและท่านจะพบความสงบเดียวนั้นเลยครับเพราะสุดท้ายแล้วความสงบจะทำให้ท่านได้พบกับสติตื่นรู้มันอยู่เหนือคำพูด
มันอยู่เหนือภาษามันคือสิ่งที่เราจะรับรู้ได้ด้วยตัวเองครับนี่แค่ข้อที่2นะครับเรามากันที่ข้อต่อไปครับ awaken who you are จงรู้ว่าท่านนั้นเป็นใครข้อเมื่อกี้ว่ายากแล้วข้อนี้ซับซ้อนกว่าขอให้ทุกท่านตอบคำถามนี้นะครับท่านเป็นใครอะไรคือสิ่งที่บ่งบอกว่านี่แหละคือตัวท่านใช่แขนของท่านหรือเปล่าใช่ขาของท่านหรือเปล่าใช่ใบหน้าใช่หัวใจหรือเพียงแค่จิตใจของท่านหรือเปล่าอะไรกันคือสิ่งที่บ่งบอกว่านี่แหละคือตัวท่านความทรงจำเหรอความทรงจำเป็นอดีตหรือเปล่าแต่อดีตไม่ได้มีอยู่จริงแล้วอะไรกันที่เป็นตัวเราคำถามอีกรอบหนึ่งครับเราเป็นใครมันดูลึกลับมากใช่ไหมครับตอบซับซ้อนมากแต่ผมมีเรื่องราวหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนี่คือเรื่องราวเชิงวรรณกรรมของพระพุทธศาสนานะครับมีชื่อว่ามิลินทปัญหาต้องขอบคุณคุณพ่อของผมนะครับที่แนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้มิลินทปัญหาครับเป็นเรื่องราวหนึ่งของพระเจ้ามิลินที่เป็นคนสงสัยนู่นนี่นั่นไปหมดเลยและชอบไปถามกับพระหรือผู้ที่กำลังดำเนินชีวิตตามคันลองศาสนานะครับแต่ด้วยความที่พระเจ้ามิลินครับถามคำถามยากพระแต่ละรูปก็ไม่รู้จะตอบยังไงพอตอบไม่ได้ก็เลยเพ่นหนีออกไปจากเมืองจนพระครับเหลืออยู่น้อยนิดเต็มทีจนกระทั่งสวรรค์ครับได้ส่งคนหนึ่งมาชื่อว่านาคเสนหรือนาคเสนนาคเสนครับเป็นพระรูปหนึ่งประมาณว่าได้รับภารกิจมาให้มาโต้วาทีหรือมาตอบคำถามกับพระเจ้ามิลินโดยเฉพาะซึ่งนิทานเรื่องนี้มีความซับซ้อนมากนะครับอันนี้ผมกระชับแบบให้สั้นที่สุดสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือรูปแบบการตอบคำถามรูปแบบการโต้วาทีของนาคเสนกับพระเจ้ามิลินมันเป็นอะไรที่แยบยลคมคายมากครับและหนึ่งในฉากที่ลึกซึ้งมากที่สุดก็คือพระเจ้ามิลินครับกำลังเดินทางไปภารกิจละกันผมไม่รู้จะใช้คำราชาศัพท์อย่างไรและนาคเสนครับก็ได้ปรากฏกายขึ้นแล้วก็เดินผ่านกองทัพของพระเจ้ามิลินพระเจ้ามิลินเห็นดังนั้นก็เลยหยุดคาราวานครับแล้วก็ตะโกนถามไปว่าท่านหยุดก่อนท่านเป็นใครตอนนั้นครับพระนาคเสนครับก็เลยหันมามองพระเจ้ามิลินแล้วก็บอกว่าเราเป็นภิกษุผู้คนเรียกเราว่านาคเสนและหลังจากนี้แหละครับเป็นอะไรที่พีคมากพระเจ้ามิลินได้ยินดังนั้นครับก็เลยคิดว่าณช่วงเวลานี้ยังมีพระอยู่แถวนี้อยู่อีกหรอเรานึกว่าจะไม่มีพระรูปไหนจะมาพูดคุยกับเราแล้วซะอีกงั้นเรามาลองปัญญาของพระรูปนี้สักหน่อยดีกว่าพระเจ้ามิลินครับก็เลยถามไปเลยท่านบอกว่าท่านเป็นภิกษุท่านชื่อว่านาคเสนอะไรคือสิ่งที่บอกว่าท่านคือนาคเสนกันพระนาคเสนเห็นดังนั้นครับก็เลยตอบกลับไปนาคเสนเป็นเพียงแค่นามของเราผู้คนเรียกเราว่านาคเสนเพื่อที่จะให้รู้ว่าพวกเขานั้นเรียกใครพระเจ้ามิลินถามต่อเลยครับแล้วอะไรกันเล่าที่บ่งบอกว่านี่คือตัวท่านที่ชื่อว่านาคเสนพระนาคเสนครับหลับตาลืมตาแล้วก็ตอบคำถามว่าเราชื่อว่านาคเสนแต่ตัวตนของเรานั้นไม่ได้มีอยู่จริงเราได้ละทิ้งเราไม่มีตัวตนเราคืออนัตตาพระเจ้ามิลินเห็นดังนั้นก็บอกท่านบอกว่าท่านไม่มีตัวตนแล้วรูปที่กำลังคุยกับข้าอยู่นี่มันใครกันคนที่ข้ากำลังเห็นอยู่นี่มันใครกันพระนาคเสนตอบไปครับตอบแยบยลมากสิ่งที่กำลังยืนคุยกับท่านอยู่นี้เป็นเพียงแค่สังขารแต่ตัวเราจริงๆนั้นไร้ซึ่งตัวตนพระเจ้ามิลินไม่รอช้าครับงั้นท่านตอบข้าหน่อยสิว่าหากท่านบอกว่าท่านไม่มีตัวตนแล้วร่างกายของท่านล่ะสมองของท่านล่ะจิตใจของท่านล่ะอะไรรวมกันให้เป็นท่านตอนนี้นี่คือสิ่งที่พระนาคเสนตอบประมาณนี้นะครับเราไม่ใช่แขนของเราเราไม่ใช่ขาของเราเราไม่ใช่หน้าของเราเราไม่ใช่จิตใจของเราแต่ทุกส่วนที่รวมกันต่างหากที่ทำให้เรากลายเป็นตัวเราดังนั้นร่างกายไม่ใช่ตัวเราแต่ทุกส่วนของร่างกายก็รวมกันเป็นตัวเราพระเจ้ามิลินก็เหมือนจะเข้าใจแต่ก็ช่วยอุปมาให้ข้าพเจ้าเข้าใจทีเถอะ
พระนาคเษนครับก็เปรียบเปรยได้สวยงามมากครับพระเจ้ามิลินขอให้ท่านลองคิดภาพตามสิ่งที่เราจะพูดดูสมมติมีรถเกวียนวิ่งมาคันหนึ่งรถเกวียนประกอบไปด้วยล้อประกอบไปด้วยม้าประกอบไปด้วยไม้แล้วก็ประกอบไปด้วยเครื่องประดับต่างๆจึงรวมกันเป็นรถเกวียนแต่ถ้าเราแยกชิ้นส่วนมันออกมาแยกล้อแยกผ้าคลุมข้างบนนะครับที่มันจะกันแดดแยกชิ้นส่วนไม้แยกม้าออกมาเราจะยังเรียกสิ่งเหล่านี้ว่ารถเกวียนอยู่หรือไม่พระเจ้ามิลินก็ตอบว่าไม่สิก็ในเมื่อมันถูกแยกออกมาแล้วเราก็ไม่สามารถเรียกมันว่ารถเกวียนได้พระนาคเษนก็ตอบไปเลยครับมันก็เช่นเดียวกับมนุษย์หรือตัวเรานั่นแหละทุกส่วนที่รวมกันจึงกลายเป็นตัวเราไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่งแต่ทุกส่วนนั้นหากไม่ได้รวมกันแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราดังนั้นเราจึงเป็นอนัตตาเรานั้นไร้ตัวตนตัวที่กำลังคุยกับท่านอยู่เป็นเพียงแค่สังขารเราได้ละไปแล้วพระเจ้ามิลินตกใจครับโอ้ใครกันเนี่ยทำไมตอบคำถามได้ฉลาดแยบยลคมคายเหลือเกินนี่คือส่วนหนึ่งจากเรื่องราวของมิลินทปัญหานะครับทำให้ผมได้บทเรียนหนึ่งก็คือแท้จริงแล้วคำถามที่ว่าเราเป็นใครมันลึกซึ้งมากครับมันไม่สามารถตอบได้ว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดมันอยู่ที่ว่าเรามีมุมมองอย่างไรแต่สุดท้ายแล้วถ้ามีคนเห็นต่างจากเราก็ใช่ว่าเขาจะผิดดังนั้นครับคุณผู้ฟังท่านเป็นใครครับเราอาจจะแทนตัวเองด้วยชื่อเราอาจจะแทนตัวเองด้วยตำแหน่งแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นเพียงแค่ภาพมายาหมดเลยหรือบางทีเราอาจจะไม่ได้มีตัวตนมาตั้งแต่แรกด้วยซ้ำส่วนนี้แค่อยากให้คุณผู้ฟังชวนคิดนะครับเห็นไหมครับลึกซึ้งมากเลยสำหรับข้อนี้เอาล่ะครับคุณผู้ฟังได้เห็นแล้วว่าสติตื่นรู้ในการรู้ถึงตัวคิดในการรู้ถึงสรรพสิ่งมุมมองที่เรามีต่อโลกและการรู้ว่าแท้จริงแล้วคำถามที่ว่าเราเป็นใครแล้วการที่เราตอบตัวเองด้วยชื่อด้วยตำแหน่งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆก็ได้เราจึงจะต้องค้นหามันต่อไปครับต่อไปเรามากันที่ส่วนที่2ครับเราสติตื่นรู้ไปแล้วเรามาตื่นรู้พลังของเรากันบ้าง enlighten your power คุณผู้ฟังยังจำประโยคที่ผมเคยพูดไว้บ่อยได้ไหมครับทุกสรรพสิ่งในโลกในจักรวาลในเอกภพนี้ล้วนมีพลังงานหรือเป็นพลังงานและกฎของพลังงานก็คือมันจะวิ่งเข้าหาพลังงานที่คล้ายคลึงกับตัวมันเองความดีดึงดูดความดีความชั่วดึงดูดความชั่วความสุขดึงดูดความสุขความสงบก็ดึงดูดความสงบและความปิติยินดีมันจะดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่อย่างนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานภายในสภาวะของมนุษย์ดังนั้นตัวท่านมีพลังงานครับและคุณผู้ฟังอยากให้พลังงานที่อยู่ในตัวเองเป็นพลังงานด้านดีหรือด้านลบครับส่วนใหญ่ก็คงอยากจะเป็นด้านดีใช่ไหมครับคำถามก็คือแล้วเราจะยกระดับ power ของเราอย่างไรเพราะเมื่อเรายกระดับ power ภายในของเราได้ภายนอกจะเปลี่ยนครับเรามาทบทวน power vs force กันก่อนครับพลังของโลกใบนี้ครับนึกภาพหยินและหยางหยินคือสีดำหยางคือสีขาวเราจะมาแทนชื่อเขาด้วยภาษาอังกฤษเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายๆสีขาวมีชื่อว่า power เป็นพลังบริสุทธิ์เป็นพลังบวกที่ค้ำจุนโลกใบนี้เป็นพลังที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งส่วนสีดำคือ force เปรียบเสมือนพลังงานด้านมืดเป็นพลังงานที่อาจจะเรียกว่าทำลายล้างเป็นพลังงานด้านลบหากเปรียบเป็นพลังงานสภาวะของมนุษย์ power คือพลังด้านบวกความกล้าหาญความสุขความปิติยินดีความรักความสงบความเป็นเหตุเป็นผลส่วน force คือพลังงานด้านลบเช่นความโกรธความโลภความตะกละความหยิ่งทะนงความขี้เกียจความละอายแล้วก็ความรู้สึกผิดบาปนี่คือ force หากเราสามารถยกระดับพลังตัวเองให้ไปอยู่ในโซน power ได้ชีวิตเราจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาตามฉบับกฎแห่งแรงดึงดูดครับแต่ force ก็ตรงกันข้ามครับเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาวะของ force บ่อยชีวิตเราจะเจอแต่เรื่องลบๆเราจะเจอแต่คนลบๆเราจะเจอแต่สถานการณ์ลบๆและไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเกิดอะไรขึ้น
ทุกผลลัพธ์คือภาพสะท้อนพลังที่อยู่ในตัวเราทั้งสิ้นครับดังนั้นความจริงนี้อาจจะดูเจ็บปวดแต่มันคือความจริงนะครับไม่ว่าเวลานี้คุณผู้ฟังจะพึงพอใจในชีวิตของตัวเองหรือไม่หรือแม้แต่ความสัมพันธ์รอบตัวของท่านไม่ว่าท่านจะพอใจความสัมพันธ์ที่ท่านกำลังคบหาอยู่หรือไม่หน้าที่การงานความมั่งคั่งทางการเงินไม่ว่าท่านจะพอใจหรือไม่พอใจทั้งหมดคือสิ่งสะท้อนตัวตนของท่านครับหากท่านไม่มีความสุขกับหน้าที่การงานงานที่ท่านกำลังทำอยู่ท่านรู้สึกว่างานมันไม่ดีเลยไม่ใช่ว่างานไม่ดีครับเราไปดึงดูดสิ่งนั้นมาเพราะเราสมควรได้รับมันหากชีวิตของเราเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเจอแต่คนโกหกเจอแต่คนหักหลังเจอแต่คนทรยศเราไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์เหล่านั้นไม่ดีครับแต่ตัวเราเองต่างหากที่ไปดึงดูดมันมาและพลังงานที่อยู่ในระดับเดียวกันหรือเหมือนกันมันจะดึงดูดกันเองและนี่เป็นเหตุผลครับว่าทำไมเราจะต้อง enlighten power ของเราหรือยกระดับพลังภายในตัวเราแล้วเราจะต้องทำอย่างไรล่ะถึงจะทำให้ power ของเราเพิ่มสูงขึ้นผมนำวิธีมาให้ครับและจริงๆก็คือมันเรียบง่ายมากข้อที่1 enlighten your life จงเปิดรับพลังงานชีวิตด้วยการไม่ปิดกั้นครับจักรวาลมีพลังงานส่งให้ทุกสรรพสิ่งคุณผู้ฟังเชื่อสิ่งที่ผมพูดไหมครับจักรวาลส่งพลังงานมาให้เราตั้งแต่เราเกิดเราได้รับพลังงานชีวิตให้เติบโตให้วิวัฒนาการเราตอนเป็นทารกเราตัวเล็กเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แต่พอเวลาผ่านไปเราเริ่มมีกล้ามเนื้อเราเริ่มมีความคิดเราเริ่มมีน้ำหนักมีส่วนสูงที่เพิ่มสูงขึ้นเราเริ่มเข้าใจพลวัตของชีวิตมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะเราได้รับพลังงานจากจักรวาลจากธรรมชาติอยู่ตลอดเวลาดังนั้นขอให้คุณผู้ฟังคิดภาพสิ่งที่ผมจะเปรียบเปรยต่อไปนี้นะครับชีวิตเราครับจะมีประตูอยู่บานหนึ่งซึ่งเป็นประตูศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเปิดและปิดเป็นหน้าที่ของมันเมื่อใดก็ตามที่เราเปิดประตูไว้จักรวาลที่คอยส่งพลังงานมาพลังงานนั้นจะเข้าผ่านเข้ามาประตูแล้วก็ทะลุไปที่จิตวิญญาณของเราแต่เมื่อใดก็ตามที่เราปิดประตูนั้นไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเราจะไม่มีทางได้รับพลังงานจากจักรวาลนั้นเลยเมื่อพลังงานที่ส่งมาเข้าไม่ถึงจิตวิญญาณเราจะเริ่มย้ายตัวเองไปอยู่โซนฟอสเราจะเริ่มหงุดหงิดเราจะเริ่มโกรธเราจะเริ่มเครียดเราจะเริ่มรู้สึกอิจฉาเราจะเริ่มไม่พึงพอใจต่อชีวิตและโลกใบนี้เพราะเราเผลอไปปิดประตูโดยไม่รู้ตัวหน้าที่ของเราคืออะไรครับเปิดประตูครับประตูบานนั้นมีชื่อว่าใจครับเมื่อเราเปิดใจก็เท่ากับว่าเรา accept หรือยอมรับความเป็นไปของชีวิตเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกครับทุกอย่างเกิดขึ้นในแบบที่มันควรจะเป็นเราต่างหากที่ไปตัดสินว่ามันดีหรือแย่คุณผู้ฟังได้ข้อคิดอะไรจากตรงนี้ครับบางครั้งเราเลือกที่จะปิดหน้าต่างชีวิตหรือปิดประตูแล้วก็อยู่ในที่ที่คิดว่าตัวเราเองนั้นปลอดภัยทั้งที่จักรวาลก็ได้มอบพลังงานอันสูงส่งมาให้เราตั้งแต่เกิดสิ่งนั้นแหละครับคือพลังชีวิตหลายครั้งที่เราเผลอปิดประตูนั้นด้วยความโกรธความกลัวหรือความลุ่มหลงในอนาคตที่จะประสบความสำเร็จให้ได้ถ้าไม่ได้สิ่งนั้นมาจะไม่มีความสุขและผมเชื่อว่าเราอาจจะเกิดการตั้งคำถามถ้าเราเปิดรับทุกอย่างในชีวิตแล้วอยู่กับปัจจุบันถ้าอย่างนั้นเราจะยังต้องมีเป้าหมายเราจะยังต้องมุมานะบากบั่นตัวเองให้ทำงานหนักอยู่หรือเปล่าแถมอดีตเราก็ควรจะเรียนรู้จากมันเพื่อที่จะให้ตัวเองเติบโตไม่ใช่หรือหากเป็นแบบนั้นแล้วเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรตามที่คุณไลออนบอกมาผมจะขอนำส่วนหนึ่งจาก The Power of Now มาให้คุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังลองคิดภาพดอกไม้ดอกหนึ่งครับมันอาจจะบานอยู่ริมทางมันอาจจะอยู่ริมหน้าต่างของท่านหรือมันอาจจะอยู่นอกหน้าต่างเพียงแค่ท่านหันออกไปท่านก็เจอดอกไม้ดอกหนึ่ง
ดอกไม้มันพยายามที่จะบานหรือว่ามันแค่บานครับนกมันพยายามที่จะบินหรือว่ามันก็แค่บินครับอากาศมันพยายามที่จะเปลี่ยนฤดูกาลหรือว่าฤดูกาลมันก็แค่เปลี่ยนโลกมันพยายามที่จะหมุนหรือมันก็แค่หมุนดวงอาทิตย์ไม่ได้พยายามที่จะส่องแสงถูกต้องไหมครับมันก็แค่ส่องแสงมันไม่ได้เลือกว่ามันจะส่องแสงไปที่ใครชีวิตก็เช่นเดียวกันครับการเติบโตความสำเร็จความสุขสงบมันเป็นของท่านมาตั้งแต่แรกแล้วแต่เราต่างหากที่เผลอไปปิดกั้นพลังงานนั้นโดยไม่รู้ตัวท่านไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะประสบความสำเร็จเพราะถ้าท่านยอมรับในชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิตตามปัจจุบันในแบบที่มันควรเป็นท่านก็ประสบความสำเร็จและพบความสุขอยู่แล้วครับเพราะสุดท้ายครับดอกไม้ไม่ได้พยายามที่จะบานมันก็แค่บานเพราะจักรวาลจะส่งพลังงานชีวิตมาให้เราตลอดครับขอให้ทุกท่านรับไว้ก็พอครับอย่าได้เผลอปิดประตูเด็ดขาดจงเปิดรับพลังงานด้วยจิตปัจจุบันเพราะอะไรกันหรือเพราะมันคือสิ่งเดียวที่ท่านพึงมีฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับส่วนแรกเรามากันที่ส่วนที่2ครับ Enlighten your heart จงเปิดใจของท่านเปิดรับในทุกประสบการณ์ปมในอดีตคือสิ่งที่มันไม่ได้มีอยู่จริงมันมีอยู่จริงเพราะเรายอมให้มันมีอยู่จริงตรงนี้เป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่น่าสนใจมากครับผู้เขียนท่านนี้ครับคุณไมเคิลเขาได้เล่าว่าอดีตไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ดีหรืออดีตที่แย่เราจะพูดถึงแค่ปมในอดีตนะครับปมในอดีตคือข้ออ้างครับที่มนุษย์ใช้ในการไม่เปลี่ยนแปลงดังนั้นขอให้ท่านจงปลดปล่อยตัวเองตั้งแต่วินาทีนี้ครับสำหรับข้อนี้ความจริงเป็นแบบนี้ครับเกิน 80% บนโลกมักจะเอาอดีตของตัวเองมาอ้างปัจจุบันแต่ความเป็นจริงแล้วเขาจะต้องการบางสิ่งในปัจจุบันต่างหากเลยเอาอดีตมาอ้างเพื่อที่จะทำในสิ่งนั้นเพราะผมไม่ได้เกิดมารวยผมเลยไม่ประสบความสำเร็จเรามาไขหรือวิเคราะห์ความจริงนี้กันจริงๆแล้วปัจจุบันทุกคนสามารถร่ำรวยได้ถูกไหมครับในโลกนี้มีมหาเศรษฐีมากมายมหาศาลที่ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยแต่กลับสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดังนั้นปัจจุบันต่างหากคือสิ่งที่กำหนดอดีตผมแค่ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่อยากจะทำงานไม่อยากจะเอาตัวเองไปเรียนรู้ผมก็เลยเอาอดีตมาอ้างเพื่อที่จะไม่ต้องเหนื่อยนั่นแหละครับคือตัวอย่างของการเอาปมในอดีตมาอ้างปัจจุบันเพราะผมไม่ได้หน้าตาดีผมเลยไม่ได้รับโอกาสเท่ากับคนอื่นเรามาวิเคราะห์ตรงนี้กันคนที่ไม่หน้าตาดีแล้วประสบความสำเร็จหรือจริงๆเขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่าหน้าตาดีไม่ดีคืออะไรเพราะน้องหมาก็ไม่รู้ว่ามนุษย์ที่หล่อที่สวยหน้าตาเป็นอย่างไรนกก็ดูไม่ออกว่าใครหล่อใครสวยเขาก็เห็นในแบบที่เขาเป็นดังนั้นครับเราแค่เอาอดีตมาอ้างเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในปัจจุบันคนคนนั้นเขาอาจอยากที่จะอยู่เฉยๆไม่อยากจะทำงานหนักไม่อยากจะพัฒนารูปลักษณ์ภายนอกตัวเองก็เลยเอาอดีตมาอ้างเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงพอไม่เปลี่ยนแปลงมันก็รู้สึกผิดน้อยลงรู้สึกสบายใจมากขึ้นเพราะไม่ต้องเหนื่อยนี่คือตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สามเพราะเกิดมาในครอบครัวแบบนี้เกิดมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ชีวิตเลยไม่ประสบความสำเร็จอันนี้คลาสสิกครับเพราะโชคร้ายเกิดมาโชคร้ายเลยไม่ประสบความสำเร็จคุณผู้ฟังคิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าครับในโลกนี้มีคนมากมายไม่ได้เกิดมาในวาสนาที่ดีมีคนมากมายที่เกิดมาในสิ่งที่เรามองว่าโอ้โหทำไมมันหนักจังเลยแต่หลายคนก็ยังประสบความสำเร็จได้เพราะตัวเขาในปัจจุบันเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเพื่อให้ประสบความสำเร็จต่างหากดังนั้นครับปมในอดีตเป็นเรื่องที่เราหลอกตัวเองครับ
ปมในอดีตจะมีจริงหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าเรายอมให้มันมีหรือเปล่าถ้าเรายอมให้มันมีเราก็จะถูกพันธนาการด้วยสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วแต่ถ้าเราเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยปัจจุบันเราจะเป็นอิสระครับจากทั้งอดีตและอนาคตเลยเพราะเราจะสร้างอนาคตที่เราต้องการให้มันเป็นได้ด้วยปัจจุบันปัจจุบันจึงกำหนดทุกสิ่งในชีวิตครับเสียงของผมตอนนี้สิ่งที่ท่านกำลังเรียนรู้อยู่ตอนนี้เวลาที่ท่านกำลังใช้ซึ่งเป็นเวลาที่มีคุณค่ามากในตอนนี้ท่านกำลังสร้างความเป็นไปได้ใหม่ให้กับตัวเองอยู่รู้ตัวหรือเปล่าครับลึกซึ้งมากข้อนี้ครับดังนั้นครับเราไม่ได้ถูกพันธนาการด้วยอะไรเลยเราเป็นอิสระมาตั้งนานแล้วเราไม่ต้องค้นหาด้วยซ้ำเพราะมันอยู่ในตัวเราครับเรามากันที่ข้อต่อไปกันครับ Enlighten your freedom ตื่นรู้อิสรภาพในชีวิตของท่านข้อนี้เราจะมาลงลึกเรื่องอิสรภาพครับจงปลดปล่อยตนเองสู่อิสรภาพและท่านทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยตอนนี้ครับผู้เขียนท่านนี้ครับเขาได้กล่าวเอาไว้แบบนี้อย่าสูญเสียปัจจุบันไปกับการกังวลในอดีตแล้วอนาคตและเมื่อนั้นแหละครับท่านจะได้รับอิสรภาพทันทีคุณผู้ฟังอาจกำลังเจอปัญหาบางอย่างอยู่ในตอนนี้ครับแต่มันเกิดขึ้นไปแล้วถูกต้องไหมครับตอนนี้ปัญหานั้นมันอยู่ตรงหน้าท่านอยู่หรือเปล่าครับผมเชื่อว่าไม่ครับแล้วมันจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตท่านเลยถ้าท่านอยู่กับปัจจุบันคำถามที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออ้าวแต่ถ้ามันเป็นปัญหาที่เราต้องแก้ถ้าอย่างนี้ถ้าเราเอาแต่อยู่กับปัจจุบันปัญหานั้นก็ไม่ถูกแก้ไขแบบนี้มันเป็นการหลีกหนีปัญหาหรือเปล่าเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันเราจะรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะกระทำคืออะไรเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันเราจะไม่มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นดีหรือแย่เป็นโอกาสหรืออุปสรรคแต่เราจะมองในแบบที่มันเป็นเมื่อเรายอมรับความจริงเราจะมีพลังงานในการแก้ไขปัญหาอะไรที่เราควรทำเราก็จะทำและเรารู้ว่าเราต้องทำเพราะเราอยู่กับปัจจุบันแต่ถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบันเราจะไม่รู้เลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมันมีความจริงอย่างไรอะไรคือวิธีการที่ดีที่สุดในการทำในสิ่งนั้นเราจะไม่รู้ครับเพราะพลังงานของเราทั้งหมดไหลไปอยู่กับอดีตหรืออนาคตไปหมดเลยนี่แหละครับคือการปลดปล่อยตัวเองสู่อิสรภาพปัญหาชีวิตก็ไม่มีจริงเช่นกันมันจะมีก็ต่อเมื่อท่านยอมให้มันมีนี่คือวิชาปรัชญาหรือจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งที่สุดครับดังนั้นครับมาทำเวิร์กช็อปกันผมให้คุณผู้ฟังลองลิสต์ถึงสิ่งที่ท่านคิดว่ามันเพิ่งเป็นปัญหามันเพิ่งทำให้คุณเครียดมาจะเขียนหรือจะพูดออกมาก็ได้ครับพูดออกมาเลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะรับพลังงานนั่นเองแล้วผมจะถามคำถามนี้นะครับตอนนี้คุณผู้ฟังน่าจะคิดถึงปัญหาตัวเองออกได้แล้วนะครับถ้ายังคิดไม่ออกสต็อปแล้วก็คิดได้ครับทีนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังหลับตาครับตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังนึกถึงสิ่งที่ท่านกำลังคิดว่ามันเป็นปัญหามันทำให้คุณรู้สึกแย่โกรธกลัวหรือวิตกกังวลผมขอให้ความรู้สึกนั้นครับมันพุ่งพล่านในร่างกายของท่านผมขอให้มันแสดงความชัดเจนออกมามากขึ้นเรื่อยๆในระดับ1 2 3ไปจนถึง10ความรู้สึกนั้นภาพนั้นเสียงนั้นชัดเจนขึ้นอีก 200% และขอให้ทุกท่านจงตอบคำถามต่อไปนี้เรื่องราวที่เป็นปัญหาที่คุณกำลังมีอยู่ในตอนนี้ในอีก10 ปีต่อจากนี้คุณคิดว่าคุณจะมีมุมมองต่อปัญหานี้อย่างไรครับลืมตาได้ครับลองตอบคำถามเมื่อกี้ดูครับตัวคุณในอีก10 ปีต่อจากนี้จะยังกังวลกับเรื่องนี้อยู่อีกหรือไม่หรือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณคิดแล้วก็ตลกก็ได้เพราะมันคงจะไม่ใช่สิ่งที่จะต้องจดจำอะไรเลยนี่คือคำถามแรกครับคำถามที่2สิ่งที่คุณมองว่ามันเป็นปัญหาเรื่องราวนี้ประสบการณ์นี้
คุณคิดว่ามันกำลังสอนอะไรคุณลองตอบคำถามนี้ดูครับเรื่องราวที่ท่านกำลังเจออยู่กำลังสอนบทเรียนอะไรให้แก่ท่านอยู่และย้ำอีกครั้งครับคนคนเดียวในโลกนี้ที่รู้ความจริงคือตัวท่านเองไม่ใช่ผมไม่ใช่ใครอื่นเลยเรามากันที่เฟสที่3กันครับคุณผู้ฟังจบส่วนที่2ไปหายใจเข้าลึกๆครับเห็นไหมครับพอเป็นเรื่องจิตวิญญาณผมจำเป็นจะต้องค่อยๆแทรกซึมบทเรียนบางอย่างแล้วก็วิธีการบางอย่างให้คุณผู้ฟังเข้าใจมากขึ้นผ่อนคลายครับขอให้คุณผู้ฟังคลายหัวไหล่ของตัวเองคลายกล้ามเนื้อใบหน้าหายใจเข้าลึกๆครับให้ท้องปล่อยออกมาพอหายใจออกก็ขอให้หายใจออกให้สุดครับแล้วก็เขม่าท้องเพื่อให้ลมหายใจนั้นออกให้หมดแล้วก็หายใจกลับเข้าไปใหม่ทีนี้ครับสภาพร่างกายของท่านในตอนนี้ขอให้ตื่นรู้สภาพร่างกายภายในหรือ inner body ตอนนี้ท่านกำลังรู้สึกอย่างไรบ้างมีเลือดลมอะไรวิ่งวนอยู่ในร่างกายของท่านหรือเปล่าสัมผัสสิ่งเหล่านั้นไว้ครับเพื่อที่ท่านจะได้ผ่อนคลายแล้วก็เรียนรู้บทต่อไปเรามากันที่เฟสที่3ครับ be free อิสรภาพจากทุกสรรพสิ่งท่านจะไม่ตกไปอยู่ในพันธนาการอะไรเลยเมื่อท่านได้เรียนรู้สิ่งนี้ข้อแรกครับสิ่งหนึ่งที่พันธนาการมนุษย์ได้ง่ายเร็วและนานที่สุดคือความกลัวครับ fear อิสรภาพเหนือความหวาดกลัวคุณผู้ฟังน่าจะมีเรื่องที่ตัวเองกำลังกลัวหรือวิตกกังวลอยู่ใช่ไหมครับลองเอามาสักเรื่องหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ชุดคำถามนี้ไปให้แล้วท่านจะรู้เลยว่าความกลัวมันไม่มีตัวตนอยู่จริงข้อที่1ครับท่านกำลังกลัวอะไรในตอนนี้กลัวบินค่าน้ำค่าไฟกลัวเงินหมดกลัวโดนตำหนิกลัวโดนวิพากษ์วิจารณ์กลัวแก่กลัวตกงานกลัวสุขภาพย่ำแย่อะไรก็ตามครับคุณผู้ฟังกำลังกลัวอะไรบ้างครับและคำถามที่2ถ้าคุณผู้ฟังนึกถึงความกลัวของตัวเองได้แล้วเหตุผลอะไรท่านถึงกลัวในสิ่งนั้นเดี๋ยวยกตัวอย่างให้นะครับกลัวสุขภาพย่ำแย่เพราะเกรงว่าเมื่อสุขภาพย่ำแย่จะไปทำงานได้ไม่เต็มที่กลัวว่าจะใช้ชีวิตได้ไม่เต็มที่เดินเหินแล้วมันลำบากอาจจะเป็นเหตุผลเล็กๆน้อยๆอะไรก็ได้ครับคำถามที่3ครับแล้วสิ่งที่เรากำลังกลัวนั้นมันอยู่ที่ไหนครับอดีตหรืออนาคตอาจจะเป็นอดีตก็ได้หรือจะเป็นอนาคตก็ได้แต่ปัจจุบันนี้สิ่งที่เรากลัวนั้นมันอยู่ที่ไหนครับไม่มีครับความกลัวอยู่กับปัจจุบันไม่ได้ครับเพราะปัจจุบันมาแล้วก็ไปตลอดเวลาและความกลัวก็จึงไม่ใช่ความกลัวปัจจุบันนี้ความกลัวที่ท่านกำลังวิตกกังวลเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพเรื่องความสัมพันธ์มันกำลังเกิดขึ้นอยู่หรือเปล่าหากท่านเคยโดนใครสักคนทรยศแล้วตอนนี้เขากำลังทรยศท่านอยู่หรือไม่เขามาชี้หน้าด่าท่านอยู่หรือไม่มันผ่านไปแล้วใช่ไหมครับและเมื่อมันผ่านไปแล้วมันเป็นอดีตไม่ได้มีอยู่จริงแล้วครับมีแค่ปัจจุบันเท่านี้เลยครับความกลัวจึงไร้ซึ่งแก่นสารไร้ซึ่งตัวตนหากคุณผู้ฟังฝึกสิ่งนี้ท่านจะเป็นอิสระจากความกลัวไปทั้งชีวิตเลยครับถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเราไม่มีความกลัวอย่างนี้เราก็จะไปทำอะไรเสี่ยงให้ตัวเองเกิดอันตรายสิแหมผมชอบคำถามนี้จังเลยคุณผู้ฟังครับเราจำเป็นต้องกลัวไฟฟ้าไหมครับแต่เราก็ใช้ไฟฟ้าทุกวันและเราก็รู้ว่าเราไม่ควรเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟถามว่าเรากลัวไฟฟ้าหรือเปล่าเราเลยไม่เอานิ้วไปแหย่เปล่าครับเราแค่รู้ว่าถ้าเราเอานิ้วไปแหย่เราจะบาดเจ็บเราก็เลยไม่ทำเราแค่รู้ครับเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ความกลัวสมมติมีกองไฟอยู่กองหนึ่งเราจำเป็นจะต้องกลัวไฟหรือเปล่าเพื่อที่จะไม่วิ่งใส่กองไฟไม่ครับ
เราแค่รู้ว่าถ้าวิ่งใส่กองไฟแล้วมันจะร้อนมันจะไหม้ก็พอแล้วเราไม่ต้องกลัวเพราะถ้าเรากลัวมันคงเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเอาไฟมาหุงหาอาหารมาช่วยในการดำรงชีวิตความกลัวจึงไม่จำเป็นครับเราไม่จำเป็นต้องกลัวรถชนครับเราแค่รู้ว่าถ้าเราเดินกลางถนนตอนรถเยอะๆเราจะโดนรถชนและเราจะเจ็บแค่นั้นก็พอแล้วครับลึกซึ้งไหมครับทุกท่านได้เป็นอิสระจากความกลัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วยินดีด้วยครับแล้วเรามากันที่ข้อนี้ครับเมื่อเราเติบโตจากจิตวิญญาณมากขึ้นเราจะตระหนักรู้ว่าความพยายามที่จะปกป้องตัวเองด้วยการใช้ความกลัวหรือความโกรธนี่แหละครับคือตัวสร้างปัญหาเราโกรธเพราะเรากลัวเราโกรธคนนั้นเพราะเรากลัวว่าเขาจะทำให้เราไม่พอใจอีกเราโกรธสิ่งนี้เพราะเรากลัวว่าเราจะต้องเจอกับสถานการณ์นี้อีกเราโกรธตัวเองเพราะรู้สึกว่าตัวเราจะทำให้เราสูญเสียความเคารพตัวเองมากไปอีกเราโกรธเพราะเรากลัวแล้วการตอบสนองด้วยความกลัวหรือความโกรธเนี่ยแหละครับนั่นแหละครับตัวปัญหาจงปลดปล่อยตัวเองเสียตั้งแต่ตอนนี้เมื่อท่านไม่ปล่อยวางให้เร็วพลังงานชีวิตท่านจะถดถอยลงเรื่อยๆแต่เมื่อท่านปลดปล่อยประตูแห่งใจของท่านจะเปิดและพลังงานก็จะผ่านเข้ามาครับเรามากันที่ตัวที่สองครับ freedom from pain อิสรภาพจากความเจ็บปวดข้อนี้ผมชอบมากข้อที่แล้วคืออิสรภาพจากความกลัวส่วนข้อนี้เรามาพูดถึงความเจ็บปวดกัน life is suffering เคยได้ยินไหมครับบางทีชีวิตเราก็มีความทุกข์บางครั้งก็มีความเจ็บปวดบางครั้งก็มีใครมาทำอะไรให้เราหงุดหงิดเจ็บปวดโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวหรือแม้บางครั้งเราก็ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวเองเสียใจเราจะเป็นอิสระจากสิ่งนี้ได้อย่างไรกันเล่าจิตใจของมนุษย์ครับจะหาทางหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดและการหลีกเลี่ยงนั่นเองแหละครับที่ทำให้เราต้องเจอความเจ็บปวดความจริงแล้วมันเป็นแบบนี้ครับผมขอให้คุณผู้ฟังแยกแยะคำว่าความเจ็บปวดกับความทุกข์องค์ตถาคตเปรียบเทียบไว้ดีมากครับในชีวิตของเราบางครั้งจะมีธนูวิ่งเข้ามาปักตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวและเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเขาถึงยิงธนูใส่เราแต่ถ้าคนคนหนึ่งตัดสินใจที่จะไปหยิบลูกธนูมาอีกดอกหนึ่งแล้วก็ปักตัวเองคนคนนั้นก็คงจะโง่มากและหลายครั้งที่มนุษย์เราทำแบบนั้นธนูดอกแรกเปรียบเสมือนปัญหาหรือวิกฤตบางอย่างที่เข้ามาปักเราบางครั้งเราก็เตรียมตัวไม่ทันแต่ธนูดอกที่สองมีชื่อว่าความทุกข์หากเราเอาธนูดอกที่สองมาปักตัวเองรอบนั่นแหละเราจะทุกข์เลยเมื่อเราไปโทษปัญหาเหล่านั้นเมื่อเราพยายามที่จะบ่นพยายามกดดันตัวเองให้มันเครียดพยายามกล่าวโทษโชคชะตามันก็ไม่ต่างจากการที่เราเอาธนูดอกที่สองมาปักอกตัวเองเลยและแน่นอนว่าความเจ็บปวดมันเลยทำให้เราทุกข์แต่จริงๆแล้วความทุกข์นั้นเราเองต่างหากที่ไปรับมันเข้ามาลึกซึ้งไหมครับเรื่องนี้สุดท้ายแล้วความเจ็บปวดจะเป็นความทุกข์หรือไม่ขึ้นอยู่กับท่านครับและสิ่งหนึ่งที่ทำให้มนุษย์รู้สึกไม่สบายใจหรืออึดอัดมากที่สุดสิ่งนั้นมีชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงลองคิดถึงช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงดูครับเราอาจจะรู้สึกกลัวเราอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจแต่สุดท้ายแล้วชีวิตสรรพสิ่งจะไม่มีการวิวัฒนาการหากไร้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตมีเกิดและมีดับฤดูกาลมีเปลี่ยนผ่านโลกมีหมุนมีกลางวันก็ต้องมีกลางคืนการเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจแต่สุดท้ายเราต้องยอมรับครับเมื่อเราฝืนวิถีของโลกเราจะไม่มีทางชนะและเราจะเจอแต่พยันตรายในชีวิตเราไม่มีทางรู้ว่าผลลัพธ์หลังจากการเปลี่ยนแปลงนั้นคืออะไรสมมติคุณผู้ฟังครับหากมนุษย์เรากลัวความตายทำไมมนุษย์ถึงกลัวความตายเพราะเราไม่รู้ครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเราตายเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายใต้การเปลี่ยนแปลงนั้นแต่ทีนี้สมมติครับหากมนุษย์ทุกคนที่ตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์เปรียบเสมือนดักแด้ที่ปลีกตัวเองมาเป็นผีเสื้อหากเป็นแบบนั้นความตายจะยังน่ากลัวอยู่หรือไม่เราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ความตายมันสวยงามจังเลยถูกต้องไหมครับเพราะอะไรครับเพราะเรารู้ครับว่าภายใต้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งความจริงก็คือเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นและก็อย่าได้กลัวครับเพราะทุกอย่างเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นนั่นเองหากการล้มละลายหรือปัญหาครั้งนี้จะทำให้เราได้รับโอกาสใหม่อีก100 เท่าพันเท่าการล้มละลายครั้งนี้จะยังถือเป็นโชคร้ายอยู่หรือไม่ลองตอบดูครับสุดท้ายแล้วครับจงโอบรับความเปลี่ยนแปลงอัมโมฟาติทุกเหตุการณ์ทุกประสบการณ์ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนแล้วมีเหตุผลที่ดีต่อท่านเสมอทุกเรื่องราวมันไม่ได้เกิดขึ้นกับท่านมันเกิดขึ้นเพื่อท่านครับเรามาต่อกันที่เฟสสุดท้ายครับนี่คือหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมใช้ช่วงเงียบเยอะมากเลยแล้วผมอยากให้ทุกท่านคิดเฟสสุดท้าย go along the way ไปให้เหนือกว่าตัวตนและจิตวิญญาณของท่านด้วยสิ่งนี้ท่านจะมีอำนาจเหนือชีวิตและจิตวิญญาณครับ 1. destroy your limiting belief จงเอาชนะความเชื่อของท่านเรามาเริ่มแบบนี้ครับนี่จะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากให้ทุกท่านทำสมมติครับเวลานี้คุณผู้ฟังหากไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยในชีวิตไม่มีข้อจำกัดเรื่องเงินไม่มีข้อจำกัดเรื่องสุขภาพไม่มีข้อจำกัดเรื่องความสัมพันธ์หรือแม้แต่ประเทศที่ท่านอยู่นิยามความสำเร็จในชีวิตของท่านมันจะเป็นอย่างไรครับหากไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยครับลองตอบตัวเองดูนะครับเสียงในหัวที่มันผุดขึ้นมาคืออะไรแต่ผมจะมีอีกความจริงหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกท่านครับเราไม่ได้มีข้อจำกัดมาตั้งแต่แรกแล้วครับเรามีอิสรภาพในทุกอย่างที่เราอยากจะเป็นแต่ข้อจำกัดทั้งหมดที่มันมีอยู่มันเกิดจาก limiting belief ครับหรือข้อจำกัดความเชื่อของเราเราเชื่อว่าถ้าเกิดมาแบบนี้จะไปได้เท่านี้เราเชื่อว่าถ้าเกิดในประเทศนี้จะสำเร็จได้เท่านี้เราเคยเชื่อว่าถ้ามีการศึกษาเท่านี้ก็คงจะไปได้เท่านี้ความจริงก็คือเราทุกคนล้วนหลอกตัวเองอยู่ครับเราทุกคนล้วนกำลังเล่านิทานบางเรื่องให้ตัวเองฟังอยู่เสมอและนิทานเหล่านั้นก็เปรียบเสมือนความเชื่อบางอย่างที่เรามีกับตัวเองดังนั้นครับท่านกำลังเชื่อในอะไรข้อจำกัดทั้งหมดไม่ได้มีอยู่จริงครับมันจะมีอยู่ตราบเท่าที่ท่านเชื่อว่ามันมีแต่ถ้าท่านเชื่อว่าตัวเองไปได้ไกลกว่าที่ตัวเองเป็นไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไรเผลอๆอดีตอาจจะไม่ได้มีอยู่จริงในมุมมองของท่านด้วย belief นั้นจะไม่ใช่ limiting แล้วครับจะไม่ใช่ลิมิตความสำเร็จของท่านแล้วครับมันจะพาท่านไปสู่ความสำเร็จนี่คือข้อแรกครับย้ำอีกครั้งนะครับทุกข้อจำกัดในชีวิตเราเนี่ยแหละครับเป็นคนสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองข้อที่ 2 life is no suffering only now ผมจะถอนคำพูดหนึ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับ life is suffering หลังจากนี้ life ไม่ใช่ suffering แล้วครับชีวิตไม่ใช่ความทุกข์ชีวิตไม่ใช่ความเจ็บปวดเพราะมันไม่ได้มีอยู่จริงมันมีแค่ปัจจุบันและความทุกข์ความเจ็บปวดอยู่กับปัจจุบันไม่ได้เราจะทุกข์ก็ต่อเมื่อเรายอมรับให้ตัวเองทุกข์แต่ถ้าทุกท่านลองอยู่กับปัจจุบันครับลองทำอีกรอบนึงครับลองดูซิว่าความคิดที่มันจะผุดขึ้นมาต่อจากนี้มีอะไรบ้างและอยู่ดีๆเราก็รู้สึกโล่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมีแค่ปัจจุบันครับเมื่อท่านอยู่กับปัจจุบันเป็นทุกความเจ็บปวดทุกปัญหาทุกอุปสรรคจะหายไปเลยและนี่แหละครับคือการ go beyond yourself ท่านอยู่เหนือตัวเองท่านอยู่เหนือความคิดท่านอยู่เหนือความเชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุดท้ายนะครับข้อสุดท้าย the middle way ครับหนังสือเล่มนี้พูดไว้ดีมากหนทางสู่ทางสายกลางทางสายกลางเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกกล่าวไว้ในเกือบทุกวิถีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็กล่าวถึงพระเยซูท่านก็กล่าวถึงหรือวิถีแห่งเต๋าเต๋อจริงก็กล่าวถึงรวมไปถึงศาสนาและก็คำสอนอีกหลายแห่งก็กล่าวถึงสิ่งนี้แต่ผมจะเปรียบเปรยให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆนะครับความลับของวิธีแห่งทางสายกลางจากเต๋าเต๋อจริงคุณผู้ฟังนึกภาพของหยินและหยางครับหยินคือสีดำหยางคือสีขาว
แต่ตรงกลางมันจะยังมีเส้นบางเส้นอยู่ซึ่งมันอาจจะเป็นองค์ประกอบระหว่างสองสิ่งที่รวมกันตรงกลางนั้นมันไม่ใช่ทั้งหยินและหยางมันเป็นทางสายกลางลองคิดภาพนาฬิกาลูกตุ้มครับมีลูกตุ้มหย่อนลงมาอยู่ตรงกลางหากเราดึงให้ลูกตุ้มไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งสุดเมื่อเราปล่อยมาลูกตุ้มมันก็จะเหวี่ยงกลับไปอีกทางหนึ่งสุดเช่นกันชีวิตเราจะเป็นแบบนั้นครับเมื่อใดก็ตามที่เราเอนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไปใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมากเกินไปรวยแต่ฟุ่มเฟือยมากเกินไปพอถึงช่วงเวลาที่จนปุ๊บเราจะใช้ชีวิตได้ยากมากเพราะลูกตุ้มมันเหวี่ยงไปอีกทางหนึ่งซึ่งมันเป็นทางที่จนสุดๆเสพสุขแบบผิวเผินมากเกินไปอาจจะเป็นยาเสพติดแอลกอฮอล์หรือเซ็กส์เราก็กำลังลูกตุ้มไปทางใดทางหนึ่งสุดเช่นกันแต่พอสิ่งเหล่านั้นหายไปลูกตุ้มก็จะเหวี่ยงกลับลงมาแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะรู้สึกซึมเศร้ารู้สึกกลัวรู้สึกละอายจนเราจะต้องปล่อยให้เวลาค่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆลูกตุ้มถึงจะกลับมาที่เดิมและเราไม่ไปทำอะไรกับลูกตุ้มนั้นอีกนั่นคือทางสายกลางครับพยายามสมดุลชีวิตเข้าไว้ครับการใช้ชีวิตให้ดีคือสมดุลครับความสัมพันธ์หน้าที่การงานสุขภาพการเงินความสงบทางจิตวิญญาณมันต้องสมดุลครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากจะเห็นภาพกว่านี้ผมเคยทำคลิปหนึ่งตำราการพัฒนาตัวเองที่ผมเปรียบเสมือนว่าเราจะต้องเติมน้ำให้เต็มในแก้วแต่ละใบเป็นแบบนั้นเลยครับชีวิตจะพยายามสั่นคลอนให้น้ำในแก้วหกลงมาเสมอท่านจะต้องประคองแก้วไว้ให้ได้แล้วค่อยๆเติมน้ำกลับเข้าไปนี่คือทางสายกลางครับจงสมดุลชีวิตเข้าไว้ครับเมื่อใดที่ยิงเกินไปเติมความถ่อมตัวไปได้หรือเปล่าเมื่อใดที่คิดว่าตัวเองรู้ไปหมดแล้วลองไปเผชิญกับความไม่รู้ไปหาครูสักคนที่พอจะสอนอะไรเราได้บ้างหรือเปล่านี่แหละครับคือการสมดุลไปเรื่อยๆเพราะถ้าเราปล่อยให้ตัวเองคิดว่ารู้ทุกอย่างเลยเรากำลังลูกตุ้มไปทางใดทางหนึ่งครับและทุกสรรพสิ่งล้วนมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึงลูกตุ้มมันจะเหวี่ยงกลับมานี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ The Untethered Soul ที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับทาง The Library Learn ให้ลึกซึ้งกว่านี้พวกเราได้จัดเตรียมพรีเมียมคอนเทนต์ไว้ทุกท่านครับมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองและสิ่งหนึ่งที่พวกเราอยากจะนำเสนอคือ The Golden Path ครับนี่คือกฎทองคำแห่งความสำเร็จในพรีเมียมคอนเทนต์ถ้าทุกท่านเรียนรู้สิ่งนี้ชีวิตท่านจะไม่เหมือนเดิมเลยครับเพราะนี่คือพรีเมียมคอนเทนต์ที่ลึกซึ้งและพวกเราทำงานหนักกันมากเพื่อสิ่งนี้หากทุกท่านต้องการเข้าถึงครับเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างใน www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอยใน YouTube แล้วก็เลือก Premium Content ได้เลยครับเพราะสุดท้ายแล้วการจ่ายเงินเพื่อซื้อความรู้มันคือการจ่ายเงินซื้อบางสิ่งที่เป็นทรัพย์สมบัติที่มีมูลค่าและไม่มีใครขโมยไปจากท่านได้ท่านไม่ได้แค่จ่ายเงินซื้อคอนเทนต์ท่านซื้อชีวิตใหม่ที่ทรงพลังที่สุขสงบที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเดิมครับและคนที่จะรู้คนที่จะตัดสินใจไม่ใช่ผมแต่เป็นตัวท่านครับสุดท้ายนี้วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ยาวนานคลิปจิตวิญญาณยาวทุกคลิปเลยครับเท่าที่สังเกตในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยูวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านและขอให้จักรวาลคุ้มครองทุกท่านครับสวัสดีครับด้วยพลังนี้ครับท่านจะควบคุมโลกได้ทั้งใบเลยพลังนั้นมีชื่อว่าความนิ่งสงบในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ Stillness is the key หลายท่านน่าจะเคยคุ้นชื่อของผู้เขียนท่านนี้นะครับ Ryan Holiday ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับที่ประเทศไทยบ้านเรานำหนังสือเล่มนี้มาแปลเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ควรค่าแก่การอ่านสักครั้งในชีวิตครับก่อนอื่นเรามาไขประโยคที่ว่า stillness is the key กันก่อนคำว่า stillness คือความนิ่งสงบความนิ่งเฉยหรือความสามารถในการควบคุมตัวเองแม้จะต้องรายล้อมไปด้วยความโกลาหลก็ตามสิ่งนั้นเรียกกันว่า stillness แล้วเพราะอะไรความ stillness หรือความนิ่งสงบนี้จะสามารถควบคุมโลกได้ทั้งใบสิ่งที่ผมพูดออกไปนั้นจะเกินจริงหรือไม่คุณผู้ฟังทุกท่านครับเรามาไขความลับนี้
ไปด้วยกันก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทางสำนักพิมพ์วีเลอร์นะครับที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาพอแปลเสร็จแล้วส่งมาให้ทางผู้ร่วมงาน The Library เลยขอบพระคุณอย่างยิ่งครับเป็นเกียรติมากแล้วก็ขอบคุณคุณไรอัน ฮอลิเดย์และคุณจารุจันทร์คงมีสุขสำหรับการแปลหนังสือเล่มนี้นะครับแปลออกมาดีมากก่อนที่จะเริ่มเรื่องครับขออนุญาตอ่านด้านหลังปกหนังสือเพราะเขาแปลและเขียนออกมาดีมากและถ้าเราพลาดตรงนี้ไปเราจะไม่เข้าถึงแก่นโลกแห่งศตวรรษที่21รวดเร็ววุ่นวายและไร้ความสงบคุณผู้ฟังว่าประโยคนี้มีความจริงเท็จแค่ไหนครับความนิ่งสงบคือเบรกที่จะทำให้เราเดินช้าลงความนิ่งสงบคือแว่นส่องหาโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นความนิ่งสงบคือตัวกระตุ้นจินตนาการให้โลดแล่นความนิ่งสงบคือหนทางสู่สมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานและความนิ่งสงบอาจเป็นสิ่งที่ทำได้ยากที่สุดในเวลาเดียวกันปิดประโยคท้ายได้ดีมากครับสมมติคุณผู้ฟังตื่นเช้ามาแล้วก็โดนข่าวสารประคมโดนโซเชียลมีเดียโดนทีวีเข้ามาความนิ่งสงบจะค่อยๆถดถอยลงไปเรื่อยๆและบางทีครับการทำให้ตัวเราเองได้เชื่อมโยงกับความนิ่งสงบอาจจะเป็นสิ่งที่ยากและเราก็โหยหามากที่สุดก็ว่าได้ครับรูปแบบการเขียนหนังสือของคุณไรอัน ฮอลิเดย์นะครับหากท่านต้องการบรรลุความนิ่งสงบมันจะเป็นกุญแจชุดหนึ่งซึ่งจะมีกุญแจอยู่3 ดอกดอกแรกคือความคิดครับเราจะมาเริ่มที่กุญแจชุดนี้กันกุญแจแห่งความคิดนี่คือคีย์แรกด้วยกุญแจนี้ท่านจะสามารถควบคุมสิ่งที่กำหนดผลลัพธ์ในชีวิตของท่านได้ทั้งหมดเลยสิ่งนั้นคือความคิดครับความคิดกำหนดคำพูดความคิดกำหนดการกระทำความคิดกำหนดนิสัยความคิดกำหนดทัศนคติที่เรามีต่อโลกความคิดกำหนดทุกผลลัพธ์ที่จับต้องได้ด้วยสิ่งที่จับต้องไม่ได้นี่เองคำถามก็คือผมอยากให้คุณผู้ฟังทบทวนสิ่งที่ติดตัวท่านตลอดเวลาความคิดที่ท่านมีอยู่ตอนนี้หรือมุมมองที่ท่านมีต่อโลกต่อความสัมพันธ์ต่อผู้อื่นหรือแม้แต่ต่อตัวท่านเองใช่ความคิดที่ท่านปรารถนาแล้วหรือไม่ครับคุณผู้ฟังต้องการประสบความสำเร็จคุณผู้ฟังต้องการเป็นคนที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ความคิดที่ท่านมีอยู่ในตอนนี้สนับสนุนความปรารถนานั้นหรือไม่ครับผมตอบไม่ได้ครับมีแค่คนเดียวที่ตอบได้ตัวท่านเองและเราจะมาเริ่มบทแรกกันครับวิธีบรรลุกุญแจแห่งความคิดข้อแรกครับ the boundary of thought ขอบเขตของความคิดผมมีเรื่องราวหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชายที่ชื่อว่าอับราฮัมลิงคอล์นครับอับราฮัมลิงคอล์นครับเป็นประธานาธิบดีคนที่16ของสหรัฐอเมริกาและเป็นผู้นำที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้นำที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกอะไรเป็นสิ่งที่เป็นผลหรือเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้นำคนนี้ได้รับการเชิดชูและก็เต็มเปี่ยมไปด้วยบารมีผมจะอ่านส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ให้ทุกท่านฟังนะครับอย่างที่เรารู้กันครับผลงานหรือเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดในยุคของท่านอับราฮัมลินคอล์นก็คือสงครามกลางเมืองอเมริกาผมจะขอเล่าสั้นๆนะครับทางประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นครับเรียกได้ว่าเป็นสงครามที่ใหญ่ที่สุดของแผ่นดินอเมริกาคือการแบ่งแยกระหว่างอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ความแตกต่างของนโยบายทั้งสองฝั่งนี้ก็คือทาสครับแนวคิดของอเมริกาฝั่งเหนือต้องการที่จะเลิกทาสเพราะเห็นว่ามนุษย์ทุกคนควรมีสิทธิเท่าเทียมซึ่งกันและกันแต่ฝั่งอเมริกาใต้ครับก็คือตรงกันข้ามอยากจะดำรงไว้ซึ่งการมีอยู่ของทาสนะครับหากเรามองจากยุคปัจจุบันนี้เราจะรู้สึกว่ามันโดนกดขี่เยอะมากหากคุณเกิดมาในตระกูลของทาสคุณก็จะต้องเป็นทาสไปตลอดชีวิตคุณจะต้องมีนายคุณจะต้องคอยรับใช้ปรนนิบัติสถานะที่สูงที่สุดเท่าที่คุณจะเป็นได้ก็คือทาสคนสนิทนั่นคือทาสครับฝั่งเหนือต้องการเลิกทาสฝั่งใต้ต้องการที่จะดำรงไว้อับราฮัมลินคอล์นครับอยู่ฝั่งอเมริกาเหนือปรารถนาที่จะให้มนุษย์หรือแผ่นดินอเมริกาเลิกทาสไปให้หมดทุกคนควรมีสิทธิเท่าเทียมซึ่งกันและกันและความแตกต่างของแนวความคิดทั้งสองฝ่ายนี้เองก่อให้เกิดสงครามครับการมาซึ่งสงครามนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตเสียทั้งทรัพย์สินและก็เสียทั้งเวลาในช่วงต้นสงครามกลางเมืองอเมริกาครับฝ่ายเหนือจะมีแผนการที่แตกต่างกันเป็นร้อยๆมีแผนที่จะเอาชนะฝ่ายใต้กันนับไม่ถ้วนแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างนั้นก็คือ
ความหวาดระแวงความกลัวความอวดดีและความยโสโอหังมีเหตุการณ์พิเศษอย่างหนึ่งในตอนนั้นครับสถานการณ์เต็มไปด้วยปัญหาเมื่ออับราฮัมลิงคอล์นพูดคุยกับนายพลและนักการเมืองจำนวนหนึ่งในห้องของเขาณทำเนียบขาวคนส่วนใหญ่ในยุคนั้นครับเชื่อกันว่าการจะชนะสงครามได้ต้องอาศัยการสู้รบก็คือตาต่อตาฟันต่อฟันใครดีใครได้ก็มารู้กันไปเลยใครจำนวนเยอะกว่าก็ชนะไปนั่นคือแนวความคิดของคนยุคก่อนครับแต่ครับสิ่งที่อับราฮัมลิงคอล์นเชื่อคือกลยุทธ์เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีทหารเยอะกว่าเขาเราอาจไม่จำเป็นจะต้องไปปะทะซึ่งหน้าเพราะเราอาจจะไม่รู้เลยว่าเราจะชนะหรือแพ้แต่ด้วยกลยุทธ์การพลิกแพลงการมองเห็นจุดแข็งและจุดอ่อนของศัตรูจะทำให้เราเอาชนะได้ฟังดูเหมือนง่ายนะครับคุณผู้ฟังแต่จริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ครับสมมติคุณผู้ฟังลองหลับตานะครับท่านกำลังเป็นผู้นำประเทศแล้วประเทศกำลังเข้าสู่สงครามช่วงเวลานั้นเกิดการนองเลือดเกิดการเข็นฆ่าแล้วภายในก็เกิดการเล่นการเมืองแล้วคนรอบๆข้างก็มาตะโกนใส่ท่านว่าขอกำลังรบหน่อยจะเอาไปรบเนี่ยถ้าเรารบประชาชนชอบแน่ๆประชาชนสนับสนุนแน่ๆขอกำลังไปรบหน่อยขอจำนวนเยอะๆเลยขออาวุธขอยุทโธปกรณ์เก็บภาษีมาเยอะๆแล้วถ้าคุณผู้ฟังโดนไซโคหรือโดนพูดแบบนี้บ่อยๆเข้าท่านคิดว่าท่านจะต้านทานได้ไหมครับความเป็นจริงก็คือส่วนใหญ่แล้วเมื่อมนุษย์ต้องอยู่ในสถานการณ์เหล่านั้นความกดดันความอึดอัดมันจะทำให้เรารีบตัดสินใจด้วยความเร่งด่วนมากกว่าความสุขุมรอบคอบมันก็จะมีความเป็นไปได้สูงมากว่าที่คนส่วนใหญ่จะตัดสินใจส่งกำลังไปรบเลยยุทธวิธีกลยุทธ์ช่างมันไปก่อนเพราะมันดูเร่งด่วนไปหมดเลยแต่สิ่งที่อับราฮัมลิงคอล์นทำนะครับเขาไปปลีกวิเวกครับแล้วก็คิดแล้วคิดอีกว่าจะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไรเขาใช้เวลาคิดนานมากนะครับใช้เวลาปลีกวิเวกไปอยู่ตัวคนเดียวจนกระทั่งครับท่านอับราฮัมลิงคอล์นเป๊งไอเดียขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเมืองวิกส์เบิร์กคือกุญแจ Vicksburg is the key ซึ่งตอนนั้นทุกคนก็งงครับเราตั้งใจที่จะใช้กำลังรบไปตาต่อตาฟันต่อฟันแต่อับราฮัมลิงคอล์นเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเอาแค่เมืองนี้เมืองเดียวทุกอย่างจบ Vicksburg ลินคอล์นบอกกับผู้คนด้วยความมั่นใจแบบที่จะเกิดขึ้นเฉพาะกับผู้ที่ได้ศึกษาเรื่องดังกล่าวมาอย่างเอาเป็นเอาตายเท่านั้นลินคอล์นพูดว่าสงครามจะไม่มีวันจบสิ้นจนกว่าเราจะได้เมืองนี้มาอยู่ในกระเป๋าครับผลปรากฏว่าอับราฮัมลินคอล์นพูดถูกต้องครับแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะต้องใช้เวลาหลายปีและต้องอาศัยความใจเย็นความอดทนที่จะไม่ถูกปกคลุมไปด้วยความเร่งรีบแต่กลยุทธ์ที่เขาวางไว้ในห้องทำงานก็ทำให้ฝ่ายเหนือชนะสงครามและก็ยุติสงครามอเมริกาในท้ายที่สุดครับทีนี้ลองคิดดูนะครับถ้าท่านอับราฮัมลิงคอล์นไม่มีเวลาคิดแล้วก็ตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นทำไปตามความเร่งด่วนฝ่ายใต้อาจจะชนะก็ได้ครับเพราะในยุคนั้นนะครับกำลังพลสูสีกันมากแล้วการนองเลือกมันก็เกิดขึ้นไม่หยุดเลยนี่คือพลังของ stillness ครับนี่เป็นเรื่องเล่าในประวัติศาสตร์ที่ผมนำให้คุณผู้ฟังลองคิดถึงพลังอำนาจของความเงียบสงบด้วยพลังนี้ท่านจะควบคุมได้ทุกสิ่งทีนี้ครับสมมติคุณผู้ฟังกำลังถูกรายล้อมไปด้วยปัญหาบางครั้งสิ่งที่ยากที่สุดเท่าที่ท่านจะทำได้ก็คือพาตัวเองไปอยู่กับความเงียบสงบและถ้าท่านทำได้ท่านจะเห็นกุญแจหรือประตูแห่งโอกาสนั่นเองครับเรามาเริ่มที่ข้อที่2กันหนทางนี้จะทำให้ท่านคิดได้อย่างกระจ่าง present ครับอยู่กับปัจจุบันผมเชื่อว่าหลายครั้งเราจะมีปัญหาถาโถมหรือตอนนี้คุณผู้ฟังเองก็มีอดีตที่กังวลหรืออนาคตที่กลัวและมันก็ยังมาไม่ถึงลองอยู่กับปัจจุบันดูครับตอนนี้ครับมือของท่านวางอยู่ตรงไหนครับบรรยากาศรอบๆตัวของท่านทำให้ท่านรู้สึกอย่างไรเย็นหรือร้อนเสียงเล็กๆน้อยๆที่สอดแทรกเข้ามาในห้องหรือเสียงรอบๆตัวของท่านในตอนนี้
มันมีเสียงอะไรบ้างที่ท่านกำลังได้ยินอยู่และหลังจากที่คุณผู้ฟังได้อยู่กับปัจจุบันสักครู่นี้ตอนนี้อดีตและอนาคตยังทำให้ท่านวิตกกังวลอยู่หรือไม่ครับผมเชื่อว่าไม่แล้วด้วยสภาวะนี้เองเลยครับจะทำให้ความเป็น stillness หรือความนิ่งสงบได้ผุดขึ้นมาในตัวเรานั่นหมายความว่าความนิ่งสงบคือแก่นแท้ในตัวเราอยู่แล้วเพียงแค่เราต้องสร้างสภาวะแล้วสภาวะนั้นคือสิ่งที่ท่านทำไปเมื่อกี้ครับการอยู่กับปัจจุบันผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟังนะครับโปรดจงอย่าเชื่อในอนาคตไม่ว่ามันจะน่าพึงพอใจขนาดไหนปล่อยให้อดีตตายไปแล้วก็ขุดหลุมฝังมันไปเสียลงมือทำจะลงมือทำในปัจจุบันของท่านให้ดีหัวใจอยู่ข้างในและพระเจ้าก็อยู่ข้างบนและผมมีเรื่องราวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นงานศิลปะที่โด่งดังที่สุดและมันเป็นงานศิลปะที่จะมองว่าแปลกก็ยังได้เป็นงานศิลปะของคุณมารีนาอับราโมวิชครับ The Artist is Present สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจของศิลปะนี้มากที่สุดก็คือจิตรกรครับหรือศิลปินผู้นี้ไม่ได้วาดรูปอะไรครับแต่เธอผู้นี้ครับตัดสินใจที่จะเอาตัวเองไปนั่งอยู่กลางงานนิทรรศการแล้วก็จ้องมองทุกคนที่เดินผ่านไปอยู่อย่างนั้น750 ชั่วโมงครับทุกท่านฟังไม่ผิดครับซึ่งถ้านับเป็นวันก็คือ79 วันครับโดยมีคนแปลกหน้า 1,545 คนมาอยู่ตรงหน้าเธอไม่มีตัวช่วยเธอไม่มีการวอกแวกและไม่มีกระทั่งหนทางไปเข้าห้องน้ำแล้วทำไมเธอต้องทำเช่นนี้การแสดงที่ว่านี่ครับเรียบง่ายและตรงไปตรงมามารีนาอับราโมวิชซึ่งมีอายุ63 ปีและมีผมยาวเธอนั่งลงบนเก้าอี้ไม้แข็งๆครับแล้วก็จ้องใครก็ตามที่มาอยู่ตรงหน้าคนแล้วคนเล่าชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่ารวมๆแล้วเป็นเวลา3 เดือนมารีนาอธิบายถึงการแสดงของเธอว่าจุดประสงค์ในที่นี้คือการทำตัวเองให้ว่างเปล่าเพื่อที่จะอยู่กับปัจจุบันได้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากครับทำให้มนุษย์ได้รู้ว่าการอยู่กับปัจจุบันจริงๆมันไม่ได้ง่ายครับเดี๋ยวตัวคิดก็ผุดขึ้นมาเดี๋ยวความวิตกกังวลก็เปิดประตูพังประตูเข้ามาหาเราการอยู่กับปัจจุบันอาจกำลังเป็นสิ่งที่เรามองข้ามไปอยู่ด้วยการแสดงศิลปะนี่เองครับคนที่ไปดูคุณมารีนาอับราโมวิชจะรู้สึกว่าได้รับพลังบางอย่างโดยที่เธอไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเธอแค่นั่งเฉยๆแล้วก็จ้องมองและโฟกัสไปที่คนคนนั้น 100%ผมอาจจะไม่ให้คุณผู้ฟังทำอะไรสุดโต่งถึงขนาดนั้นนะครับนั่งเฉยๆ79 วันแต่ลองดูครับในแต่ละวันท่านคิดว่าท่านอยู่กับปัจจุบันเป็นอัตราส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนที่ท่านฟังคลิปนี้อยู่ท่านกำลังทำอย่างอื่นอยู่หรือเปล่าตอนที่ท่านกินข้าวท่านกินและทำอย่างอื่นไปด้วยหรือเปล่าตอนที่ท่านขับรถท่านขับรถจริงๆหรือเปล่าดังนั้นการอยู่กับปัจจุบันครับสั้นๆครับเวลากินจงกินเวลานอนจงนอนเวลาทำงานจงทำให้เต็มที่และเวลาเล่นก็จงเล่นให้สุดเวลาเรียนก็จงแค่เรียนไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยครับนี่คือของขวัญที่ผมมอบให้นะครับเพราะคำว่า present แปลได้ทั้งปัจจุบันและของขวัญการอยู่กับปัจจุบันคือการมอบของขวัญที่มีค่าที่สุดให้กับตัวท่านเองและ stillness หรือความนิ่งสงบก็จะผุดขึ้นมาทีนี้เรามาดูข้อที่3ข้อนี้สำคัญมากและเป็นข้อที่ผมชอบคุณผู้ฟังคิดว่าคุณเอาตัวรอดจากสิ่งนี้ได้ไหมครับ beware input ระวังสิ่งที่รับเข้ามาและผมจะอธิบายเพิ่มว่าระวังข่าวและโซเชียลมีเดียให้ดีเพราะนั่นคือ input ที่พยายามเข้าหาเราและดูเหมือนว่าเราจะเปิดรับอยู่ตลอดเวลาเลยนี่คือความจริงที่มันอาจจะดูตลกร้ายนะครับแต่ถ้าทุกท่านลองสังเกตดูดีๆเวลาไปที่ไหนก็ตามหรือแม้แต่การเปิดทีวีแล้วท่านเห็นทีวีวางอยู่แล้วเขาเปิดพอมันเป็นข่าวปุ๊บทำไมจะต้องเป็นข่าวร้ายตลอดเลยทำไมข่าวจะต้องประโคมข่าวที่
มันไม่ได้พัฒนาอะไรกับชีวิตเราสักเท่าไหร่ข่าวร้ายข่าวฆาตกรรมข่าวคนนั้นตายข่าววิกฤตที่ยังไม่เกิดขึ้นทำไมมันขายดีจังเลยแต่คำถามก็คือข่าวร้ายเหล่านั้นมันกำลังทำให้จิตวิญญาณมนุษย์ถดถอยอยู่หรือเปล่าสิ่งนี้เป็นคำแนะนำแรกครับเราไม่จำเป็นจะต้องดูข่าวครับเพราะถ้าเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันสำคัญจริงเดี๋ยวเราจะรู้ได้เองและส่วนใหญ่ข่าวที่เราดูมันเป็นข่าวที่เขาเรียกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงสักเท่าไหร่บางทีก็เป็นข่าวปลอมบางทีก็เป็นข่าวที่ต้องการเรียกเรตติ้งแล้วการที่จะแยกแยะสิ่งนั้นได้มันจะต้องใช้คำว่าวิจารณญาณมากๆครับส่วนที่สองคือโซเชียลมีเดียสิ่งที่ทำให้มนุษย์เกิดความรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆก็คือการเปรียบเทียบครับทุกท่านทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะมีมากขนาดไหนเราก็จะเจอคนที่เก่งกว่าเราสวยกว่าเราหล่อกว่าเราฉลาดกว่าเราหรูกว่าเราสุดท้ายมันทำให้เราไม่มีความสุขและความนิ่งสงบหรือความ stillness ก็จะไม่เกิดขึ้นผมอาจจะไม่ได้บอกว่าให้เลิกเล่นโซเชียลมีเดียไปเลยนะครับแต่ beware input ครับระวังสิ่งที่ท่านรับเข้ามาให้ดีหากท่านรับขยะเข้ามาสิ่งที่ท่านจะส่งออกไปให้แก่โลกทั้งใบก็คือขยะเช่นกันแต่ถ้าท่านรับสิ่งที่ดีรับความรู้รับข่าวสารที่ทำให้ท่านได้พัฒนาตัวเองจริงๆนะครับสิ่งที่ท่านส่งออกไปให้แก่โลกและผู้คนก็จะเป็นสิ่งที่ดีในตัวท่านและคนที่จะรู้ว่าสิ่งไหนดีสำหรับตัวท่านมากที่สุดไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ใครในโลกนี้ตัวท่านเอง Beware Input นะครับคำแนะนำแรกก็คือผมจะเน้นในตอนเช้าแล้วกันครับตื่นเช้าขึ้นมาได้โปรดครับอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์ครับหรือแม้แต่การเช็คยอดเงินเดี๋ยวเราจะแวบไปเปิดโซเชียลมีเดียได้ง่ายมากเลยหนังสือออกกำลังกายทำสมาธิอะไรก็ได้ครับแต่ระวังโทรศัพท์กับโทรทัศน์ให้ดีอันตรายกว่าที่คิดครับต่อไปครับเรามาดูข้อที่4กันไม่ว่าท่านจะทำอะไรหากท่านฝึกปรัชญานี้ทุกอย่างจะเดินหน้าอย่างลื่นไหลไม่เกิดความเร่งรีบ slow is smooth is fast ช้าลงหน่อยแล้วคิดให้ลึกซึ้งช้าแล้วลื่นไหลความลื่นไหลคือเร็วการทำอะไรช้าๆทุกอย่างย่อมไปได้ด้วยตัวมันเองโดยที่ท่านไม่ต้องเร่งอะไรเลยข้อนี้มีความเป็นปรัชญาครับหากคุณผู้ฟังจะทำอะไรแล้วอยากให้ความคิดเกิดความกระจ่างทำทุกอย่างให้ช้าลงครับพูดให้ช้าลงกินให้ช้าลงขับรถให้ช้าลงทำงานให้ช้าลงและทุกอย่างจะเร็วเพราะมันสมูทนั่นเองครับผมจะขออ่านส่วนหนึ่งที่คุณไรอันฮอลิเดย์เขียนไว้ให้นะครับซึ่งข้อนี้เป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่ผมได้เรียนตอนอยู่ในหลักสูตรรบพิเศษนะครับเวลาการใช้อาวุธไม่ต้องรีบทำพื้นฐานได้ดีทำช้าๆและเดี๋ยวทำบ่อยๆมันจะสมูทเองแล้วอะไรที่มันสมูทเดี๋ยวมันจะเร็วโดยอัตโนมัติเองมันมีสิ่งที่เรียกว่า muscle memory เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับผู้เขียนท่านนี้ครับได้เขียนเอาไว้ว่าความทุกข์ส่วนใหญ่ของมนุษย์ที่เราพบเจอกันเกิดจากการตอบสนองด้วยความหุนหันพลันแล่นหรือเป็นสัญชาตญาณดิบแทนที่จะเป็นการลงมือทำอย่างมีสติสิ่งที่เราทำผิดพลาดส่วนใหญ่ในชีวิตมาจากสาเหตุเดียวกันครับรีบครับอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วต้องได้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้เลยจนเพื่อที่จะมารู้ว่าสิ่งที่เราทำไปเมื่อกี้เราตัดสินใจพลาดเพราะอะไรครับเพราะเราเร่งครับดังนั้นสิ่งที่เราทำผิดพลาดส่วนใหญ่มาจากความเร่งรีบเราตอบสนองต่อเงาที่มันไม่มีตัวตนเช่นความกลัวเราคิดว่าความรู้สึกของเราเป็นเรื่องจริงแท้ทั้งที่ยังไม่ได้ตรวจสอบเราไม่ยอมหยุดเพื่อหยิบแว่นมาใส่แล้วมองดูความจริงนั่นเองดังนั้นครับคุณผู้ฟังยังจำประโยคนี้จาก The Little Prince ได้ไหมครับ It's only with the heart that one can see rightly what is essential is invisible to the eye สิ่งสำคัญไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาแต่ด้วยหัวใจครับปล่อยให้ความคิดเกิดความกระจ่าง slow is smooth is fast ครับต่อไปเรามาดูข้อที่5กัน find confidence avoid pride ข้อนี้เกี่ยวโยงกับความคิดจงสร้างความมั่นใจและหลีกเลี่ยงความทะนงตนหรือความหยิ่งพยองนั่นเองครับผู้เขียนครับได้แนะนำไว้แบบนี้ครับความมั่นใจกับความหยิ่งแยกกันครับผู้ที่หยิ่งทะนงหรือผู้ที่มีอีโก้คือผู้ที่ไม่มั่นใจ
เขาจะหาบางอย่างมาเป็นเกราะป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้ใครมาโจมตีนั่นแหละครับคืออีโก้และภายในของเขามันช่างแสนจะเปราะบางแต่คนที่มั่นใจเขาไม่จำเป็นจะต้องเอาอีโก้มาใช้เขาแค่เป็นในแบบที่มันเป็นเขาไม่ได้พยายามที่จะเป็นใครและไม่ว่าเขาจะเจออะไรเขาจะมี stillness เสมอครับความนิ่งสงบผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงใครสักคนนะครับผมเชื่อว่าในชีวิตเราน่าจะมีโอกาสเจอคนที่ไม่ว่าจะเจออะไรเขาก็จะดูนิ่งดูสงบดูไม่รีบตอบสนองจนเกินไปนั่นแหละครับความมั่นใจมันคือความมั่นใจมาจากเบื้องลึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ภายใต้การควบคุมเขามั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยๆผ่านไปทุกปัญหาที่เกิดขึ้นล้วนมีทางออกเสมอเร่งรีบไปอาจก่อให้เกิดปัญหาที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมถ้าเขาไม่มั่นใจเขาจะไม่มีทางคิดแบบนี้ได้เลยครับทุกท่านและทุกท่านล่ะครับกำลังถูกขับเคลื่อนด้วยความมั่นใจหรือความยิ่งทะนงต่อไปเรามาดูข้อที่6ครับข้อนี้ผมชอบมากวิธีนี้จะทำให้ความคิดของท่านกระจ่างเปรียบเสมือนน้ำที่ตกตะกอนจนมันใสวูเว่ยครับทำโดยไม่ทำวูเว่ยคือคำของปรัชญาเต่าเต๋อจริงที่ท่านเล่าจือได้ประพันธ์ไว้นะครับบางครั้งทางเลือกหนึ่งที่ดีที่สุดคือการไม่ทำอะไรเลยเพราะหลายครั้งที่เราลงมือทำแล้วไอ้การทำนั่นเองที่ก่อให้เกิดปัญหาคุณผู้ฟังเคยไหมครับเวลาเจอปัญหาแล้วรีบไปลงมือทำสุดท้ายปัญหาใหญ่กว่าเดิมเคยเจอไหมครับและผมมีเรื่องราวหนึ่งจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังเป็นเรื่องราวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนลูกศิษย์ครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับลูกศิษย์จำนวนหนึ่งได้เดินทางไกลไปหลายโยชน์หรือหลายกิโลเพื่อที่จะธุดงค์นะครับจนกระทั่งเมื่อถึงจุดหนึ่งเขาเรียกว่ากลุ่มของท่านก็ได้ตัดสินใจที่จะพักริมแม่น้ำหรือทะเลสาบแห่งหนึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับก็เลยเห็นทะเลสาบอยู่ไกลๆแล้วตัดสินใจว่าสิ่งที่ท่านเห็นสามารถสอนปรัชญาบางอย่างให้แก่ลูกศิษย์ได้เพราะในกลุ่มนั้นครับมีลูกศิษย์อยู่ท่านหนึ่งเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดแต่ก็เป็นคนที่หงุดหงิดง่ายเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้น้อยที่สุดเช่นกันองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยต้องการที่จะสอนปรัชญาบางอย่างแต่ด้วยศิลปะการสอนของท่านครับท่านจะไม่สอนใครตรงๆท่านจะให้ผู้นั้นคิดได้ด้วยตัวเองพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเรียกลูกศิษย์คนนั้นมาแล้วก็บอกว่าเราเดินทางมาไกลรู้สึกกระหายน้ำเหลือเกินเราขอให้ท่านไปตักน้ำจากทะเลสาบมาให้พวกเราดื่มหน่อยสิลูกศิษย์คนนั้นก็รับคำครับแล้วก็บอกได้ครับลูกศิษย์คนนี้ก็เดินไปที่ทะเลสาบครับจนกระทั่งได้เจอว่ามีฝูงวัวฝูงหนึ่งเพิ่งเดินผ่านทะเลสาบนั้นไปเลยทำให้ดินครับดินโคลนที่อยู่ตรงพื้นน้ำกระจุยกระจายน้ำมันก็ขุ่นลูกศิษย์เห็นดังนั้นก็รู้สึกว่าน้ำขุ่นขนาดนี้มันสกปรกคงเอาไปให้องค์พระพุทธเจ้าดื่มไม่ได้ลูกศิษย์คนนี้ก็เลยเดินกลับไปหาองค์พระพุทธเจ้าครับแล้วก็บอกว่าน้ำมันยังขุ่นอยู่ครับท่านยังไม่สามารถดื่มได้มันดูสกปรกมากเลยพระพุทธเจ้าครับมองหน้าลูกศิษย์ท่านนั้นแล้วก็ยิ้มไม่ได้ตอบอะไรสักพักหนึ่งก็เอ่ยออกมาว่าไหนไปตักน้ำมาให้เราดื่มหน่อยสิลูกศิษย์ก็เดินไปอีกรอบครับพอลูกศิษย์เดินไปก็เห็นว่าทะเลสาบมันยังขุ่นอยู่ก็เลยเดินกลับไปหาพระพุทธเจ้าอีกรอบแล้วก็บอกว่าน้ำมันยังขุ่นอยู่ครับยังไม่สามารถให้ดื่มได้พระพุทธเจ้าทำเหมือนเดิมครับรอสักพักหนึ่งแล้วก็บอกลูกศิษย์ว่าไปตักน้ำมาให้เราดื่มหน่อยสิที่ทะเลสาบนั่นแหละลูกศิษย์ก็งงครับน้ำก็ขุ่นจะให้ดื่มก็กลัวเป็นอันตรายแต่องค์พระพุทธเจ้าก็บอกให้ไปตั้ง3 รอบก็ไม่เข้าใจทีนี้ลูกศิษย์เริ่มหงุดหงิดครับเริ่มโกรธเริ่มงงว่าทำไปเพื่ออะไรลูกศิษย์เดินไปที่ทะเลสาบครั้งที่3ครับแต่ครั้งนี้ครับมีบางอย่างเปลี่ยนไปทะเลสาบจากตอนแรกที่มันขุ่นเต็มไปด้วยโคลนดูสกปรกตอนนี้ครับทั้งโคลนทั้งดินที่เคยขุ่นได้ตกตะกอนเป็นที่เรียบร้อยน้ำในทะเลสาบนั้นมันใสมันดูสะอาดและมันดูดื่มกินได้ลูกศิษย์เห็นดวงตาแห่งธรรมเลยครับเห็นสัจธรรมที่องค์พระพุทธเจ้าต้องการสอนให้ตัวเองรู้ลูกศิษย์คนนั้นได้ข้อคิดว่าบางครั้งการรู้จักอดทนและรอคอยอาจเป็นการกระทำที่ดีที่สุดณช่วงเวลานั้นก็ได้
มันคือการไม่ทำอะไรเลยรอนี่คือเรื่องราวที่ผมชอบมากครับคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับถ้าลูกศิษย์เอาแต่จะทำอะไรสักอย่างเดินไปลุยน้ำพยายามปัดดินปัดโคลนให้มันหายขุ่นสุดท้ายเป็นไงครับขุ่นยิ่งกว่าเดิมเพียงแค่รออดทนและทุกอย่างจะค่อยๆกระจ่างแจ้งเองทุกท่านได้อะไรจากเรื่องนี้คอมเมนต์ได้นะครับเอาละครับจบเฟสที่1หรือจบกุญแจดอกที่1ไปอย่างสวยงามเรามาที่กุญแจดอกที่2กัน Spirit จิตวิญญาณครับตัวแรกคือความคิดตัวที่2คือจิตวิญญาณความคิดกับจิตวิญญาณต่างกันอย่างไรความคิดคือสิ่งที่กำหนดผลลัพธ์จิตวิญญาณคือสิ่งที่ดึงดูดทุกอย่างเข้ามาในชีวิตความคิดส่งพลังงานหรือส่งสัญญาณไปที่จิตวิญญาณเราอาจไม่สามารถเข้าไปแปลเปลี่ยนจิตวิญญาณได้โดยตรงแต่จิตวิญญาณสามารถแปลเปลี่ยนได้ด้วยความคิดและอีกตัวหนึ่งและเดี๋ยวผมจะเฉลยตอนท้ายว่าตัวนั้นคืออะไรแต่สุดท้ายแล้วครับจิตวิญญาณถ้าจิตวิญญาณของท่านดีท่านก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีแต่ถ้าจิตวิญญาณของท่านรับแต่พลังงานลบๆรับแต่สัญญาณลบๆมาท่านก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ได้ปรารถนาเข้ามาในชีวิตยังจำหนังสือ Power vs Force ได้ไหมครับจิตวิญญาณของเราถ้าแบ่งเป็นโซนพลังจะแบ่งออกมาได้เป็น2ส่วนโซนที่1คือโซน Power เป็นพลังงานชั้นสูงจิตวิญญาณที่อยู่ในโซนนี้จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาจิตวิญญาณโซนนี้ครับจะทำให้เรารู้สึกรักมีเหตุผลตื่นรู้สงบเป็นกลางและกล้าหาญประมาณนี้ครับแต่จิตวิญญาณที่อยู่ในโซน Force ครับจะเป็นโซนด้านลบเราจะรู้สึกโกรธรู้สึกยิงรู้สึกละอายรู้สึกกลัวรู้สึกผิดประมาณนี้ครับจะเป็นรู้สึกด้านลบหมดเลยในแต่ละวันชีวิตเราจะรู้สึกอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับว่าจิตวิญญาณของเราไปตกอยู่โซนไหนนั่นเองมหัศจรรย์มากครับดังนั้นย้ำอีกครั้งครับนี่คือสิ่งที่อยู่เบื้องลึกที่สุดของท่านจิตวิญญาณอาจไม่ได้ก่อให้เกิดผลลัพธ์แต่มันจะดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาในชีวิตนั่นเองยิ่งจิตวิญญาณได้รับพลังงานที่ดีท่านจะได้เข้าไปอยู่ในโซนของ power จำประโยคนี้ไว้ให้ดีครับยิ่งจิตวิญญาณของท่านได้รับพลังงานที่ดีท่านจะอยู่ในโซนของ power เรามาเริ่มที่ข้อแรกครับเรามาส่งพลังที่ดีให้จิตวิญญาณกันตัวที่1 choose virtue จงทำในสิ่งที่เป็นคุณธรรมเสมอคุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคที่ว่าความลับไม่มีในโลกไหมครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่ถูกเราก็รู้อยู่แก่ใจถูกต้องไหมครับหากเราทำสิ่งใดก็ตามที่ไม่ใช่คุณธรรมสุดท้ายเราก็รู้และเราก็จะรู้สึกผิดความรู้สึกผิดคือ force หรือพลังงานด้านลบแล้วพลังงานด้านลบก็จะส่งสัญญาณไปที่จิตวิญญาณจิตวิญญาณของท่านพลังงานก็จะถดถอยลงและท่านก็จะดึงดูดสิ่งที่แย่ๆเข้ามาดังนั้นครับในแต่ละวันคุณผู้ฟังคิดว่าทุกท่านทำในสิ่งที่ตรงกับคุณธรรมของตัวเองตลอดเวลาอยู่หรือไม่ถ้าใช่ยินดีด้วยครับท่านกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าไม่เราอาจจะทำบางสิ่งที่มันผิดศีลธรรมผิดคุณธรรมของตัวเองก็แค่รู้ตัวแล้วก็เปลี่ยนแค่นั้นเองครับผมจะนำส่วนหนึ่งจาก The Seven Deadly Sins นะครับนี่คือวิธีที่ทรงพลังและเรียบง่ายที่สุดที่จะทำให้เรารู้ว่าเราจะสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในชีวิตอย่างไร The Seven Deadly Sins ครับคือบาป7ประการของชาวคริสต์ที่อธิบายถึงสภาวะด้านมืดของมนุษย์ทั้ง7ตัวทำยังไงก็ได้ครับให้แต่ละวันอย่าได้ตอบสนองด้วยสภาวะอารมณ์มืดทั้ง7นี้ตัวที่1คือความหยิ่งอย่าได้เอาตัวเองตอบสนองต่อความหยิ่งอย่าพ่ายต่อความหยิ่งนั่นเองตัวที่2คือความโกรธในยามที่โกรธจงดับไฟในบ้านของท่านก่อนอย่าไปไล่จับโจรเพราะเดี๋ยวบ้านมันจะไหม้เวลาโกรธครับค่อยๆสงบลงอย่าตอบสนองต่อชีวิตอย่าตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยความโกรธตัวที่3คือความอิจฉาริษยาอย่าตอบสนองตัวเองด้วยความอิจฉาริษยาและอยากทำให้ผู้อื่นล้มเหลวความอิจฉามีอยู่ในตัวเราครับมีได้ครับแต่เราจะรับมือกับมันอย่างไรนั่นแหละครับตัวแปรสำคัญตัวที่4คือความตัณหามันจะเกี่ยวกับเรื่องเพศอย่าหมกมุ่นในกามารมณ์อย่าหลงไหลหรือมัวเมาไปกับเรื่องเพศเพราะมันจะทำให้เราเสียคนตัวที่5ครับความขี้เกียจจงขยันอย่าขี้เกียจนั่นเองตัวที่6คือความตะกละจงควบคุมปริมาณอาหารที่รับประทานในแต่ละวันให้ดีเพราะอาหาร you are what you eat ครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เรากินและตัวที่7ครับคือ
ความโลภครับอย่าตอบสนองด้วยความโลภนั่นเองเมื่อได้สิ่งใดมาจงขอบคุณและจงพึงพอใจและเดี๋ยวจักรวาลจะส่งมอบสิ่งนั้นให้มากขึ้นแต่ถ้าเราพยายามไขว่คว้าด้วยความโลภมากขึ้นอย่างแรกเลยคือเราจะไม่มีความสุขและอย่างที่สองเราได้ตอบสนองด้วยบาปแห่งความโลภไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจิตวิญญาณก็จะถดถอยลงนั่นเองนี่คือข้อแรกครับจงทำในสิ่งที่เป็นคุณธรรมอย่าตอบสนองด้วยสภาวะมืดทั้ง7นี้ตัวที่2ครับ beware your desire ระวังความปรารถนาให้ดีครับการมีความปรารถนามันดีแล้วไม่ใช่หรืออย่างไรถ้าเราไม่มีความปรารถนาเราก็คงไม่มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองความจริงแล้วเป็นแบบนี้ครับอันนี้จะลึกซึ้งนิดนึงนะครับผมอยากให้ทุกท่านหายใจเข้าลึกๆแล้วฟังให้ดีเพราะตรงนี้สำคัญมากครับเราไม่จำเป็นต้องมีความปรารถนาครับทุกท่านคุณผู้ฟังคิดว่าดอกไม้ที่บานอยู่ริมทางมันพยายามที่จะบานออกมาไหมครับหรือว่ามันก็แค่บานนกมันพยายามที่จะบินหรือว่ามันแค่บินความปรารถนาคือสิ่งที่ทำให้เราไปยึดติดกับเป้าหมายที่เราเอาตั้งเอาไว้ครับความปรารถนาในที่นี้ก็คือการยึดติดว่าเราจะต้องได้สิ่งนั้นว่าเราจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นั่นคือความปรารถนาแต่การมีเป้าหมายคือการรู้ว่าชีวิตนี้ต้องการอะไรแต่สุดท้ายแล้วถ้าเราไม่ได้มาก็ไม่เป็นอะไรนั่นแหละครับคือการมีเป้าหมายแต่ความปรารถนานี่เองทำให้เราเกิดความโลภเกิดความต้องการที่ไม่รู้จักพอและแน่นอนครับความปรารถนาคือชื่อเดียวกับความโลภครับ desire จากข้อเมื่อกี้นะครับ the seven deadly sin ตรงนี้ลึกซึ้งมากนะครับเป็นส่วนที่ผมใช้เวลาทำความเข้าใจนานมากคำว่าความสำเร็จของมนุษย์ท่านไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จเพราะความสำเร็จเป็นของท่านมาตั้งแต่แรกแล้วครับเพียงแค่ว่าเราอาจกำลังปิดกั้นตัวเองไม่ให้ได้รับสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่าการปิดกั้นในที่นั้นอาจมาในรูปแบบของการยึดติดว่าจะต้องได้แบบนั้นแบบนี้นั่นเองเอาเท่านี้ก่อนครับผมเชื่อว่าตรงนี้คุณผู้ฟังตีความได้ไปหลากหลายแนวทางมากนี่แหละครับคือปรัชญาไม่มีอะไรผิดหรือถูกเพราะคนที่รู้คำตอบดีที่สุดคือท่านเองเรามาที่ข้อที่3ครับ accept the higher spirit ยอมรับในสิ่งที่สูงส่งกว่าท่านแล้วจิตวิญญาณของท่านจะถูกยกระดับคุณผู้ฟังเชื่อในอะไรครับพระเจ้าจักรวาลศาสดาการศึกษาธรรมชาติชี่จักระอะไรก็ตามแต่เราทุกคนล้วนมีบางสิ่งที่รู้สึกว่าเราเชื่อสิ่งนั้นยิ่งใหญ่กว่าเราถึงแม้เราจะมองไม่เห็นได้ด้วยตาแต่เราสัมผัสได้ด้วยจิตวิญญาณของเราเมื่อมนุษย์มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวครับเขาจะรู้สึกปลอดภัยเราถึงมักจะได้ยินคำว่าสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจคำแนะนำในการยกระดับจิตวิญญาณก็คือลองหาอะไรสักอย่างที่ท่านรู้สึกว่าท่านเชื่อท่านศรัทธาและมันยิ่งใหญ่กว่าตัวท่านจักรวาลมีจริงธรรมชาติมีจริงจักระมีจริงพระเจ้าถ้าท่านเชื่อว่ามีพระเจ้าก็จะมีแต่ท่านเชื่อว่าไม่มีก็จะไม่มีอยู่ที่ว่าเราเชื่ออะไรนั่นเองครับลองหาอะไรสักอย่างที่ท่านเชื่อและเป็นสิ่งที่สูงส่งกว่าท่านแล้วพลังจะเข้าไปอยู่ในตัวท่านครับมันดูเป็นนามธรรมใช่ไหมครับแต่ถ้าอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้ตัดเรื่องความเป็นนามธรรมออกไปความเชื่อกำหนดความคิดกำหนดคำพูดกำหนดการกระทำเราเชื่อในสิ่งใดเราก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เราเชื่อและทุกท่านลองคิดดูนะครับถ้าเราเชื่อว่ามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคอยสนับสนุนเราเวลาเราเจอปัญหาเราจะมีกำลังใจเวลาเราเครียดเราจะรู้สึกว่ามันคือบททดสอบจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรามันทำให้เรามีพลังทีนี้ครับไม่ว่าสิ่งที่เราเชื่อมันจะมีจริงหรือไม่มีจริงมันก็ไม่สำคัญแล้วครับเพราะมันทำให้เรามีพลังเท่านั้นก็พอแล้วครับต่อไปครับเรามาดูข้อที่4 confront your anger เอาชนะความโกรธในตัวท่านให้ได้ครับผมชอบเรื่องราวหนึ่งจากหนังสือของ Anger นะครับความโกรธคือสภาวะที่ทำให้จิตวิญญาณถดถอยได้ง่ายมากผมขอให้คุณผู้ฟังนึกถึงช่วงเวลาล่าสุดช่วงเวลาใดที่ท่านตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยความโกรธ
ท่านอาจจะดุด่าคนใกล้ตัวของท่านด้วยอารมณ์โกรธท่านอาจจะตัดสินคนที่ทำให้ท่านหงุดหงิดด้วยความโกรธแล้วหลังจากที่คุณผู้ฟังตอบสนองด้วยความโกรธไปแล้วสถานการณ์ต่อจากนั้นมันเป็นอย่างไรครับมันทำให้ท่านรู้สึกผิดหรือเปล่ามันทำให้ท่านรู้สึกแย่กับตัวเองหรือเปล่ามันทำให้ผู้อื่นรู้สึกแย่แล้วก็ไม่เคารพท่านด้วยหรือเปล่าต้นเหตุมาจากการตอบสนองด้วย anger ครับหรือความโกรธความโกรธไม่จำเป็นต้องใช้ครับมีได้แต่ไม่ต้องใช้ผมจะนำเรื่องราวหนึ่งที่หนังสือ anger นะครับเป็นพระของเวียดนามท่านได้เล่าไว้ผมจำชื่อไม่ได้สมมุติว่าคุณผู้ฟังเดินไปที่บ้านตัวเองแล้วเห็นใครคนหนึ่งกำลังจุดไฟเผาบ้านท่านอยู่แล้วไฟมันก็เริ่มก่อเป็นกองขึ้นเรื่อยๆถ้าปล่อยไว้ลามแน่ๆสิ่งที่คุณผู้ฟังจะทำคืออะไรครับระหว่างหนึ่งดับไฟบ้านตัวเองกับสองไปวิ่งไล่จับโจรที่มาจุดไฟเผาบ้านท่านแน่นอนว่า 100% ครับดับไฟก่อนเราคงไม่ไปวิ่งไล่จับโจรเพราะวิ่งไล่ไปบ้านก็ไหม้สูญเสียหนักกว่าเดิมอีกนั่นแหละครับคือสิ่งที่ท่านจะต้องทำแบบเดียวเมื่อเจอกับความโกรธดับไฟในบ้านแห่งจิตวิญญาณของท่านก่อนส่วนใครจะมาทำให้ท่านโกรธใครจะมาจุดไฟในบ้านท่านปล่อยเขาไปดับไฟในบ้านก่อนแล้วค่อยว่ากันครับปรัชญานี้ลึกซึ้งมากนะครับหวังว่าจะเก็บไปฝันด้วยนะครับปรัชญานี้เอาล่ะครับข้อสุดท้ายของจิตวิญญาณ all is one ทุกสรรพสิ่งคือหนึ่งเดียวทุกความแตกต่างก็คือหนึ่งเดียวกันหากท่านยอมรับความแตกต่างของโลกใบนี้ได้จิตวิญญาณของท่านจะสลับมาอยู่โซน power อย่างรวดเร็วครับการยอมรับความแตกต่างคำว่ายอมรับความแตกต่างมันคือภาพสะท้อนของการถ่อมตัวการไม่ยึดติดการเข้าใจและการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างแท้จริงจงเรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่างตราบใดที่เรายังแบ่งแยกความเชื่อทางศาสนาความแตกต่างทางเชื้อชาติความคิดหรือแม้แต่ประสบการณ์ชีวิตหากท่านยังแบ่งแยกความเป็นมนุษย์ด้วยสิ่งเหล่านี้ท่านจะไม่มีทางได้รับกุญแจในการบรรลุจิตวิญญาณเลยไม่มีทางยอมรับความแตกต่างครับ all is one ทุกสรรพสิ่งคือหนึ่งเดียวกันเมื่อท่านยอมรับสิ่งนี้ได้ท่านจะได้ค้นพบกุญแจเพื่อไขประตูแห่งจิตวิญญาณได้ทันทีเลยครับตอนนี้เลยทีนี้ครับคุณผู้ฟังมีครั้งไหนบ้างที่เรารู้สึกต่อต้านความคิดของใครสักคนที่แตกต่างจากเราคนนั้นคิดต่างจากเราคนนั้นนับถือสิ่งที่แตกต่างจากเราท่านตอบสนองหรือมีออโต้ทอทความคิดที่มันผุดขึ้นมาเป็นอย่างไรครับลองทบทวนดูครับและลองเปลี่ยนเป็นการยอมรับความแตกต่างซึ่งกันและกันได้หรือเปล่าลองไปคุยกับเขาทำไมคุณถึงคิดแบบนี้หรอทำไมคุณถึงศรัทธาในสิ่งนี้ทำไมคุณถึงเลือกทำแบบนี้ไหนเล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้จริงๆนั่นแหละครับเมื่อท่านเริ่มต้นได้ท่านได้ค้นพบกุญแจแห่งจิตวิญญาณเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเฟสสุดท้ายครับกุญแจดอกที่3อย่างที่ผมบอกไว้ครับจิตวิญญาณของเราจะยกระดับขึ้นได้ขึ้นอยู่กับ1ความคิดและ2คือร่างกายครับฟิสิกอลตราบใดก็ตามที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่ซึ่งแน่นอนครับคนที่ฟังผมและคนที่เรียนรู้กับผมยังเป็นมนุษย์อยู่เราจะต้องใช้ร่างกายครับย้ำนะครับตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์นี่คือของขวัญอันประเสริฐที่ทำให้มนุษย์สัมผัสได้ถึงความสวยงามของชีวิตและสรรพสิ่งคนที่มีร่างกายที่ดีจะขอพรนับพันๆข้อแต่คนที่มีร่างกายที่ย่ำแย่เขาจะขอพรแค่ข้อเดียวครับนี่คือร่างกายผมอยากให้คุณผู้ฟังทบทวนดูนะครับตอนนี้ร่างกายที่ท่านมีสุขภาพฟิตเนสและก็ความสมดุลของร่างกายใช่สิ่งที่ท่านปรารถนาหรือไม่ใช่ร่างกายในอุดมคติหรือไม่ถ้าใช่ยินดีด้วยครับสุขภาพของท่านดีท่านมีรูปร่างที่พึงพอใจกับตัวเองแต่ถ้าไม่ก็แค่เปลี่ยนครับค่อยๆยกระดับขึ้นและเรามาเริ่มกันข้อแรกครับ always walk ครับเดินบ่อยๆคำแนะนำสั้นๆจากคุณไรอันฮอลิเดย์นะครับคิดอะไรไม่ออกจงเคลื่อนไหวคิดอะไรไม่ออกจงเดินแล้วความคิดที่มันผุดขึ้นจากการเดินจะเป็นความคิดที่กระจ่างแจ้ง
เพราะส่วนใหญ่ในทุกวันนี้ครับเรานั่งนานจนมีคำว่า Office Syndrome พูดกันติดปากซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทรมานเหมือนกันนะครับการเดินบ่อยๆนี่แหละครับจะทำให้ร่างกายเกิดการไหลเวียนเปลี่ยนผ่านของพลังงานได้อย่างสมบูรณ์ Smooth is fast เดินบ่อยๆครับผมจะถามคุณผู้ฟังว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้างล่ะเราถึงจะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมให้ตัวเองเดินบ่อยๆได้ขึ้นบันไดได้หรือเปล่าเวลาจะไปซื้ออาหารเดินไปแทนขับรถได้หรือเปล่าเดินแทนปั่นจักรยานได้หรือเปล่าลองสร้างสภาพแวดล้อมดูครับและคำแนะนำจากผมนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือหาโต๊ะยืนทำงานมาด้วยก็ดีครับเพราะพอท่านยืนท่านก็จะเดินง่ายแต่พอเรานั่งเราจะต้องลุกมา1จังหวะก่อนแล้วถึงจะเดินได้ลองหาโต๊ะยืนทำงานครับยุคนี้จำเป็นมากถ้าท่านทำงานออฟฟิศนะครับเรามาดูข้อที่2 build your great routine จงสร้างกิจวัตรเพราะนี่คือสิ่งที่จะทำให้ท่านมีอิสรภาพอย่างแท้จริงข้อนี้น่าถกกันมากครับการมีกิจวัตรมันคือการพัฒนาการตัวเองไม่ใช่หรือมันจะทำให้เรามีอิสรภาพได้อย่างไรจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ครับมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ใช้อิสรภาพได้โง่เขลาที่สุดครับคือเขาบอกไว้แบบนี้นะครับลองคิดดูนะครับสมมติเด็กคนหนึ่งโตขึ้นมาถูกตามใจมีอิสรภาพไปกับทุกเรื่องเลยจะทำอะไรก็ทำไม่ได้มีใครมาคอยบอกว่าต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อิสรภาพนั้นจะทำให้มนุษย์เสียคนครับแต่ทีนี้ลองเปลี่ยนสมมติคุณผู้ฟังเริ่มต้นสร้างวินัยให้กับตัวเองตื่นเช้ามาออกกำลังกายอ่านหนังสือทำสมาธิตั้งใจทำงานที่สำคัญก่อนนั่นแหละครับคืออิสรภาพมันจะทำให้ท่านมีวินัยและวินัยนั่นเองจะทำให้เราไม่หลงไปกับความสุขระยะสั้นหรือความสุขแบบผิวเผินครับสมมุติผมตื่นมาไถโซเชียลกินอาหารไม่ดีหนังสือไม่อ่านไม่พัฒนาตัวเองโอ้มีอิสรภาพมากเลยแต่ระยะยาวเป็นอย่างไรครับเละครับชีวิตถดถอยจิตวิญญาณถดถอยดังนั้นคำว่า great routine หรือการสร้างกิจวัตรที่ดีให้กับตัวท่านนั่นแหละครับคืออิสรภาพคำถามก็คือสร้างอย่างไรเรามาเริ่มกันตั้งแต่ตอนเช้ากันดีกว่าครับกิจวัตรแรกที่คุณผู้ฟังทำตอนเช้าคืออะไรครับระหว่าง 1. ถ่ายโทรศัพท์กับ 2. ออกกำลังกายอ่านหนังสือนั่งสมาธินี่คือ Triple 20 Formula ครับหากอยากทำให้วันของท่านมีกิจวัตรที่ดีสร้างโมเมนตัมตั้งแต่ยามเช้าครับแล้วเดี๋ยวทั้งวันพลังงานของท่านจะดีเองโดยเวลามันน้อยครับเลยแนะนำเท่านี้ก่อนเรามาที่ข้อต่อไปกัน get rid of your stuff กำจัดข้าวของที่ไม่จำเป็นทิ้งไปเสียข้อนี้เกี่ยวกับโลกกายภาพครับเวลาโต๊ะทำงานรกความคิดก็รกการกระทำก็รกยุ่งเหยิงตามถูกต้องไหมครับสมมติคุณผู้ฟังอยู่บ้านนะครับหรือในรถสภาพแวดล้อมของท่านในตอนนี้สะอาดและเป็นระเบียบแล้วหรือยังครับถ้ายังก็แค่จัดและของหลายอย่างเลยเราไม่ได้ใช้ทิ้งครับความว่างเปล่าก่อให้เกิดสรรพสิ่งการทิ้งของที่ไม่จำเป็นจะทำให้ท่านมีพื้นที่ในการรับสิ่งที่จำเป็นและสดใหม่มากกว่าเข้ามาในชีวิต get rid of your stuff ครับจัดบ้านจัดโต๊ะจัดเสื้อผ้าจัดที่ทำงานจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมให้เป็นระเบียบและชีวิตท่านจะเป็นระเบียบเองข้อที่4 find your tranquility จงแสวงหาความสันโดษครับใน1วันนะครับลองหาเวลาอยู่คนเดียวไม่ต้องคุยกับใครทุกท่านได้ยินเสียงนี้ไหมครับเป็นเสียงที่เพราะมากเลยเสียงความสงบครับและทุกวันนี้มันอาจกำลังกลายเป็นสิ่งที่แพงที่สุดเท่าที่ท่านจะหาได้ลองให้เวลาตัวเองอยู่กับเสียงนี้บ่อยๆครับและเมื่อทุกอย่างตกตะกอนน้ำก็จะใสท่านจะมองเห็นทุกสิ่งในขณะที่ความยุ่งเหยิงมิอาจให้ท่านได้เลยแสวงหาความสันโดษครับสุดท้ายนะครับเรามากันที่ข้อที่5ครับ sleep นอนให้พอครับคำแนะนำเรื่องการนอนก็คือ
คุณผู้ฟังคิดว่าจะจัดเวลาอย่างไรได้บ้างที่จะทำให้ตัวเองหลับได้ถึง7 ชั่วโมงอย่างน้อยนะครับทำยังไงได้บ้างครับก่อนนอนไม่เล่นโทรศัพท์ได้หรือเปล่าจัดเวลานอนให้ตรงเวลาได้หรือเปล่านาฬิกาปลุกตั้งแล้วหรือยังจัดเวลานอนให้ดีครับยังจำ STF โมเดลได้ไหมครับที่ผมเคยเล่าไว้ก่อนหน้านี้สามารถดูได้ในคลิปก่อนนะครับการนอนคือพื้นฐานในด้านสุขภาพนอนดีแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง 7-8 ชั่วโมง no phone ครับไม่มีโทรศัพท์และขอให้นอนเวลาซ้ำๆเดิมๆเพราะท่านจะหลับง่ายครับสุดท้ายนะครับจงเอาร่างกายของท่านไปเผชิญกับสิ่งนี้ courage ความกล้าหาญ choose courage ครับจงทำในสิ่งที่กล้าหาญจงเอาตัวเองออกจากพื้นที่ที่คุ้นเคยบ่อยๆเพื่อที่จะไปเจอความเป็นไปได้ใหม่ๆอย่าปล่อยให้ตัวเองหยุดอยู่กับที่เพียงเพราะรู้สึกกลัวจงเอาร่างกายของท่านทำในสิ่งที่กล้าหาญเผชิญความลำบากได้หรือเปล่าออกกำลังกายให้หนักขึ้นเอาชนะขีดจำกัดตัวเองทำในสิ่งที่เคยกลัวแต่ก็ยังทำนั่นแหละครับความกล้าหาญนี่ก็คือทั้ง3กุญแจที่จะทำให้ท่านได้ความนิ่งสงบมาครับพอมีกุญแจทั้ง3ชุดนี้ท่านจะควบคุมโลกได้ทั้งใบหากท่านควบคุมโลกของตัวเองได้โลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนไปครับ A New Earth จะบังเกิดสวรรค์ได้เกิดขึ้นแล้วในโลกของท่านนี่ก็คือบทเรียนที่ผมนำมาจาก Stillness is the Key นะครับเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่รู้สึกได้ปรัชญาแล้วก็สรุปสนุกมากขนาดทำครั้งที่2ยังรู้สึกถึง Impact บางอย่างเลยและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังอยากใช้เวลาเรียนรู้กับทาง The Library เลยให้ลึกซึ้งกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราครับพวกเราได้ทำเอาไว้มีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาและศาสตร์ความสำเร็จที่พวกเรากำลังสร้างขึ้นครับนี่คือศาสตร์ที่ลึกซึ้งที่สุดที่เท่าที่ผมจะส่งมอบไปกับทุกท่านได้ตอนนี้ทางผู้ร่วมงานกำลังเรียบเรียงกันอยู่นะครับแล้วเชื่อว่าทุกท่านจะค้นพบบางอย่างที่จะดึงศักยภาพสูงสุดของท่านมาให้และสุดท้ายนะครับในโลกใบนี้ที่เราอาศัยอยู่คนที่รู้ความจริงสูงสุดคนที่รู้ปรัชญาที่ดีที่สุดคนที่รู้วิชาที่เหมาะสมที่สุดในการใช้ชีวิตไม่ใช่ผมไม่ใช่ศาสดาองค์ใดไม่ใช่ศาสนาแต่เป็นตัวท่านเองมีแค่ท่านครับที่รู้ว่าชีวิตนี้จะใช้อย่างไรและเมื่อท่านอยู่กับความนิ่งสงบท่านจะเจอคำตอบนั้นเองครับและเช่นเคยครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยูวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านและขอให้จักรวาลคุ้มครองทุกท่านครับสวัสดีครับไม่ว่าท่านจะอยากประสบความสำเร็จในด้านใดก็ตามนะครับอยากรวยอยากจะมีศักยภาพสูงสุดในการทำงานอยากจะเป็นนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจคนอยากจะเป็นผู้นำหรืออะไรก็ตามแต่ที่ท่านคิดออกแค่ทุกท่านไขความลับเจ้าสิ่งนี้ได้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นเลยสมองครับสิ่งที่ผมพูดจะเกินจริงหรือเปล่าเรามาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันครับ Evolve Your Brain ของดรโจดิสเพนซาก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาหนังสือเล่มนี้ขอสารภาพก่อนครับในช่วงปีนี้เป็นปีที่ผมมีโอกาสได้ทำหนังสือของท่านดรโจยากทุกเล่มครับยังจำหนังสือ Becoming Supernatural ได้ไหมครับที่ผมบอกว่ามันยากมากผมขออนุญาตถอนคำพูดครับเล่มนี้ยากกว่าทุกท่านยังจำวิชาชีววิทยาที่เราเรียนตอนอยู่ในห้องเรียนได้ไหมครับในเรื่องของสมองมันจะมีคำศัพท์อะไรหลายอย่างเยอะมากเลยแล้วเราก็ไม่เข้าใจแล้วเราก็หลับในห้องเรียนหนึ่งในนั้นคือผมเองครับแต่ก่อนอื่นเลยจุดประสงค์ในการทำความเข้าใจเรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้คือการที่ท่านไปถึง Mastery ครับ Mastery ก็คือผู้ควบคุมทุกอย่างในชีวิตหรือคนที่เข้าถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองเพียงแค่รู้สิ่งนี้ทุกอย่างจบเลยครับก่อนอื่นนี่คือบทเรียนที่ผมนำไปถ่ายทอดในคอร์ส The Mastermind of Millionaire นะครับที่กำลังทำในเดือนตุลาอันนี้จะเป็นส่วนเพียงพื้นฐานหลายท่านอาจจะอยากเข้าใจเรื่องนี้ลึกซึ้งกว่านี้ไว้ฟังคลิปนี้จบค่อยตัดสินใจก็ได้ครับแต่เรามาเริ่มแบบนี้กันก่อนถอดรหัสลับจิตใต้สำนึก
สมองและจิตวิญญาณความลับที่จะทำให้ท่านเข้าใจทุกมิติของชีวิตผมจะพาคุณผู้ฟังมาตั้งคำถามกันก่อนนะครับคำถามที่ดีนำมาซึ่งคำตอบที่สร้างสรรค์การจะเข้าใจจิตวิญญาณความสำเร็จการจะเข้าใจการดึงดูดผลลัพธ์ที่ปรารถนาทำไมเราจะต้องเข้าใจสมองก่อกำเนิดสารสื่อประสาทสารสื่อประสาทก่อให้เกิดสภาวะกับอารมณ์เชื่อมโยงซึ่งกันและกันหากเราเข้าใจต้นเหตุของสภาวะการกระทำเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตก็ย่อมเปลี่ยนพลังงานที่เกิดขึ้นภายในที่ส่งไปยังจิตวิญญาณก็จะเปลี่ยนอันนี้คือภาพรวมนะครับและมาดูกันว่าลำดับขั้นตอนที่มันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมหาศาลในชีวิตนั้นมันทำงานกันอย่างไรก่อนที่จะเริ่มครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆครับเพราะหนังสือเล่มนี้ขนาดคนสรุปยังรู้สึกว่ายากคนที่กำลังฟังอยู่น่าจะต้องทำความเข้าใจแต่ผมสัญญาครับผมจะทำให้เข้าใจง่ายที่สุดคำไหนที่มีศัพท์วิทยาศาสตร์แทรกมาผมจะอธิบายเพิ่มให้ไม่ต้องห่วงครับพร้อมไหมครับเรามาเริ่มกันในหนังสือเล่มนี้ครับดร.โจ ดิเพนซาได้สำรวจศักยภาพที่น่าทึ่งที่เรามีในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองครับโดยใช้ความเข้าใจเรื่องพลังของสมองเราจะต้องเดินทางผ่านวิทยาศาสตร์ของการปรับตัวของสมองหรือ neuroplasticity ผมอยากให้คุณผู้ฟังจำคำนี้ไว้ครับ neuroplasticity คือความสามารถในการปรับตัวของสมองในก่อนศตวรรษที่19เรามีความเชื่อกันว่าสมองเมื่อมันถึงอายุ25แล้วมันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้โครงสร้างของสมองกำหนดความคิดกำหนดคำพูดและการกระทำนั่นหมายความว่าเมื่อมนุษย์25ปีขึ้นไปเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เลยเราเคยเชื่อกันแบบนั้นแต่วินาทีนี้ครับพอเราเจอคำว่า neuroplasticity นี่แหละครับสมองส่วนใดก็ตามที่ถูกใช้บ่อยๆมันจะปรับตัวอายุน้อยอาจจะปรับตัวง่ายอายุเยอะก็อาจจะปรับตัวช้านิดนึงแต่มันจะปรับตัวแน่ๆมันจะไม่คงสภาพตายตัวไปทั้งชีวิตเท่านี้ก่อนครับนี่คือ neuroplasticity สุดท้ายแล้วคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังฟังผมอยู่ไม่ว่าท่านจะมีอายุเท่าไหร่มีวาสนาดีหรือไม่ดีในมุมมองของท่านเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดครับนี่แค่ส่วนแรกนะครับเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดครับนั่นหมายความว่าเรามี growth mindset ตั้งแต่วินาทีนี้แหละครับและเรามาเริ่มความจริงกันเดี๋ยวระหว่างคลิปนะครับผมจะมี tie in course The Mastermind of Millionaire เพื่อที่ว่าจะทำให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจถึงกฎแห่งพลังงานมากขึ้นข้อแรกครับ The power of thoughts พลังของความคิดก่อนที่เราจะไปเข้าใจสมองซึ่งมันอยู่ลึกมากส่วนใหญ่เราน่าจะยังไม่เคยเห็นสมองของตัวเองนะครับถ้าเราโชคดีพอเราสัมผัสได้อย่างน้อยก็คือความคิดที่เป็นผลลัพธ์จากสมองถ้าไม่เชื่อทุกท่านหลับตาครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังดูความคิดของตัวเองตอนนี้ครับว่ามันมีอะไรผุดขึ้นมาภาพที่มันผุดขึ้นมาชัดขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกครับในระดับ1ไปจนถึงระดับ10ภาพที่มันอยู่ในความคิดของท่านเสียงในภาพนั้นเป็นอย่างไรครับเสียงมันจะค่อยๆปะทุขึ้นมามันชัดขึ้นในระดับ1 2 3 4 5ไปจนถึงระดับ10ความรู้สึกที่คุณผู้ฟังเห็นหรือรู้สึกในช่วงแห่งความคิดนั้นเป็นอย่างไรครับตื่นเต้นเบิกบานหดหู่ขนลุกความรู้สึกนั้นมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับในระดับที่1 2 3 4ไปจนถึงระดับที่10ความรู้สึกนั้นชัดเจนขึ้น 200% ทีนี้ลืมตาได้ครับเมื่อกี้คุณผู้ฟังไม่ได้ลุกไปไหนเลยครับหรือคุณผู้ฟังอยู่ดีๆก็สัมผัสได้ถึงความคิดตัวเองถามว่าความเป็นจริงมีอะไรเปลี่ยนไปไหมครับไม่มีครับคำถามที่สำคัญก็คือความคิดมีพลังใช่หรือไม่ทุกท่านรู้แล้วครับจากที่ทำเมื่อกี้และตรงนี้แหละครับดร.โจก็เลยได้เริ่มตรงนี้ความคิดส่วนใหญ่ของมนุษย์เป็นความคิดซ้ำๆเดิมๆและเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวความคิดเหล่านี้นำไปสู่รูปแบบพฤติกรรมที่ฝังลึกซึ่งอาจทำให้เราติดอยู่ในสภาวะอารมณ์และจิตใจเดิมๆก่อนอื่นครับจำคำว่า neuroplasticity ได้ไหมครับหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็จะต้องทำให้สมองเปลี่ยนแปลงการจะเปลี่ยนแปลงสมองความคิดก็จะต้องเปลี่ยนด้วยแต่ส่วนใหญ่แล้วเหตุผลที่การเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ไม่ประสบผลสำเร็จสำหรับคนส่วนใหญ่
คำตอบเดียวเลยครับเป็นเพราะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่แต่ในช่วงความคิดเดิมๆเมื่อมีความคิดเดิมๆพลังงานที่เกิดขึ้นก็จะเป็นพลังงานเดิมๆการกระทำก็เป็นการกระทำเดิมๆวนลูปไม่จบไม่สิ้นการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่เกิดความเป็นไปได้ใหม่ก็ไม่ถือกำเนิดขึ้นนั่นเองเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดครับความคิดกำหนดผลลัพธ์ที่อุบัติขึ้นในชีวิตด้วยความคิดเราเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบเรามาต่อจากตรงนี้ครับการตระหนักรู้ถึงความคิดนี่แหละครับเป็นจุดแรกเริ่มที่จะทำให้คุณผู้ฟังเอาชนะพลังของสมองหรือยกระดับศักยภาพพลังของสมองดังนั้นครับมีแค่คุณผู้ฟังที่จะรู้ว่าใน1 วันความคิดอะไรมันเกิดขึ้นบ่อยหรือนานที่สุดผมอยากให้ทุกท่านลองจดความคิดที่เกิดขึ้นก็ได้ครับอย่างในตอนนี้ทุกท่านฟังคลิปนี้อยู่ดีๆความคิดมันก็ไปผุดเรื่องงานอยู่ดีๆมันก็ไปผุดเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยหรืออยู่ดีๆมันก็ผุดว่าอยากจะไปทำอย่างนั้นอยากไปทำอย่างนี้ดูมันไว้ครับเพราะอะไรเพราะเมื่อเรารู้ว่าเรากำลังคิดอะไรเมื่อความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราจะรู้ได้โดยสามัญสำนึกและเราจะไปเปลี่ยนแปลงมันโดยอัตโนมัติแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราคิดลบความคิดลมนั้นก็จะอยู่ไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ครับเปรียบเสมือนการเดินเข้าป่าครับแล้วเผอิญคุณผู้ฟังไปเหยียบกับดักหมีสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนที่จะปลดตัวเองออกจากกับดักก็คือเราจะต้องรู้ตัวก่อนว่าเราเหยียบกับดักไปแล้วเห็นไหมครับนี่คือการเปรียบเปรยที่ผมให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆคำถามที่เราจะมาดูกันต่อถ้าความคิดมันมีพลังแล้วความคิดมันมีอิทธิพลกับโลกกายภาพของเราขนาดไหนมันเปลี่ยนแปลงเราได้ขนาดไหนดร.โจช่วยตอบพวกเราทีผมจะสวมหมวกเป็นดร.โจนะครับดร.โจท่านก็เขียนเอาไว้ว่าพลังของความคิดมีอิทธิพลต่อเราอยู่4ประการประการแรก an innate higher intelligence that gives us life and healing factor ความคิดกำหนดระดับพลังชีวิตและความสามารถในการฟื้นฟูคือการที่จะสรุปหนังสือเล่มนี้ผมจะต้องแนบมากับเล่มนี้ด้วยครับ You are placebo ความจริงเป็นแบบนี้ครับความคิดกับอารมณ์อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันไม่แยกออกจากกันความคิดก่อให้เกิดอารมณ์และอารมณ์ก็ไปสนับสนุนความคิดอีกทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราไม่รู้ตัวยกตัวอย่างเช่นผมเป็นคนคิดลบเวลาทำงานหรืออะไรก็ตามมักจะคิดถึงวิกฤตและหายนะคิดถึงความเป็นไปไม่ได้ต่างๆนานาอารมณ์ที่มันควรจะเกิดขึ้นก็จะเป็นความกลัวความวิตกกังวลหรืออาจจะมีความโกรธเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและเจ้าอารมณ์ที่มันเป็นพลังงานเนี่ยแหละครับมันจะไปสนับสนุนความคิดอีกทีและทีนี้ครับจากที่คิดลบอยู่แล้วก็จะคิดลบยิ่งกว่าเดิมความคิดกับอารมณ์จึงเป็นขั้วเดียวกันอารมณ์คือพลังงานจำประโยคคลาสสิกที่ผมบอกให้คุณผู้ฟังจำไว้ในหนังสือ You are placebo ได้ไหมครับทุกอย่างคือพลังงานพลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเองอารมณ์ลบพลังงานลบจะดึงดูดสิ่งลบๆเข้ามาในชีวิตของท่านอันนี้คือกายภาพภายนอกกายภาพภายในคุณผู้ฟังเคยเครียดและปวดท้องไหมครับคุณผู้ฟังเคยเครียดและปวดหัวไหมครับคุณผู้ฟังเคยทำงานเครียดๆมากลับบ้านแล้วก็รู้สึกเหนื่อยไหมครับทั้งที่วันหนึ่งมันก็ไม่ได้ขยับอะไรคุณผู้ฟังเคยเครียดมากๆแล้วเผอิญครับเผลอไปพูดจาทำร้ายผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวไหมครับมาจากสิ่งนี้ครับพลังงานลบส่งต่ออิทธิพลภายในร่างกายของท่านเช่นเดียวกันความเครียดหรือสภาวะของการเอาชีวิตรอด fight or flight หรือสู้หรือหนีนะครับมันก็จะไปทำให้ยีนที่ไม่ดีเกิดการทำงานเดี๋ยวตรงนี้ได้เรียนรู้ต่อแน่นอนครับแต่พูดง่ายๆก็คือพลังงานลบๆที่มันเกิดจากความคิดและอารมณ์ก็จะส่งผลลบต่อร่างกายของท่านเช่นเดียวกัน healing factor ก็จะไม่ทำงานทีนี้เปลี่ยนไปบริบทหนึ่งครับคุณผู้ฟังทำความคิดของตัวเองให้จดจ่ออยู่กับเรื่องที่ดีและความคิดที่ดีส่งต่ออารมณ์ที่ดีอาจจะเป็นความคิดของการขอบคุณสิ่งรอบตัวนึกถึงข้อดีของผู้อื่นเจ้าอารมณ์ที่ดีก็จะเกิดขึ้นพลังงานที่ดีนั่นเองครับก็จะส่งสัญญาณดีๆไปให้ร่างกายและก็สรรพสิ่งรวมไปถึงจิตวิญญาณด้วย
นี่แค่ข้อแรกครับนี่คือภูมิปัญญาอันลึกลับที่ความคิดส่งอิทธิพลกับชีวิตของเราข้อที่2 thoughts are real directly affect the body ความคิดมีตัวตนครับเพราะความคิดส่งสัญญาณไปที่ร่างกายหรือกายภาพเสมอและเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ฟังไปเรียน epigenetics และจะไขคำตอบข้อนี้แบบชัดเจนเลยข้อที่3 we can reinvent ourselves เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อหรือไม่พูดง่ายๆนะครับคุณผู้ฟังเองตัวผมเองมนุษย์ทุกคนบนโลกล้วนมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอยู่ที่ว่าความเชื่อของเขาคืออะไรถ้าเขาเชื่อว่าชีวิตนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้เขาก็จะส่งพลังงานนั้นไปให้ตัวเองจิตวิญญาณเรื่อยๆสุดท้ายการเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิดต้นเหตุไม่ได้มาจากไหนเลยครับความคิดเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดด้วยความคิดจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบและข้อที่4ครับ with this intelligence we are capable of paying attention มนุษย์มีความสามารถในการจดจ่อหรือโฟกัสและความสามารถนั้นนี่เองแหละครับทำให้มนุษย์สามารถเอาชนะร่างกายสภาพแวดล้อมและเวลาผมจะสรุปง่ายๆนะครับมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถจดจ่อได้ถึงแม้บางครั้งเรามักจะโดนดึงดูดความสนใจง่ายก็ตามนะครับแต่สิ่งใดที่เราจดจ่อสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นคุณผู้ฟังครับชีวิตในแต่ละวันของท่านกำลังจดจ่ออยู่กับเรื่องอะไรหลับตาครับแล้วรอดูว่าความคิดที่มันป๊อปอัพขึ้นมาคืออะไรครับท่านจดจ่อกับความวิตกกังวลท่านจดจ่อกับเรื่องที่ทำให้ท่านรู้สึกดีท่านจดจ่อกับสุขภาพอันดีงามของท่านหรือท่านจดจ่อกับความเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นจนเกิดความหวาดกลัวลืมตาได้ครับคุณผู้ฟังจดจ่อกับอะไรอยู่ครับทุกวันนี้สิ่งใดที่จดจ่อสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นครับดังนั้นพยายามจดจ่อเรื่องที่ดีไว้ก่อนครับและเรามาดูส่วนต่อไปกันทีนี้ครับต่อไปนี้จะเป็นแง่มุมวิทยาศาสตร์ของสมองแบบจริงๆหายใจเข้าลึกๆครับผมเองก็ด้วยส่วนแรกที่เราต้องเข้าใจครับองค์ประกอบพื้นฐานของสมองที่มันส่งต่อความคิดเราจะต้องเข้าใจสมองก่อนเพื่อที่เราจะได้ยอมรับความเป็นมนุษย์ว่าเราใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิต 100% ส่วนเหตุผลคือสมมุติฐานหรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นโดยมีอารมณ์คอยเหนี่ยวนำหากผมจะพูดถึงโครงสร้างสมองให้ยากที่สุดนะครับมันอาจจะทำให้ท่านนึกถึงตอนมัธยมเลยสมองครับจะมีส่วนประกอบของ pineal gland ครับแล้วก็จะมี cerebellum มี brainstem ที่เปรียบเป็นดั่งก้านสมองยังมี amygdala มี hippocampus มี pituitary ครับ thalamus hypothalamus มี midbrain ที่อยู่ตรงกลางเปรียบเสมือนส่วนที่ควบคุมอารมณ์มี corpus callosum กับ neocortex ที่แยกย่อยออกมาครับ neocortex เป็นสมองส่วนที่กำหนดความคิดเชิงเหตุผลโดยจะมี frontal lobe motor cortex sensory cortex temporal lobe ยังไม่หมดครับแต่เอาเท่านี้ก่อนครับจริงๆแล้วคุณผู้ฟังไม่ต้องรู้ลึกขนาดนั้นครับมันลึกเกินไปหากสรุปโครงสร้างสมองมาง่ายๆรู้แค่3ส่วนพอครับทีนี้น่าจะหายใจคล่องกันขึ้นโครงสร้างของสมองมี3ส่วนแรกคือ reptilian สมองส่วน reptilian มีหน้าที่ทำให้มนุษย์ปรารถนาที่จะเอาชีวิตรอดทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะไม่ตายนั่นเองสมองเรปทิเลียนครับจึงเป็นสมองส่วนที่ดึกดำบรรพ์ที่สุดซึ่งจะเชื่อมโยงอยู่กับสมองที่2ก็คือสมองส่วนลิมบิกหรือ midbrain ขอตั้งชื่อว่าลิมบิกนะครับสมองส่วนลิมบิกครับมีหน้าที่บริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะหรืออารมณ์เรปทิเลียนครับทำให้เรารู้สึกมีพฤติกรรมที่จะต้องเอาชีวิตรอดส่วนลิมบิกก็จะเป็นสมองส่วนอารมณ์ทั้ง2ตัวนี้ทำงานควบคู่กันไปกับส่วนที่3 neocortex ครับสมองส่วน neocortex คือสมองส่วนการคิดเชิงเหตุและผลสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกครับมี reptilian และ limbic แต่มีแค่มนุษย์ครับที่ neocortex เกิดพัฒนาการอย่างสูงสุดถ้าเราไม่มี neocortex นะครับอย่างแรกเลยผมจะไม่สามารถสื่อสารภาษานี้กับคุณผู้ฟังได้ผมจะไม่เข้าใจกระบวนการคิด1ไป2ไป3ผมจะไม่เข้าใจตัวอักษร
แต่ด้วยความที่มนุษย์มี Neocortex ทำให้เราเกิดการตั้งคำถามเกิดการคิดเชิงวิเคราะห์ critical thinking นั่นเองรวมไปถึงการต่อยอดความรู้ที่มีอยู่และการอยากพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเพราะเรามี Neocortex ส่วน Reptilian และ Limbic ครับอารมณ์อยากได้นู่นอยากได้นี่รู้สึกกลัวรู้สึกเกลียดรู้สึกดีใจตื่นเต้นอะไรที่เกี่ยวกับอารมณ์ Reptilian กับ Limbic จัดการหมดเลยครับแต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ Reptilian กับ Limbic เปรียบเสมือนพี่ใหญ่ครับอยู่มานานเก๋าส่วน Neocortex เพิ่งเกิดครับเป็นน้องใหม่ก็เลยยังไม่สามารถที่จะต่อกรกับพี่ใหญ่เช่นส่วนของ Limbic และ Reptilian ได้มันก็เลยเป็นเหตุผลครับตราบใดที่เราเป็นมนุษย์เราจะยังใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเสมอครับเท่านี้เลยครับถึงแม้เราจะมีเหตุผลครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังตัดสินใจเหตุและผลโดยมีอารมณ์คอยเหนี่ยวนำที่คุณผู้ฟังต้องเข้าใจสิ่งนี้เพื่อที่จะได้เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ครับนี่คือส่วนแรกครับคุณผู้ฟังเข้าใจโครงสร้างของสมองอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอถึงตัวนี้คุณผู้ฟังก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไมเวลาช่วงที่เหนื่อยช่วงที่เครียดช่วงที่หิวหรือช่วงที่กลัวการคิดอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยเพราะช่วงเวลานั้นสมองส่วนอารมณ์ครับได้เข้ามาควบคุมสมองส่วนเหตุผลอันเป็นเรียบร้อยแล้วนั่นเองและในโลกนี้ส่วนใหญ่ไม่รู้สิ่งนี้ครับเขาอาจจะเผลอคิดไปเองว่าตัวเขานั้นมีเหตุผลแต่จริงๆแล้วใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองมีเหตุผล 100% ส่วนใหญ่ใช้อารมณ์ 100% ครับมันคือความจริงเพราะสุดท้ายแล้วสมองกำหนดชีวิตของเราอยู่ทีนี้ส่วนต่อไปครับเรารู้โครงสร้างของสมองแล้วถ้าเราต้องการพัฒนาสมองล่ะครับดร.โจเราต้องรู้อะไรเราจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสมองที่จะกำหนดความคิดและผลลัพธ์ในชีวิตได้อย่างไรข้อที่2 neuroplasticity ครับข้อนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการปรับตัวของสมองกันความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือ neuroplasticity เป็นหัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้ดร.โจอธิบายว่าทุกความคิดความรู้สึกและประสบการณ์จะสร้างการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทครับซึ่งเซลล์ประสาทจะมีการไซแนปจะมีตัวไซแนปคอยเชื่อมโยงซึ่งกันและกันยิ่งเรามีความคิดหรือพฤติกรรมแบบใดมากเท่าไหร่การเชื่อมต่อของเส้นประสาทก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นการเลือกความคิดและการกระทำใหม่ที่ท่านตั้งใจเนี่ยแหละครับคือการปรับตัวของสมองที่จะเกิดขึ้นผมจะสรุปง่ายๆนะครับคุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคที่ว่า use it or lose it ไหมครับอะไรที่ใช้บ่อยๆมันจะยิ่งแข็งแกร่งเซลล์ประสาทส่วนใดก็ตามที่ถูกใช้งานบ่อยๆมันจะเชื่อมโยงและมันจะเกิดการแข็งแกร่งเกิดความแข็งแรงของเส้นประสาทดันมากขึ้นทีนี้แหละครับพลังนี้จะเป็นปัญหาหรือจะเป็นโอกาสขึ้นอยู่กับท่านเลยสมมติในชีวิตแต่ละวันส่วนใหญ่มนุษย์คนหนึ่งใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับความคิดลบๆทำสิ่งที่ไม่ได้ก่อให้เกิดการพัฒนาใช้เวลาไปกับเรื่องไม่สำคัญเจ้าเซลล์ประสาทของการคิดเรื่องลบๆและพฤติกรรมทำเรื่องไม่สำคัญมันก็จะแข็งแรงขึ้นการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ก็จะมีแรงต้านมากขึ้นสมมติครับมีคนคนหนึ่งอยากจะลดน้ำหนักแต่เผอิญครับโอ้โหช่วงก่อนหน้านี้กินขนมไม่ดูแลสุขภาพปล่อยให้ตัวเองน้ำหนักเกินไม่เคยออกกำลังกายนอนก็น้อยเซลล์ประสาทที่ไม่ดีในการดูแลสุขภาพมันก็จะแข็งแรงมากขึ้นและทีนี้แหละครับพอคนคนนั้นอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาจะเจอแรงต้านเยอะมากเขาอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าคนอื่นในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แต่ถึงอย่างไรก็ตามเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับแล้วการเปลี่ยนแปลงคนคนนี้ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะมีสุขภาพดีเขาจะต้องทำอย่างไรอย่างแรกเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเลยลงมือทำก่อนลงมือทำบวกวินัยครับการมีวินัยกับสิ่งที่ทำมันคือการเชื่อมโยงเส้นประสาทแห่งวินัยมากขึ้นออกกำลังกาย10 วันเส้นประสาทอาจจะเริ่มเชื่อมต่อกันแต่ถ้า10 ปี
โอ้เส้นประสาทแห่งวินัยการออกกำลังกายครับจะเชื่อมกันอย่างเหนียวแน่นวันไหนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนั่นแหละครับคือการที่เส้นประสาทแห่งวินัยได้เชื่อมต่อกันแล้วมันคือความหวังครับคุณผู้ฟังการจะเริ่มต้นสร้างกิจวัตรที่ดีหรือสร้างความคิดที่ดีช่วงแรกมันอาจจะยากเพราะสมองยังไม่ชินเซลล์ประสาทยังไม่เคยเชื่อมต่อกันแต่พอทุกท่านทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเซลล์ประสาทที่ดีจะเริ่มเชื่อมกันเรื่อยๆแล้วการเชื่อมกันของเซลล์ประสาทที่ดีมันต่อยอดไปสู่ความสำเร็จแน่ๆครับ use it or lose it ดังนั้นการปรับตัวของสมองจะมีโครงสร้างอยู่2แบบจะมีอยู่2รูปแบบครับแบบแรกคือการปรับตัวของโครงสร้างการปรับตัวนี้เกิดขึ้นเมื่อสมองสร้างหรือทำลายการเชื่อมต่อทางประสาทหรือ synapses เพื่อตอบสนองต่อการเรียนรู้และประสบการณ์ใหม่ๆยกตัวอย่างเช่นเมื่อคุณผู้ฟังฝึกทักษะใหม่ๆคลาสสิกครับขับรถเวลาคุณผู้ฟังขับรถยังจำวันแรกที่ต้องมองกระจกปรับกระจกดูเกียร์เหยียบเบรกบางทีหันไปมองเหยียบคันเร่งด้วยยังจำวันนั้นได้ไหมครับวันแรกที่ท่านขับรถแต่ทำไมกันครับพอขับมานานเรื่อยๆท่านสามารถทำทุกขั้นตอนทุกกระบวนการได้โดยไม่ต้องคิดด้วยซ้ำเพราะเซลล์ประสาทเกิดการเชื่อมโยงซึ่งกันและกันเรียบร้อยแล้วครับเซลล์ประสาทที่เป็นส่วนประกอบกับทักษะการขับรถของท่านอาจจะเป็นการมองการสังเกตการคาดการณ์การใช้เท้าเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกการหมุนพวงมาลัยการเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนกระจกเซลล์ประสาทเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยเกิดการเชื่อมโยงกันส่วนเซลล์ประสาทไหนที่มันไม่ค่อยได้ถูกใช้มันก็จะหายไปเรื่อยๆมันก็จะฝ่อลงเรื่อยๆครับแต่จะฝ่อจนหายไปเลยไหมอาจจะไม่ครับอาจจะฝ่อไปแล้วสามารถกลับมาเคาะสนิมให้มันฟื้นได้นั่นเองขณะเดียวกันครับเส้นทางประสาทที่ไม่ได้ใช้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้อาจจะถูกกำจัดออกไปบางส่วนที่เรียกว่า synaptic pruning ซึ่งการกำจัดส่วนที่ไม่ใช้ก็เพื่อที่จะเพิ่มที่ว่างให้กับส่วนที่จำเป็นนั่นเองเพราะพื้นที่ในนี้มีจำกัดครับกับรูปแบบการปรับตัวที่2 functional plasticity การปรับตัวของการทำงานครับเมื่อสมองบางส่วนได้รับความเสียหายครับอันนี้จะเกิดผลลัพธ์หรือการปรับตัวแบบนี้ขึ้นทันทีคุณผู้ฟังเคยเห็นไหมครับที่ว่าคนตาบอดเขาจะมีความสามารถในการใช้หูดีกว่าคนที่ตาปกตินั่นแหละครับสมองปรับตัวแบบนั้นครับอะไรที่ไม่ได้ใช้สมองจะเปลี่ยนพลังงานจากจุดนั้นไปไว้ในส่วนที่มันยังใช้ได้อยู่ซึ่งมหัศจรรย์มากนะครับหากเราสูญเสียการได้ยินแสดงว่าสมองไม่จำเป็นจะต้องเอาพลังงานไปใช้กับการได้ยินงั้นเอาพลังงานที่เหลือไปใช้กับการมองเห็นไปใช้กับการได้กลิ่นลิ้มรสหรือสัมผัสมหัศจรรย์มากครับนี่คือการปรับตัวในเชิงของการทำงานและต่อไปนี้จะเป็นรูปแบบการเอา neuroplasticity มาใช้กับสมองของท่านครับหากท่านทำแบบนี้บ่อยๆสมองของท่านจะเปลี่ยนโครงสร้างและมันจะนำพาชีวิตที่ท่านปรารถนามาเรื่อยๆข้อแรกเรียนรู้สิ่งใหม่ครับใช่ครับตอนนี้คุณผู้ฟังก็กำลังทำอยู่ครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่าปล่อยให้ตัวเองเรียนรู้แต่สิ่งเดิมๆเพราะเมื่อเราอยู่กับความคิดเดิมๆความเป็นไปได้ใหม่มันก็จะไม่เกิดทุกครั้งเวลาเราเรียนรู้สิ่งใหม่ครับอาจจะเป็นภาษาใหม่กิจกรรมใหม่ๆทำอาหารออกกำลังกายสมองจะปรับตัวแล้วสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆซึ่งมันจะส่งเสริมความสามารถในการคิดเชิงลึกด้วยครับมันจะทำให้เกิด neuroplasticity สมองจะเกิดความแข็งแรงในบางส่วนของเซลล์ประสาทมากขึ้นดังนั้นครับอย่าหยุดเรียนรู้ครับ lifelong learning ข้อที่2การทำสมาธิและการฝึกจิตครับทำไมการทำสมาธิและการฝึกจิตมันมีผลต่อการปรับตัวของสมองกันดร.โจท่านบอกว่าการฝึกจิตหรือการทำสมาธิคือการช่วยกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองครับคลื่นสมองครับที่เราพูดกันบ่อยๆครับอัลฟาทีตาเบต้าแกมมาอะไรก็ตามแต่คลื่นสมองเปรียบเสมือนสภาวะที่จะทำให้สมองปรับตัวได้ง่ายมากขึ้นยกตัวอย่างครับยังจำเด็กทารกได้ไหมครับผมไม่น่าถามว่าคุณผู้ฟังยังจำตอนตัวเองเป็นทารกได้ไหมเพราะไม่น่าจะจำได้เราน่าจะเคยเห็นเด็กทารก
เหตุผลอะไรกันที่เด็กทารกใช้เวลา 90% ไปกับการนอนผมจะอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์เล็กน้อยนะครับการนอนทำให้เราได้กลับเข้าไปเชื่อมอยู่กับสมองคลื่นเดลต้าซึ่งเป็นคลื่นสมองที่นิ่งที่สุดโดยเฉพาะเด็กทารกครับคลื่นสมองของพวกเขาจะมีเป็นแค่เดลต้าทีต้าเพราะคลื่นเหล่านี้คือสภาวะที่เหมาะสมในการทำให้สมองเกิดวิวัฒนาการเด็กทารกเขาเพิ่งเกิดครับสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือการมีชีวิตรอดเขาจะต้องวิวัฒนาการให้เร็วที่สุดมารดาธรรมชาติจึงสั่งให้เขานอนเพื่อที่คลื่นสมองจะเป็นเดลต้าการทำสมาธิก็คือการเปลี่ยนคลื่นสมองของเราให้ไปอยู่ในคลื่นที่นิ่งเช่นอัลฟาเทตาหรือเดลต้านะครับยิ่งเราเป็นผู้ใหญ่คลื่นสมองของเราจะเริ่มไปอยู่กับคลื่นที่มันไม่นิ่งเช่นเบต้าสูงเบต้ากลางเบต้าต่ำแยกได้เป็นแบบนี้อีกนะครับแต่การทำสมาธิมันคือการสร้างสภาวะให้สมองเกิดการวิวัฒนาการครับผมเฉลยเลยก็ได้ครับคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับทำไมผมถึงพูดชัดถ้อยชัดคำผมถึงสามารถอธิบายเรื่องยากๆให้ทุกท่านเข้าใจง่ายผมฝึกครับผมฝึกให้สมองได้อยู่กับสภาวะที่นิ่งและให้เขาปรับตัวเองและผมไม่ได้ไปทำอะไรกับเขาโดยตรงผมแค่ฝึกครับทุกท่านและทุกท่านก็ทำได้ครับเพียงแค่ต้องมีวินัยเท่านั้นเองทีนี้ตัวที่3ครับคุ้นเคยครับตัวนี้คลาสสิกออกจากคอมฟอร์ตโซนบ่อยๆมันคือการปรับตัวในสภาวะที่ไม่คุ้นเคยเมื่อเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยครับสมองจะปรับตัวด้วยการสร้างวงจรใหม่เพื่อตอบสนองต่อความท้าทายยกตัวอย่างเช่นสำหรับบางท่านนะครับที่เคยต้องใช้ชีวิตที่ต่างประเทศจะรู้เลยว่าในช่วงแรกของการปรับตัวมันคือหนังชีวิตเรื่องหนึ่งเลยวัฒนธรรมเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนอาหารการกินเปลี่ยนการวางตัวเปลี่ยนแต่มันจะยากแค่ช่วงแรกพออยู่ไปเรื่อยๆสมองเริ่มปรับตัวท่านก็จะเริ่มใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนได้ง่ายมากขึ้นต้นเหตุที่ทำให้ท่านใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้นก็เป็นเพียงเพราะสมองปรับตัวครับแล้วการกระทำความคิดก็เปลี่ยนตามดังนั้นครับหากท่านต้องการก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสมองออกไปเจอคนใหม่ๆไปสถานที่ใหม่ๆไปทำสิ่งใหม่ๆอ่านหนังสือเล่มใหม่ๆทำสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามันท้าทายเรื่อยๆออกจากกรอบเดิมๆแล้วท่านจะเจอความเป็นไปได้ใหม่ครับเอาละครับจบเรื่อง neuroplasticity ไว้เพียงเท่านี้เรามาผ่อนคลายกันผมให้คุณผู้ฟังคลายไหล่ตัวเองครับเพราะมันน่าจะเป็นความรู้ที่ตึงพอสมควรหายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็จะหักนิ้วจะบิดขี้เกียจอะไรเชิญเลยครับเพราะต่อจากนี้ลึกกว่าเดิมเดี๋ยวจะมีลึกกว่าเดิมครับค่อยๆทำนะครับโอเคเรามาดูส่วนที่3กันการเชื่อมโยงระหว่างจิตใจและร่างกายทีนี้ครับเราจะมาพูดเรื่องของจิตวิญญาณกับร่างกายกันแล้วคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ You Are Placebo ได้ไหมครับสำหรับข้อนี้ผมจำเป็นจะต้องพึ่งพาองค์ความรู้จากหนังสือเล่มนี้ดร.โจ ดิสเพนซาได้เริ่มต้นแบบนี้ครับความคิดก่อให้เกิดอารมณ์อารมณ์เป็นพลังงานพลังงานจากอารมณ์ส่งไปที่จิตวิญญาณพลังงานดีจิตวิญญาณก็ดีจิตวิญญาณที่ดีจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆพลังงานลบก็ตรงกันข้ามครับกับอีกส่วนหนึ่งอารมณ์พลังงานก็มีอิทธิพลกับร่างกายมหาศาลเช่นกันเหมือนที่ผมได้กล่าวไว้ในตอนแรกแต่มันจะมีอยู่องค์ประกอบหนึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากและคุณผู้ฟังจะเข้าใจเลยว่าเราสามารถเอาชนะกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมของเราได้ความจริงก็คือมนุษย์ครับเคยเชื่อว่าเราจะเป็นแบบที่พ่อแม่ของเราเป็นหน้าตาสีผิวสีผมถ้าเป็นเรื่องกายภาพภายนอกอาจจะมีบางส่วนที่เราจะต้องเหมือนท่านเราจะต้องเหมือนคุณพ่อคุณแม่แต่เรื่องภายในครับนิสัยความคิดการกระทำทัศนคติเราสามารถเปลี่ยนตัวเองให้แตกต่างจากคุณพ่อคุณแม่ของเราได้โดยสิ้นเชิงครับสิ้นเชิงเลยซึ่งถ้าผมเอาสิ่งนี้ไปบอกผู้คนในศตวรรษที่18ผมจะโดนมองว่าตัวเองเป็นพ่อมดเลยนะครับเพราะทุกคนต่างเชื่อว่าเราจะมีความคิดนิสัยใจคอเหมือนพ่อแม่ของเราเท่านั้น
แต่ด้วยการวิวัฒนาการของวิทยาศาสตร์ต้องขอบคุณนักวิทยาศาสตร์ครับที่ค้นหาสิ่งนี้เจอดรโจดิสเพนซาครับจึงได้บอกเอาเลยว่าเราเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าที่เราคิดมหัศจรรย์ไหมครับดรโจครับท่านได้บอกไว้ถึงสิ่งนี้ครับความเชื่อมโยงลึกซึ้งระหว่างจิตใจและร่างกายผ่านการทำงานของ neurotransmitter หรือสารสื่อประสาทพูดง่ายๆก็คือสมองส่งพลังงานไปที่ร่างกายนั่นแหละครับสารสื่อประสาทมันจะถูกปล่อยออกมาตามความคิดและอารมณ์ของเราเมื่อเราคิดในเชิงลบร่างกายจะตอบสนองโดยการผลิตสารเคมีเช่นคอร์ติซอลสารสื่อประสาทก็คือฮอร์โมนนั่นเองครับมันเป็นฮอร์โมนความเครียดที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมของเราในทางตรงกันข้ามการจดจ่อในเรื่องเชิงบวกหรือการคิดในเชิงบวกจะสร้างสภาวะของโฮมิโอสเตซิสครับเขาจะช่วยให้ร่างกายผลิตสารเคมีที่ดีต่อสุขภาพเช่นโดพามีนและออกซิโทซินตรงนี้ผมจะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับฮอร์โมนสมองคิดแล้วความคิดส่งพลังงานไปยัง neurotransmitter บอกกับต่อมฮอร์โมนว่าผลิตตัวนี้แสดงว่า neurotransmitter เป็นสารสื่อประสาทระหว่างสมองกับฮอร์โมนนั่นเองยังตามทันนะครับเรามาต่อกันแล้วการเชื่อมโยงระหว่างร่างกายและจิตใจจึงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย mind body connection ร่างกายส่งผลต่อจิตใจจิตใจก็ส่งผลต่อร่างกายเช่นเดียวกันดังนั้นครับความคิดอารมณ์ความเป็นอยู่ทางจิตส่งผลต่อสุขภาพกายการเชื่อมโยงนี้แสดงให้เห็นว่าร่างกายที่เรามีอยู่ในตอนนี้เป็นผลพวงมาจากความคิดของเราด้วยรูปร่างหน้าตาสีผิววันไหนเครียดมากๆหน้าเหี่ยววันไหนอารมณ์ดีหน้าสดชื่นดังนั้นครับไขคำตอบครับการทำสมาธิการทำให้ตัวเองอารมณ์ดีหน้าเราจะเด็กขึ้นนั่นเองและไม่ต้องเสียเงินสักบาทครับร่างกายจะเปลี่ยนไปตามความคิดของเราและก่อนหน้านี้ผมได้อธิบายไปแล้วว่าถ้าจิตใจมันจะส่งผลต่อร่างกายแสดงว่าเราก็ควรที่จะจดจ่อกับความคิดเชิงบวกพยายามอย่าจดจ่อกับเรื่องเชิงลบทุกท่านรู้แล้วครับทีนี้ลองเปลี่ยนบริบทถ้าหากร่างกายส่งผลต่อจิตใจแล้วเราจะดูแลร่างกายได้อย่างไรเพราะอย่างน้อยเรายังจับแขนจับขาจับหน้าตัวเองได้แต่จิตใจเราจับไม่ได้เราทำได้แค่รู้สึกทำตามนี่ครับแล้วร่างกายจะสนับสนุนจิตใจข้อแรกออกกำลังกายครับแน่นอนว่าสิ่งนี้การพัฒนาตัวเองเขาน่าจะพูดกันไว้เยอะและคุณผู้ฟังเองก็ได้ทำไว้บ้างแล้วการออกกำลังกายส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสุขภาพจิตเพราะมันจะทำให้เกิดการสื่อประสาทไปยังฮอร์โมนที่ดีครับฮอร์โมนแห่งความสุขเอนโดรฟินเซโรโทนินและโดพามีนซึ่งมันจะทำให้ท่านควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นและถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้เราก็ควบคุมชีวิตของเราได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับวิธีที่2อาหารครับโภชนาการอาหารที่เรารับประทานมีบทบาทสำคัญในการทำงานของสมองอาหารที่ไม่ดีโดยเฉพาะอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันไม่ดีในปริมาณที่สูงมันก็ส่งผลต่อสมองลองสังเกตดูครับมื้อไหนอาหารดีต่อสุขภาพท่านกินเสร็จท่านรู้สึกดีท่านรู้สึกเฟรชหรือสดชื่นแต่มื้อไหนที่กินไขมันไม่ดีอาหารที่มันอุดมไปด้วยน้ำตาลมากๆเข้าอยู่ดีๆท่านก็รู้สึกหมดแรงท่านรู้สึกหงุดหงิดง่ายอาหารครับมันคือเชื้อเพลิงครับดังนั้นอาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า3สารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินที่พบได้ในผักผลไม้จะช่วยบำรุงสมองความจริงก็คือถ้ามีอาหารมาวางตรงหน้าคุณผู้ฟังตอบได้ครับว่าอาหารนั้นมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์มีมากหรือมีน้อยท่านตอบได้ครับจะเลือกอาหารที่มาจากออร์แกนิกธรรมชาติหรือไม่ปรุงแต่งหรือถ้าปรุงแต่งก็ปรุงแต่งน้อยๆท่านดูออกครับแล้วเรามาดูข้อที่3กันการเชื่อมโยงระหว่างลำไส้และสมองครับ gut brain axis สำหรับข้อนี้ครับคุณโรสน่าจะถูกใจสิ่งนี้ครับก็คือเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่เราถ่ายอินในช่วงแรกนะครับซึ่งแน่นอนว่าคุณภาพของลำไส้ส่งผลต่อสุขภาพสมองและร่างกายต้องขอบคุณคุณโรสด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่เรามาดูตรงนี้กันก่อน
หนึ่งในด้านที่น่าสนใจในการเชื่อมโยงระหว่างจิตใจกับร่างกายก็คือลำไส้กับสมองครับหรือ gut brain axis มันหมายถึงการสื่อสารระหว่างระบบย่อยอาหารกับสมองทำไมเวลาเราเครียดแล้วอาหารไม่ย่อยเพราะเขาเชื่อมต่อกันครับเขาจะต้องเชื่อมต่อซึ่งกันและกันเหตุผลเป็นแบบนี้ครับสมองใช้พลังงานเยอะและอาหารก็เป็นพลังงานอาหารส่วนใหญ่ที่เรากินเข้าไปจะไปอยู่ไหนครับลำไส้ดังนั้นหากสมองต้องการพลังงานให้ด่วนที่สุดถ้าผมเป็นสมองผมก็จะบอกลำไส้ว่าขอพลังหน่อยครับผมคงไม่ไปขอพลังกับหัวใจไม่ไปขอพลังกับตับไม่ไปขอพลังกับกล้ามเนื้อไหมครับผมไปขอพลังกับกระเพาะอาหารเลยง่ายสุดหรือลำไส้ดังนั้นครับลำไส้จึงมีเส้นประสาทหลายล้านเส้นจนเรากล้าเรียกมันว่ามันคือสมองที่สองมีจุลินทรีย์จำนวนมากที่สามารถส่งผลต่อสุขภาพจิตการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตครับวิตกกังวลซึมเศร้าเครียดดังนั้นครับการรักษาสุขภาพลำไส้ด้วยการทานโปรไบโอติกหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมทายอินไปช่วงแรกก็ได้นะครับส่งผลต่อสุขภาพจิตครับและย้ำอีกครั้งนี่ไม่ใช่การโฆษณาครับนี่คือแฟกต์ครับนี่คือวิทยาศาสตร์และสุดท้ายครับตัวที่4ข้อนี้คิดว่าง่ายที่สุดและผมจะให้คุณผู้ฟังทำด้วยเลยบุคลิกภาพครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังครับยกแขนขึ้นมาครับแล้วก็ทำท่าเหมือนว่ากำลังชนะหรือได้รางวัลอะไรบางอย่างแล้วนั่งหลังให้ตรงครับตามองไปข้างหน้าทีนี้เอามือลงได้ครับยื่นหน้าอกครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับรู้สึกอยู่ดีๆก็มีความสุขหรือรู้สึกมีความฮึกเหิมขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรมากมายเลยเพียงแค่เราเปลี่ยนบริบทท่าทางมีผลต่ออารมณ์ครับดังนั้นปรับบุคลิกภาพของท่านให้ดีอยู่เสมอผมขออนุญาตนำกฎจากดร.จอร์แดน ปีเตอร์สันครับจงยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงจงใช้ชีวิตด้วยการมีท่าทีแบบผู้ชนะและท่านจะเป็นผู้ชนะนี่คือข้อที่4ครับท่าทางกายจะมีอิทธิพลต่อสภาวะอารมณ์การยืนหรือนั่งหลังตรงจะเสริมสร้างความมั่นใจและปรับปรุงอารมณ์และอารมณ์อันเป็นพลังงานนั้นก็จะส่งไปที่สมองนั่นเองทีนี้ครับทุกท่านผมพูดถึงการเชื่อมระหว่างจิตใจและร่างกายไปแล้วหลังจากนี้จะลึกกว่าเดิมแล้วนะครับขอให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆครับผ่อนคลายไหล่ของตัวเองต่อจากนี้เราจะพูดถึงวิทยาศาสตร์ที่เล็กที่สุดขออนุญาตย้อนกลับไปในคลิปจักรวาลและจิตวิญญาณหรือควอนตัมและจิตวิญญาณควอนตัมคือกฎฟิสิกส์ในโลกระดับของอะตอมซึ่งมันเล็กที่สุดถูกต้องไหมครับมนุษย์เราเองก็มีโลกควอนตัมของเราเช่นกันเป็นโลกที่เล็กที่สุดถ้าเราไขความลับความเล็กจิ๋วนี้ได้ท่านจะกลายเป็นผู้อยู่เหนือมนุษย์ทันทีเรามาดูกันว่าผมพูดเกินจริงหรือเปล่าต่อจากนี้เราจะพูดในแง่มุมที่ลึกซึ้งที่สุดเข้าใจได้อาจจะยากหรือซับซ้อนในบางจุดแต่ถึงอย่างไรก็ตามท่านต้องรู้บทเรียนนี้แพงมากขอให้ทุกท่านรับสิ่งนี้ไว้เพราะชีวิตท่านจะไม่เหมือนเดิมจากวินาทีนี้ Epigenetics ครับ Epigenetics คือแนวคิดซึ่งเป็นการศึกษาเกี่ยวกับวิธีที่ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับของยีนส์พูดง่ายๆก็คือสิ่งแวดล้อมพฤติกรรมหรือความคิดของเรามีอิทธิพลต่อการแสดงออกของยีนโดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงลำดับพันธุกรรมหรือ DNA ดั้งเดิมของเราเลยดร.โจดิสเพนซ่าเน้นว่าแม้รหัสพันธุกรรมจะเป็นแผนผังสำหรับโครงสร้างชีวภาพของเราแต่มันก็ไม่ได้ตายตัวคุณผู้ฟังยังจำคำว่า DNA ได้ไหมครับเราได้ DNA มาจากใครครับคุณพ่อคุณแม่และเราก็เคยเชื่อกันว่าหากเรามี DNA แบบคุณพ่อคุณแม่เราก็เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้แล้วเราจะเป็นไปตามคุณพ่อคุณแม่แต่ความจริงแล้วก็คือใน DNA มียีนส์ครับยีนส์คืออนุภาคที่เล็กที่สุดเปรียบได้ดังกับอะตอมในโลกกายภาพและยีนส์ครับมีทุกรูปแบบเลยมียีนส์ดีมียีน
ไม่ดีมียีนแห่งความสำเร็จมียีนแห่งความล้มเหลวมียีนแห่งความเป็นผู้นำมียีนแห่งความเป็นผู้หมดอะไรตายอยากยีนทุกตัวที่ดีและแย่อยู่ในตัวเราซึ่งมันคืออนุภาคที่เล็กที่สุดและประเด็นสำคัญคือเราเลือกได้ว่าเราจะเปิดใช้ยีนตัวไหนครับโอ้มันเริ่มดูลึกลับแล้วใช่ไหมครับนี่แหละครับพอๆกับโลกควอนตัมเลยตรงนี้เรามาเริ่มกันแบบนี้กันครับขออนุญาตย้อนกลับไปในวิทยาศาสตร์แบบควอนตัมและนิวโทเนียนครับโลกกายภาพของเราถูกประกอบขึ้นจากอะตอมซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดถูกต้องไหมครับร่างกายของเราก็ถูกประกอบขึ้นมาจากยีนส์ครับซึ่งมันจะส่งสัญญาณและพลังงานให้กับระบบภายในร่างกายของเราแต่จริงๆแล้วยีนส์อาจจะไม่ใช่อนุภาคแรกเริ่มของเราอนุภาคแรกเริ่มของเราก็คือเซลล์ครับซึ่งเซลล์ใหญ่กว่ายีนเซลล์ของมนุษย์ในช่วงแรกเกิดมันมีขนาดเท่าไหร่นึกภาพตามผมครับคุณผู้ฟังหยิบต้นหญ้าขึ้นมาต้นหนึ่งแล้วก็เด็ดใบมันมา1ใบเอาไปจุ่มน้ำสะบัด7 ครั้งนั่นแหละครับขนาดเซลล์ของมนุษย์ช่วงแรกเริ่มเล็กมากใช่ไหมครับแต่เผอิญครับในเซลล์นั้นก็ยังมีโครโมโซมมีนิวเคลียสมี DNA แล้วก็มียีนอยู่ข้างในลองคิดดูสิครับว่ามันจะเล็กขนาดไหนแต่ส่วนที่คุณผู้ฟังจำเป็นต้องรู้ก็คือการเปิดใช้ยีนครับหากเราเข้าใจการทำงานของยีนและเราเปลี่ยนการทำงานของมันได้ร่างกายนิสัยความคิดทุกอย่างในชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเฉกเช่นเดียวกันท่านจะกลายเป็นผู้อยู่เหนือความเป็นมนุษย์ในทันทีซึ่งคำว่า epigenetics ก็แปลได้ว่าเหนือพันธุกรรมครับเหนือมนุษย์ยีนทำงานอย่างไรล่ะถ้าหากยีนมันมหัศจรรย์ขนาดนั้นไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิครับดร.โจว่ายีนมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเรามาเริ่มกันครับร่างกายของเรามีอวัยวะลึกลงไปส่องเข้าไปภายในมีสมองมีปอดมีตับหัวใจม้ามเส้นเลือดน้ำเหลืองและอีกนับไม่ถ้วนที่คอยทำงานกันอย่างสมัครสมานสามัคคีลึกลงไปในอวัยวะเหล่านั้นล้วนเกิดการประกอบขึ้นมาจากเซลล์ในเซลล์เหล่านั้นมีนิวเคลียสซึ่งเป็นบ้านของแหล่งกำเนิดพันธุกรรมในนิวเคลียสมีโครโมโซมซึ่งเปรียบเสมือนกลุ่มก้อนของ DNA ที่กำลังอาศัยอยู่รวมกันนึกภาพทรายครับคุณผู้ฟังไปหยิบทรายมา1 กำมือมันก็คือก้อนทรายแต่ในก้อนทรายเหล่านั้นมันก็คือทรายจำนวนอนันต์ครับจำนวนมหาศาลอยู่รวมกันถ้าคุณผู้ฟังหยิบทรายมาสักเม็ดหนึ่งมันจะเล็กมากๆหากเทียบกับก้อนทรายถูกต้องไหมครับเจ้าเม็ดทรายเม็ดเล็กๆนั้นก็คือ DNA และใน DNA ครับมียีนส์อยู่ข้างในผมคงไม่ต้องอธิบายนะครับมันเล็กขนาดไหนผมก็คงจินตนาการได้ไม่ถึงระดับนั้นเหมือนกันดังนั้นใน DNA จึงมียีนส์นี่คือส่วนที่เล็กที่สุดซึ่งมีหน้าที่อะไรยีนส์มีหน้าที่รอคอยสัญญาณหรือพลังงานจากเซลล์และยังจำได้ไหมครับหากเราเปลี่ยนแปลงในอะตอมในโลกกายภาพได้ทุกอย่างที่มองเห็นก็จะเปลี่ยนตัวเราก็เช่นเดียวกันในร่างกายของเรามีมัลติเวิร์สของเราทุกเวอร์ชันซ่อนอยู่ครับความเป็นไปได้มีไม่สิ้นสุดเช่นเดียวกับโลกควอนตัมเราเพียงแค่ต้องรู้ว่าเราจะเปิดใช้ยีนส์ตัวไหนยีนส์ดียีนส์แย่ยีนแห่งความขี้เกียจยีนแห่งความขยันคำถามก็คือสมมติอยากประสบความสำเร็จอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นแล้วต้องใช้ยีนส์ที่ดีแล้วเปิดใช้ยังไงตรงนี้คือจุดที่แพงมากทุกท่านฟังให้ดีนะครับยีนส์ในทางร่างกายเราจะเป็นคนดีหรือเลวขึ้นอยู่กับว่าเราส่งสัญญาณไปที่ยีนส์ตัวไหนยีนส์ตัวไหนถูกใช้บ่อยมากกว่ากันยีนส์บางตัวถูกปิดชั่วคราวไปจนถึงปิดถาวรบางตัวก็ถูกใช้ชั่วคราวไปจนถึงไม่เคยถูกใช้งานเลยและตัวไหนที่ถูกใช้บ่อยๆก็จะแข็งแกร่งตัวไหนที่ไม่ถูกใช้ก็จะถดถอย use it or lose it และย้อนกลับไปในคลิป placebo ครับประโยคที่ผมให้คุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับทุกสรรพสิ่งคือพลังงานและพลังงานที่มันเหมือนกันจะเข้าหากัน
ยีนก็เชกเช่นเดียวกันครับมันจะรับพลังงานที่คล้ายกับมันเสมอการเปิดใช้งานยีนก็คือความคิดของเราส่งผลต่ออารมณ์อารมณ์มีพลังงานพลังงานนั้นเปรียบเสมือนสัญญาณบางอย่างที่จะส่งทะลุเข้าไปยังเซลล์และเซลล์พอเห็นสัญญาณนี้ก็จะส่งสัญญาณนี้แหละไปที่ยีนที่สามารถรับสัญญาณนั้นได้หากคุณผู้ฟังใช้เวลาส่วนใหญ่คิดแต่เรื่องที่ดีใช้ชีวิตด้วยการสร้างพฤติกรรมความสำเร็จหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีพลังงานชีวิตมากขึ้นเซลล์ครับก็จะรับสัญญาณนั้นแล้วมันก็จะส่งสัญญาณนั้นไปยัง DNA และยีนส์ส่วนยีนตัวไหนที่มันอาจจะเป็นยีนส์ที่ไม่ดีแล้วกันครับมันก็จะไม่สามารถรับสัญญาณนั้นได้เพราะพลังงานที่ไม่เหมือนกันก็จะไม่ดึงดูดกันมหัศจรรย์ไหมครับคุณผู้ฟังผมก็จึงจะถามอีกครั้งครับเวลาส่วนใหญ่ในชีวิตของเราจดจ่ออยู่กับเรื่องอะไรอารมณ์ของเราอยู่ในสภาวะแดนบวกหรือแดนลบและไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบมันจะมีผลตามมาเสมอครับทีนี้ครับ หากท่านต้องการเปิดใช้ยีนที่ดีหรือยีนอะไรก็ตามที่มันทำให้ท่านประสบความสำเร็จท่านก็จะต้องส่งพลังงานที่ดีไปเพราะพลังงานจะดึงดูดกันเพื่อที่จะเข้าใจสิ่งนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังได้ดูคำถามนะครับเผื่อว่าบางท่านอาจจะมีข้อสงสัยอยู่หรือจะคอมเมนต์ถามก็ได้นะครับตอบไม่ตอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับบางครั้งอ่านไม่ทันจริงๆใครเป็นคนสั่งการกันเล่าว่ายีนตัวไหนจะต้องถูกเปิดหรือปิดตัวไหนจะต้องทำงานตัวไหนจะต้องหยุดทำงานใครเป็นคนสั่งการคำตอบคือเซลล์ครับเซลล์เปรียบเสมือนคนที่คอยรับสัญญาณหรือรับพลังงานจากสมองหรือความคิดของเราอ้าวแล้วเซลล์รับพลังงานจากใครหรือมันรับพลังงานมาจากสิ่งใดกันเล่าเซลล์รับพลังงานมาจากเจ้านายของมันแล้วใครคือเจ้านายของมันมนุษย์ครับตัวเราคือเจ้านายเราจึงมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงมันแบบ 100% ครับและพอคุณผู้ฟังเข้าใจสิ่งนี้ท่านได้รู้วิถีของการเป็น epigenetics เป็นที่เรียบร้อยท่านได้รู้ถึงการแปรเปลี่ยนอนุภาคที่เล็กที่สุดในโลกแห่งชีววิทยามันคือควอนตัมในเชิงของชีววิทยานี่เองครับสุดท้ายแล้วเจ้านายที่เป็นมนุษย์ส่งสัญญาณหรือพลังงานอย่างไรความคิดของเขาเองครับความคิดก่อให้เกิดสภาวะก่อให้เกิดพลังงานและพลังงานที่ส่งไปยังเซลล์จะถูกรับเข้าไปเชื่อมต่อกับยีนส่วนจะไปเชื่อมกับยีนตัวไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านส่งพลังงานอะไรไปผมจึงขอพูดประโยคนี้อีกครั้งครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดความคิดก่อให้เกิดผลลัพธ์แก่เราด้วยความคิดเราเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบทีนี้ครับคุณผู้ฟังผ่อนคลายครับจบครับเนื้อหา epigenetics หายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็บิดขี้เกียจเล็กน้อยครับหรือจะไปพักห้องน้ำก็ได้ต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วกันครับส่วนที่4คลิปนี้น่าจะยาวเป็นชั่วโมงแต่เชื่อว่าคุ้มครับผมเองก็เริ่มเจ็บคอแล้วเหมือนกันสำหรับข้อที่4ครับเราจะมาพูดถึงการฝึกสมองกันจริงๆแล้วรู้แล้วว่าความคิดมีพลังงานสมองเปลี่ยนแปลงได้ด้วย neuroplasticity เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหนือพันธุกรรมได้ด้วย epigenetics ร่างกายส่งผลต่อจิตใจจิตใจก็จะส่งผลต่อร่างกายเราจะมาฝึกสมองของเรากันครับ meditation and visualization การทำสมาธิและการจินตนาการภาพความเป็นไปได้ใหม่ที่ท่านต้องการผมเฉลยแล้วนะครับว่านี่แหละครับคือการฝึกสมองเครื่องมือสำคัญในการปรับสมองใหม่คือการทำสมาธิด้วยการทำสมาธิเราจะสามารถทำให้จิตใจสงบและเปลี่ยนคลื่นความถี่ให้เป็นสภาวะที่เหมาะสมเพื่อให้สมองเกิดการวิวัฒนาการการตระหนักรู้การสร้างนิสัยทางจิตใจใหม่ๆจะทำให้เราเห็นพลังของการมองเห็นภาพที่เราต้องการกับส่วนที่
จงจินตนาการถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆซึ่งมันจะปรับสมองให้สะท้อนต่อความเป็นจริงนั้นถ้าทุกท่านยังจำโมเดลควอนตัมได้อะตอมในโลกควอนตัมครับมันจะเป็นกลุ่มหมอกเราไปโฟกัสตรงไหนอิเล็กตรอนก็จะไปปรากฏตรงนั้นชีวิตจริงก็เป็นแบบเดียวกันครับความเป็นไปได้มีเป็นอนันต์มีไม่สิ้นสุดเราไปจดจ่อตรงไหนเราก็จะได้ผลลัพธ์นั้นมาผมจึงจะพาคุณผู้ฟังมาเริ่มทำสมาธิสั้นๆครับใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำผมขอให้คุณผู้ฟังครับผ่อนคลายหัวไหล่ของตัวเองผ่อนคลายนิ้วมือของตัวเองนั่งให้เต็มเท้าสังเกตแผ่นหลังของท่านที่แห่งนั้นมีกระดูกสันหลังอยู่และมันมีเซลล์ประสาทนับล้านท่านรู้สึกได้ถึงมันหรือไม่ทีนี้ขอให้คุณผู้ฟังปรับการจดจ่อทั้งหมดไปที่จมูกของท่านได้หรือไม่จมูกนั้นมีรูอยู่สองข้างลมที่เข้าหรือออกมีอุณหภูมิอย่างไรทีนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าให้ลึกยิ่งกว่าเดิมแล้วก็คลายออกมาให้มากที่สุดตอนที่คลายใกล้จะสุดขอให้ทุกท่านเขม่าท้องเพื่อที่จะให้ลมออกมามากที่สุดและทุกๆครั้งที่หายใจเข้าหรือออกขอให้หน้าท้องของท่านเกิดการป่องออกมาทีนี้พอคุณผู้ฟังได้จดจ่อกับการหายใจผมขอให้ทุกท่านเปลี่ยนการจดจ่อไปไว้ที่หูของท่านณเวลานี้วินาทีนี้การเวลานี้มีเสียงอะไรเกิดขึ้นรอบตัวของท่านบ้างมีใครกำลังพูดอะไรอยู่กับท่านหรือไม่น้ำเสียงของเขาเป็นอย่างไรพลังงานที่เขาส่งให้ท่านเป็นไปในทิศทางไหนด้วยพลังแห่งการได้ยินนี้ท่านสัมผัสได้ถึงสิ่งใดนี่แหละครับคือการเมดิเทตแบบสั้นๆเวลาคุณผู้ฟังไปอยู่นอกสถานที่เวลาทำงานแล้วเบื่อแทนที่จะจับโทรศัพท์แล้วก็ปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปอย่างไร้จุดหมายทำในสิ่งที่ผมให้ทำเมื่อกี้ดูครับดูภาพสังเกตดูลมหายใจฟังเสียงได้หมดเลยนั่นคือการเมดิเทตครับแต่ถ้าอยากฝึกจริงๆก็คงต้องนั่งสมาธิเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆครับสุดท้ายแล้วการนั่งสมาธิมันคือการเปลี่ยนคลื่นความถี่สมองคลื่นความถี่สมองในส่วนของเดลต้าทีต้าคือคลื่นที่ทำให้สมองปรับตัวได้ง่ายหรือเปลี่ยนแปลงได้ง่ายเด็กเขาต้องนอนเพราะเขาต้องการคลื่นเดลต้าให้สมองได้พัฒนาการและถ้าคุณผู้ฟังพาตัวเองไปอยู่ในคลื่นที่ดีสมองก็จะโตไวหรือปรับตัวไวเข้าใจอะไรไวเพราะสมองครับทีนี้ข้อที่2ครับข้อแรกเราพูดถึงการทำสมาธิก็เปรียบเสมือนการอยู่กับปัจจุบันทีนี้การตระหนักถึง new possibility ยังจำได้ไหมครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราจดจ่อขอให้คุณผู้ฟังหลับตาครับแล้วจินตนาการภาพที่ว่าหากในอีก10 ปีต่อจากนี้ท่านกำลังเห็นตัวเองซึ่งเป็นตัวตนที่ดีที่สุดเท่าที่ท่านจะจินตนาการได้คนคนนั้นเป็นอย่างไรครับทำงานอะไรแต่งกายแบบไหนพูดจาอย่างไรเขาเดินมาเช็คแฮนด์กับท่านนะตอนนี้ครับเขาจับมือเช็คแฮนด์ได้อย่างสง่างามขนาดไหนภาพนั้นมันชัดเจนมากขึ้นครับบรรยากาศรอบๆตัวทำให้ท่านรู้สึกได้ถึงสิ่งนั้นและมันมากขึ้นอีก200-300%เขากำลังพูดให้กำลังใจอะไรกับท่านทีนี้ลืมตาครับนั่นคือ new possibility รูปแบบหนึ่งที่ผมให้คุณผู้ฟังจินตนาการครับตัวตนที่ท่านปรารถนาที่จะเป็นซึ่งจริงๆแล้วท่านกำลังเป็นคนคนนั้นอยู่ใช้เวลาส่วนใหญ่จินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่ท่านต้องการครับอย่าใช้เวลาส่วนใหญ่จินตนาการถึงอุปสรรคที่ท่านไม่ต้องการเพราะสุดท้ายแล้วอะไรที่เราจดจ่อมันจะเข้ามาหาเราเป้าหมายชีวิตสูงสุดของคุณผู้ฟังคืออะไรครับคุณผู้ฟังอยากมีผลลัพธ์ในชีวิตแบบไหนครับเต็ม100%คุณผู้ฟังคิดว่าให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ครับในการประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นค่อยๆตอบในความคิดตัวเองนะครับและคุณผู้ฟังคิดว่าต้องทำอย่างไรครับเพื่อที่จะให้ตัวเลขความสำเร็จนั้นกลายเป็น100%
คุณจะต้องเริ่มต้นทำอะไรตั้งแต่ตอนนี้คุณต้องรู้อะไรคุณต้องสานสัมพันธ์กับใครและคุณจะต้องมีวิถีชีวิตกิจวัตรอย่างไรเพื่อเข้าใกล้ผลลัพธ์นั้นเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ตอบคำถามอะไรคุณผู้ฟังเลยผมแค่ส่งคำถามไปให้การเปลี่ยนคำถามคือการเปลี่ยนมุมมองคุณผู้ฟังสามารถเอาวิชาเมื่อกี้ไปใช้กับตัวเองได้ครับตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆว่าตอนนี้เรากำลังต้องการผลลัพธ์อะไรมีอะไรที่เราต้องรู้มีอะไรที่เราต้องเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่เราต้องทำบ้างเพื่อที่จะไปถึงสิ่งนั้นตั้งคำถามบ่อยๆครับแล้วจุดโฟกัสมันจะเปลี่ยนทีนี้เรามาดูส่วนสุดท้ายแล้วกันครับ higher state พยายามใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการสร้างสภาวะที่ดียังจำ The Seven Deadly Sin ที่ผมมักจะเอามาเปรียบเปรยได้ไหมครับพยายามอย่าตอบสนองตัวเองด้วยสภาวะมืดทั้ง7ก็คืออิจฉาตัณหาความหยิ่งความตะกละความโลภความขี้เกียจและความโกรธอย่าตอบสนองตนเองด้วย7สภาวะมืดนี้มิฉะนั้นครับพลังงานมันจะค่อยๆตกต่ำลงและเมื่อพลังงานเกิดขึ้นมันก็จะส่งต่อไปยังยีนพลังงานที่ไม่ดีมันจะไปโดนยีนที่ไม่ดีเช่นกันและยีนที่ไม่ดีเมื่อมันถูกทำงานบ่อยๆมันจะแข็งแกร่งขึ้นขยายใหญ่ขึ้นและชีวิตท่านก็จะแย่ลงต้นเหตุมาจากไหนครับพลังงานความคิดของเราเอาละครับจบครับโอ้ปรบมือให้ตัวเองนะครับฟังมาจนถึงจุดนี้ได้ไม่ธรรมดานะครับทุกท่านได้รู้วิชาไปลึกมากก่อนที่เราจะจบเรื่องราวหนังสือ Evolve Your Brain กันผมมีคำถามชวนคิดครับสมมุติว่าสมองของเราถูกทำลายไปจิตวิญญาณและจิตใจจะหายไปด้วยหรือไม่หรือจิตวิญญาณหรือจิตใจจะหายไปด้วยหรือไม่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคอมเมนต์ตอบผมทีครับสมมุติสมองหรือร่างกายของเราถูกทำลายไปเลยจิตใจจิตวิญญาณความคิดมันจะหายไปด้วยหรือไม่คำตอบจริงๆก็คือผมเองก็ยังตอบไม่ได้ครับแต่ผมจะมีทฤษฎีหนึ่งมาเล่าให้ฟังคำถามนี้เป็นหนึ่งในคำถามที่ซับซ้อนที่สุดในปรัชญาและวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณและสมองซึ่งมีแนวทางแตกต่างกันมากๆจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ neuroscience ครับสมองคือศูนย์กลางของกระบวนการทางจิตใจการคิดการรับรู้ความจำอารมณ์และการตัดสินใจสมองเป็นอวัยวะที่สร้างและควบคุมการทำงานเหล่านี้ผ่านกระบวนการเคมีและไฟฟ้าหากสมองถูกทำลายจิตวิญญาณหรือจิตใจก็อาจจะหยุดชะงักหรือหายไปเลยนี่คือทฤษฎีที่1แต่ครับคำถามนี้ยังเกี่ยวข้องในเชิงปรัชญาหากเราไม่อธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์แล้วมาอธิบายเชิงปรัชญามันจะได้แบบนี้ครับ 1. ทฤษฎีแบบกายภาพนิยมจิตใจเป็นผลผลิตของสมองและการทำงานของระบบประสาทเมื่อสมองถูกทำลายจิตใจก็จะหายไปกับ 2. ทฤษฎีแบบคู่เอกนิยมหรือ dualism โดยนักปรัชญาอย่างเรเน่ เดสการ์ดเป็นผู้เชื่อในสิ่งนี้นะครับจิตใจและร่างกายเป็นสิ่งที่แยกจากกันจิตใจไม่สามารถถูกทำลายได้ง่ายเหมือนสมองแม้ว่าสมองจะเสียหายแต่จิตใจหรือจิตวิญญาณอาจดำรงอยู่ต่อไปในลักษณะอื่นดังนั้นในมุมมองนี้จิตใจอาจไม่ได้หายไปอย่างสมบูรณ์แบบแม้สมองจะถูกทำลายกับทฤษฎีแบบที่ 3 ทฤษฎีแบบเอกนิยมเชิงปฏิบัติครับ emergentism เชื่อว่าจิตใจเกิดจากการทำงานรวมกันของสมองและระบบประสาทแต่เป็นสิ่งที่ซับซ้อนและอาจไม่สลายไปอย่างสมบูรณ์ทันทีบางครั้งสิ่งที่เรียกว่าจิตใจอาจปรับตัวไปเป็นลักษณะอื่นแม้สมองจะเสียหายดังนั้นครับตอนนี้พวกเราก็ยังไม่รู้ครับว่าสมองกับจิตวิญญาณสรุปแล้วเป็นสิ่งเดียวกันหรือไม่ยังตอบไม่ได้ครับและเราไม่รู้จะวิจัยอย่างไรสำหรับวินาทีนี้นะครับแต่เชื่อว่าอนาคตมนุษย์จะต้องค้นพบสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านี้อย่างแน่นอนส่วนคุณผู้ฟังจะเชื่ออะไรความเชื่อนั่นแหละครับจะกลายเป็นความจริงสุดท้ายนะครับนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ Evolve Your Brain ของดร. โจ ดิสเพนซานะครับก่อนอื่นเลยต้องขอสดุดีผู้เขียนท่านนี้นะครับที่
อุตส่าห์ทุ่มแรงกายแรงใจวิจัยสิ่งเหล่านี้มาแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่มาเรียนรู้หนังสือเล่มนี้ด้วยกันผมเองก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีหนังสือยากกว่านี้อีกไหมครับเพราะเล่มนี้ก็ท้าทายพอสมควรและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากจะเข้าใจเรื่องการยกระดับจิตวิญญาณตัวเองให้ลึกซึ้งกว่านี้พวกเราครับได้จัดเตรียมคอร์ส The Mastermind of Millionaire ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือคอร์สที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกท่านจะเข้าใจระบบจิตวิญญาณระบบความคิดไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมรวมไปถึงผลลัพธ์ทุกอย่างในชีวิตคอร์สนี้จัดมาเพื่อท่านครับกฎ3ข้อที่ผมได้พูดไว้ได้อธิบายไว้ในไทยอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเหตุผลที่คอร์สนี้มีราคาที่สูงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันจะทำให้ความคิดรวมไปถึงจิตวิญญาณของท่านเกิดคอมมิตเมนต์ว่าเมื่อท่านเรียนท่านจะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงท่านได้ทำพันธสัญญากับตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและพันธสัญญาใดก็ตามที่เกิดขึ้นจากการทำด้วยความเต็มใจจากภายในของเรามันล้วนแข็งแกร่งกว่าพันธสัญญาใดๆในโลกนี้ครับนั่นคือเหตุผลที่คอร์สนี้ถูกสร้างขึ้นมาและเช่นเคยครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์รู้สึกเป็นเกียรติมากที่วันนี้เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับในวันนี้ขอลาไปก่อนสุดท้ายการเรียนรู้จะทำให้เราค้นพบอิสรภาพในชีวิตอิสรภาพจากความรู้จะทำให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการและทุกท่านค้นพบอิสรภาพนั้นแหละครับและสุดท้ายนี้ครับขอให้จักรวาลคุ้มครองทุกท่านครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมมีสิ่งหนึ่งอยากจะบอกทุกท่านไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรอยู่ในชีวิตนะครับความรู้สึกแย่สภาวะมืดไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามเกิดขึ้นมาจากสิ่งเดียวครับแค่สิ่งเดียวและถ้าคุณผู้ฟังเอาชนะสิ่งนี้ได้ท่านจะค้นพบความสุขไปทั้งชีวิตท่านจะค้นพบความสงบท่านจะอยู่เหนือทุกปัญหาสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับอีโก้ครับในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กัน A New Earth ก่อนอื่นเลยวินาทีที่ผมกำลังสื่อสารกับทุกท่านอยู่ในตอนนี้นะครับผมคือเพื่อนหรือพี่น้องที่หวังดีที่สุดกับท่านเพราะหลายครั้งปัญหาของเรามาจากการยึดติดในอีโก้ของตัวเองแค่เจ้าอีโก้เนี่ยแหละครับมันก่อให้เกิดปัญหามันก่อให้เกิดความขัดแย้งมันก่อให้เกิดวิกฤตต่างๆหรือผลลัพธ์ที่ท่านไม่พึงปรารถนาเพราะอีโก้ทั้งหมดเลยหากคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ The Power of Now ได้ผมเชื่อว่าทุกท่านจะเข้าใจสิ่งนี้กันดีและเหมือนจักรวาลนำพาให้ผมมาเจอหนังสือเล่มนี้ครับของคุณเอคาร์ท ทอเล่เป็นปรมาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ผมเคารพนับถือมาก A New Earth ผมจะมาขยายซีโนนิมหรือขยายความคำว่า A New Earth ก่อน Earth แปลว่าอะไรครับแปลว่าโลกใช่ไหมครับโลกคือสิ่งที่เรามองเห็นรอบๆอยู่หรือเรียกว่าโลกกายภาพIf you create a new heaven you will have a new earth หากท่านสร้างสวงสวรรค์ใหม่ได้โลกใหม่จะบังเกิดพูดตามผมนะครับหากท่านสร้างสวงสวรรค์ใหม่ได้โลกใหม่จะบังเกิดและสวรรค์ในที่นั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ตัวเราหนังสือเล่มนี้คือที่มาที่ไปนะครับ A New Earthเราจะมาเข้าสู่บทเรียนกันครับต่อจากนี้คำถามที่สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือทำไมผมถึงกล้าดีมากเลยที่มาบอกว่าทุกปัญหามันเกิดขึ้นมาจากอีโก้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกท่านจะได้คำตอบไปครับเรามาเริ่มที่ Chapter 1 กัน Chapter 1 The Flowering of Human Consciousness เราจะมาเริ่มการเบ่งบานจิตสำนึกอันมหัศจรรย์ของมนุษย์ครับคุณเอ็กฮาร์ท ทอเล่ครับเริ่มถึงเรื่องนี้ครับมนุษยชาติจุดดั้งเดิมของเราล้วนแล้วเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดีงามครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงดอกไม้ดอกหนึ่งเมื่อดอกไม้มันได้เติบโตขึ้นมาจากการเป็นเมล็ดหรือเติบโตขึ้นมาจากลำต้นของต้นไม้นะครับเมื่อมันได้รับแสงเมื่อมันได้รับอาหารมันก็เริ่มผลิบานดอกไม้เปรียบเสมือนตัวแทนของความสวยงามถ้าเป็นดอกไม้ทั่วไปนะครับซึ่งดอกไม้ถ้าถามตรง
มันฝืนตัวเองที่จะบานออกมาไหมครับมันไม่ได้ฝืนครับมันแค่บานถูกต้องไหมครับดอกไม้ไม่ได้ฝืนที่กำลังจะโตมันโตตามธรรมชาติของมันเองสิ่งนั้นเปรียบได้เสมือนตัวตนอันดั้งเดิมของมนุษย์ครับเมื่อมนุษย์สามารถเข้าถึงสภาวะที่เป็น normal state หรือถ้าเป็นหนังสือเล่มนี้จะเรียกว่าจิตเดิมแท้นะครับเราจะเติบโตเราจะเบ่งบานตามช่วงเวลาและมันสวยงามเปรียบเสมือนดอกไม้ดอกหนึ่งเลยและนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเราครับนี่คือสิ่งที่คุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่เชื่อมั่นเสมอมาและมันเป็นความจริงอย่างยิ่งแต่ในตอนนี้ครับเราห่างไกลจากการอยู่ใน normal state หรือจิตเดิมแท้มากๆเพราะอะไรณเวลานี้ที่ทุกท่านกำลังฟังคลิปนี้อยู่มนุษยชาติกำลังอยู่ในจุดวิกฤตของการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกการเปลี่ยนแปลงนี้มีความจำเป็นต่อการอยู่รอดและการเจริญรุ่งเรืองต่อมนุษยชาติความทุกข์ทรมานของมนุษย์เกือบทั้งหมดมาจากจิตใจที่ยึดติดกับอีโก้สำหรับพาร์ทนี้ผมจะขอเปลี่ยนจากคำว่าอัตตาเป็นอีโก้นะครับเผื่อบางท่านเข้าถึงคำนี้มากกว่าอีโก้เกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจากการระบุตัวตนความคิดและอารมณ์รวมไปถึงสถานการณ์ภายนอกการยึดติดเหล่านี้นำไปสู่การแปลกแยกจากมนุษยชาติและธรรมชาติครับเพราะการยึดติดกับอีโก้เลยนี่คือปฐมบทของส่วนแรกในหนังสือเล่มนี้เรามาเริ่มที่ข้อแรกกัน Our inherited dysfunction ความผิดปกติแห่งวิถีชีวิตหากคุณผู้ฟังเข้าใจสิ่งนี้ครับทุกท่านจะเห็นเลยว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้มนุษย์ไม่สามารถกลับเข้าไปอยู่ใน normal state หรือจิตเดิมแท้ได้มันมีอะไรมาขัดขวางกระบวนการที่จะทำให้เราเบ่งบานอย่างสมบูรณ์แบบกันสิ่งเหล่านี้บางทีมันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่ท่านคิดครับและตอนนี้ท่านก็อาจกำลังเจออยู่เรามาเริ่มกันหากท่านไม่เข้าใจสิ่งนี้ท่านจะต้องถูกสังคมและโลกมายาทำร้ายและหลอกลวงท่านไปทั้งชีวิตผมจะอ่านประโยคหนึ่งให้ฟังนะครับสังคมกำลังหลอกให้ท่านมุ่งความสนใจและความสำเร็จไปที่โลกภายนอกจริงหรือไม่จริงมีแค่ท่านที่รู้คำตอบนะครับสังคมกำลังประโคมข่าวร้ายที่มนุษย์เสพติดและหลายครั้งมันเป็นข่าวปลอมจริงหรือไม่จริงครับลองถ่ายโซเชียลมีเดียดูครับแล้วท่านจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดผมกำลังสื่ออะไรความขัดแย้งหรือโทสะคือสิ่งที่ทำลายความเป็นอยู่ของพวกเราแต่ก็ดูเหมือนว่ามนุษย์เกิน80หรืออาจจะ 90% บนโลกนี้ยังตกเป็นทาสของอีโก้จริงหรือไม่จริงครับถ้าทุกท่านตอบว่าจริงหมดเลยเรามาดูกันว่าแล้วต้นเหตุที่มาที่ไปของมันมาจากอะไรอีโก้คือต้นเหตุเดียวที่ทำให้ท่านเป็นทุกข์อีโก้ชอบที่จะยึดติดโดยเฉพาะความเชื่อที่ฝังแน่นเช่นศาสนาครับพอถึงตรงนี้หลายท่านจะเริ่มมีคำถามแต่ผมขอย้ำอีกครั้งครับวินาทีนี้ตัวผมไม่ได้มาในฐานะอินฟลูเอนเซอร์แต่ผมมาในฐานะเพื่อนและพี่น้องของท่านและผมคือคนที่หวังดีที่สุดกับท่านในวินาทีนี้ผมเลยขอให้เราทุกคนรวมถึงตัวผมด้วยวางทุกความรู้ที่มีแล้วค่อยๆฟังไปหรือเรียนรู้ไปด้วยกันอีโก้มันชอบที่จะยึดติดการยึดติดว่าเราเป็นคนชาตินี้เรานับถือศาสนานี้เรามีความรู้และความเชื่อแบบนี้อีโก้มันชอบอะไรแบบนี้มากครับยิ่งเรายึดติดและเอามาเป็น identity หรือตัวตนของเรามากเท่าไหร่เมื่อมีคนมาเห็นต่างหรือขัดแย้งกับความเชื่อของเราสิ่งที่อีโก้จะทำมันจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ส่งพลังงานความโกรธมาให้แก่ท่านแล้วสิ่งที่เราตอบสนองจากนั้นก็คือปรนนิบัติกับคนที่เห็นต่างเรากับว่าเขาเป็นศัตรูจุดเริ่มต้นมาจากอีโก้ครับเอาล่ะครับอีโก้ชอบที่จะได้รับการสนใจและมันจะทำให้ร่างกายรู้สึกอยากอาละวาดเมื่อมันไม่ได้รับการตอบสนองยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมต้องการอะไรบางอย่างจากคนรักของผมแล้วคนรักของผมตอบสนองไม่ได้สิ่งแรกที่มันจะเกิดขึ้นก็คือความโกรธความผิดหวังความเศร้าเสียใจซึ่งจริงๆแล้วปัญหาไม่ได้อยู่ที่อีกฝ่ายอีโก้ของตัวผมเองครับแล้วคุณผู้ฟังเคยไหมครับคาดหวังให้ใครบางคนทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่พอเขาไม่ได้ตอบสนองความคาดหวังเราโกรธเราอยากจะไปบังคับเขาปัญหาจริงๆมาจากเขาหรือมาจากเราอีโก้ใช่ไหมครับทุกท่านและ
พอถึงตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ฟังรู้จักเจ้าสิ่งนี้มากขึ้นไปอีกขอเดิมพันครับถ้าทุกท่านเอาชนะแค่เจ้าอีโก้ได้ปัญหาเกือบ 100% ในชีวิตจะหายไปเลยวิธีแก้หรือวิธีจัดการอีโก้ที่ดีที่สุดคืออะไรเรามาตั้งคำถามกันหากอีโก้มันมีอยู่มันน่าจะมีประโยชน์หรือเปล่าแล้วหากมันก่อให้เกิดผลเสียขนาดนั้นจักรวาลจะสร้างอีโก้มาทำไมเรามาเริ่มสิ่งนี้ครับข้อที่ 2 The Arising New Consciousness คุณเอ็กฮาร์ท ทอลเลได้กล่าวถึงการตื่นรู้แห่งดินแดนใหม่หากเราเอาทุกคำสอนทุกปรัชญาที่ผู้นำหรือศาสดาได้สอนไว้คำสอนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดและศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดคือการอยู่กับปัจจุบันครับเพราะอะไรการอยู่กับปัจจุบันมันถึงสำคัญตรงนี้น่าสนใจมากครับทุกศาสดาทุกผู้นำทางจิตวิญญาณต่างเน้นย้ำถึงสิ่งนี้เขากล่าวเอาไว้นะครับในหนังสือเล่มนี้เขียนเอาไว้ว่าสิ่งเดียวที่มนุษย์ต้องเริ่มทำเพื่ออยู่เหนือพลังงานมือทั้งปวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าอีโก้ก็คือการสร้างสภาวะแห่งปัจจุบันครับอีโก้ไม่ชอบปัจจุบันและปัจจุบันอีโก้ไม่สามารถสัมผัสได้จักรวาลมีพลังงานเติมให้เราอยู่ตลอดเวลาเพียงแค่ว่าเราลืมเปิดประตูให้พลังงานนั้นเข้ามาซึ่งการยึดติดในอดีตหรือการกังวลในอนาคตคือการปิดประตูไม่ให้จักรวาลส่งพลังงานเข้ามาแน่นอนครับตรงนี้มันดูเป็นนามธรรมมากเลยแต่ทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนเป็นพลังงานพลังงานบางครั้งก็มองไม่เห็นจริงไหมครับเหมือนไฟฟ้าเลยพลังงานที่เกาะกลุ่มกันแน่นๆก็ก่อให้เกิดอนุภาคก็กลายเป็นของแข็งกลายเป็นของเหลวซึ่งแน่นอนครับตัวผมหรือสิ่งรอบๆตัวผมเป็นอนุภาคแต่มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างเช่นความว่างเปล่าที่พลังงานมันวิ่งวนอยู่จักรวาลนี้มันจึงลึกลับเหลือเกินแล้วการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยแหละครับคือการเปิดประตูรับพลังงานมาจากสิ่งที่อยู่เหนือกว่าเราใช้คำนี้แล้วกันนะครับบางท่านจะเรียกว่าพระเจ้าธรรมชาติแต่ผมจะขอใช้คำว่าจักรวาลแล้วกันทีนี้แหละครับการยึดติดและการหมกมุ่นคือการปิดประตูแห่งพลังงานนะครับและเจ้าอีโก้เนี่ยแหละครับคือต้นเหตุที่ทำให้เราเดินไปปิดประตูและเราก็รู้สึกเครียดรู้สึกว่าพลังงานชีวิตทำไมมันน้อยเหลือเกินยังจำหนังสือ Power vs Force ได้ไหมครับยิ่งพลังชีวิตน้อยก็ยิ่งเท่ากับความตายมากขึ้นเท่านั้นความละอายความโกรธความอิจฉาความแค้นล้วนคือการปิดประตูแล้วพลังงานชีวิตก็ถดถอยลงทั้งสิ้นอันนี้คือข้อที่2นะครับผมใบ้ไว้แล้วนะครับว่าการอยู่กับปัจจุบันคือวิธีแรกแต่ยังมีวิธีอีกเพียบเลยครับเรามาที่ข้อที่3 spirituality and religion ข้อนี้คือเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากที่สุดแต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาพูดคุยกันมากที่สุดและผมจะต้องวางทุกความเชื่อให้หมดเพื่อที่จะพูดสิ่งนี้ครับทุกท่านเรามาเปิดใจคุยกันศาสนามีไว้เพื่อให้คนตื่นรู้หรือมีไว้เพื่อให้คนยึดถือและต่อต้านความแตกต่างระหว่างเพื่อนมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะครับศาสนามีไว้เพื่อให้คนตื่นรู้หรือมีไว้เพื่อให้คนยึดถือและไม่ยอมรับความแตกต่างระหว่างเพื่อนมนุษย์เรามาเริ่มสิ่งนี้กันครับนี่คือสิ่งที่คุณเอ็กฮาร์ท ทอลเลเขียนขึ้นมาและเป็นสิ่งที่มันจะมีอิทธิพลกับชีวิตของพวกเรามากต่อจากนี้ถ้าคุณผู้ฟังเคยได้เรียนประวัติศาสตร์นะครับแน่นอนสงครามมักจะเป็นสิ่งแรกๆที่ถูกพูดถึงสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานมากที่สุดคือสงครามเกี่ยวกับอะไรครับศาสนาเกือบ 2-3 ศตวรรษเลยใช่ไหมครับการขัดแย้งที่ก่อให้เกิดหายนะได้ทันทีก็เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือแม้หากเรามาลองถอดฟิลเตอร์ออกแล้วมันลองมองดูจริงๆการกดขี่หรือต่อต้านทางมนุษยธรรมก็อาจยังมีอยู่ในศาสนาเพียงแค่ว่าจะเบาหรือจะหนักคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับผมเองก็ไม่รู้คำตอบแต่เราจะมาไขความจริงกันเราจะเห็นมนุษยชาติใช้ศาสนาเป็นสิ่งที่สะท้อนอีโก้ของตนเองโดยลืมจุดมุ่งหมายอันแท้จริงที่ผู้เป็นศาสดาได้สร้างขึ้นมาและที่สำคัญครับการยึดติดกับความเชื่อการยึดติดกับความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนามันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับมันจะเกี่ยวกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเจ้าสิ่งนี้แหละครับอีโก้ชอบเหลือเกินตรงนี้
จะไม่ได้อยู่ในสคริปต์ผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังหากคุณผู้ฟังได้ดูเรื่องของสื่อความรู้ต่างๆนานามันจะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลาเลยผมเชื่อในสิ่งนี้ผมนับถือในสิ่งนี้สิ่งที่คุณสอนออกมาขัดแย้งกับความเชื่อของผมดังนั้นคุณผิดอีกฝ่ายอาจจะผิดจริงๆก็ได้ครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆก็คือมันเกิดสภาวะของการยึดติดในความเชื่อของตัวเองแล้วการยึดติดนี้มันจะทำให้มนุษย์ไม่สามารถก้าวข้ามตัวตนเดิมของตัวเองได้การวิวัฒนาการมันก็จะไม่เกิดนั่นเองครับซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากคุณเอ็กฮาร์ท ทอเลย้ำถึงสิ่งนี้ศาสนาแท้จริงแล้วมีไว้เพื่อให้ตื่นรู้และมีไว้เพื่อให้ถ่อมตนต่อยอดหากอะไรที่เห็นว่าไม่จริงก็ใช่ว่าจะต้องยึดติดกับมันแต่สุดท้ายแล้วด้วยความที่ศาสนาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มันดูจับต้องไม่ได้มันดูเป็นนามธรรมมันเลยเกิดสภาวะที่ทำให้อีโก้ของมนุษย์ไปยึดติดได้ง่ายมากแล้วพอมันวัดค่าไม่ได้มันพิสูจน์ไม่ได้อีโก้ยิ่งชอบเลยครับผมนับถือสิ่งนี้มันยิ่งใหญ่สำหรับผมและทุกคนควรจะมานับถือเหมือนกันโอ้โหอันนี้แหละครับของชอบอีโก้เลยมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับว่าทำไมสงครามที่มันยิ่งใหญ่ยาวนานและสูญเสียมากที่สุดมันก็หนีไม่พ้นศาสนามันยิ่งใหญ่กว่าการเมืองซะอีกครับดังนั้นบทสรุปของข้อนี้เรียบง่ายและลึกซึ้งครับสิ่งที่เป็นศาสนาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเราครับสำหรับการตื่นรู้หรือค้นพบวิถีหลุดพ้นของตนเองแต่สิ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้นก็คือการยอมรับความแตกต่างทางความเชื่อระหว่างเพื่อนมนุษย์นั่นคือสิ่งที่สูงส่งยิ่งกว่าความเชื่อใดๆในโลกครับมันคือการยอมรับความแตกต่างนั่นเองสิ่งนี้อีโก้ไม่ชอบและอะไรที่อีโก้ไม่ชอบเนี่ยแหละครับยิ่งต้องทำและทุกท่านครับบทเรียนนี้ลึกซึ้งมากแล้วสิ่งที่ผมพูดออกไปไม่ได้เขียนสคริปต์ครับมันมาจากสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากคุณเอ็กฮาร์ท ทอเลและมาจากสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านได้ค้นพบศักยภาพภายในและการก้าวข้ามผ่านตัวตนเดิมของตัวเองสิ่งนี้จะก่อให้เกิดวิวัฒนาการอันสูงสุดทั้งกายและจิตวิญญาณของทุกท่านครับผมขอวางบทเรียนข้อที่2ไว้เพียงเท่านี้ขออภัยครับข้อที่3เรามาดูบทเรียนข้อต่อไปครับข้อที่4 A new heaven and a new earth เมื่อสวงสวรรค์เปลี่ยนโลกทั้งใบของท่านก็จะถูกเปลี่ยนเช่นที่ผมได้กล่าวไว้ในตอนแรกครับหนทางสู่การหลุดพ้นบางท่านจะเรียกว่านิพพานบางท่านจะเรียกว่าทางรอดล้วนอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วครับอยู่ที่ว่าจะหาหรือไม่และท่านไม่ต้องไปหาในไกลเลยครับปัจจุบันครับมันอยู่ในตอนนี้ครับถ้าในสำนวนบ้านเราก็คือสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจใช่ไหมครับจะเป็นสวรรค์หรือจะเป็นนรกมันก็อยู่ในตัวเราทั้งสิ้นไม่ได้เกี่ยวกับสภาวะการภายนอกเลยนี่คือความหมายจริงๆที่ผมเชื่อว่ามันลึกซึ้งและอยากให้ทุกท่านทำความเข้าใจอย่างยิ่งสถานการณ์ภายนอกมันเป็นไปในแบบที่มันเป็นส่วนเราจะรู้สึกดีหรือรู้สึกแย่มันจะเป็นไปในแบบที่ตัวตนของเราเป็นครับดังนั้นตัวตนของเราจะเปลี่ยนให้เป็นสวรรค์หรือนรกก็ได้แต่ถ้าท่านสร้างสวรรค์ขึ้นมาโลกใหม่ที่เปรียบได้ดังสวงสวรรค์ก็จะเป็นไปตามตัวตนของท่านเช่นกัน A new earth ครับวินาทีนี้โลกของท่านกำลังเป็นอย่างไรตัวตนของท่านก็เป็นเช่นเดียวกันครับและถ้าท่านเปลี่ยนตัวตนโลกก็จะเปลี่ยนนั่นเองผมชอบความหมายของคำว่า A new earth มากต้องขอบคุณผู้เขียนท่านนี้นะครับผมจบเฟสแรกไว้แล้วครับคุณผู้ฟังเข้าใจอีโก้เข้าใจการยึดติดเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่อีโก้ชอบและเราจะเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เรามีต่อโลกได้อย่างไรนี่คือพื้นฐานต่อจากนี้จะลึกกว่าเดิมครับค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันเฟสที่2ครับ Ego the current state of humanity Ego สถานะวิกฤตของมนุษยชาติครับเขาใช้คำนี้เลยนะครับตอนนี้อีโก้กำลังเป็นสถานะวิกฤตของมนุษยชาติเรามาเริ่มข้อแรกกัน The illusory self ตัวตนที่ลวงตาท่านอีโก้โปรดปรานสิ่งนี้มากที่สุดครับตัวฉันของฉันถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คืออีโก้จะชอบคำว่า I myself my I am อีโก้ชอบโฟกัสที่ตัวเองครับฉันจะได้อะไรทำไมทุกคนจะต้องมาสนใจฉันอีโก้จะรีบตอบคำถามเลยครับดังนั้นอีโก้มักจะพยายามให้เรา
ดึงดูดความสนใจหรือพยายามแผ่ซ่านโอ้อวดความสำเร็จหรือโอ้อวดตัวตนของตนเองฉันเป็นสิ่งนั้นฉันเป็นสิ่งนี้ฉันทำงานในตำแหน่งนั้นฉันทำงานในบริษัทนี้อีโก้ชอบยึดติดครับจำได้ไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายึดติดกับความเป็นตัวเองเช่นการยึดติดกับตำแหน่งการยึดติดกับหน้าที่การงานการยึดติดกับทรัพย์สินเมื่อนั้นแหละครับเรากำลังตกเป็นทาสของอีโก้โดยไม่รู้ตัวและอย่าลืมครับเมื่อเราตกเป็นทาสของอีโก้เราจะกลายเป็นทาสของทุกๆเรื่องเลยดังนั้นระวังให้ดีเมื่อใดก็ตามที่เราพูดทำหรือคิดในสิ่งที่เกี่ยวกับตัวเองมากจนเกินไปยิ่งเราหมกมุ่นกับตนเองเราจะยิ่งโดนอีโก้ครอบงำครับพูดง่ายๆนี่คือข้อแรกและมันเป็นสถานะวิกฤตก็คือในทุกวันนี้เรามีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาและเราใช้กันในชีวิตประจำวันสิ่งนั้นชื่อว่าโซเชียลมีเดียคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับว่าทำไมมนุษย์อย่างพวกเราถึงชอบเหลือเกินเวลาที่โพสอะไรไปแล้วได้ไลค์ได้ถูกกดแชร์ได้รับคอมเมนต์แล้วเราก็ชอบที่จะไปสังเกตมันตลอดเพราะตัวฉันอยู่ในนั้นและยิ่งตัวฉันได้รับความสนใจยิ่งมีคนมากดไลค์ยิ่งมีคนมากดแชร์อีโก้ตื่นเลยครับอีโก้ชอบมากเลยแต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นทันทีก็ต่อเมื่อเราหมกมุ่นกับการเล่นโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะได้รับความสนใจเราจะเริ่มประกาศอวดอ้างทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราและเราก็จะกลายเป็นทาสของคำวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่รู้ตัวต้นเหตุมาจากไหนครับทุกท่านอีโก้ครับเห็นไหมครับมันเชื่อมโยงกันแทบทั้งหมดเลยเรามาดูข้อที่2อีโก้ชอบสิ่งนี้เช่นกัน The Story of the Lost Ring นี่คือเรื่องราวของคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่นะครับในตอนนั้นคุณเอ็กฮาร์ทได้มีโอกาสไปเจอผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งอายุช่วงประมาณ40เธอกำลังเป็นโรคมะเร็งครับแล้วเธอก็ได้ใช้ชีวิตด้วยการเป็นครูเธอดูมีความสุขมากเลยจนกระทั่งเธอใช้ชีวิตอยู่ในบ้านปกติทั่วไปและคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่ก็ได้พูดคุยเธอดูเป็นอีกคนหนึ่งที่สงบแล้วก็เหมือนปล่อยวางกับชีวิตไปแล้วเพราะคนที่อยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตจะเจอสภาวะแบบนี้นะครับจนกระทั่งถึงช่วงเวลาหนึ่งแหวนของเธอหายครับและช่วงเวลานั้นเองผู้หญิงคนนี้ก็ทุกข์ระทมเลยครับเป็นคนยึดติดกับแหวนมากเธอบ่นเธอสาปส่งแล้วเธอก็คิดว่าจะต้องมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาในบ้านนี้แล้วก็เอาแหวนนั้นไปคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่ก็สงสัยครับก่อนหน้านี้เธอดูเป็นคนที่ปล่อยวางไม่ได้ยึดติดกับอะไรแต่ทำไมเธอยังคงยึดติดกับแหวนนั้นอยู่คุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่ก็ถามไปเลยว่าเหตุผลอะไรคุณถึงให้ความสำคัญกับแหวนนี้เหลือเกินหญิงวัยกลางคนคนนั้นก็ตอบว่าแหวนนี้เป็นแหวนที่ครอบครัวของฉันให้มาฉันใส่มันทุกวี่ทุกวันแล้วถ้าหากมันหายไปฉันจะใช้ชีวิตได้อย่างไรหากเรามองในมุมมองบุคคลภายนอกมันก็เป็นแค่แหวนแต่สำหรับเธอยึดติดกับแหวนนั้นมากคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่ก็บอกว่าผมขอถามอะไรคุณสักอย่างนะครับแต่ก่อนที่จะตอบคำถามผมอยากให้คุณหาคำตอบที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณผมจะให้เวลาคุณคิดว่าคุณจะสามารถปล่อยวางแหวนวงนั้นได้หรือเปล่าอาจจะเป็นเร็วๆนี้หลังจากนี้หรือตอนนี้แล้วคุณจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่คุณถึงจะปล่อยวางแหวนวงนั้นไว้ได้การที่แหวนวงนั้นหายไปทำให้คุณค่าและชีวิตของคุณลดลงหรือเปล่าแล้วการที่ตัวตนของคุณถูกลดทอนลงจากแหวนวงนั้นมันใช่จุดจบของชีวิตหรือไม่หลังจากนั้นครับเธอก็มีสติครับว่าสุดท้ายแล้วก่อนหน้านี้ที่เธอโกรธมากเลยว่าแหวนวงนี้หายแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนขโมยไปแท้จริงแล้วสิ่งที่ทำให้เธอโกรธจริงๆคือการยึดติดของเธอเองแล้วหลังจากนั้นไม่นานครับผู้หญิงวัยกลางคนท่านนี้ก็เสียชีวิตแล้วก็มีการพบอีกทีว่าแหวนวงนั้นมันอยู่ใต้หมอนครับมันอยู่ใต้หมอนที่เธอนอนหลับทุกวันเลยเห็นอะไรไหมครับคุณผู้ฟังแม้แต่คนที่ดูเหมือนจะปล่อยวางที่สุดก็ยังสามารถยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างได้แม้แต่แหวนวงเล็กๆดังนั้นทุกท่านจะเห็นแล้วว่าอีโก้มันยึดติดอะไรได้ง่ายขนาดไหนอย่างแรกยึดติดกับตัวตนอย่างที่2คือยึดติดกับสิ่งของยึดติดกับรถ
ยึดติดกับบ้านยึดติดกับเสื้อผ้าซึ่งแน่นอนครับมันเป็นอะไรที่เอาชนะยากมากสมมุติว่าคุณผู้ฟังรักรถมากแล้วอยู่ดีๆมีคนมาขีดข่วนรถคุณก็จะรู้สึกโกรธแต่ถามจริงๆว่าเราโกรธเพราะเห็นรถเป็นรอยหรือเราโกรธเพราะอีโก้มาควบคุมเราแล้วก็ป้อนความคิดป้อนพลังงานด้านลบต่างๆนานาให้เราปั้นความคิดออกมาว่าไอ้คนที่มาทำรถเราเนี่ยมันแย่หรือทำไมเราจะต้องมาโชคร้ายอะไรแบบนี้ด้วยมันคือเหตุผลครับว่าทำไมทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากโลกภายในของเราข้อที่3 the wanting for more ข้อนี้อีโก้ก็ชอบมากครับและเป็นอะไรที่เอาชนะได้ยากมากด้วยโดยเฉพาะทุกวันนี้ที่เราช้อปปิ้งกันได้ง่ายมากขึ้นอีโก้ชอบที่จะได้รับสิ่งต่างๆมากขึ้นโดยไม่รู้จักพอหากท่านรู้สึกไม่เคยพึงพอใจกับสิ่งที่ท่านมีความสัมพันธ์หรือแม้แต่หน้าที่การงานของท่านเลยแม้แต่วินาทีเดียวท่านกำลังโดนอีโก้ครอบงำอยู่นั่นเองตรงนี้เรามาไขความลับกันทุกวันนี้เราอาจจะมีความทุกข์ไม่ใช่เพราะว่าเราขาดแต่เป็นเพราะเรามีมากเกินไปแต่ก็รู้สึกไม่รู้จักพอเลยยิ่งมีเยอะยิ่งต้องการเยอะเคยเจอสภาวะแบบนั้นไหมครับแล้วทุกวันนี้การตลาดโลกธุรกิจหรือแม้แต่สื่อโซเชียลจะพยายามให้เราต้องการสิ่งนั้นต้องการสิ่งนี้ต้องไปไขว่คว้าสิ่งนั้นตลอดเวลาเลยและที่สำคัญคืออีโก้มันชอบครับดังนั้นวิธีแก้เลยก็คือถ้าให้แนะนำนะครับอย่าเสพโซเชียลมีเดียบ่อยฟังพอดแคสต์ดีๆอันนี้ไม่ว่ากันครับแนะนำช่อง The Library นะครับแล้วก็การเขาเรียกว่ารู้จักพอกับสิ่งของที่ตนเองมีในช่วงแรกๆมันอาจจะยากนิดนึงครับโดยเฉพาะสายช้อปปิ้งแต่เมื่อฝึกไปเรื่อยๆอีโก้มันจะสงบลงครับแล้วหากอันนี้เปรียบเสมือนตัวตนแท้จริงนะครับกับอันนี้คือตัวตนที่ปรุงแต่งหากอีโก้มันลดลงทั้งสองตัวตนจะอยู่ในจุดเดียวกันนั่นแหละครับ normal state จิตเดิมแท้นั่นเองเรามาดูข้อที่4ครับ the wanting for own อีโก้ชอบมากๆเวลาที่มันรู้สึกว่ามันได้เป็นเจ้าของบางสิ่งบางอย่างมันจึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมมนุษย์ชอบเหลือเกินเวลาที่บอกว่าฉันเป็นเจ้าของบริษัทนี้ฉันเป็นเจ้าของสิ่งนั้นฉันเป็นเจ้าของรถคันนี้ฉันครอบครองสิ่งนี้บริบทดังกล่าวคือสิ่งที่อีโก้โปรดปรานครับดังนั้นวิธีเอาชนะก็คืออย่ายึดติดกับสิ่งของนั่นเองครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของยิ่งสิ่งนั้นมันมีมูลค่าสูงมากเท่าไหร่อีโก้มันจะยิ่งสั่งให้เรารู้สึกภาคภูมิใจกับสิ่งนั้นมากเท่านั้นจนกระทั่งวันหนึ่งเราต้องสูญเสียมันไปนั่นแหละครับเราถึงจะได้สตินั่นเองหากคุณผู้ฟังเห็นใครก็ตามที่ชอบอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของสิ่งนั้นเป็นเจ้าของสิ่งนี้ตัวเขาไม่ได้อ้างครับแต่อีโก้ของเขาต่างหากที่กำลังปรากฏออกมาเห็นใจเขาครับข้อที่5 the unwanting for now สภาวะของการอยู่กับปัจจุบันคือสิ่งที่อีโก้กลัวและเกลียดมากที่สุดคุณผู้ฟังยังจำข้อแรกได้ไหมครับอีโก้ชอบที่จะยึดถือในตัวตนชอบที่จะบอกว่าตัวเราเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนมีความฝันอะไรมีหน้าที่การงานอะไรอีโก้จะชอบยึดติดแต่การอยู่กับปัจจุบันครับมันไม่สามารถยึดติดได้ผมยึดถือว่าตัวผมเป็นผู้ประกอบการอดีตของผมเป็นผู้ประกอบการแต่ปัจจุบันนี้ผมก็คือผมครับส่วนอนาคตอีโก้ก็ชอบว่าเฮ้ยเราจะต้องทำสิ่งนั้นเราจะต้องทำสิ่งนี้เพื่อให้ความเป็นผู้ประกอบการในอดีตมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีกอีโก้มันเลยชอบครับที่จะพาให้เราไปยึดถือกับอดีตและอนาคตแต่พอเป็นปัจจุบันเท่านั้นแหละครับคุณผู้ฟังครับลองทำตามนี้นะครับอยู่กับลมหายใจของท่านครับแล้วสัมผัสอุณหภูมิที่มันเข้าออกผ่านจมูกของท่านช่วงเวลานั้นท่านไม่ได้คิดถึงอดีตท่านไม่ได้คิดถึงอนาคตท่านไม่ได้คิดถึงตัวท่านเองและเมื่อท่านไม่ได้คิดถึงในสิ่งใดอีโก้มันก็มาจับตัวท่านไม่ได้ครับลึกซึ้งไหมครับตรงนี้แหละครับสภาวะของการปัจจุบันคือหนทางสู่การหลุดพ้นแรกครับแน่นอนว่าบางช่วงเวลามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเท่าที่ท่านจะนึกออกแต่อันนี้คือพื้นฐานคิดอะไรไม่ออกอยู่กับลมหายใจคิดอะไรไม่ออกอยู่กับเสียงรอบตัวในช่วงเวลานั้นคิดอะไรไม่ออกลองทายตัวเองดูว่ามือของเราตอนนี้อยู่ที่ไหนหัวใจของเรากำลังเต้นเร็วหรือช้าอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นครับต่อไปครับเฟสที่3
the core of ego and the pain body ข้อนี้ผมชอบมากผู้ที่เป็นทาสของอีโก้จะต้องเจอสภาวะเหล่านี้ข้อแรก villain victim lover ผู้ที่เป็นทาสของอีโก้ผู้นั้นจะทำตัวเป็นเหยื่อหรือมักจะสร้างปัญหาให้แก่ผู้อื่นเพราะอีโก้มันต้องการความสนใจครับขอให้เข้าใจว่าหากมีใครมักสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นมีใครก็ตามที่ชอบเรียกร้องความสนใจจนคุณรู้สึกรำคาญพวกเขาไม่ได้ทำครับแต่อีโก้ของเขาสั่งให้พวกเขาทำและเขาไม่รู้ตัวนั่นเองขอให้ทุกท่านเห็นใจพวกเขาหรือบางทีเราก็เป็นคนนั้นเสียเองอีโก้ของเราครับข้อที่2 happiness role vs true happiness ผู้ที่เป็นทาสของอีโก้จะใช้สถานะและตำแหน่งเป็นสิ่งยืนยันความภาคภูมิใจใครที่ชอบโอ้อวดตำแหน่งโอ้อวดหน้าที่การงานอันสูงส่งของตนเองมันคือภาพสะท้อนว่าเขายังไม่สามารถหลุดพ้นจากอีโก้ของเขาได้ซึ่งความผิดไม่ใช่ของพวกเขาครับแต่อีโก้สั่งให้พวกเขาทำและเขายังไม่รู้ตัวมีเรื่องเล่าหนึ่งครับที่ว่าการเอาชนะอีโก้มันท้าทายพอสมควรเลยการละครั้งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเล่าของปรัชญาเซนมีพระผู้หนึ่งครับกำลังไปในงานพิธีที่เจ้าภาพเป็นคนใหญ่คนโตมากเป็นผู้นำประเทศเลยแล้วพระผู้นั้นก็จะต้องเป็นผู้นำพิธีนะครับพระผู้นั้นสังเกตได้อย่างหนึ่งเขาเคยผ่านประสบการณ์เคยผ่านพิธีมานับร้อยนับพันแต่พิธีนี้คือพิธีที่อาจจะยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาระหว่างที่พระท่านนี้กำลังยืนรอเจ้าภาพขับรถมาครับมือเขาเหงื่อออกแล้วเขาก็สงสัยว่าเฮ้ยปกติไม่เคยตื่นเต้นหรือประหม่าอะไรขนาดนี้ทำไมมือเหงื่อออกเขาก็เริ่มกลับมาอยู่กับจิตใจตัวเองแล้วก็ค้นพบว่าเขารู้สึกตื่นเต้นที่เจ้าภาพที่เป็นผู้นำของประเทศมางานนี้เขาก็เลยลงลึกไปอีกแล้วก็มารู้ตัวว่าแท้จริงแล้วเขายังถูกสถานะหรือตำแหน่งทางสังคมมาครอบงำอยู่หลังจากนั้นครับสิ่งที่พระรูปนี้ทำก็คือออกจากวัดแล้วก็ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์ท่านอื่นจนกระทั่งพระท่านนี้ครับเชี่ยวชาญแล้วก็หลุดพ้นจากมายาสถานะทางสังคมได้เขาจึงกลับมาเป็นพระอาจารย์ใหม่นี่คือสิ่งที่กำลังบอกเราว่าการหลุดพ้นหรือการไม่ยึดติดกับสถานะทางสังคมไม่ใช่เรื่องง่ายครับถ้าจะทำต้องฝึกแล้วของแบบนี้ฝึกกันเป็น10 ปีนะครับเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับสภาวะภายในของจิตใจเราเวลาคุณผู้ฟังเจอคนใหญ่คนโตเจอหัวหน้าใหญ่เจอประธานบริหารแน่นอนครับเราก็จะรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกประหม่ารู้สึกเขาเรียกว่าเกรงเพราะความเป็นสถานะทางสังคมมีอิทธิพลกับอีโก้ของเราและอีโก้ของเรามันก็ชอบยึดติดจนกระทั่งวันหนึ่งเราได้เป็นผู้นำเราได้เป็นคนที่มีหน้าที่ตำแหน่งเราก็อาจจะใช้อำนาจนั้นในการควบคุมผู้อื่นไม่ว่าจะด้วยทางที่ดีหรือทางที่แย่อีโก้มันก็ชอบเหลือเกินในการที่เราได้มีอำนาจนั่นเองดังนั้นครับคนที่เป็นทาสของอีโก้จะไม่หลุดพ้นสิ่งนี้หากท่านอยากหลุดพ้นจากอีโก้ท่านจะต้องเอาชนะสภาวะความเกรงกลัวสถานะทางสังคมให้ได้ครับพูดง่ายๆนะครับจงปฏิบัติกับผู้อื่นด้วยความเท่าเทียมไม่ว่าเขาจะเป็นยาจกหรือราชาจงปฏิบัติกับพวกเขาด้วยการให้เกียรติเท่ากันเสมอนั่นแหละครับคือสิ่งที่จะบอกท่านได้อย่างชัดเจนว่าท่านหลุดพ้นจากอีโก้ตัวนี้แล้วตัวที่3ครับ parenthood role vs function ผู้ใหญ่ที่เป็นทาสของอีโก้จะใช้อำนาจทางกายภาพข่มเหงผู้น้อยครับข้อนี้จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่เจ็บปวดแต่มันจริงครับผู้ใหญ่กับเด็กสิ่งที่แตกต่างและเห็นได้ชัดก็คือกายภาพร่างกายความแข็งแกร่งทางกายตอนเป็นเด็กเราจะรู้สึกต่ำต้อยที่ร่างกายของเราไม่สามารถทำให้เราทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำได้แต่เมื่อผู้ใหญ่เขาสามารถทำได้เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีหน้าที่ที่จะดูแลเด็กแต่คำว่าหน้าที่ที่จะดูแลเด็กอาจมาในรูปแบบการบังคับการตำหนิการด่าหรือการส่งความโกรธเคืองให้กับเด็กคนนั้นแล้วมันเป็นสิ่งที่สะท้อนความเป็นอีโก้ของมนุษย์ได้มากครับคุณผู้ฟังเคยเจอรุ่นพี่หรือบางทีอาจจะเป็นผู้ปกครองของเราที่มักจะใช้อำนาจทางเขาเรียกว่าอำนาจทางกายภาพตรงนี้
มาข่มเหงเรามาบังคับเรามาคาดหวังให้เราทำในสิ่งที่เราเองก็ไม่ได้ต้องการไหมครับเขาไม่ได้ผิดครับอีโก้สั่งให้เขาทำอีโก้ครับดังนั้นขอให้เข้าใจพวกเขาครับเพราะถ้าคนไม่ได้ฝึกที่จะเท่าทันสิ่งนี้ยังไงเขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้แต่ตอนนี้ท่านรู้แล้วท่านกำลังฝึกที่จะหลุดจากการเป็นทาสของอีโก้หรือบางท่านอาจจะหลุดออกมาแล้วก็ได้เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเวลาเจอเด็กเราสามารถปฏิบัติกับเขาราวกับว่าเขาอยู่ในสถานะเดียวกับเราได้หรือไม่สมมุติผมเป็นประธานใหญ่แล้วมีผู้ร่วมงานที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาถ้าผมไม่สามารถปฏิบัติกับเขาในฐานะคนเหมือนกันได้ก็เท่ากับว่าผมยังเป็นทาสของอีโก้อยู่นั่นเองแต่ถ้าคุณผู้ฟังเป็นประธานใหญ่แล้วสามารถปฏิบัติกับผู้ร่วมงานไปจนถึงทุกคนในสังคมด้วยความเท่าเทียมกันราวกับว่าเขาเป็นแขกในบ้านในเรือนของท่านหลุดจากอีโก้แล้วครับนี่คือตัวที่3ทีนี้ต่อไปครับเป็นเฟสที่4เป็นเฟสสุดท้ายแล้วครับ breaking your ego ต่อไปนี้จะเป็นกลยุทธ์เป็นวิธีที่จะทำให้ท่านหลุดพ้นจากอีโก้และมันคืออิสรภาพอันแท้จริงครับท่านจะไม่เครียดจากสภาวะการภายนอกท่านจะไม่โกรธเวลามีใครมาทำอะไรไม่พอใจท่านจะรู้สึกปล่อยวางเป็นในยามที่ต้องเจอเรื่องที่ผิดหวังต่อไปนี้คือวิธีนั้นครับแล้วมันแพงมากๆข้อแรกครับ present การมีอยู่ในตอนนี้วินาทีนี้คือการอยู่กับปัจจุบันซึ่งสิ่งนี้นั่นเองคือหนทางแรกในการเอาชนะอีโก้ลมหายใจของท่านเข้าและออกร่างกายของท่านมีตรงไหนที่รู้สึกไม่สบายหรือตรงไหนที่รู้สึกผ่อนคลายบ้างหรือเปล่าเสียงที่อยู่รอบๆตัวท่านเป็นอย่างไรอันนี้เป็นวิธีแบบคลาสสิกครับอยู่กับปัจจุบันวิธีที่2 as without so within เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกยุ่งเหยิงหรือกำลังโดนสภาวะภายนอกเข้ามาควบคุมยกเลิกการทำงานทั้งหมดครับกลับมาอยู่ในโลกภายในผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับความโกรธผมชอบเรื่องราวนี้มากจากตำราแองเกอร์นะครับลองเปรียบเทียบแบบนี้ความโกรธเปรียบเสมือนดั่งไฟใช่ไหมครับที่มันร้อนรุ่มอยู่ในใจแล้วมันก็เผาทุกอย่างเลยสมมุติคุณผู้ฟังอยู่บ้านหนึ่งเป็นบ้านที่ท่านรักมากแล้วเผอิญครับมีใครหน้าไหนก็ไม่รู้เอาไฟมาจุดบ้านท่านแล้วบ้านของท่านไฟไหม้สิ่งแรกที่ท่านทำคืออะไรระหว่าง 1. หาน้ำหรืออุปกรณ์มาดับไฟกับ 2. วิ่งไล่จับคนมาเอาไฟมาลนบ้านท่านจะทำอะไรก่อนกันผมเชื่อว่าเกือบ 100% ครับยังไงก็ต้องดับไฟก่อนเพราะถ้าเราไปจับโจรแล้วปล่อยให้บ้านไฟไหม้มันจะไม่เหลืออะไรเลยนั่นเองเวลาที่ท่านโกรธท่านก็ต้องทำแบบนี้ครับสมมติมีใครมาทำให้คุณผู้ฟังโกรธหงุดหงิดสิ่งแรกที่ท่านต้องทำไม่ใช่การไปตำหนิหรือการไปไล่จับเขาครับแต่หันกลับมาดับไฟในสวรรค์ของท่านเสียก่อนนี่คือบทเรียนที่แพงที่สุดเท่าที่ผมจะให้คุณผู้ฟังได้แล้วนะครับสำหรับพาร์ทนี้ดับไฟในตัวท่านก่อนครับนี่คือวิธีที่2หากท่านรู้สิ่งนี้ครับท่านจะไม่กลายเป็นทาสของความโกรธอีกเลยความโกรธไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่การตอบสนองด้วยความโกรธต่างหากนั่นแหละครับปัญหาข้อที่3 no television no news แนะนำง่ายๆนะครับอย่าดูข่าวครับแล้วก็อย่าดูทีวีข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพูดได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ครับคุณผู้ฟังทั้งทีวีโซเชียลมีเดียท่านเปิดเข้าไปยังไงมนุษย์ก็เสพติดข่าวร้ายได้ง่ายกว่าข่าวดีและแน่นอนว่าหากเรามาลองพินิจพิเคราะห์ดูดีๆแม้แต่ข่าวที่บอกว่าตัวเองเป็นข่าวน้ำดีก็ยังชอบส่งข่าวร้ายมาให้เราเสพมาให้เราดูเพราะอะไรครับมันกระตุ้นยอดวิวมันกระตุ้นยอด engage มันกระตุ้นรายได้ของพวกเขาถึงแม้มันจะทำให้พวกเรามีสภาวะทางจิตที่ตกต่ำลงก็ตามเลยแนะนำสั้นๆครับข่าวใดๆก็ตามถ้ามันสำคัญมากพอเดี๋ยวท่านจะรู้ได้เองโดยที่ท่านไม่ต้องดูโซเชียลมีเดียเลยไม่ต้องดูทีวีเลยและทุกท่านเชื่อไหมครับว่าในฝั่งตะวันตกนะครับใช้เวลาเกือบ15 ปีรวมๆกันในการนั่งดูทีวีแล้วลองคิดดูสิครับว่าพวกเขาโดนโปรแกรมอะไรไปบ้างสิ่งนี้น่าเห็นใจมากนะครับ
แต่ตอนนี้ท่านรู้แล้วผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ดูข่าวมานานมากเลยครับคืออย่างมากเลยก็คือเห็นมันผ่านตาแล้วก็รีบปัดปานเท่านั้นเลยครับข้อที่4 the breath ในยามที่ท่านต้องการที่จะอยู่กับปัจจุบันสิ่งที่อยู่ติดตัวของท่านและมันไร้รูปร่างมันเชฟพลังชีวิตของท่านก็คือลมหายใจครับผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Breath ครับลมหายใจมหัศจรรย์เดี๋ยวอีกหน่อยก็อาจจะมีโอกาสได้เรียนรู้หนังสือเล่มนี้กันแต่ลมหายใจเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากครับมันมีการหายใจหลายรูปแบบมากแล้วมันจะมีบางรูปแบบที่สามารถเขาเรียกว่าผ่อนคลายระบบประสาทของเราได้หายใจแบบทูโมหายใจแบบซามูไรที่ห้ามมีเสียงแล้วให้ใบไม้อยู่นิ่งการหายใจแต่ละแบบล้วนก่อให้เกิดการอยู่กับปัจจุบันซึ่งเป็นสภาวะอันศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตครับดังนั้นถ้าทุกท่านคิดอะไรไม่ออกกำลังรู้สึกยุ่งเหยิงกำลังรู้สึกกระวนกระวายหรือไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่กับลมหายใจของท่านแล้วอีโก้มันจะค่อยๆสลายไปครับต่อไปครับข้อที่5 break your addiction สิ่งใดก็ตามที่ท่านกำลังเสพติดหรือยึดติดมันคือสิ่งที่อีโก้ชอบดังนั้นขั้วตรงข้ามของสิ่งนี้ก็คือการไม่ยึดติดหรือการไม่เสพติดแอลกอฮอล์เสพติดน้ำตาลเสพติดอาหารเสพติดสิ่งของสิ่งนี้คือสิ่งที่อีโก้สั่งให้เราทำการไม่เสพติดหรือการมองว่ามันก็เป็นแค่ของวันหนึ่งมันก็จะต้องพังนั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่ท่านกำลังค่อยๆแยกตัวออกมาจากเจ้าอีโก้ลองทำดูครับแม้แต่หนังสือเล่มนี้สมมติถ้าหนังสือเล่มนี้ขาดมันก็แค่ขาดสิ่งที่ผมทำได้ก็แค่หาซื้อใหม่ผมไม่จำเป็นจะต้องไปยึดติดกับสิ่งของเลยข้อที่6 inner body awareness การกลับมาอยู่ในเขาเรียกว่าภายในร่างกายของตัวเองถ้าอิงตามวิทยาศาสตร์นะครับสมองของเรามันไม่ได้มีแค่บนหัวครับมันยังมีตรงท้องมันยังมีส่วนเผลอๆตรงหัวใจก็ยังมีนะครับซึ่งทุกท่านสังเกตไหมครับเวลาโกรธทำไมมันมวนท้องจังเลยเวลาเครียดทำไมมันแน่นหน้าอกจังเลยช่วงเวลานั้นแหละครับขอให้คุณผู้ฟังลองฝึกตัวเองดูกลับมารับรู้ความรู้สึกนั้นทำไมในท้องมันมวนจังเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะเราโกรธอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยหรือหัวใจกำลังเต้นแรงอยู่กับโลกข้างในครับแล้วเมื่ออยู่ไปสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆสลายไปเองโดยที่ท่านไม่ได้ตอบสนองอะไรเลยแต่ถ้าสมมติผมโกรธแล้วนอกจากผมจะไม่อยู่กับ inner body ผมยังเอาความโกรธแผ่ขยายไปให้คนอื่นด้วยอาจจะทำอะไรไม่ดีกับพวกเขาพูดจาไม่ดีกับพวกเขาบ้างทุกท่านลองคิดดูสิครับว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นกับผมเยอะขนาดไหนจริงไหมครับดังนั้นครับเวลาที่ท่านต้องการอยู่กับความสงบต้องการหลุดพ้นจากอีโก้กลับมาสัมผัสร่างกายตัวเองครับมันคือการเข้าถึงสภาวะจิตเดิมแท้โดยที่ท่านไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวข้อที่7 Can you hear the mountain stream ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวจากเซนนะครับมีเด็กคนหนึ่งครับได้ถามพระอาจารย์ว่าท่านอาจารย์หากผมต้องการเข้าถึงเซนเนี่ยผมจะต้องทำอย่างไรพระอาจารย์ก็บอกสั้นๆตอนนี้เธอลองฟังเสียงรอบๆดูเธอได้ยินเสียงแม่น้ำเสียงสายลมรอบๆภูเขาแห่งนี้หรือเปล่าเด็กคนนั้นก็ตอบยังไม่ค่อยได้ยินเลยครับพระอาจารย์ก็บอกงั้นเธอลองสงบนิ่งให้มากกว่านี้สิแล้วลองตั้งใจฟังเสียงนั้นดูเด็กคนนั้นก็ฟังครับมีเสียงลมมีเสียงน้ำมีเสียงก้อนหินหล่นกระทบกันมาจากหน้าผาเด็กคนนั้นตื่นออกมาแล้วก็บอกว่าผมได้ยินแล้วครับท่านอาจารย์ก็บอกว่านั่นแหละเซนตามเสียงนั้นไปแล้วเดี๋ยวเธอจะเข้าถึงมันเองเท่านั้นเลยครับผมว่าการฟังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์นะครับการฟังเสียงรอบๆตัวถึงแม้อยู่ท่ามกลางผู้คนเราก็ยังสามารถได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างได้เสียงเล็ดลอดจากสายลมเสียงผู้คนคุยกันมันก็คือสภาวะของการอยู่กับปัจจุบันและมันจะทำให้เราหลุดออกมาจากอีโก้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับและข้อที่8ข้อสุดท้ายครับ stillness จงสงบนิ่งครับเท่านั้นเลยครับในยามโกรธอย่าพูดอะไรในยามอิจฉาจงสงบนิ่งในยามโลภจงสงบนิ่งในยามตะกละจงสงบนิ่งในยามที่ขี้เกียจจงสงบนิ่งแล้วปล่อยให้ร่างกายได้ฟื้นฟูตัวมันเองลองทำตามนี้ดูครับ
stillness is the key ความเงียบสงบคือกุญแจเดียวที่ท่านต้องการต่อไปนี้จะเป็นแถมแล้วกันนะครับจากหนังสือเล่มนี้นี่ก็เป็นบทเรียนที่ถ้าคุณผู้ฟังเอาไปใช้ท่านจะค้นพบอิสรภาพและมันไม่ได้อยู่ในไกลเลยครับอยู่ในตัวเราเองต่อไปนี้คือ3นิสัยที่จะทำให้เราได้เกณฑ์ level of conscious แปลเป็นไทยก็คือยกระดับจิตสำนึกของตนเองได้3พฤติกรรมนี้ครับ3นิสัยนี้ลองทำตามดูอย่างแรกก็คือ acceptance การยอมรับการยอมรับในทุกประสบการณ์ของชีวิตคือพฤติกรรมที่จะทำให้เราได้รับระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นยกตัวอย่างเช่นผมกำลังขับรถไปต่างจังหวัดแล้วเผอิญรถยางแตกผมจะต้องลงมาปะยางใช่ไหมครับผมจะสามารถตอบสนองได้2ทางเลือกแรกครับโอ้โหบ่นด่าสภาพอากาศด่ายี่ห้อรถด่าคนรอบข้างด่าไปหมดเลยพร่ำบ่นแล้วก็เปลี่ยนยางด้วยอารมณ์โทสะกับทางเลือกที่2ยางแตกไม่เป็นไรเปลี่ยนก็ได้สภาวะที่2คือการ acceptance ครับผมไม่ได้อยากให้รถยางแตกแน่ๆแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็แค่เปลี่ยนก็เปลี่ยนทีนี้ครับคุณผู้ฟังสิ่งนี้เอาไปใช้ได้กับทุกสถานการณ์ในชีวิตนะครับเมื่อเกิดอะไรก็ตามที่มันขัดข้องหรือหลุดออกนอกแผนแน่นอนว่าท่านไม่ต้องการให้ปัญหาเหล่านั้นมันเกิดขึ้นแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วและบ่อยครั้งมันมักจะมาโดยที่ไม่รู้ตัว acceptance ครับamorphatic นั่นเองยอมรับโชคชะตาของท่านข้อที่2 enjoyment ดื่มด่ำในช่วงเวลาที่ทำในสิ่งนั้นอยู่ตอนนี้คุณผู้ฟังฟังคลิปนี้อยู่บางท่านอาจจะฟังไปด้วยกินอะไรไปด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าสรุปทำอะไรกันแน่ทีนี้ขอลองให้ฝึกดูครับลอง enjoy ในโมเมนต์ที่ท่านกำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ถ้าท่านกิน enjoy กับการกินถ้าท่านขับรถ enjoy กับการขับรถแล้วก็ทิวทัศน์รอบๆตัวถ้าท่าน enjoy กับการเรียนรู้ตั้งใจฟังดื่มด่ำน้ำเสียงของผมความรู้ที่พวกเราได้รวบรวมและก็ถ่ายทอดมาให้ท่านดื่มด่ำกับช่วงเวลาปัจจุบันได้เลยท่านมีความสุขเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว enjoyment ครับยิ่ง enjoy กับสิ่งรอบๆตัวได้มากเท่าไหร่ระดับจิตสำนึกก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นและเมื่อ heaven เปลี่ยนท่านได้สร้างสวงสวรรค์ขึ้นมาในตัวเองโลกทั้งใบมันก็จะเปลี่ยนและตัวที่3ครับ enthusiasm ความกระตือรือร้นข้อนี้เป็นข้อที่ผมรู้สึกว้าวมากว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ความกระตือรือร้นคือการทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความหลงใหลและก็ความมุ่งมั่นครับคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่อยากให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความกระตือรือร้นโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความมุ่งมั่นและเจ้าความกระตือรือร้นนี้ไม่ใช่ความยุ่งเหยิงไม่ใช่ความกระทำแบบมุทะลุหรือหุนหันพลันแล่นไม่เลยครับการทำแบบมุทะลุคือการรีบเร่งให้มันจบแต่การกระตือรือร้นคือการทำด้วยความมุ่งมั่นและก็ใส่ใจกับกระบวนการพร้อมทั้งปรารถนาถึงผลลัพธ์แต่ก็ไม่ได้ยึดติดกับมัน3นิสัยนี้ครับจะทำให้ท่านได้ conscious level หรือจิตสำนึกในระดับที่สูงมากขึ้นนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ A New Earth ที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับเป็นอีกเล่มหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนไปก็ได้ณวินาทีนี้ครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งและเข้าถึงการพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้เรามีพรีเมียมคอนเทนต์ให้กับทุกท่านครับเพื่อทุกท่านในที่อย่างนั้นครับมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาที่บางวิชาบางคัมภีร์ผมไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้ครับ1มันลึกกับ2มันดาร์กครับเท่านั้นเลยครับแต่แน่นอนครับในที่อย่างนั้นผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านคือคนที่มั่นใจที่จะพัฒนาตัวเองและมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จขอเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของทุกท่านยินดีต้อนรับครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ได้ทั้งเว็บไซต์ www.librarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอยข้างล่างก็ได้นะครับและก่อนที่จะจากไปครับผมจะมีคำขอบคุณอยากจะมอบให้แก่คุณผู้ฟังทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับหนังสือเล่มนี้ไปใช้กับการพัฒนาตัวเองนี่คือหนังสือเล่มแรกที่พวกเราได้รวบรวมและก็เรียบเรียงขึ้นมาภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับที่พิมพ์ออกมาไม่ถึงเดือนขายหมดแล้วเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับขอขอบคุณคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะพยายามพิมพ์ออกมาเพิ่มนะครับตอนนี้กำลังทยอยส่งไปให้ร้านหนังสือผมเชื่อว่าวินาทีที่คลิปนี้ออกหนังสือเล่มนี้น่าจะไปอยู่ในร้านหนังสือแล้วสามารถซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้บ้านของท่านหรือจะซื้อผ่าน The Library Shop เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างเช่นกันครับนี่คือตำราการพัฒนาตัวเองที่ใช้ได้ตลอดชีวิตไป
วกเราทำออกมาเพื่อทุกท่านครับและนั่นคือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้กันในวันนี้และแน่นอนครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนเพราะการเรียนรู้จะทำให้คนเป็นอิสระขอให้จักรวาลคุ้มครองครับสวัสดีครับต่อไปนี้ครับทุกท่านไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นในชีวิตทั้งหมดจะมาจากตรงนี้ในเอพิโซดนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาค้นหาสิ่งที่อยู่ข้างในนี้กันเราจะมาพูดถึง The Seven Spiritual Laws of Success กฎ7ประการแห่งอภิจิตครับหากทุกท่านมีโอกาสได้ติดตามคลิปในช่วงก่อนหน้าเราจะได้เรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณกันมาเยอะพอสมควรและผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านได้ซึมซับบทเรียนเหล่านี้มากพอทุกท่านจะเห็นตรงกันว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาจากโลกที่จับต้องไม่ได้ก่อนเช่นจิตวิญญาณโลกจักรวาลหรือในภาษาวิทยาศาสตร์เราอาจจะเรียกว่าโลกควอนตัมโลกที่มนุษย์ยังไม่สามารถทำความเข้าใจได้อย่างถ่องแท้แต่มันมีอยู่จริงหากเราสามารถเข้าไปพัฒนาเข้าไปเรียนรู้สิ่งที่มันอยู่ในโลกจับต้องไม่ได้เราจะสามารถควบคุมทุกอย่างในโลกที่จับต้องได้ประสาทสัมผัสของมนุษย์มีมองเห็นได้ยินลิ้มรสสัมผัสและได้กลิ่นแต่ประสาทสัมผัสที่6เราเรียกสิ่งนั้นว่าอภิจิตหรือจิตวิญญาณครับประสาทสัมผัสนี้เดินทางโดยไม่ต้องใช้ระยะเวลามันเดินทางได้เร็วกว่าแสงอาจจะบอกว่าเร็วกว่าก็ไม่ได้ครับเพราะมันไม่ต้องใช้เวลาจิตเมื่อมุ่งไปถึงที่ไหนมันก็จะไปมันจึงเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากและมันอยู่ในตัวเราครับทุกท่านเราจะมาไขความลับของกฎ7ประการแห่งอภิจิตกันในหนังสือเล่มนี้ครับผมมีโอกาสได้รับคำแนะนำมาจากคุณผู้ฟังนะครับซึ่งเป็นหนังสืออมตะเล่มหนึ่งผมก็งงเหมือนกันว่าผมไปอยู่ไหนตั้งนานไม่เคยรู้จักชื่อหนังสือเล่มนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีครับได้นำหนังสือเล่มนี้มาให้คุณผู้ฟังหากผมนึกถึงหนังสือจิตวิญญาณดังๆของโลกก็จะ Becoming Supernatural The Law of Success ของ Napoleon Hill Placebo ของดร. Joe Dispenza ก็รวมอยู่ในนั้นและหนึ่งในนั้นก็คือหนังสือเล่มนี้นั่นเองก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกันครับผมจะมีประโยคนึงมาให้ทุกท่านอยากให้ทุกท่านคิดตามถ้าท่านเข้าใจประโยคนี้มันจะเป็นกุญแจล้ำค่ากุญแจทองคำที่ไขสู่ทุกความปรารถนาครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราปรารถนาท่านย่อมเป็นดั่งแรงปรารถนาส่วนลึกในตัวท่านความปรารถนาของท่านเป็นเช่นไรเจตนารมณ์ย่อมเป็นเช่นนั้นเจตนารมณ์ของท่านเป็นเช่นไรความคิดการกระทำของท่านก็ย่อมเป็นเช่นนั้นการกระทำของท่านเป็นเช่นไรโชคชะตาของท่านก็ย่อมเป็นเช่นนั้นเหล่านี้คือกฎอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลเสมอมาและจะเป็นอย่างนี้ตลอดกาลครับผมว่าประโยคนี้ที่คุณดีพักโชพราผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ได้เขียนมาอธิบายถึงสิ่งที่อยู่ในโลกระดับจิตวิญญาณได้อย่างชัดเจนผมอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับลองมองไปในมุมมองของวิทยาศาสตร์ที่มองไม่เห็นย้ำนะครับวิทยาศาสตร์ที่มองไม่เห็นสิ่งที่ผมพูดมันจะดูจับต้องไม่ได้มันจะดูเป็นเพียงแค่นามธรรมแต่มันมีอยู่จริงครับเพียงแค่ว่าเรายังไม่รู้เท่านั้นเองเปรียบเหมือนไฟฟ้าครับเรามองไม่เห็นแต่เราก็ไม่กล้าเอานิ้วไปแหย่เพราะเดี๋ยวมันจะโดนช็อตนั่นเองพลังของจิตวิญญาณพลังแห่งพลังงานทั้งหมดในโลกนี้ก็เช่นกันแน่นอนครับจุดประสงค์ที่คุณดีปรักโชพราได้เขียนหนังสือเล่มนี้มาก็เพื่อที่จะให้มนุษยชาติประสบความสำเร็จแต่ผมจะย้ำตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะถ้าไม่ย้ำจะเป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างยิ่งเพราะความสำเร็จของเราอาจจะมีความแตกต่างกันหากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้นิยามความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเองคือต้องยอมรับว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไปอิงอยู่กับโลกภายนอกเช่นทรัพย์สินชื่อเสียงเงินทองเพราะมันมองเห็นมันจับต้องได้ถูกไหมครับไม่ใช่เรื่องผิดอะไรครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อมนุษย์คนหนึ่งได้รับความสำเร็จภายนอกมาทั้งหมดแต่ตัวเองไม่เคยพัฒนาสิ่งที่อยู่ภายในเลยสุดท้ายความสำเร็จภายนอกมันจะกลายเป็นภัยของคนคนนั้นครับทุกท่านนี่คือเป็นความจริงและเป็นกรณีที่เราสามารถศึกษาได้และก็จะมีอยู่ตลอดกาลหากต้องการสร้างความสำเร็จ
มันต้องเริ่มมาจากภายในดังนั้นนิยามความสำเร็จของเราคือการใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจและเดินตามวิถีของตนมันจะไม่ใช่เพียงเพื่อการตอบสนองความคาดหวังหรือการสร้างความสำเร็จภายนอกอีกต่อไปมันหมายถึงทุกมิติของชีวิตครับทุกท่านนี่คือนิยามความสำเร็จเอาล่ะครับและก่อนอื่นผมจะให้ทุกท่านตั้งนิยามความสำเร็จของตัวเองมาก่อนหากผมให้กฎมาแค่ข้อเดียวเลยว่าความสำเร็จของท่านจะเป็นอะไรก็ได้แต่จะต้องเป็นสิ่งที่ท่านต้องการและมันเป็นวิถีของท่านอย่างแท้จริงมันไม่ใช่สิ่งที่ท่านทำเพื่อที่จะได้รับการยอมรับจากผู้อื่นมันไม่ใช่สิ่งที่ท่านทำเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกภาคภูมิใจเพียงอย่างเดียวแต่มันหมายถึงการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อสร้างคุณค่าและสร้างผลลัพธ์บางอย่างให้กับประวัติศาสตร์โลกแค่นี้ครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ผมขอให้เป้าหมายของท่านตั้งอยู่ในกฎข้อนี้แค่ข้อเดียวและถ้าท่านหาเจอวันนี้จะเป็นอีกวันสำคัญอย่างยิ่งพอๆกับวันที่ท่านได้กำเนิดมาบนโลกนี้เลยครับเพราะท่านรู้แล้วว่าท่านเกิดมาทำไมเรามาเริ่มบทเรียนหนังสือเล่มนี้กันครับคุณดีพักโชพรานะครับเป็นชาวอินเดียที่มีโอกาสได้ไปศึกษาในมหาวิทยาลัยของฝั่งตะวันตกเป็นอีกคนหนึ่งที่เขียนหนังสือออกมาได้เรียบง่ายลึกซึ้งและทรงพลังมากเราจะมาเริ่มที่บทแรกนะครับนี่คือ7 กฎที่จะทำให้จิตวิญญาณของท่านดึงดูดทุกสิ่งที่ท่านปรารถนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำเร็จที่ยั่งยืนครับกฎข้อที่1 The law of pure potentiality กฎประการแรกแห่งความสำเร็จแห่งจิตวิญญาณนั้นก็คือกฎแห่งศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในผมจะพูดได้แบบนี้ครับท่านทุกคนที่เป็นมนุษย์อยู่ในตอนนี้ภายในของเรามีศักยภาพบางอย่างซึ่งเป็นศักยภาพสูงสุดมันอยู่เหนือทุกสิ่งมีชีวิตมันอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งและมันอยู่ภายในของเราเรามีหน้าที่เดียวก็คือค้นหามันให้เจอและคนเดียวที่จะค้นหามันได้ก็คือเจ้าของชีวิตนั้นครับเจ้าของจิตวิญญาณนั้นเรามาดูกันว่าคุณดีพักโชพราเขาเขียนไว้ว่าอย่างไรสิ่งที่ท่านต้องทำความเข้าใจอย่างแรกเลยก็คือในจักรวาลแห่งนี้มีพลังงานในทุกที่ครับทุกท่านโลกนี้ถูกสร้างขึ้นจากพลังงานไม่เว้นแม้แต่ความว่างเปล่าทุกท่านครับดูรอบๆตัวผมตอนนี้นะครับหรือรอบๆตัวท่านก็ได้มันมีความว่างเปล่าไปหมดเลยใช่ไหมครับความว่างเปล่าคือพลังงานที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่จักรวาลได้กำเนิดมาความว่างเปล่าก่อให้เกิดบิ๊กแบงก่อให้เกิดจักรวาลรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ความว่างเปล่าในโลกในแผ่นดินทำให้สิ่งของต่างๆตึกสามารถสร้างได้หากไร้ซึ่งความว่างเปล่าสิ่งของก็ไม่อาจกำเนิดได้ความว่างเปล่าจึงเป็นธาตุหรือคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและในแง่มุมวิทยาศาสตร์ครับความว่างเปล่าหากเราไปถามนักวิทยาศาสตร์แนวนิวโทเนียนฟิสิกส์เขาก็จะบอกว่าความว่างเปล่าคือความว่างเปล่านิวโทเนียนฟิสิกส์ก็คือวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกันในห้องเรียนครับจะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันเป็นกฎความเป็นไปของโลกแต่มนุษย์ได้ค้นพบอีกโลกหนึ่งที่ชื่อว่าโลกควอนตัมหากท่านไปถามนักวิทยาศาสตร์ควอนตัมว่าความว่างเปล่ามันมีอะไรเขาก็จะบอกว่าความว่างเปล่าคือพื้นที่ที่มีพลังงานที่เป็นขั้วตรงข้ามกันเกิดขึ้นวิ่งชนกันแล้วก็ดับไปอยู่ตลอดเวลาทุกที่ที่เราเห็นที่เราสัมผัสได้หรือไม่ได้มีพลังงานอยู่แทบทั้งสิ้นความว่างเปล่าจึงไม่ใช่ความว่างเปล่าที่แท้จริงแต่มันคือเส้นเชือกจำนวนอนันต์ที่สั่นเป็นพลังงานอยู่ตลอดเวลาและกฎที่จักรวาลนี้สร้างขึ้นมาก็คือพลังงานย่อมดึงดูดพลังงานที่เหมือนกันพลังงานที่ดีย่อมดึงดูดพลังงานที่ดีพลังงานที่แย่ก็เช่นกันความคิดที่ดีคือพลังงานความคิดคือพลังงานครับทุกท่านลองคิดภาพในวันที่ท่านนึกถึงความฝันแล้วมีแรงบันดาลใจท่านรู้สึกขนลุกเคยไหมครับท่านรู้สึกกลัวบางอย่างแล้วท่านก็รู้สึกอ่อนเพลียแรงรู้สึกไม่อยากจะทำอะไรความคิดจึงเป็นพลังงานและมันส่งกับโลกกายภาพดังนั้นจิตวิญญาณของเรามันคือพลังที่ยิ่งใหญ่มากครับมันเร็วกว่าเสียงมันเร็วกว่าแสงมันไม่ต้องใช้เวลาเดินทางด้วยซ้ำนี่คือศักยภาพที่ซ่อนอยู่สิ่งแรกที่ท่านต้องรู้คือแค่นี้ครับจักรวาลนี้สร้างทุกอย่างเป็นพลังงานสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่ท่านกระทำล้วนส่งพลังงานเอาเท่านี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆมาสร้างพลังงานด้วยกันกับสิ่งที่สองที่ท่านต้องเข้าใจมนุษย์เราทุกคนมีพลังงานหนึ่งที่ต้องระวังให้ดีเพราะมันเป็นพลังงานที่ถ้าไม่มีอาจจะมีผลเสียแต่ส่วนใหญ่มักจะมีมากเกินไปทุกท่านลองทายดูว่าสิ่งนั้นคืออะไร
เฉลยนะครับอัตตาครับอีโก้ความยึดมั่นความยิงทะนงเกิดขึ้นจากสิ่งนี้ความขัดแย้งความคาดหวังที่นำมาซึ่งความทุกข์มาจากสิ่งนี้อัตตาคือสภาวะที่มนุษย์ถือมั่นในความคิดหรือพูดง่ายๆก็คือยึดติดกับบางสิ่งนั่นเองอัตตามีมาทำไมอัตตานะครับถ้าถามต้นกำเนิดจริงๆผมก็ตอบตรงๆว่าไม่รู้ครับว่าทำไมจักรวาลถึงสร้างมาแต่ส่วนใหญ่มนุษย์เมื่อได้มีประสบการณ์เมื่อได้รับความสำเร็จเรามักจะถูกอัตตาเข้ามาครอบงำอีกทีหนึ่งสุดท้ายนี้อัตตาจึงทำให้เราเจอความทุกข์มากกว่าที่จะสงบสุขครับดังนั้นกฎข้อนี้ก็คือท่านจะต้องเอาชนะอัตตาให้ได้มิฉะนั้นท่านจะไม่มีทางค้นพบหรือบรรลุกฎข้อนี้ได้เลยเรามาค่อยๆเรียนรู้ตรงนี้กันอัตตาคือสิ่งที่บดบังพลังอันบริสุทธิ์ของเราการจะบรรลุกฎข้อนี้ได้คือการเชื่อมโยงกับจิตเดิมแท้มีคำศัพท์ใหม่มาแล้วนะครับถ้าคุณผู้ฟังเคยฟัง The Power of Now มาอาจจะเข้าใจได้ง่ายจิตเดิมแท้คืออะไรจิตเดิมแท้คือจิตวิญญาณของเราครับผมจะพูดสั้นๆนะครับมนุษย์เราจริงๆไม่ได้ต้องการความสุขครับเพราะถ้าเราต้องการความสุขเดี๋ยวเราก็จะทุกข์แต่จริงๆแล้วเราต้องการความสงบและเราไม่ต้องไล่ล่าหาความสงบเพราะความสงบมันอยู่ในตัวเราและมันอยู่คู่กับจิตวิญญาณจิตวิญญาณจึงเป็นความสงบเราตั้งชื่อสิ่งนั้นว่าจิตเดิมแท้ครับลองสังเกตดูครับเวลาที่เราได้นั่งสมาธิเราไม่ได้ไปหาความสุขเราไม่ได้ไปไขว่คว้าอะไรเลยเราแค่พาตัวเองมาเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณและเราสงบมันเป็นความรู้สึกสภาวะของความสุขสงบที่บอกไม่ถูกแต่นั่นแหละครับสิ่งที่มนุษย์ต้องการเพราะสมมุติผมตั้งความสุขเป็นจำนวนเงินทุกท่านเชื่อไหมครับต่อให้ผมจะได้เงินจำนวนนั้นมาผมก็ไม่มีความสุขอยู่ดีเดี๋ยวผมก็จะไล่ล่าหาเงินใหม่หรือถ้าผมไม่สำเร็จในความฝันนั้นโอ้โหก็ยิ่งทุกข์เลยนี่แหละครับคือกฎข้อแรกจิตที่อยู่เหนืออัตตาคือจิตเดิมแท้จิตเดิมแท้มันไม่ได้ถูกครอบงำโดยอัตตาครับแต่หลายครั้งเราปล่อยให้อัตตามาบังนั่นเองมันคือสภาวะของการไม่ยึดติดแม้แต่ความสุขหรือความทุกข์ใดๆเช่นคำสอนของศาสดาหรือผู้นำทางจิตวิญญาณในแต่ละท่านและไม่ว่าท่านจะศรัทธาในผู้ใดหรือสิ่งใดตัวผมเองและพวกเราก็เคารพความเชื่อของท่านเสมอสมมุตินะครับคุณผู้ฟังเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมีสถานะที่สูงส่งไปไหนมาไหนก็มีคนปรนนิบัติมีคนคุกเข่าเอาอาหารเอาขนมมาให้โอ้มันดูดีมากเลยมันดูมีความสุขมากเลยใช่ไหมครับแต่จริงๆมันเป็นแบบนี้หากทุกคนปรนนิบัติกับท่านอย่างดีผมจะขอให้ทุกท่านระลึกถึงสิ่งนี้ไว้ครับผู้คนในโลกนี้ที่ปรนนิบัติหรือเอาใจใส่ท่านในยามที่ท่านไปไหนมาไหนเขาไม่ได้ปรนนิบัติกับท่านครับเขาปรนนิบัติกับตำแหน่งที่ท่านมีอยู่และตำแหน่งคือสิ่งที่จะค่อยๆหายไปตามกาลเวลาตามช่วงอายุคนเมื่อตำแหน่งของคนหายไปเขาก็จะเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเมื่อนั้นแหละครับหากเขาไม่เคยสร้างบารมีด้วยการเอาใจเขามาใส่ใจเราหรือใส่ใจผู้อื่นหรือในการรักเพื่อนมนุษย์หรือการไม่ยึดติดกับตำแหน่งเขาจะเป็นทุกข์อย่างยิ่งในวันที่ตำแหน่งของเขาหายไปดังนั้นเราเป็นคนธรรมดามาตลอดครับเราเป็นคนที่ไม่จำเป็นจะต้องยึดติดกับสิ่งใดเลยเพียงแค่อัตตาของเรามันมักจะบอกว่าเราต้องได้สิ่งนั้นมาเราต้องประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นเราจะต้องมีตำแหน่งแบบนั้นเราจะต้องเลื่อนตำแหน่งไปแบบนี้แล้วผู้คนจะมาปรนนิบัติกับเราอัตตามันชอบครับแต่จิตวิญญาณมักจะบอกเราอยู่เสมอว่าจริงๆเราไม่ได้ต้องการเลยนะเราแค่ต้องการความสงบมาอยู่กับเราบ้างก็ได้นี่คือจิตเดิมแท้ครับทุกท่านเอาล่ะครับหากท่านสละความสำเร็จภายนอกไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเงินทองชื่อเสียงหรือตำแหน่งนะครับความทุกข์ครับคือผลลัพธ์เดียวที่จะเข้ามาหาพวกเราจงระวังสิ่งนี้ให้ดีอัตตาครับแล้วคำถามก็คือแล้วรู้แล้วว่าจิตเดิมแท้สำคัญการอยู่ในโลกจิตวิญญาณสำคัญทุกอย่างเป็นพลังงานแล้วอัตตามันก็ชอบบดบังแล้วเราจะต้องทำอย่างไรบ้างล่ะเพื่อที่จะฝึกตัวเองให้บรรลุกฎ potential ต่อไปนี้ครับคือวิธีรักษาจิตเดิมแท้ครับคุณดีพาโชพราครับเขาให้องค์ประกอบหรือวิธีการมา3วิธีนี้จะทำให้ท่านได้อยู่กับจิตวิญญาณของท่านจงอย่าผัดผ่อนที่จะฝึก3สิ่งนี้นะครับเพราะถ้าท่านไม่ฝึกเดี๋ยวอัตตามันจะชนะท่านเสมอนี่คือสิ่งเดียวที่จะทำให้ท่านกลายเป็นเจ้านายของจิตใจหากท่านไม่ฝึกท่านก็คือทาสและทาสคือผู้ที่ไร้อิสรภาพวิธีที่1สงบครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตก็ตามจะเป็นโชคร้ายเป็นโชคดีเป็นโอกาสหรือหายนะจงคงความสงบของตัวเองไว้หากเป็นความสำเร็จจงพึงระลึกไว้แบบนี้ครับบางครั้งจักรวาลก็ส่งบททดสอบมาในรูปแบบความสำเร็จเพื่อทดสอบความถ่อมตัวของบุคคลนั้นบางครั้งจักรวาลก็ส่งความล้มเหลวมาเพื่อทดสอบความไม่ยอมแพ้ของคนคนนั้นทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีบททดสอบอยู่จงอย่าได้ชะล่าใจเด็ดขาดบางทีความสำเร็จก็ดีใจได้แค่วันเดียวบางทีความทุกข์อนาคตมันอาจจะกลายเป็นโชคดีก็ได้ดังนั้นสงบเข้าไว้ครับอย่าตื่นตระหนกอย่าดีใจจนเกินไปผมมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังและผมเชื่อว่าถ้าคิดตามจริงๆมันเป็นอะไรที่แปลกมากมนุษย์ครับเมื่อเรามีความสุขมากๆเราจะมีการเลี้ยงฉลองกันเราจะมีการดื่มการกินแล้วก็เมาบ้างอะไรบ้างแต่เมื่อมนุษย์มีความทุกข์มากๆเข้าเราก็ดื่มเราก็กินเราก็อาจจะมีมัวเมาอาจจะหนักกว่าเดิมด้วยอะไรที่มันทุกข์และสุขวงเล็บมากจนเกินไปมันก่อผลเสียครับตรงกลางที่เรียกว่าความสงบเนี่ยแหละครับคือกุญแจที่สำคัญยิ่งที่ท่านจะต้องหาให้เจอซึ่งมีคำกล่าวหนึ่งจากไบเบิลนะครับผมจะขอนำตรงนี้มาให้จงดำรงอยู่ด้วยความสงบนิ่งอันมั่นคงเท่านั้นเลยครับต่อไปครับวิธีที่2สมาธิครับสมาธิคือวิธีของการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของท่านถ้าให้ผมพูดง่ายๆเลยนะครับอย่ามีข้ออ้างใดๆที่จะไม่นั่งสมาธิครับใช้เวลานั่งสมาธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านเป็นคนออกกำลังกายช่วงเช้าลองเพิ่มกิจวัตรของการนั่งสมาธิอย่างน้อย10นาทีก็ยังดีช่วงเที่ยงอาจจะนั่งเพิ่มด้วยก็ได้นะครับถ้าท่านชอบช่วงเย็นก่อนนอนนั่นคือช่วงเวลาที่ดีอย่างยิ่งที่คลื่นสมองของท่านเอื้ออำนวยให้ท่านทำสมาธิจงใช้เวลาทำสมาธิครับเมื่อก่อนผมอาจจะแนะนำให้คุณผู้ฟังออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ20นาทีแต่ทุกวันนี้ขออนุญาตแอดเพิ่มนะครับนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ10นาทีครับเพราะมันคือวิธีเดียวที่จะเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของท่านถ้าท่านไม่มีเวลาได้เชื่อมต่อกับจิตเดิมแท้เลยไม่ว่าอย่างไรท่านก็จะแพ้อัตตาของตัวเองวิธีที่3จงละเว้นในการตัดสินผู้อื่นแล้วท่านจะไม่ถูกตัดสินเช่นในคำกล่าวของเจสุสที่กล่าวเอาไว้หากท่านไม่ตัดสินผู้อื่นท่านก็ย่อมไม่ถูกตัดสินเช่นกันหลายครั้งเรามีความทุกข์เพราะเราไปตัดสินว่าคนนั้นดีคนนั้นเลวจนสุดท้ายแล้วทุกคนต่างก็เป็นในแบบที่เขาควรจะเป็นจงยอมรับในสิ่งนี้แล้วท่านจะไม่ต้องเสียเวลาไปในการเปลี่ยนแปลงใครยิ่งเราไปเปลี่ยนแปลงใครเราจะผิดหวังและเมื่อเราผิดหวังเราจะโกรธเราจะเกลียดเราจะแค้นและเราก็จะหลุดออกจากจิตเดิมแท้นั่นเองครับนี่คือประเด็นนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วความทุกข์ของมนุษย์มาจากความสัมพันธ์นั่นเองและสุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะไปข้อที่2ผมจะมีสิ่งหนึ่งอยากจะมานำเสนอให้กับทุกท่านผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเองก็อยากที่จะยกระดับจิตวิญญาณพัฒนาความคิดแล้วอยากมีการลงมือทำจริงอยากจะมีคนมานำทำตอนนี้นะครับทาง The Library Learn แล้วตัวผมเองกำลังร่างหลักสูตรเพื่อที่จะเรียนเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านมาทำเวิร์กช็อปนี้ด้วยกันจะเป็นคอร์สออนไลน์ครับซึ่งในแต่ละคอร์สจะทำให้ท่านเข้าถึงโลกของอภิจิตได้ทำสมาธิเชื่อมต่อกับจิตเดิมแท้แล้วท่านจะค้นพบความสำเร็จที่ทุกท่านกำลังปรารถนานี่คือการเรียนการสอนที่พวกเราทุ่มเทมากที่สุดตอนนี้กำลังร่างหลักสูตรอยู่นะครับเมื่อร่างเสร็จแล้วผมจะส่งบทเรียนเหล่านั้นให้แก่ทุกท่านกฎจะมีอยู่แค่3ข้อครับข้อที่1มันเป็นการเรียนออนไลน์ดังนั้นผมจะขอให้ท่านอยู่ในห้องที่เงียบสงบคนเดียวห้ามมีใครอยู่ในห้องเด็ดขาด2ท่านจะต้องทำตามทุกกระบวนการที่พวกเราร้องขอให้ทำซึ่งทุกๆครั้งนะครับผมก็จะทำด้วยอยู่หน้ากล้องเลยและกฎข้อที่3ท่านจะต้องตั้งใจเรียนให้มากที่สุดเพราะบทเรียนเหล่านี้คือบทเรียนที่สำคัญยิ่งและมันจะทำให้ท่านสมปรารถนาทุกสิ่งและถ้าทุกท่านอยากเข้าร่วมคอร์สนี้หรือเวิร์กช็อปนี้รอก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้กับทุกท่านและวันนั้นจะมาถึงอย่างแน่นอนวันที่ทุกท่านได้ค้นพบศักยภาพสูงสุดของตัวเองเอาละครับทุกท่านถ้าทำครบ3ข้อนี้ก็ได้บรรลุกฎข้อที่1เป็นที่เรียบร้อยแล้วกฎข้อที่2คือคลิปนี้น่าจะยาวนะครับขนาดมีแค่7ข้อข้อที่2ก็คือ the law of giving กฎนี้จะทำให้ท่านพบกับมิตรไมตรีและความสำเร็จที่สูงส่ง the law of giving แปลว่ากฎแห่งการให้ครับจงให้และท่านจะได้รับจงให้ความเมตตากับศัตรูของท่านจงอวยพรคนที่สาปแช่งท่าน
การให้คือสิ่งที่สูงส่งที่สุดที่จะทำให้ท่านได้รับโดยไม่ได้คาดหวังกฎแห่งการให้ครับคือสิ่งที่จะยกระดับจิตวิญญาณของมนุษย์ได้ดีที่สุดอย่างหนึ่งคุณดีพักโชพราครับได้เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ว่าจักรวาลนี้มีการแปรผันอยู่ตลอดเวลาโลกของเราก็มีฤดูกาลชีวิตก็มีแก่มีเจ็บมีตายเป็นวัฏจักรถูกต้องไหมครับการให้และการรับก็เช่นกันน้ำที่ใสสะอาดคือน้ำที่ไหลส่วนน้ำที่แน่นิ่งมักจะเน่าเสียทุกท่านเห็นปรัชญาอะไรจากน้ำไหมครับหากท่านปรารถนาความสำเร็จหรือแม้แต่ความร่ำรวยท่านต้องรู้จักให้ครับอาจจะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของทรัพย์สินการให้เวลาการให้ความใส่ใจการให้คำอวยพรการให้ความปรารถนาดีทั้งหมดคือการให้แท้ทั้งสิ้นอยู่ที่ว่าเจตนารมณ์นั้นเป็นอย่างไรดังคำกล่าวหนึ่งของเยซูนะครับในลูกาบทที่6ข้อที่38จงให้และท่านจะได้รับด้วยและในตักของท่านจะได้รับตวงด้วยทนานท่วนยัดสันแน่นพูนล้นใส่ให้เพราะว่าท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใดจะตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้นพูดง่ายๆก็คือยิ่งท่านให้ไปมากเท่าไหร่ท่านจะยิ่งได้รับมากเท่านั้นและท่านไม่ต้องคาดหวังเลยตรงกันข้ามผู้ที่เอาแต่รับแล้วไม่รู้จักให้สุดท้ายจักรวาลก็จะมาเอาคืนหากมองในมุมของจักรวาลนะครับจักรวาลจะมีกฎบางอย่างอยู่ที่เราอาจจะไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นภาษามนุษย์ได้แต่เรารู้สึกได้จักรวาลมีทุกสิ่งให้กับผู้ให้และจักรวาลจะทำลายทุกสิ่งสำหรับคนที่เห็นแก่ตัวหรือเห็นแก่ได้หรือคนที่เอาแต่รับโดยไม่รู้จักการให้จักรวาลก็จะไม่ปล่อยไว้เช่นกันหรือบางครั้งจักรวาลก็จะให้บางสิ่งบางอย่างกับเขาไปก่อนแล้วก็ค่อยทำลายทีหลังซึ่งมันน่าเจ็บปวดกว่ากันมหาศาลครับและต่อไปนี้ครับคือวิธีที่จะทำให้ท่านบรรลุกฎข้อนี้ข้อที่1ไม่ว่าท่านจะไปที่ไหนหรือไปพบใครก็ตามท่านจะต้องนำของขวัญไปให้เขาด้วยของขวัญนั้นอาจจะเป็นคำชื่นชมก็ได้ครับอาจจะเป็นดอกไม้คำอวยพรท่านจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างไปให้คนที่ท่านจะไปพบหาทุกครั้งเวลาไปทำงานครับเวลาพบปะเพื่อนการกล่าวทักทายมันคือการให้นะครับทุกท่านเคยไหมครับไปเจอเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ทักโอ้โหเครียดเลยการทักก็เป็นการให้อย่างหนึ่งเช่นกันและต้องให้ด้วยความจริงใจนะครับวิธีที่2วันนี้ท่านจะรับของขวัญทั้งหลายที่ชีวิตได้มอบให้กับฉันด้วยความชื่นชมยินดีท่านจะรับของขวัญของธรรมชาติแสงแดดเสียงนกร้องสายฝนในฤดูใบไม้ผลิคำว่าการให้ในที่นี้การรับด้วยความเต็มใจก็คือการให้นะครับยกตัวอย่างคุณผู้ฟังเตรียมของอย่างดีเลยห่อของขวัญอย่างดีและเป็นของที่คุณใส่ใจมากและคุณเอาไปให้คนคนหนึ่งและเขาบอกว่าไม่เอากลับไปเถอะท่านจะรู้สึกอย่างไรการรับครับการรับให้เป็นก็สำคัญเหมือนกันเวลามีใครมาให้สิ่งใดเวลาจักรวาลให้สิ่งใดกับท่านแสงแดดชีวิตลมหายใจจงขอบคุณครับมันคือ grateful attitude ความรู้สึกหรือทัศนคติของการขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตหากคนคนหนึ่งไม่เคยขอบคุณสิ่งที่ตนมีเลยเขาก็จะรู้สึกขาดแคลนอยู่อย่างนั้นครับวิธีที่3ท่านจะต้องให้คำมั่นที่จะคงไว้ซึ่งการไหลเวียนของความมั่งคั่งข้อนี้เราจะมาพูดถึงเงินครับเงินที่เราจับจ่ายใช้สอยกันว่าด้วยเรื่องของการบริหารเงินท่านก็จะต้องพึ่งกฎข้อนี้หากเงินที่ท่านมีท่านเลือกที่จะใช้มันด้วยความงกตนีไม่ปล่อยให้มันได้ใช้จ่ายแล้วก็ไม่ปล่อยให้เงินเข้ามาด้วยความมัธยัสถ์เลยเงินนั้นมันก็จะนอนแน่นิ่งอีกหน่อยมันก็จะถูกทำลายในสภาวะการภายในของเราเงินเหมือนน้ำเลยครับถ้ามันแน่นิ่งนานๆมันจะเน่าแต่ถ้ามันไหลออกเยอะเกินไปมันก็จะหมดแต่ถ้ามันเข้าแล้วไม่มีการปล่อยไหลออกเลยมันก็จะเต็มมันก็จะล้นแล้วอีโก้ของท่านก็จะโดนเติมเต็มไปด้วยซึ่งอีโก้มันจะทำให้จิตเดิมแท้มันห่างจากเราไปมากขึ้นเงินครับจะต้องมีการโฟลว์ในภาษาธุรกิจก็คือ cash flow จะต้องมีการไหลเข้าไหลออกมีการลงทุนแล้วก็มีการรับรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอแบบนั้นเลยครับสิ่งนี้แหละครับเรียกว่าการบริหารเงินการบริหารเงินให้ร่ำรวยไม่ใช่การงกแล้วก็ไม่จับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่ต้องจ่ายไม่ใช่ครับแต่คือการจับจ่ายอย่างรู้คุณแล้วก็รู้วิธีที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับกระแสน้ำแห่งความมั่งคั่งนั้นนั่นเองนี่คือกฎข้อที่2ครับจงให้แล้วท่านจะได้รับต่อไปครับกฎข้อที่3ของจิตวิญญาณ The law of karma or cause and effect กฎแห่งกรรมครับเป็นคำที่เรามักจะคุ้นหูกันดีใช่ไหมครับหรือกฎแห่งเหตุและผลทุกอย่างมีเหตุและปัจจัยเกิดผลลัพธ์
กฎนี้จะทำให้ท่านเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีความยุติธรรมของจักรวาลซ่อนอยู่เสมอคุณดีปรักโชบาอธิบายแบบนี้ครับทุกๆการกระทำล้วนส่งพลังงานและการเปลี่ยนผ่านเสมอจำข้อแรกได้ไหมครับทุกสิ่งคือพลังงานท่านหว่านพลังงานเช่นใดท่านก็ย่อมได้พลังงานเช่นนั้นท่านหว่านเมล็ดเช่นใดท่านย่อมได้เก็บเกี่ยวพืชผลเช่นนั้นนี่คือกฎอันเป็นความจริงเสมอมาชีวิตของมนุษย์ก็ไม่ต่างกันหากหว่านความรักความเอาใจใส่ความมั่งคั่งความมีวินัยท่านก็จะได้ผลลัพธ์ของความสำเร็จมาแต่ถ้าท่านหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความโกรธแค้นความเกลียดชังความริษยาความตะกละความโลภท่านก็จะได้รับความทุกข์ระทมมามันก็เท่านั้นเองครับในยามที่ท่านจะต้องตัดสินใจจงใช้คำถามอันศักดิ์สิทธิ์ทั้ง2ประการนี้2คำถามนี้ครับอยากให้ทุกท่านลองคิดตามนะครับทุกๆครั้งที่จะตัดสินใจในเรื่องอะไรก็ตามเอา2คำถามนี้จากหนังสือเล่มนี้มาทบทวนคำถามที่1ผลลัพธ์ของการเลือกในครั้งนี้คือสิ่งใดผลลัพธ์นั้นท่านยินดีกับมันหรือไม่หากท่านยินดีกับผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นค่อยมาถามข้อที่2แต่ถ้าท่านไม่ยินดีก็อย่าได้ทำคำถามข้อที่2ครับทางเลือกที่ท่านตัดสินใจในครั้งนี้ส่งผลดีและเป็นมิตรไมตรีต่อคนรอบข้างหรือไม่หากคำตอบคือใช่จงลงมือทำครับอย่าได้มีข้ออ้างในการทำสิ่งนี้มันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่งแต่ถ้าคำตอบคือถ้าท่านทำสิ่งนี้ไปแล้วมันจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนมันจะทำลายความสัมพันธ์มันจะส่งผลเสียต่อชีวิตรอบด้านอย่าได้ทำเด็ดขาดครับอย่าได้ทำเพราะจักรวาลจะลงโทษเราครับเท่านั้นเลยและที่สำคัญครับท่านสามารถรู้คำตอบของทั้ง2คำถามนี้ได้ผ่านจิตเดิมแท้หรือจิตวิญญาณของท่านหรือจะเป็นหัวใจของท่านก็ได้ครับมันคือส่วนที่จิตวิญญาณอาศัยอยู่จิตวิญญาณคือโสตสัมผัสที่เชื่อมอยู่กับโลกแห่งพลังงานที่มนุษย์เรียกว่าอาณาจักรแห่งควอนตัมจงเอาชนะสภาวะเหล่านี้ให้ได้จงตอบคำถามนี้ให้ได้ทุกครั้งเวลาที่ท่านต้องตัดสินใจต่อไปครับผมจะขอนำ The Seven Deadly Sin มาให้คุณผู้ฟังเพื่อที่ว่าจะบรรลุกฎข้อนี้ The Seven Deadly Sin ครับเป็นคำสอนอันเก่าแก่ของชาวคริสต์นะครับที่ว่านี่คือบาปทั้ง7ของมนุษย์เมื่อใดก็ตามที่เราตอบสนองภายใต้บาปทั้ง7นี้เราจะพบกับหายนะและความทุกข์ระทมบาปที่1คือความหยิ่งทะนงบาปที่2ความโกรธบาปที่3ความโลภบาปที่4ความอิจฉาริษยาบาปที่5ความตะกละบาปที่6ความขี้เกียจและบาปที่7กิเลสตัณหาและกามารมณ์ครับสภาวะทั้ง7นี้เมื่อใดก็ตามที่ท่านจะตอบสนองสิ่งใดลองดูว่าท่านโดนสิ่งทั้ง7นี้ควบคุมอยู่หรือเปล่าหากโดน7สิ่งนี้ควบคุมอยู่อย่าได้เพิ่งรีบทำสิ่งใดครับเพราะมันจะก่อให้เกิดผลเสียนั่นเองและสุดท้ายนะครับถ้าคุณผู้ฟังเดินตามสิ่งที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ท่านจะบรรลุกฎแห่งกรรมกรรมทั้งหมดมันจะกลายเป็นโชคดีของท่านหรือในภาษาชาวพุทธก็จะเรียกว่ากรรมดีนั่นเองท่านจะบรรลุกฎข้อนี้ครับและผมเชื่อว่าท่านบรรลุมาเป็นที่เรียบร้อยเมื่อท่านได้ฟังสิ่งเหล่านี้ไปเรามาที่กฎข้อที่4 The law of least effort หากท่านเข้าใจสิ่งนี้ท่านจะอยู่เหนือความยุ่งเหยิงและความโกลาหลท่านจะไม่ต้องจมอยู่กับความทรมานแห่งความลำบากยากเข็ญนี่คือกฎแห่งการพยายามให้น้อยที่สุดครับกฎข้อนี้อาจจะดูมีความย้อนแย้งกับคำสอนความสำเร็จในโลกสมัยใหม่แต่นี่คือกฎที่เป็นความจริงครับสิ่งใดก็ตามที่อยู่ในคันลองของธรรมและเป็นสิ่งที่ถูกต้องเราจะไม่ต้องทำด้วยความลำบากยากเข็ญเราจะออกแรงเพียงน้อยนิดแต่ผลลัพธ์กลับมหาศาลแต่สิ่งใดก็ตามที่เราทำแล้วฝืนธรรมชาติฝืนคนฝืนเวลาฝืนชะตาเราจะต้องเจอกับความลำบากยากเข็ญและก็ดูเหมือนว่าผลลัพธ์อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนาด้วยดังนั้นนี่เป็นเหตุผลที่กฎข้อนี้ถูกเขียนขึ้นมาครับทุกท่านผมจะขออ่านส่วนหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ให้ทุกท่านฟังนะครับซึ่งคุณดีปรักโชพราเขียนออกมาได้ดีอย่างยิ่งพลังสติปัญญาของธรรมชาติกระทำการโดยไม่พยายามไม่วิตกกังวลด้วยความกลมกลืนและความรักต้นไม้ไม่ได้พยายามที่จะบานมันแค่บานนกไม่ได้พยายามที่จะบินมันแค่เรียนรู้ที่จะบินแล้วมันก็บินเท่านั้นเองกฎข้อนี้ครับตั้งอยู่บนพื้นฐานความจริงที่ว่าพลังสติปัญญาของธรรมชาติกระทำการโดยไม่ใช้ความพยายามและไม่ได้วิตกกังวลมันคือหลักของการกระทำให้น้อยครับมันเป็นแนวทางแห่งความกลมกลืนและความรัก
เมื่อเราได้เรียนรู้สิ่งนี้จากธรรมชาติเราก็ย่อมที่จะเติมเต็มความต้องการของเราได้อย่างง่ายดายและผมชอบประโยคนี้ที่ผู้เขียนได้เขียนมามากนะครับต้นหญ้าไม่ได้พยายามที่จะโตมันแค่โตปลาไม่ได้พยายามที่จะว่ายน้ำมันแค่ว่ายดอกไม้ไม่ได้พยายามที่จะบานมันแค่บานนกไม่ได้พยายามที่จะบินมันเพียงแค่บินนี่คือธรรมชาติที่มีอยู่ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นโลกไม่ได้พยายามที่จะหมุนมันเป็นธรรมชาติของโลกที่ต้องหมุนรอบตัวเองอยู่แล้วและมันจะต้องเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วผ่านไปในอวกาศมันเป็นธรรมชาติของเด็กทารกที่จะมีแต่ความสุขมันเป็นธรรมชาติของดวงอาทิตย์ที่จะส่องแสงมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะทำให้ความฝันของตนปรากฏรูปขึ้นทางกายภาพโดยไม่ต้องพยายามฝืนธรรมชาติข้อนี้ลึกซึ้งมากครับคือเป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นผมจะนำเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าแล้วบางทีการที่เราฝืนธรรมชาติเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวนี้มีชื่อว่าชายผู้ต่อสู้กับสายน้ำการละครั้งหนึ่งครับมีชายคนหนึ่งเป็นชาวนาทำสวนแล้วก็ปลูกบ้านแล้วบ้านของเขาเนี่ยครับมีสายน้ำสายหนึ่งไหลผ่านมาตลอดเลยแล้วชายผู้นี้เกิดคิดอยากจะเอาหินไปกั้นน้ำเพื่อที่จะทำคลองหรือทำอะไรเกี่ยวกับเกษตรกรรมของเขานะครับเขาก็เลยเอาหินไปกั้นน้ำมันก็ไหลมาพอมันโดนหินกั้นมันก็ไหลไปต่อไม่ได้ถูกไหมครับแต่เผอิญครับพอหินมากั้นน้ำมันก็ค่อยๆไหลมาพอมันไปไม่ได้มันก็ค่อยๆคั่งพอน้ำมันคั่งกระแสน้ำแรงดันน้ำมันก็แรงขึ้นก็เลยดูเหมือนว่าหินจำนวนเดิมที่กั้นอยู่เหมือนจะเอาไม่อยู่ชายคนนั้นเห็นดังนั้นก็เลยไปเอาหินมาเพิ่มมากั้นเพิ่มพอเวลาผ่านไปครับหินมันก็กองใหญ่ขึ้นน้ำมันก็เหมือนจะเยอะขึ้นแล้วแรงดันมันก็เยอะขึ้นเขาก็เอาหินมากั้นเพิ่มขึ้นอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งวันหนึ่งหินรับไม่ไหวครับน้ำพุ่งชนหินนับร้อยนับพันครั้งแล้วหินก็แตกกระจายน้ำที่เคยรวมอยู่จุดหนึ่งกระจายออกมาท่วมแปลงเกษตรท่วมบ้านทำลายสัตว์ทำลายข้าวของเขาชายผู้นั้นไม่เหลือสิ่งใดเลยทำให้เขาได้ข้อคิดอย่างหนึ่งหากเราไม่ไปฝืนธรรมชาติตั้งแต่แรกคงไม่ต้องมาเจอไหนะแบบนี้มันไหลของมันดีๆก็ดีอยู่แล้วไม่น่าเอาหินไปกั้นเลยนี่คือภาพสะท้อนของการฝืนในสิ่งที่ไม่ควรฝืนครับทุกท่านทุกอย่างมีกระแสมีการเวลามีช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นของมันเองจงพยายามในสิ่งที่ควรพยายามครับองค์ประกอบทั้ง3การนี้จะทำให้ท่านบรรลุกฎข้อนี้ครับคุณดิพาโชปาบอกว่า3วิธีนี้แหละครับจะทำให้ท่านพยายามทำทุกสิ่งในชีวิตด้วยกฎนี้ข้อที่1อาโมฟาติจงโอบรับโชคชะตาชีวิตของท่านไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นล้วนแล้วมีเหตุผลอยู่เสมอหากท่านเข้าใจสิ่งนี้ท่านจะไม่มองว่าปัญหาในชีวิตเป็นโชคร้ายท่านจะมองว่าชีวิตแค่ส่งบททดสอบมาและท่านก็แค่เรียนรู้ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นไม่มีจริงครับมีเพียงแค่ความพ่ายแพ้ชั่วคราวหากท่านเข้าใจกฎข้อนี้เป็นอีกคำหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงในปรัชญาสโตอิกนะครับอมอร์ฟาติหากคนคนหนึ่งโอบรับประสบการณ์ชีวิตทุกอย่างจะเป็นครูครับเมื่อสิทธิ์พร้อมครูจะปรากฏและเมื่อสิทธิ์พร้อมจริงๆครูจะหายไปครับวิธีที่2จงรับผิดชอบชีวิตของท่านเสียตั้งแต่วินาทีนี้ใครก็ตามที่ผัดผ่อนในการรับผิดชอบชีวิตตัวเองพูดง่ายๆนะครับเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็จะโทษคนอื่นโทษสิ่งนั้นโทษสิ่งนี้โทษจักรวาลโทษพระเจ้าโทษประเทศที่เขาอยู่ชีวิตเขาจะพบแต่ความลำบากยากเข็ญชีวิตของเขาจะยากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะเมื่อใดก็ตามที่นิ้วชี้ของคนคนหนึ่งชี้ไปที่คนอื่นเวลาเจอปัญหามันจะขยายใหญ่ขึ้นและโอกาสมันจะค่อยๆแคบลงเรื่อยๆครับเพราะเขามองไม่เห็นโอกาสเลยแต่เมื่อใดก็ตามที่มนุษย์เริ่มกลับมามองว่ามีอะไรบ้างที่เราพอจะเปลี่ยนแปลงและจัดการได้เหตุผลของสภาวะการนี้หรือประสบการณ์นี้มีอะไรบ้างที่เราพอจะเรียนรู้และมาปรับปรุงตัวเองมันคือการชี้มาที่ตัวเองครับเมื่อใดก็ตามที่เรามีทัศนคติแบบนี้ชีวิตจะง่ายขึ้นครับถึงแม้เราจะยังเจอปัญหาแต่เราจะหาโอกาสและเมื่อหาโอกาสมันจะขยายใหญ่ขึ้นและปัญหามันจะดูเล็กลงนี่คือวิธีที่2วิธีที่3ครับจงอย่าได้ปกป้องความคิดใดๆของท่านในยามที่ท่านมีความฝันแล้วลงมือทำแล้วรู้แล้วว่าการทำในสิ่งที่ถูกต้องจะไม่ต้องลำบากนักแต่เมื่อใดก็ตามที่มีคนเห็นไม่ตรงกับเราและเราไปปกป้องตัวเองหรือไปโต้แย้งกับคนอื่น
ทุกอย่างก็จะยากขึ้นเหมือนเดิมครับท่านก็จะมีความทุกข์นั่นเองจงอย่าได้ปกป้องความผิดครับหากมีใครเห็นต่างหากมีใครมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านจงขอบคุณพวกเขาจงอวยพรพวกเขาอย่างเช่นคำที่เยซูได้กล่าวนะครับหากมีคนตบหน้าท่านจงหันแก้มอีกข้างให้เขาหากมีคนขโมยเสื้อคลุมของท่านจงให้เขาไปหากท่านต้องให้ยืมสิ่งใดจงอย่าให้ยืมโดยไม่หวังว่าจะได้คืนนี่คือกฎแห่งการไม่ปกป้องตัวเองเพราะผู้ที่แข็งแกร่งไม่ใช่ผู้ที่ใช้กำลังแต่เป็นผู้ที่อ่อนน้อมอ่อนไหวเช่นน้ำไม่เคยต่อต้านสิ่งใดหากมันโดนกั้นด้วยสิ่งใดมันก็แค่อ้อมไหลผ่านสิ่งนั้นน้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำน้ำจึงเป็นธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดเพราะมันอ่อนมันไม่เคยปกป้องตัวเองต่อไปครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะบรรลุกฎข้อที่4ถ้าทุกท่านได้ทำตามนี้เรามาดูกฎข้อที่5 The law of intention and desires ผู้ที่รู้ความปรารถนาคือผู้ที่รู้จักวิธีการใช้ชีวิตนี่คือกฎแห่งความมุ่งมั่นและความปรารถนาครับผู้เขียนท่านได้เขียนไว้ว่าคุณสมบัติที่มีอยู่ในความมุ่งมั่นและความปรารถนามันคือกลไกสู่การบรรลุผลโดยสมบูรณ์ในตัวมันเองอุปโยคนี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับหากคนไม่มีความปรารถนาไม่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตเลยชีวิตจะสูญเปล่าอย่างยิ่งจักรวาลจะลงโทษเขาจะไม่มีความสุขเขาจะใช้ชีวิตไปวันๆการใช้ชีวิตไปวันๆมันดูเหมือนสบายก็จริงครับแต่ลึกๆมนุษย์ไม่ได้ต้องการความสบายครับมนุษย์ต้องการการเติบโตเช่นคำที่เราเรียกกันว่าวิวัฒนาการนั่นเองผู้เขียนครับได้กล่าวเอาไว้ว่าความมุ่งมั่นคือพลังที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความปรารถนาความมุ่งมั่นโดยตัวมันเองมีพลังอำนาจเพราะว่าความมุ่งมั่นคือสภาวะของการมีความปรารถนาที่ปราศจากการยึดติดความปรารถนากับความมุ่งมั่นมาอยู่ด้วยกันได้อย่างไรหากทุกท่านดูตัวภาษาอังกฤษนะครับ intention แปลว่าความมุ่งมั่นหรือเจตจำนงกับ desire แปลว่าความปรารถนาสองสิ่งนี้ต้องอยู่ด้วยกันครับหากมีแต่ความปรารถนาและไร้ซึ่งความมุ่งมั่นก็เหมือนอยากจะเดินทางไปที่หนึ่งแต่เรือไม่มีเชื้อเพลิงแต่ถ้ามีความมุ่งมั่นแต่ไม่มีความปรารถนาก็เหมือนเรือลำหนึ่งที่วิ่งอย่างเร็วเลยแต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนสุดท้ายก็ไม่ถึงมันเลยต้องอยู่คู่กันครับหากท่านมีความปรารถนาเมื่อตั้งเป้าหมายแล้วจงอย่าไปยึดติดว่าท่านจะต้องได้สิ่งนั้นมาหรือถ้าท่านไม่ได้สิ่งนั้นมาท่านจะไม่มีความสุขเพราะถ้าท่านมีกรอบความคิดนี้พอได้มาเดี๋ยวท่านจะไม่มีความสุขอยู่ดีเมื่อปรารถนาในสิ่งใดเมื่อตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วนะครับก็หวนกลับมาอยู่กับความมุ่งมั่นเรียกว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดวันนี้มีสิ่งสำคัญอะไรบ้างที่ท่านจะทำช่วงเวลานี้ท่านได้ทำสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ท่านเก่งขึ้นแล้วหรือยังนี่คือความมุ่งมั่นและความปรารถนาสำหรับการบรรลุวิธีข้อนี้ครับผมจะให้ทุกท่านไปแค่2วิธีที่1ความปรารถนาอันแท้จริงของท่านคือสิ่งใดขอแค่ข้อเดียวครับเหมือนที่ผมได้ถามไปในตอนแรกว่านิยามความสำเร็จของท่านคือสิ่งใดอย่างที่2แล้ววันนี้มีวิธีการอะไรบ้างที่จะทำให้ท่านเข้าใกล้ความสำเร็จนั้นและทุกวันนี้ที่ท่านใช้เวลาอยู่ท่านคิดว่าท่านได้เข้าใกล้มากขึ้นหรือไม่หรือมันเป็นเพียงแค่ความเพ้อฝันคนที่ตอบคำถามนี้ได้ไม่ใช่ผมครับทุกท่านคือท่านเองจงเอากฎข้อนี้ไปใช้ครับเมื่อท่านมีเป้าหมายและมีวินัยในการใช้เวลาในแต่ละวันกับสิ่งที่สำคัญท่านก็บรรลุกฎข้อนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรามาถึงกฎข้อที่6 The law of detachmentกฎข้อนี้จะทำให้ท่านไม่ต้องทุกข์ทรมานกับความปรารถนาที่ไม่เคยพอของมนุษย์ครับกฎแห่งการปล่อยวาง detachment แปลว่าการปล่อยวางครับกฎแห่งการปล่อยวางได้กล่าวเอาไว้ว่าการจะได้มาซึ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาลล้วนมิอาจสำเร็จได้ด้วยการยึดติดแต่มันได้มาด้วยการศรัทธาและการปล่อยวางการยึดติดนั้นท่านไม่ได้จำเป็นจะต้องละทิ้งความมุ่งมั่นแต่ท่านจะต้องละทิ้งการยึดติดเพราะมันจะทำให้ท่านหลุดออกจากจิตเดิมแท้ครับหรือจิตวิญญาณนั่นเองท่านจะไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนั่นเองพูดง่ายๆนะครับสมมติผมมีความปรารถนาอย่างหนึ่งและผมมีกรอบความคิดที่ว่าถ้าผมไม่ได้สิ่งนั้นมาผมจะไม่พักผ่อนผมจะไม่ยอมมีความสุขผมจะไม่ดูแลตัวเองจนกว่าผมจะได้สิ่งนั้นมาทุกท่านว่าชีวิตผมมันดูทรมานไหมครับและทุกท่านคิดว่าถ้าผมได้สิ่งนั้นมาผมจะมีความสุขจริงไหมครับไม่ครับผมก็จะไม่มีความสุขอยู่ดีนี่คือกฎแห่งความเป็นจริงของมนุษย์เมื่อท่านมีความปรารถนาจงอย่ายึดติดครับจงปล่อยวาง
สิ่งที่ท่านควรจะให้ความสำคัญคือความมุ่งมั่นที่มันอยู่ในปัจจุบันเราไม่สามารถยึดติดกับปัจจุบันได้ครับเพราะปัจจุบันมันมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปเรายึดติดกับปัจจุบันไม่ได้และเพราะมันยึดติดไม่ได้เนี่ยแหละครับเราจึงควรอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดเพราะมันคือช่วงเวลาที่เราเชื่อมโยงกับจิตเดิมแท้นั่นเองเห็นไหมครับการอยู่กับปัจจุบันทรงพลังอย่างยิ่งและถ้าท่านได้ฟังหนังสือ The Power of Now Becoming Supernatural เราแทบจะไม่ต้องตั้งคำถามกับการอยู่กับปัจจุบันเลยอัตตาทำให้ท่านยึดติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำเร็จภายนอกมันเป็นสิ่งที่อัตตาชอบจงเฝ้าระวังในสิ่งนี้อัตตามันจะชอบทุกสิ่งที่มันยึดติดได้นั่นเองต่อไปนี้ผมจะนำวิถีในการบรรลุกฎข้อนี้มาให้คุณผู้ฟังครับข้อที่1วันนี้ขอให้ท่านตกลงใจที่จะไม่ยึดติดทั้งสิ่งของตำแหน่งอำนาจการกระทำของผู้อื่นหรือแม้อารมณ์ของท่านเองท่านจะไม่ยึดติดกับสิ่งใดท่านจะปล่อยให้ตัวท่านและสิ่งต่างๆรอบตัวเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นมันจะไม่กำหนดความคิดว่าสิ่งต่างๆจะต้องเป็นไปอย่างไรท่านจะไม่ฝืนเพื่อให้ได้มาซึ่งผลที่ต้องการท่ามกลางปัญหาหรือความโกลาหลซึ่งมีแต่จะสร้างปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นท่านจะมีปฏิสัมพันธ์ต่อทุกๆสิ่งด้วยการปล่อยวางนี่คือวิธีที่1ครับวิธีที่2ในวันนี้ขอให้ท่านตระหนักรู้ถึงความไม่แน่นอนเหมือนดังกับว่ามันเป็นส่วนประกอบที่จักรวาลสร้างมามันจะปรากฏออกมาตามธรรมชาติท่ามกลางปัญหาความสับสนทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปนั่นเองครับวิธีที่3ท่านจะก้าวเข้าไปสู่อาณาจักรที่ทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้และคาดหวังได้ถึงความตื่นตาตื่นใจที่เกิดขึ้นตราบที่ท่านยังคงเปิดรับทางเลือกอันไร้ขอบเขตประมาณว่าเปิดรับทุกสิ่งนั่นเองไม่ตัดสินว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นแย่อันนี้เป็นโชคดีอันนี้เป็นโชคร้ายท่านเลือกที่จะไม่ตัดสินเอาละครับทุกท่านเรามาถึงกฎข้อสุดท้ายแล้วครับต้องบอกกันว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับถ้าทุกท่านเรียนรู้กับ The Library มาจนถึงจุดนี้เป็นข้อที่สำคัญอย่างยิ่งแล้วไม่ว่าท่านจะอยู่ในวินาทีไหนของชีวิตท่านก็จะอิงอยู่กับกฎข้อนี้เรามาเรียนรู้กันครับ The Law of Dhamma or Purpose of Life เรือสำเภาที่แม้จะเร็วหนักหนาแต่หากมันไม่รู้ว่าจะไปเทียบท่าที่ใดความเร็วและลมที่พัดพาก็ไม่ช่วยอะไรนี่คือกฎแห่งธรรมะและจุดมุ่งหมายของชีวิตครับสิ่งที่น่าตั้งคำถามมากเลยก็คือเดี๋ยวนะธรรมะและจุดมุ่งหมายชีวิตมารวมกันได้อย่างไรหากท่านฟังจบท่านจะเข้าใจเลยว่า2 สิ่งนี้คือสิ่งเดียวกันครับเราทุกคนมีธรรมะเป็นของตัวเองคุณผู้ฟังทุกท่านตัวผมทุกท่านมีธรรมะเป็นของตัวเองมันเปรียบเสมือนภารกิจที่จักรวาลมอบหมายมาให้เราจึงมีความแตกต่างทั้งความคิดพรสวรรค์นิสัยและตัวตนหน้าที่ของพวกเราทุกคนก็คือจงให้ตัวเราค้นพบธรรมะของตนและจงให้ผู้อื่นได้ค้นพบธรรมะของตนเองสมมุติหากท่านเป็นตำรวจธรรมะของท่านคือการปราบโจรผู้ร้ายและปกป้องคนดีหากท่านเป็นครูธรรมะของท่านคือการส่งความรู้การส่งบทเรียนเปรียบเสมือนการให้เด็กเรียนรู้ที่จะตกปลาให้เป็นด้วยตัวเองไม่ใช่การนำปลาไปให้เขาหากท่านเป็นหมอธรรมะของท่านก็คือการรักษาผู้เจ็บผู้ป่วยและการทำให้คนที่มีสภาวะผิดปกติกลับมาใช้ชีวิตได้ดังเดิมหากท่านเป็นนักการเมืองธรรมะของท่านก็คือการบริหารประเทศให้เกิดประโยชน์การดูแลสุขทุกข์ของประชาชนและการยกระดับความเป็นผู้นำเพื่อนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรวมไปถึงการร่วมมือกับบ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อสร้างสันติเราทุกคนมีธรรมะที่จะต้องทำให้สำเร็จครับคุณผู้ฟังก็มีผมเองก็มีเมื่อเราฝืนธรรมะจักรวาลจะปล่อยให้เราตายใจและหลังจากนั้นจักรวาลจะส่งบทลงโทษมาให้เมื่อเราฝืนธรรมะครับเมื่อใดก็ตามที่สมมติผมเป็นนักการเมืองและผมคดโกงผมคอร์รัปชันผมอาจจะได้ทรัพย์สินผมอาจจะได้เงินทองมาก็จริงแต่จักรวาลจะไม่ปล่อยไว้นานครับอย่างแรกเลยคือผมจะรู้สึกผิดกับตัวเองก่อนเลยนั่นก็เป็นอีกบาปหนึ่งที่จักรวาลส่งมาให้หรือถ้าผมเป็นครูแล้วไม่ตั้งใจพัฒนาตัวเองแล้วก็ส่งความรู้ผิดๆให้กับคนที่มาเรียนอีกหน่อยผมก็จะโดนทิ้งไว้ข้างหลังผมอาจจะโดนลงโทษด้วยก็ได้เพราะผมฝืนธรรมะเราทุกคนมีธรรมะครับและนี่คือเหตุผลสำคัญครับว่าทำไมธรรมะและการมีเป้าหมายชีวิตมันไม่ได้แยกกันมันคือสิ่งเดียวกันหากท่านปรารถนาจะบรรลุกฎข้อสุดท้ายจงทำประการใน3นี้ 1.
จงศรัทธาว่าเราทุกคนที่มาในโลกแห่งนี้เรามาเพื่อค้นหาภารกิจและตัวตนด้วยการตระหนักรู้ของเราดังนั้นจงค้นหาและนิยามความสำเร็จตามวิถีของท่านไม่ใช่ตามวิถีของคนรอบข้างท่านวิธีที่2ครับจงใช้ความสามารถที่จักรวาลได้มอบให้ท่านจงใช้จุดแข็งของท่านเองและจงให้ผู้อื่นได้ใช้จุดแข็งของเขาเราทุกคนมีจุดเด่นครับเดี๋ยวผมมีโอกาสได้ศึกษาเรื่องของ Strength Finder เดี๋ยวเรามาว่าเรื่องนี้กันแต่จุดสำคัญก็คือเราทุกคนมีพรสวรรค์ครับหากมนุษย์ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีหรือสิ่งที่ตัวเองเกิดมาเพื่อทำเขาจะไม่มีทางชอบงานนั้นเลยหรือถ้าเขาเติบโตเขาจะเติบโตไปได้ไม่ไกลเขาจะกลายเป็นคนธรรมดาเพราะเขาได้ทำสิ่งที่เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อมันและวิธีที่3ครับสั้นๆครับจงรับใช้เพื่อนมนุษย์งานล้วนสร้างโอกาสและแก้ปัญหาให้กับผู้คนเสมออยู่ที่ว่าท่านได้มองสิ่งนั้นหรือไม่งานที่เราทำชีวิตที่เราใช้อยู่ล้วนสามารถรับใช้บางสิ่งบางอย่างที่นอกเหนือตัวเราได้ตลอดเวลาและสิ่งนี้แหละครับจะทำให้ท่านบรรลุอีกกฎข้อหนึ่งก็คือกฎแห่งการให้ข้อที่2จงรับใช้เพื่อนมนุษย์ครับนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ The Seven Spiritual Laws of Success นะครับเป็นหนังสือที่เล่มเล็กแต่ผมสรุปมานี่น่าจะเกือบชั่วโมงได้เหมือนกันเพราะเนื้อหาเข้มข้นมากของคุณดีพักโชพราต้องขอบคุณผู้เขียนท่านนี้นะครับที่รังสรรค์เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้มาเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้นำมาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับ The Library Learn ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน Premium Content ครับล่าสุดเราได้ทำ The Law of Human Nature ไปคุณผู้ฟังทุกท่านให้ผลตอบรับดีมากขอบพระคุณอย่างยิ่งครับเพราะเป็นบทเรียนที่ทางผู้ร่วมงานนะครับทำการบ้านหนักมากและเช่นเคยถ้าคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้เนื้อหาพิเศษจากเรามีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาความเป็นมนุษย์ซึ่งบางศาสตร์ผมก็ไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้มันจะมีความดาร์กอยู่ระดับหนึ่งนะครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน Premium Content นะครับทั้ง YouTube Membership กดปุ่มจอยข้างล่างได้เลยหรือจะเรียนผ่านเว็บไซต์ก็ได้ครับ www.thelibrarylearn.com ตามที่ทุกท่านสะดวกเลยครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ด้วยกันและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทุกท่านทางทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับถ้าท่านฟังคลิปนี้จบครับสิ่งหนึ่งที่ท่านจะค้นพบก็คือความเป็นไปได้ในชีวิตมีไม่สิ้นสุดครับทั้งหมดเลยไม่ว่าเราจะมีความเชื่อว่าเรามีข้อจำกัดในเรื่องอะไรก็ตามเราอยากประสบความสำเร็จเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่เราอาจจะเจอความเชื่อหรืออุปสรรคบางอย่างแต่วิชาที่ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้ต่อไปนี้ครับจะทำลายข้อจำกัดนั้นทั้งหมดเลยสิ่งที่ผมพูดจะเกินจริงหรือไม่ผมจะให้คุณผู้ฟังเป็นคนตัดสินครับเรามาเริ่มกันคุณผู้ฟังยังจำพาร์ทแรกที่ผมได้อธิบายถึงจิตวิญญาณกับจักรวาลได้ไหมครับนั่นอาจจะเป็นอีกมาสเตอร์พีซหนึ่งที่ผมได้สร้างสรรค์ขึ้นมาร่วมกับผู้ร่วมงานเลยก็ได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่คุณผู้ฟังได้เรียนรู้และก็ได้เข้าใจที่มาที่ไปของจักรวาลและการเชื่อมโยงของจิตวิญญาณซึ่งเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ของเราและที่สำคัญก็คือเราทุกคนมีจิตวิญญาณถูกต้องไหมครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอให้คุณผู้ฟังทำระหว่างการเรียนดูคลิปนี้ก็คือผมจะสอดแทรกคำถามปลายเปิดและปลายปิดไปด้วยหากผมตอบว่าใช่หรือไม่ขอให้ท่านช่วยตอบด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะให้ความรู้ทั้งหมดเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของท่านและถ้าท่านเข้าถึงสิ่งนี้อย่างที่ผมบอกครับท่านจะมองเห็นโอกาสมหาศาลผมจะอธิบายถึงสิ่งที่มันเล็กที่สุดในโลกครับหรือเรียกว่าเล็กที่สุดในจักรวาลอะตอมในพาร์ทที่แล้วที่ผมอธิบายถึงเรื่องจักรวาลครับมันดูเป็นภาพใหญ่มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นเอกภพแต่ในพาร์ทนี้เรามาลองดูมุมมองหรือสิ่งที่เล็กที่สุดกันและผมบอกเลยว่าซับซ้อนไม่แพ้กันครับและเดี๋ยวท่านจะเข้าใจเองว่าทำไมท่านจะต้องรู้เรื่องนี้เราจะมาเริ่มกันที่ปฐมบทแรกครับควอนตัมเรียม
อาณาจักรควอนตัมครับพูดง่ายๆก็คือกฎฟิสิกส์ที่อธิบายพฤติกรรมในโลกระดับอะตอมหรือเทียบเท่าอะตอมเหตุผลมันเป็นแบบนี้ครับอนุภาคอะไรก็ตามที่มันมีขนาดระดับอะตอมพฤติกรรมมันจะแตกต่างจากสิ่งที่เราเห็นมากๆครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าผมจะเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งในโลกกายภาพผมอาจจะต้องวิ่งไปหรือเคลื่อนที่ไปมันก็จะมีเวลาจำสมการ v เท่ากับ s ส่วน t ได้ไหมครับแน่นอนครับสมการนี้ใช้อธิบายความเป็นไปในโลกมนุษย์ได้แต่ถ้าเป็นโลกควอนตัมหรือโลกในระดับอะตอมเท่านั้นแหละครับการเคลื่อนที่จะเปลี่ยนไปเลยแถมอาจจะเปลี่ยนจากวิ่งเป็นวาร์ปจะว่าอย่างนั้นก็ได้แถมทุกอย่างไม่แน่นอนนั่นคือโลกของควอนตัมครับเราจะมาเริ่มกันแบบนี้วิทยาศาสตร์ในตอนที่เราเรียนรู้กันในห้องเรียนก็คือนิวโทเนียนฟิสิกส์ครับหรือคลาสสิกไซเอนซ์ทุกอย่างแน่นอนวัดผลประเมินค่าได้ความเป็นไปได้ก็มีจำกัดทุกอย่างสามารถอธิบายได้จนกระทั่งในศตวรรษที่19ครับเกิดการค้นพบโลกของควอนตัมและพฤติกรรมของมันจนได้ข้อสรุปมาอย่างหนึ่งจากที่ทุกอย่างคือความแน่นอนครับแต่ถ้ามันเปลี่ยนเป็นโลกควอนตัมเท่านั้นแหละทุกอย่างจะกลายเป็นความน่าจะเป็นครับทุกท่านฟังไม่ผิดครับทุกอย่างคือความน่าจะเป็นจากที่มนุษย์ได้ค้นพบโลกของควอนตัมพอทุกอย่างมันเป็นความน่าจะเป็นความเป็นไปได้จึงมีไม่สิ้นสุดเลยครับเอาสั้นๆเท่านี้ก่อนครับแล้วหลังจากนี้ผมจะอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ที่มันอาจจะลึกระดับหนึ่งขอให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆและขอให้ระลึกไว้เลยว่ามันจำเป็นมากๆที่ท่านต้องรู้และผมขอบอกเลยว่าสิ่งที่ผมเอามาถ่ายทอดให้จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับความสำเร็จในชีวิตของท่านไม่ว่าท่านจะมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรก็ตามข้อแรกครับการทดลองที่โด่งดังที่สุดที่ทำให้เราเริ่มตระหนักรู้การมีอยู่ของโลกควอนตัมก็คือ Double Slit Experiment การสอดแทรกของอิเล็กตรอนครับผมจะเริ่มแบบนี้นะครับในช่วงต้นศตวรรษที่18มีชายผู้หนึ่งที่ชื่อว่าโทมัสยังครับทำการทดลองเอาไฟยิงฉายเข้าไปในช่องว่างซึ่งถ้าช่องว่างนั้นมีอยู่ช่องเดียวไฟก็จะสอดแทรกช่องนั้นไปแล้วก็ทะลุอีกฝั่งของกำแพงก็จะปรากฏเพียงแค่ไฟหนึ่งช่องหนึ่งเส้นจะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่พอเปลี่ยนกำแพงออกมาเป็น2รูจากที่ไฟที่สอดแทรกไปควรจะเป็น2ช่องแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเปลี่ยนตัวเองเป็นคลื่นครับมันมีไฟสว่างสลับมืดสว่างสลับมืดไปเรื่อยๆและนั่นคือพฤติกรรมของคลื่นตอนแรกเราเคยเชื่อว่าแสงเป็นอนุภาคแต่พอเกิดการทดลอง Double Slit Experiment มันก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแสงถึงสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นคลื่นได้พฤติกรรมนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับสิ่งที่เป็นอนุภาคซึ่งการทดลองนั่นเองครับทำให้โทมัสยังได้ข้อสรุปว่าแสงเป็นคลื่นแต่ก็ยังไม่แน่นอนนะครับจนกระทั่งคศ1887ครับมีชายผู้หนึ่งที่ชื่อว่าเฮนริชเฮิร์ชครับได้สังเกตการณ์อย่างหนึ่งเขาพบว่าเมื่อเอาแสงที่มีค่าความถี่ที่สูงไปยิงแผ่นเหล็กอิเล็กตรอนที่อยู่ในแผ่นเหล็กจะกระเด้งออกไปครับซึ่งพฤติกรรมนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแสงเป็นอนุภาคเท่านั้นคลื่นไม่สามารถทำให้อิเล็กตรอนที่อยู่บนพื้นผิวเด้งออกไปได้เพราะคลื่นมันไม่ได้เป็นของแข็งและตรงนั้นเองครับทำให้เกิดการสงสัยแล้วว่าสรุปแสงมันก็มีความเป็นอนุภาคจนกระทั่งครับความสงสัยนั้นล่วงเลยมาถึงศตวรรษที่20เกิดการตระหนักรู้การมีอยู่ของโลกควอนตัมซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนมากนะครับแต่คนหลักๆจะมีอยู่2ท่านคนแรกคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์และคนที่2ก็คือแม็กซ์แพลงก์ครับได้ค้นพบว่าแสงเป็นอนุภาคและในขณะเดียวกันก็พบว่าแสงสามารถเป็นคลื่นได้แน่นอนว่าการทดลองที่อธิบายถึงการเปลี่ยนผ่านระหว่างอนุภาคและคลื่นก็คือ Double Slit Experiment เนี่ยแหละครับลองคิดดูนะครับผมเอาอะไรมากั้นแล้วเปิดช่อง1ช่องเอาแสงยิงเข้าไปแสงจะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพงเป็นลำแสงเดียวแต่ถ้าผมเปิดช่อง2ช่องและเอาแสงยิงเข้าไปแทนที่มันจะโผล่เป็น2ลำแสงมันกลับกลายเป็นว่ามันเปลี่ยนตัวเองเป็นคลื่นทุกท่านลองคิดภาพน้ำครับยังจำตอนที่โยนหินลงน้ำได้ไหมครับ
มันจะเป็นระลอกคลื่นหากผมเปิดช่อง2ช่องแสงจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นระลอกคลื่นแบบนั้นเลยซึ่งมันมหัศจรรย์มากครับมหัศจรรย์ถึงขนาดที่ว่าเวลานี้ที่ผมกำลังอัดคลิปนี้อยู่มนุษย์ก็ยังไม่รู้ครับทำไมจักรวาลจะต้องทำอะไรให้มันซับซ้อนแบบนั้นมันซับซ้อนราวกับว่าจักรวาลไม่อยากให้เรารู้นี่คือการทดลองแรกที่ทำให้มนุษย์เริ่มตระหนักรู้การมีอยู่ของอาณาจักรควอนตัมครับทุกท่านครับทุกท่านเข้าใจควอนตัมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วในแง่มุมของความสำเร็จแต่สิ่งที่ผมอยากให้ทำความเข้าใจมากที่สุดคืออะตอมครับพอเรารู้การมีอยู่ของอาณาจักรควอนตัมทีนี้แหละครับมันจะทำให้ท่านเข้าใจกลไกของอะตอมมากขึ้นเพราะทุกสรรพสิ่งล้วนก่อขึ้นมาจากอะตอมในโลกกายภาพนะครับและถ้าเราเข้าใจจุดเริ่มต้นของมันท่านจะเข้าใจเลยว่าความเป็นไปได้จริงๆแล้วมันมีไม่สิ้นสุดเรามาเริ่มแบบนี้ครับผมขอให้ทุกท่านนึกภาพอะตอมที่เราเรียนกันตอนอยู่ในห้องเรียนเดี๋ยวผมจะแทรกภาพไปด้วยนะครับจะมีก้อนนิวเคลียสอยู่ตรงกลางซึ่งเป็นก้อนที่รวมระหว่างโปรตอนและนิวตรอนแล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆคิดภาพออกใช่ไหมครับแต่ทุกท่านครับจริงๆแล้วอะตอมไม่ได้หน้าตาแบบนั้นครับเพราะเมื่อมนุษย์ค้นพบการมีอยู่ของโลกควอนตัมอะตอมจะเป็นคล้ายๆมีกล้อนอยู่ตรงกลางและก็มีหมอกอยู่รอบๆครับเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังสิ่งที่มันแปลกมากๆในโลกของควอนตัมก็คือเจ้าอะตอมครับตัวที่แปลกคืออิเล็กตรอนอิเล็กตรอนคือตัวที่วิ่งอยู่รอบๆแต่จริงๆแล้วเราไม่มีทางรู้เลยว่าอิเล็กตรอนมันจะไปปรากฏอยู่ตรงไหนจนกว่าเราจะสังเกตมันจึงกลายเป็นภาพนี้ครับนี่คือหน้าตาของอะตอมจริงๆครับมีก้อนตรงกลางแล้วก็มีหมอกรอบๆซึ่งหมอกที่อยู่รอบๆนิวเคลียสคือเขาเรียกกันว่าหมอกความน่าจะเป็นครับหมอกความน่าจะเป็นก็คืออิเล็กตรอนจะสามารถไปโผล่บริเวณใดก็ได้ในที่ที่มีหมอกนั้นอยู่ยิ่งความน่าจะเป็นสูงหมอกก็จะยิ่งหนายิ่งความน่าจะเป็นน้อยหมอกก็จะยิ่งบางส่วนอิเล็กตรอนมันจะไปโผล่ตรงไหนขึ้นอยู่กับว่า observer หรือผู้สังเกตการจดจ่อไปที่ไหนครับตรงนี้พีคมากนะครับพูดง่ายๆก็คือยิ่งเราจดจ่อไปที่ตรงไหนอิเล็กตรอนก็จะโผล่ที่ตรงนั้นมากขึ้นแปลกไหมครับแปลกมากและทีนี้ลองคิดถึงบริบทชีวิตครับอะไรที่เรายิ่งจดจ่อสิ่งนั้นจะยิ่งเกิดขึ้นครับและเหตุผลที่ทำให้วิทยาศาสตร์แบบคลาสสิกกับวิทยาศาสตร์ควอนตัมแตกต่างกันก็คือเรื่องอะตอมเลยครับวิทยาศาสตร์แบบคลาสสิกจะเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องวัดผลได้ทุกอย่างจะต้องคำนวณและมันมีความเป็นไปโดยเฉพาะกฎของนิวตัน F เท่ากับ ma ถ้าเรามีค่ามวลมีค่าอัตราเร่งเราจะคำนวณ F ได้ทุกอย่างดูคำนวณได้หมดเลยแต่พอมันเป็นโลกควอนตัมเราไม่สามารถคำนวณทุกอย่างได้แม่นยำขนาดนั้นทุกอย่างกลายเป็นความไม่แน่นอนมันกลายเป็นความน่าจะเป็นหมดเลยส่วนที่แตกต่างกันของการทำงานของอะตอมครับหากเราใช้กฎของวิทยาศาสตร์แบบคลาสสิกมาคำนวณการทำงานของอะตอมอิเล็กตรอนจะไม่มีทางคงอยู่ได้ครับคุณผู้ฟังลองนึกภาพนะครับมีสนามกีฬาอยู่แห่งหนึ่งแล้วผมจะต้องวิ่งรอบสนามกีฬาแห่งนั้นถ้าผมวิ่งไปเรื่อยๆแรงผมก็จะต้องหมดลงถูกต้องไหมครับเปรียบเสมือนอิเล็กตรอนครับหากเราเอาวิทยาศาสตร์แบบคลาสสิกมาคำนวณการทำงานของอะตอมอิเล็กตรอนเมื่อมันวิ่งไปเรื่อยๆพลังงานของมันควรจะถูกคายและมันก็ควรจะจบลงนั่นหมายความว่าถ้าเราเอาวิทยาศาสตร์แบบคลาสสิกมาคำนวณการทำงานของอะตอมพวกเราทุกคนครับจะสูญสลายหายไปเหมือนตอนที่ธานอสดีดนิ้วในแบบหนังอเวนเจอร์เลยครับทุกคนสลายกลายเป็นผุยผงเหลือไว้เพียงแค่ครึ่งโลกแต่เราก็รู้ว่าอิเล็กตรอนมันไม่ได้หายไปไหนและนั่นเป็นเหตุผลครับที่เราไม่สามารถเอาวิทยาศาสตร์แบบคลาสสิกมาคำนวณการทำงานของอะตอมได้เราต้องใช้วิทยาศาสตร์ควอนตัมนั่นเองอิเล็กตรอนในโลกแห่งความจริงครับเปรียบเสมือนตัวผมที่วิ่งรอบสนามกีฬาวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยแถมวิ่งได้เรื่อยๆด้วยวิ่งไม่หยุดต่อไปผมจะอธิบายถึงการปรากฏตัวของอิเล็กตรอนครับผมจะนำมาจากหนังสือ Breaking the Habit ของดร. Joe Dispenza ท่านได้อธิบายไว้ดีมากสิ่งนี้เขาเรียกกันว่า Wave Function Collapse ครับยิ่งอิเล็กตรอนถูกจดจ่อถูกสังเกตตรงไหนมากเท่าไหร่มันจะปรากฏตัวขึ้นตรงนั้นพื้นที่ของอะตอม
99.99999%ประกอบไปด้วยความว่างเปล่ากับอีก 0.0000001% ประกอบไปด้วยวัตถุหรือ matter นั่นหมายความว่าความว่างเปล่าคือมวลพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอะตอมและอะตอมก็คือองค์ประกอบของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกกายภาพซึ่งส่วนที่น่าสนใจที่สุดคือ collapse of the wave function ครับผมจะนำบทหนึ่งของดร. โจ ดิสเพนซามาอ่านให้ฟังนะครับยิ่งอะตอมถูกผู้สังเกตการจดจ่อมากเท่าไหร่อิเล็กตรอนมันจะโผล่ขึ้นมาตรงนั้นครับพูดง่ายๆก็คือสมมุติคุณผู้ฟังเห็นอิเล็กตรอนที่เป็นกลุ่มหมอกอยู่ตรงหน้ายิ่งท่านจดจ่อไปที่ตรงไหนอิเล็กตรอนมันจะปรากฏตัวขึ้นตรงนั้นครับสิ่งนี้เรียกกันว่า observer effect ครับเราจะมองเห็นในสิ่งที่เราสังเกตหรือมองหานั่นหมายความว่าหากทุกสรรพสิ่งถูกประกอบขึ้นมาจากอะตอมและอะตอมล้วนประกอบด้วยพลังงานยิ่งเราใช้พลังงานหรือจิตของเราจดจ่อไปที่ใดมากเท่าไหร่สิ่งนั้นก็จะยิ่งปรากฏขึ้นมาชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นทุกท่านเห็นความมหัศจรรย์ตรงนี้ไหมครับจบเรื่องวิทยาศาสตร์ครับต่อจากนี้คือเรื่องของอภิจิตรเราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาขอให้ทุกท่านพูดตามผมครับเราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาโลกแห่งความเป็นไปได้กำลังรอให้เราค้นหายิ่งเราใส่ใจเรื่องใดๆในชีวิตมากเท่าไหร่ความเป็นไปได้ในเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นเช่นการยุบตัวของอะตอมยิ่งเราจดจ่อตรงไหนตรงนั้นจะยิ่งมีอิเล็กตรอนปรากฏตัวขึ้นมามากเท่านั้นจากความเป็นไปได้อันไร้ที่สิ้นสุดนี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมได้เล่าไว้ในตอนแรกหากทุกท่านเข้าใจกลไกควอนตัมเข้าใจกลไกของอะตอมในอาณาจักรควอนตัมท่านจะรับรู้ได้ว่าอะไรที่เรายิ่งคิดอะไรที่เรายิ่งจดจ่อนั่นแหละครับคือความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นและถ้าทุกอย่างคือความเป็นไปได้ความเป็นไปได้ในชีวิตของเรามีไม่สิ้นสุดคุณผู้ฟังอยากให้ชีวิตตัวเองเป็นแบบไหนครับอยากจะเป็นคนรวยอยากจะเป็นคนสุขภาพดีอยากจะเป็นคนที่เป็นผู้นำอยากจะก่อร่างสร้างธุรกิจที่มี impact ต่อโลกความเป็นไปได้ทั้งหมดมาจากความคิดของท่านครับยิ่งท่านเอาความคิดไปจดจ่อในเรื่องใดมากเท่าไหร่มันจะเกิดขึ้นเหมือนที่เราพูดกันในเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดจำได้ไหมครับทุกสรรพสิ่งคือพลังงานและพลังงานจะดึงดูดกันเสมอไม่ว่าท่านจะเป็นใครครับท่านสามารถเข้าถึงทุกความเป็นไปได้ยิ่งคุณผู้ฟังเชื่อและคิดในสิ่งใดมากเท่าไหร่สิ่งนั้นจะยิ่งถูกดึงดูดมามากขึ้นเรื่อยๆเราทุกคนใช้พลังนี้มาตั้งแต่เกิดครับและบางครั้งเราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟังโอกาสและปัญหาชีวิตที่ท่านเจอกำลังตอนนี้เป็นสิ่งสะท้อนตัวตนของท่านความสัมพันธ์ทั้งมิตรภาพอันดีงามไปจนถึงคนที่หักหลังท่านก็เป็นภาพสะท้อนคุณภาพความคิดและตัวตนของท่านฐานะความมั่งมีและความยากจนในตอนนี้มันก็คือผลลัพธ์และเป็นภาพสะท้อนตัวตนของท่านความสงบสุขหรือแม้แต่ความยุ่งเหยิงก็เป็นหนึ่งในภาพสะท้อนตัวตนของท่านผมจะสรุปให้ง่ายที่สุดครับสถานการณ์ชีวิตในตอนนี้ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมองว่ามันเป็นโชคดีหรือโชคร้ายท่านจะมองว่าตัวเองสำเร็จหรือล้มเหลวทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาจากความคิดของท่านทั้งหมดเลยครับเพราะความคิดของท่านไปจดจ่อในเรื่องนั้นมันจึงเกิดขึ้นสมมุติว่าผมเอาความคิดส่วนใหญ่ไปจดจ่อกับอุปสรรคไปจดจ่อกับเรื่องราวลบๆไปจดจ่อกับปัญหาไปจดจ่อกับความโกรธผลลัพธ์ในชีวิตที่ผมจะได้รับก็จะเป็นไปในทางลบเกือบทั้งหมดเลยครับตรงกันข้ามครับหากคุณผู้ฟังใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับสภาวะของการจดจ่อในเรื่องที่ดีพัฒนาตัวเองเพิ่มแรงบันดาลใจมองหาโอกาสและสร้างความสำเร็จยิ่งท่านใช้ความคิดของท่านไปจดจ่อกับเรื่องเหล่านั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นล้วนเป็นความสำเร็จในชีวิตของท่านครับ
นี่ไม่ใช่เรื่องนามธรรมอีกต่อไปแล้วครับนี่คือสิ่งที่วิทยาศาสตร์รองรับเพียงแค่ว่ามันคือวิทยาศาสตร์ที่ท่านยังมองไม่เห็นเท่านั้นเองมหัศจรรย์ไหมครับนี่เราแค่ยังมาเรื่องของควอนตัมกับอะตอมนะครับและทุกท่านครับทุกท่านได้เข้าใจพื้นฐานความเป็นไปในชีวิตแล้วต่อจากนี้ผมจะให้ท่านเพิ่มระดับอภิจิตรของตัวเองผมได้อธิบายไปก่อนหน้าว่าในจักรวาลของเราจะมีพลังงานหลักๆอยู่3ส่วนอย่างแรกก็คือเสียงอย่างที่2คือแสงหรือคลื่นต่างๆคลื่นไมโครเวฟคลื่นวิทยุกับ3คือแรงดึงดูดแรงดึงดูดไม่ต้องใช้เวลาในการเดินทางซึ่งจิตวิญญาณของเราก็มีพลานุภาพเทียบเท่ากับแรงดึงดูดเลยมันไม่ต้องใช้เวลามันสามารถไปที่ไหนก็ได้และยิ่งเราฝึกให้จิตวิญญาณของเราเป็นอภิจิตรท่านจะค้นพบความเป็นไปได้มหาศาลมันคือความมหัศจรรย์ที่มนุษย์เข้าถึงได้ครับคุณนโปเลียนฮิลครับที่เขาได้อธิบายไว้ว่าวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตจะมีอยู่5ระดับระดับแรกก็คือพืชระดับที่2คือสัตว์เซลล์เดียวระดับที่3ก็คือสัตว์ทั่วไประดับที่4คือมนุษย์และระดับที่5ก็คือมนุษย์ที่มีอภิจิตรหรือมีจิตตื่นรู้แล้วนั่นเองและคู่มือหรือคัมภีร์ต่อไปนี้ผมจะให้ท่านเข้าถึงระดับที่5นั้นครับวิธีแรกครับเรามาพูดประโยคนี้ด้วยกันทุกสรรพสิ่งคือพลังงานและพลังงานย่อมดึงดูดซึ่งกันและกัน Everything is energy same energy always attracted each other the path of a power of now ครับต่อจากนี้เราจะมาเพิ่มระดับพลังงานให้อภิจิตรของเรากันผมจะขอนำบทเรียนจากคุณเอ็กฮาร์ท ทอเลสซึ่งเป็นปรมาจารย์ท่านหนึ่งที่ผมเคารพนับถือมากท่านได้บอกเอาไว้ว่าหากเราเข้าถึงสภาวะนี้ได้เราจะเปิดประตูรับพลังงานอันมหาศาลเข้ามาในชีวิตสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนได้รับมาและเปรียบเสมือนพรอันวิเศษครับเราจะมีประตูอยู่บานหนึ่งถ้าเราเปิดประตูบานนี้เราจะได้รับพลังงานจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเราตลอดเวลาเพียงแค่เราเปิดประตูครับแต่ส่วนใหญ่เรามักจะเผลอไปปิดประตูนี้โดยไม่รู้ตัวและวิธีเปิดประตูนั้นมันเรียบง่ายท่านสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับการอยู่กับปัจจุบันครับอุณหภูมิลมหายใจของท่านภาพที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้กว้างลึกขนาดไหนเป็นสีอะไรหน้าของผมที่คุณผู้ฟังกำลังเห็นอยู่มีอะไรที่ท่านสามารถสังเกตได้บ้างน้ำเสียงของผมในตอนนี้มีความปกติหรือผิดปกติอย่างไรบ้างหรืออากาศรอบตัวท่านเป็นอย่างไรผมให้ทุกท่านเห็นภาพได้ยินเสียงแล้วก็รู้สึกนี่คือสภาวะของการอยู่กับปัจจุบันแทบทั้งสิ้นครับแล้วลองสังเกตดูว่าทุกๆช่วงที่ท่านได้อยู่กับปัจจุบันสภาวะของเรามันจะนิ่งขึ้นมันจะสงบขึ้นแล้วมันจะรู้สึกมีความสุขแบบอธิบายไม่ได้นั่นเปรียบเสมือนการที่ท่านได้เปิดประตูรับพลังงานมาแล้วนั่นเองเพราะท่านรู้สึกมีความสุขนี่คือวิธีเบสิกนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงรายละเอียดให้เยอะมากขึ้นวิธีแรกครับ present การมีอยู่ในตอนนี้วินาทีนี้ใช่ครับการอยู่ในปัจจุบันคือหนทางแรกที่จะทำให้ท่านเอาสภาวะอันนิ่งสงบนี้ไปต่อยอดในด้านอื่นๆและสภาวะชั้นสูงเหล่านี้แหละครับจะทำให้ท่านค้นพบอภิจิตรในตัวเองวิธีที่2 as without soul within เข้าถึงโลกภายในให้มากที่สุดครับอย่าแสวงหาความสุขหรือความสำเร็จในโลกภายนอกเด็ดขาดเหตุผลเดียวเลยครับเพราะยิ่งได้มาท่านจะยิ่งต้องการเพิ่มแต่ถ้าท่านสร้างความสุขจากโลกภายในหรือพาตัวเองไปเชื่อมต่อกับโลกภายในเป็นท่านจะได้ความสุขนั้นมาโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับผมจะขอนำสิ่งที่ได้เคยอธิบายไว้ในตำรา The Power of Now นะครับแท้จริงแล้วมนุษย์ไม่ได้ต้องการความสุขมนุษย์ต้องการความสงบเพราะเมื่อมนุษย์แสวงหาความสุขสิ่งที่เขาจะได้รับพ่วงติดมาด้วยก็คือความทุกข์แต่ถ้ามันเป็นความสงบมันคือจุดที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความสุขและความทุกข์เมื่ออยู่ในจุดนี้ท่านจะพบความพึงพอใจโดยอัตโนมัติ
เพราะท่านได้เชื่อมต่อตัวเองกับจิตวิญญาณเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเพราะอะไรเมื่อมนุษย์พบกับความยุ่งเหยิงหรือพบกับความทุกข์มากๆสิ่งเดียวที่เขาต้องการก็คือการได้อยู่ในที่ที่สงบเพราะจิตใต้สำนึกของเขาต้องการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณตัวเองนั่นแหละครับความสงบคือสิ่งที่เราต้องการและมันอยู่ข้างในวิธีที่3 no television ครับนี่คือสิ่งที่คุณเอ็กฮาร์ททอเล่ได้อธิบายนะครับในโลกสมัยใหม่โทรทัศน์โซเชียลมีเดียการตลาดต่างๆจะพยายามประโคมข่าวสารต่างๆมาให้ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวร้ายครับและทุกท่านครับข่าวร้ายหรือสิ่งที่ท่านเห็นในโซเชียลมีเดียสิ่งที่ท่านเห็นในทีวีมันไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตท่านสักเท่าไหร่นักหรือท่านไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้เรื่องใดที่สำคัญจริงๆเดี๋ยวจะมีคนมาบอกและปัญหาก็คือเหตุผลที่ทำให้คนรู้สึกไม่มีความสุขรู้สึกมีสมาธิน้อยลงก็เป็นเพราะถูก distract หรือถูกดึงดูดความสนใจจากสิ่งเหล่านี้นี่แหละครับและมันทำให้ conscious level ลดระดับลงหรือระดับจิตสำนึกและถ้าระดับจิตสำนึกลดลงการจะเข้าถึงอภิจิตก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงอันนี้เป็นอีกคำแนะนำหนึ่งซึ่งแนะนำด้วยความห่วงใยอย่างยิ่งนะครับขอให้ท่านใช้เวลากับโซเชียลมีเดียให้น้อยที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งโทรทัศน์ถ้าไม่จำเป็นอย่าดูข่าวไม่จำเป็นอย่าดูถ้ามันสำคัญเดี๋ยวท่านจะได้ดูเองเพราะถ้ามาลองดูความจริงนะครับข่าวสารหรือการตลาดเขาอาจจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่ว่าท่านจะได้อะไรแต่เขาอาจจะสนใจอย่างเดียวครับเขาจะเอาเวลาของท่านมาได้อย่างไรขอให้เท่าทันสิ่งนี้ครับต่อไปครับวิธีที่ 4 the breath ลมหายใจวิธีการกลับมาเชื่อมตัวเองเข้าสู่ความสงบคือลมหายใจครับนี่คือพรอันประเสริฐที่ธรรมชาติได้มอบให้มาคิดอะไรไม่ออกหายใจเข้าลึกๆคิดอะไรไม่ออกหายใจให้ช้าลงคิดอะไรไม่ออกอยู่กับลมหายใจของท่านและเมื่อนั้นแหละครับสเตทหรือสภาวะจะเปลี่ยนเมื่อสภาวะเปลี่ยนความคิดความอ่านก็จะเปลี่ยนเมื่อความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นก็จะไม่เหมือนเดิมความเป็นไปได้ใหม่ก็จะเกิดลมหายใจครับวิธีที่ 5 break your attachment จงเอาชนะการยึดติดครับทุกท่านจะต้องไม่เชื่อแน่ๆว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ยึดติดกับสิ่งของความเชื่อหรือแม้แต่สิ่งที่มันดูเป็นนามธรรมได้ง่ายขนาดไหนเรื่องเล่าที่มนุษย์ยึดถือมากที่สุดในโลกนี้และมันทรงพลังจนถึงทำให้เราก่อสงครามกัน1คือศาสนากับ2คือเงินครับมนุษย์ยึดติดกับความเชื่อเหล่านี้ได้ง่ายและเร็วมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคนหลายคนยึดถือในเรื่องเดียวกันแต่การยึดติดเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองไม่เห็นภาพมายาในชีวิตในภาษาจิตวิทยาอาจจะเรียกว่าฟิลเตอร์เราจะมีฟิลเตอร์ที่แตกต่างกันไปฟิลเตอร์จะดีหรือจะแย่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราให้ความหมายกับสิ่งที่ประสบพบเจออย่างไรแต่สิ่งที่แน่ๆก็คือยิ่งเรายึดติดกับความเชื่อยึดติดกับความคิดยึดติดกับตัวตนเราจะเปลี่ยนแปลงได้ยากเราจะพบแต่ความเป็นไปได้เดิมๆเราจะไม่เจอความเป็นไปได้ใหม่และเมื่อนั้นแหละครับชีวิตที่เราปรารถนาชีวิตที่ประสบความสำเร็จล้วนแล้วจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อเรายึดติดปุ๊บการเปลี่ยนแปลงไม่เกิดความสำเร็จไม่เกิดความสุขไม่เกิดความทุกข์ก็จะเข้ามาแทนที่นั่นเองมันเป็นเหตุผลครับทำไมการยึดติดมันอันตรายกว่าที่เราคิดต่อไปวิธีที่ 6 ครับ inner body awareness กลับมาเชื่อมโยงกับร่างกายครับผมขอให้คุณผู้ฟังใช้เวลา10 วินาทีต่อจากนี้รับรู้จังหวะการเต้นหัวใจของตัวเองครับเริ่มครับทุกท่านรับรู้อะไรไหมครับจังหวะการเต้นของหัวใจคืออีกสิ่งหนึ่งที่ท่านควรกลับไปเชื่อมอยู่ครับเพราะการรับรู้กระบวนการทำงานภายในร่างกายมันเปรียบเสมือนการอยู่กับปัจจุบันที่ทรงพลังมากเมื่อคิดอะไรไม่ออกลองกลับมาอยู่กับร่างกายเวลาโกรธท่านจะรับรู้ว่ามวลท้องมันเกิดการผิดปกติ
หรือหัวใจของท่านเต้นแรงกว่าปกติเมื่อท่านเครียดเมื่อท่านเหนื่อยเมื่อท่านรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดปกติร่างกายจะส่งสัญญาณบอกครับและหลายครั้งเมื่อเราไม่ฟังร่างกายเรามักจะไปทำอะไรที่มันผิดพลาดในภายหลังนี่คือการเชื่อมโยงเพื่อที่จะเพิ่มระดับ conscious level ไปสู่อภิจิตและวิธีสุดท้ายครับ stillness จงอยู่กับความสงบให้เป็นครับจงอยู่คนเดียวให้เป็นอย่าใช้เวลาส่วนใหญ่ไล่ล่าความสำเร็จจนละทิ้งภาพรวมและความสงบของชีวิตเด็ดขาดเพราะเมื่อเราสูญเสียความสงบไม่ว่าเราจะได้สิ่งใดมาต่อจากนั้นมันจะไม่ทำให้เรามีความสุขอีกเลยมันจะมีความหมายเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นแต่ในระยะยาวมันจะไม่ตอบสนองเราครับดังนั้นขอให้ท่านเชื่อมอยู่กับ stillness ให้บ่อยเข้าไว้ครับเมื่อตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่ผมจะแนะนำครับทำตามวิธีนี้ได้แล้วท่านจะพบกับความสงบตั้งแต่เช้าเลยอย่าจับโทรศัพท์ครับท่านอาจจะใช้เวลานั่งเฉยๆดู journal ที่ท่านได้เขียนเอาไว้ในคืนก่อนหรือออกกำลังกายก็ได้ครับขอให้ใช้เวลาในยามเช้าอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดและท่านจะพบกับความ stillness หรือความนิ่งสงบโดยอัตโนมัติและเมื่อท่านทำได้บ่อยๆวินัยจะเกิดครับระเบียบวินัยที่เราแสวงหาการทำสิ่งสำคัญอย่างสม่ำเสมอแม้ว่าเราจะอยากหรือไม่อยากก็ตามมันจะเกิดขึ้นได้เร็วมากเมื่อเรามี stillness หรือความสงบนิ่งครับอันนี้เป็นเคล็ดลับที่แพงมากนะครับซึ่งผมใช้มาจนถึงทุกวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องนี้อย่างลึกซึ้งครับแต่ขอให้ท่านใช้เวลาอยู่กับความสงบให้บ่อยครับยิ่งพบกับความยุ่งเหยิงท่านจะยิ่งอยู่กับโหมดออโต้ไพลอตและก็ใช้ชีวิตด้วยความเป็นไปได้เดิมๆนั่นเองเพราะผมจะย้ำอีกครั้งนะครับหากเราต้องการสำเร็จต้องการยกระดับชีวิตความสำเร็จเหล่านั้นล้วนต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงก่อให้เกิดความเป็นไปได้ใหม่และถ้าเราจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่เราก็จะต้องไปจดจ่อกับสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นหรือต้องการที่จะเปลี่ยนแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เวลาไปจดจ่อสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแล้วก็ไปจดจ่อสิ่งเดิมๆชีวิตเดิมๆความคิดเดิมๆงานเดิมๆชีวิตเราก็จะย่ำอยู่กับที่นั่นเองครับเปรียบเสมือนโมเดลอะตอมที่ผมได้อธิบายไว้ในตอนแรกเลยผมได้อธิบายถึงกระบวนการที่หนึ่งที่จะทำให้จิตวิญญาณของท่านยกระดับเป็นอภิจิตนี่แค่กระบวนการแรกครับกระบวนการที่สองเราจะมาเริ่มยึดโยงกับจิตวิญญาณของเราแล้วครับผมจะขอนำจากตำรา Power vs Force ของดร. Hawkins นะครับดร. Hawkins ได้อธิบายเอาไว้ว่าระดับ conscious level หรือระดับจิตสำนึกของมนุษย์จะมีความแตกต่างกันไประดับที่สูงเรียกว่า power ระดับที่ต่ำเรียกว่า force ยิ่งเราอยู่ในโซน power เราจะพบความสุขเราจะพบความสำเร็จเราจะมีอิทธิพลที่ดีต่อผู้อื่นแต่ถ้ามนุษย์ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในช่วงของ force อย่างแรกเลยเขาจะไม่มีความสุขเขาจะไม่พึงพอใจเขาจะมีความหยิ่งเขาจะไม่ได้รับมิตรไมตรีจากคนรอบข้างและในระดับที่แย่ที่สุดเขาจะไม่อยากมีชีวิตอยู่นี่คือสภาวะของจิตวิญญาณครับคุณผู้ฟังอาจจะเคยได้เรียนรู้จากหนังสือ Power vs Force นะครับแล้วก็มีการถ่ายถามว่าแล้วสรุปเราอยู่ในช่วง Power หรือ Force มีแค่ท่านเท่านั้นครับที่ตอบได้และผมเชื่อว่าลึกๆท่านรู้อยู่แล้วว่าในแต่ละวันท่านใช้เวลาไปกับสภาวะอารมณ์ใดมากที่สุดผมจะอธิบายสั้นๆนะครับคุณผู้ฟังอยากยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้อยู่ในโซน power ไหมครับอยากหรือไม่อยากครับและถ้าท่านอยากครับจงใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันอยู่กับสภาวะอารมณ์เหล่านี้และจิตวิญญาณของท่านจะสลับไปอยู่ในโซน power อย่างรวดเร็วสภาวะอารมณ์ที่1 grateful ครับขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวให้บ่อยที่สุดเมื่อใดที่เครียดเมื่อใดที่รู้สึกว่าไม่ได้อยู่กับปัจจุบันหายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็ขอบคุณสิ่งรอบตัวผมจะให้ทุกท่านทำตอนนี้เลยหากผมให้ทุกท่านมองไปรอบๆตัวแล้วเลือก3สิ่งที่ท่านรู้สึกว่าดีใจที่มีมันอยู่และถ้าไม่มีมันท่านจะใช้ชีวิตได้ยากขึ้นแน่ๆ3สิ่งนั้นคืออะไรครับอาจจะเป็นร่างกายของท่านอาจจะเป็นเสื้อผ้าที่ท่านใส่อยู่อาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตที่ท่านเพิ่งจ่ายเงินซื้อมาแล้วท่านก็เพิ่งมานึกได้ว่าเราก็มีเงินที่จะซื้ออินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะเนี่ย
อาหารที่ท่านได้กินในช่วงเช้าช่วงเย็นหรือช่วงเที่ยงลองคิดดูนะครับยังจำช่วงเวลาที่เราหิวที่สุดง่วงที่สุดเหนื่อยที่สุดได้ไหมครับแต่ในตอนนี้เรายังเข้าถึงอาหารเรายังนั่งได้เรายังมีเตียงอุ่นๆให้นอนในยามที่ง่วงนั่นแหละครับสิ่งที่ท่านควรขอบคุณและท่านก็จะได้รับสภาวะที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับการขอบคุณหรือ grateful gratitude เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากคิดอะไรไม่ออกขอบคุณสิ่งรอบตัวครับแล้ว conscious level ของท่านจะค่อยๆเพิ่มสภาวะอารมณ์ที่สองคือ peace ครับความสุขสงบอย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความยุ่งเหยิงจนไม่ได้กลับมา reflect ตัวเองยิ่งท่านอยู่กับความสงบอาจจะอยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับกระบวนการที่ผมได้อธิบายไว้ในช่วงแรกจาก The Power of Now ท่านจะเข้าถึงสภาวะของ peace ครับแล้วเจ้าสภาวะ peace นี่เองมันจะเปรียบเสมือนการที่ท่านเปิดประตูรับพลังงานจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเมื่อท่านได้เปิดประตูนั้นมาท่านจะได้รับพลังงานจากบางสิ่งที่บางครั้งเราก็เรียกว่าพระเจ้าบางครั้งเราก็เรียกว่าธรรมชาติหรือบางครั้งเราก็เรียกว่าจักรวาลเมื่อท่านอยู่กับ peace หรือความสุขสงบประตูแห่งความมั่งคั่งของท่านได้เปิดออกแล้วครับแล้วพลังงานอันมหาศาลจะค่อยๆไหลเข้ามาผมเชื่อว่าผมเปรียบเปรยให้ทุกท่านเห็นภาพชัดมากที่สุดครับสภาวะที่3ครับ love ครับการรักการเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ล่าสุดมีอะไรบ้างที่คุณผู้ฟังปรารถนาดีต่อผู้อื่นการหวังดีต่อผู้อื่นการอยากให้ผู้อื่นค้นพบความสุขหรืออยากให้ผู้อื่นค้นพบความสำเร็จล้วนไม่มีทางเกิดขึ้นได้หากมนุษย์ไม่รู้จักคำว่า love ครับหรือความรักความเมตตามันคือสภาวะอันสูงส่งที่จะทำให้ระดับจิตสำนึกของเราเพิ่มขึ้นผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนครับมีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเสมอและถ้าหากต่อจากนี้ท่านจะลองใช้ชีวิตด้วยการสร้างบางสิ่งให้ผู้อื่นทำให้ผู้อื่นได้พบความสุขหรือปรารถนาดีที่จะทำให้ผู้อื่นก้าวหน้าค้นพบศักยภาพของตัวเองนั่นแหละครับสภาวะของเลิฟจะค่อยๆถือกำเนิดขึ้นในจิตวิญญาณของท่านช้าๆครับและทีนี้สภาวะตัวสุดท้าย give ครับการให้ผมจะมีคำถามหนึ่งและอยากให้ทุกท่านลองคิดตามนะครับในวันนี้หรือวันก่อนมีอะไรบ้างที่ท่านได้ให้ผู้อื่นไปโดยเฉพาะสิ่งดีๆคำชื่นชมคำขอบคุณแรงบันดาลใจคำแนะนำสิ่งของหรือความหวังสิ่งเหล่านี้ท่านสามารถให้กับผู้อื่นได้ตลอดเวลาครับแล้วครั้งล่าสุดที่ท่านได้ให้สิ่งดีๆกับผู้อื่นคืออะไรครับค่อยๆคิดครับและทุกท่านเชื่อไหมครับทุกๆครั้งที่เราให้อะไรดีๆกับใครไป conscious level จะค่อยๆเพิ่มท่านจะรู้สึกมีความสุขในทันทีเลยทั้งที่ถ้าเราคิดตามหลักเหตุและผลก็คือเราให้อะไรไปเราก็น่าจะเสียแต่จริงๆเราได้รับพลังครับเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่กับการรู้สึกขอบคุณความสงบความรักความเมตตาและก็การให้สิ่งที่ดีประตูชีวิตของเราจะเปิดและพลังงานอันมหาศาลก็จะวิ่งเข้ามาครับขอให้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับสภาวะที่ผมได้เล่าไปในก่อนหน้านี้นะครับมันคือพื้นฐานที่จะทำให้จิตวิญญาณของท่านยกระดับเป็นอภิจิตนั่นเองต่อไปครับวิถีหรือกระบวนการที่3ที่เราจะพูดถึง3พฤติกรรมนี้มาจากตำรา A New Earth ครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรขอให้พึ่งพาพฤติกรรมทั้ง3ตัวนี้แล้ว conscious level หรือระดับจิตวิญญาณของท่านจะเพิ่มขึ้นพฤติกรรมแรกคือการยอมรับครับยังจำคำว่า amor fati ในปรัชญาสโตอิกได้ไหมครับนี่คือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้จิตวิญญาณของท่านยกระดับมากขึ้นการ acceptance คือการยอมรับทุกสิ่งในแบบที่มันเป็นไม่ว่าจะเป็นโชคชะตาที่ดีหรือร้ายในมุมมองของท่านสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือยอมรับมันครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติ
ผมกำลังเดินทางไปสถานที่หนึ่งขับรถไปแล้วอยู่ดีๆรถยางแตกสิ่งที่ผมสามารถเริ่มทำได้เลยก็คือยอมรับครับว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วและสิ่งที่จะทำได้ต่อจากนั้นก็มีเพียงแค่แก้ไขแต่ถ้าผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพร่ำบ่นแล้วก็กล่าวโทษฟ้าดินทุกท่านคิดว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นไหมครับไม่จริงไหมครับและหลายครั้งที่เราไม่ได้ยอมรับสถานการณ์ชีวิตในแบบที่มันเป็นมันเลยทำให้เรามีความทุกข์นั่นเองครับและความทุกข์คือสภาวะหนึ่งที่ทำให้ conscious level หรือระดับจิตวิญญาณถดถอยลงแต่ถ้าท่านยอมรับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้แล้วก็หาทางตั้งคำถามว่าจากนี้ไปจะทำอย่างไรต่อนอกจาก conscious level จะไม่ลดมันจะยังเพิ่มด้วยครับนี่คือพฤติกรรมที่หนึ่งพฤติกรรมที่สอง enjoyment ดื่มด่ำชีวิตครับยังจำความรู้สึก grateful ที่ผมได้บอกไว้ในตอนแรกได้ไหมครับการอยู่กับปัจจุบันการขอบคุณสิ่งที่ท่านมีอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือหนึ่งในพฤติกรรมที่เรียกว่า enjoyment ครับลองดูครับว่าครั้งล่าสุดที่ท่านขอบคุณสิ่งรอบตัวหรืออยู่กับประสบการณ์ตรงหน้าจริงๆคือเมื่อไหร่เวลาท่านปฏิสัมพันธ์กับคนตรงหน้าท่านคุยและอยู่กับเขาเต็มที่หรือว่าท่านคุยและกดโทรศัพท์ไปด้วยเวลาท่านรับประทานอาหารท่านรับประทานอาหารจริงๆหรือท่านกินไปด้วยแล้วก็ดูบางสิ่งบางอย่างไปด้วยเวลาขับรถท่านขับรถอย่างเต็มที่และจดจ่อกับเส้นทางที่กำลังไปหรือทำอย่างอื่นไปด้วยผมจะมีคำแนะนำหนึ่งครับที่จะทำให้ท่านบรรลุพฤติกรรมของ enjoyment เวลากินจงกินเวลาเดินจงเดินเวลานอนจงนอนเวลาเรียนจงเรียนอย่าเล่นและเวลาทำทุกสิ่งจงทำสิ่งนั้นด้วยใจจดจ่อแล้วท่านจะบรรลุการดื่มด่ำประสบการณ์ชีวิตครับนี่คือวิธีที่สองและวิธีที่สาม enthusiasm ความกระตือรือร้นครับจงทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกกระตือรือร้นความกระตือรือร้นไม่ใช่ความเร่งรีบไม่ใช่การกระทำอย่างมุทะลุนะครับความกระตือรือร้นคือการกระทำด้วยความรู้สึกมุ่งมั่นและอยากสร้างผลงานออกมาให้เต็มที่แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ยึดติดว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราวางแผนไว้ถึงมันจะเป็นดีหรือจะออกมาไม่ดีเราก็จะทำเต็มที่นั่นแหละครับคือความกระตือรือร้นนี่คือ3พฤติกรรมที่จะทำให้ conscious level หรือระดับจิตวิญญาณระดับจิตสำนึกเพิ่มขึ้นครับดังนั้นในส่วนนี้จะเกี่ยวข้องกับการกระทำในโลกกายภาพครับจงใช้ชีวิตด้วยการยอมรับสิ่งที่เป็นใช้ชีวิตด้วยการดื่มด่ำสิ่งที่กำลังพบเจอหรือประสบการณ์ตรงหน้าเวลาพูดคุยกับใครจงพูดคุยกับเขาให้เต็มที่อย่าทำอย่างอื่นและจงกระทำทุกสิ่งด้วยความกระตือรือร้นหรือการมุ่งมั่นทำให้เต็มที่นั่นเองและกระบวนการสุดท้ายครับยังจำรูปแบบการทำงานของอะตอมในโลกควอนตัมที่ผมอธิบายได้ไหมครับยิ่งเราจดจ่อตรงไหนอิเล็กตรอนจะยิ่งโผล่มาตรงนั้นชีวิตยิ่งเราจดจ่ออะไรเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบนั้นเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดผมขอให้คุณผู้ฟังตรวจสอบตัวเองทุกครั้งครับว่าในแต่ละวันหรือในแต่ละช่วงของชีวิตท่านกำลังอยู่ในโหมดไหนระหว่างคิดในเรื่องที่ดีกับคิดในเรื่องที่เป็นอุปสรรคหรือเรื่องที่แย่ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งครับของนักสกีหิมะที่เป็นเคล็ดลับแรกในการเล่นกีฬานี้หากเราต้องการที่จะเป็นนักกีฬาสกีหิมะกฎข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะครับจงโฟกัสทางที่จะไปอย่าไปโฟกัสที่ต้นไม้หรือก้อนหินเพราะยิ่งเราไปโฟกัสที่ต้นไม้หรือก้อนหินเราจะชนกับมันอย่างจังครับจงโฟกัสทางที่ท่านจะไปและท่านจะมองเห็นทางนั้นมันกว้างขึ้นมันเดินทางได้ราบรื่นมากขึ้นและความเป็นไปได้แห่งความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นครับผมเลยขอให้คุณผู้ฟังทำตามนี้นะครับในทุกๆครั้งที่กำลังตรวจสอบความคิดแล้วไม่รู้ว่าจะคิดในเรื่องอะไรอยากคิดในเรื่องที่ดีอยากคิดในเรื่องความสำเร็จแต่ในตอนนี้มันดูขมุกขมัวมันยังไม่ชัดเจนเอา3สิ่งนี้ไปใช้ครับอย่างแรกก็คือขอบคุณสิ่งรอบตัวครับท่านขอบคุณแล้วสภาวะเปลี่ยนพอสภาวะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นท่านจะเริ่มคิดสิ่งที่ดีโดยอัตโนมัติและ
มันต้องฝึกครับวิธีที่ 2 new possibility คิดถึงความเป็นไปได้ที่ท่านต้องการให้มันเกิดขึ้นจะมีคนอยู่ 2 กลุ่มบนโลกครับที่ใช้ความคิดในแต่ละวันคนกลุ่มแรกจะคิดถึงเรื่องอุปสรรคคิดแต่เรื่องที่ไม่อยากเจอคิดว่าโอ้ความเป็นไปได้มันเต็มไปหมดเลยสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีชีวิตมีแต่ปัญหายิ่งเขาคิดในเรื่องนั้นมากเท่าไหร่ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ฟังเขาก็จะยิ่งเจอในสิ่งที่เขาคิดนั่นเองทีนี้ลองเปลี่ยนครับคนกลุ่มที่ 2คิดถึงโอกาสที่ต้องการที่จะสร้างคิดถึงความเป็นไปได้ใหม่คิดถึงภาพชีวิตที่ประสบความสำเร็จคิดถึงสิ่งที่เขาปรารถนาผลลัพธ์ที่เขาจะได้รับก็คือสิ่งที่เขาคิดครับอะตอมแห่งความสำเร็จได้อุบัติขึ้นมาจากสิ่งที่เขาจดจ่อนั่นเองและวิธีที่ 3ครับอยู่กับปัจจุบันครับลมหายใจของท่านภาพที่ท่านเห็นเสียงที่ท่านกำลังได้ยินล้วนกำลังเกิดขึ้นในตอนนี้วินาทีนี้ปัจจุบันนี้เท่านั้นอดีตผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงและท่านไม่มีทางรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ปัจจุบันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ท่านมีในวินาทีนี้ครับนี่คือ3คู่มือนะครับเพื่อที่จะจัดการกับความคิดตัวเองและทั้งหมดที่ผมกล่าวมาผมเองก็ใช้เพื่อที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับและนี่ก็คือบทเรียนจากโลกแห่งควอนตัมกับอำนาจแห่งอภิจิตรครับเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากนะครับเราได้เรียนรู้ถึงความเป็นไปของอะตอมทั้งความเป็นไปได้อันไร้ที่สิ้นสุดและความเป็นไปได้อันจำกัดจนกระทั่งเราโยงมาในเรื่องของอภิจิตรมีหลายอย่างที่ถ้าเราไม่เอามาเชื่อมโยงกันเราอาจจะมองไม่เห็นภาพเลยแต่พอผมได้นำมาเรียบเรียงให้คุณผู้ฟังเห็นภาพและได้ลองทำผมเชื่อว่าท่านเห็นความเป็นไปได้บางอย่างที่มันเกิดขึ้นและผมรู้ว่าท่านจะต้องทำอย่างไรต่อเราทุกคนล้วนมีศักยภาพอันสูงส่งอยู่ภายในตัวเองสิ่งนั้นเราเรียกกันว่าจิตวิญญาณครับและตอนนี้จิตวิญญาณนั้นกำลังค่อยๆเปลี่ยนผ่านไปเป็นอภิจิตรหรือจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่นั่นเองและทั้งหมดครับคือเหตุผลที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จยินดีด้วยครับท่านได้เข้าถึงความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นศักยภาพอันสูงสุดของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในวันนี้ครับหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้ตอนนี้ทางพรีเมียมคอนเทนต์นะครับกำลังมีเนื้อหาเรื่องของอภิจิตรซึ่งกำลังเรียบเรียงมาให้เพื่อชาวเลิร์นเนอร์หรือคุณผู้ฟังที่ต้องการเข้าถึงเนื้อหาแบบเข้มข้นจะมีทั้งเฟรมเวิร์กมีวิธีการและนอกจากนี้ครับยังมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองรวมไปถึงตำราจิตวิทยาการเก่งคนทั้งหมดคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นในพรีเมียมคอนเทนต์เพราะบางความรู้บางเนื้อหามันจะมีความดาร์กอยู่บางระดับและผมอาจจะไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้ผมเลยทำไว้เป็นพรีเมียมคอนเทนต์ครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอยข้างล่างก็ได้แล้วเลือก Premium Content ครับแล้วในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยูวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของท่านและขอให้จักรวาลคุ้มครองครับสวัสดีครับ